ศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคลื่นนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณพิสุสงฆ์ท่านหนุนไว้ให้คุณมาสานสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณแสงเทียนเรืองรองสาดส่ององค์พระประธานในโบสถ์วิหารชาวพุทธกราบกรานบูชาตั้งจิตกุศลสวดมนต์แผ่จิตเมตตาฟังเทศนาทำให้ธรรมะส่องใจแสงธรรมอำไพส่องใจให้เกิดปัญญามองเห็นปัญหาว่ามาจากเหตุอันใดดับเหตุต่างๆปัญหาทุกอย่างหมดไปดวงจิตแจ่มใสกิเลสน้อยใหญ่เบาบางนาทีปัญญาสมาอาภาแสงแห่งปัญญาแจ่มจ้าพาใจสว่างภายนอกภายในปัญญาเห็นได้กระจ่างสัมมาปัญญาเสริมสร้างตามทางพระศาสดาแสงเทียนเรืองรองสาดส่องมืดหมอกหายไปแสงธรรมส่องใจขับไล่กิเลสนาจิตใจผุดผ่อง
เมื่อมีแสงธรรมส่องมาหมดอาวิชชากิเลสตัณหาหมดไปนาทีปัญญาสมาอาภาแสงแห่งปัญญาแจ่มจ้าพาใจสว่างภายนอกภายในปัญญาเห็นได้กระจ่างสัมมาปัญญาเสริมสร้างตามทางพระศาสดาแสงเทียนเรืองรองสาดส่องมืดหมอกหายไปแสงธรรมส่องใจขับไล่กิเลสนาจิตใจผุดผ่องเมื่อมีแสงธรรมส่องมาหมดอาวิชชากิเลสตัณหาหมดไปถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ สียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงใน
ากทำหลักดีพลิ้วเพลงทำผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ชะตาฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมี สิ่งดีที่ได้พบเจอ เห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมั่นอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองคืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองๆไม่มีอะไรมา ออกพรรษาถวายผ้ากฐินทาน สืบสารพุทธประเพณีออกพรรษาถวายผ้ากฐินทาน เพื่อสืบสารพุทธประเพณีกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันออกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12สิ้นสุดเวลาเป็นการละทานล้ำค่าสืบทอดนานมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเชิญชาวพุทธร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินบำรุงพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทำรงพุทธศาสนายืนนานล้อมรวมศรัทธาเพิ่มพูนกุศลบุญทานต่อยอดประเพณียาวนานทอดกฐินทานตามกาลเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาขจัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวยด้วยกฐินทานล้ำค่าสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ร่วมทอดกฐินด้วยใจ
ระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าจงมาปกเกล้าเกษาโปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนคนดีคนเฒ่าคนแก่อีป่ออีแม่ต่างหลายที่ติดตามรับฟังรายการสารธรรมยามเช้าเสียงธรรมแสงอรุณซึ่งออกอากาศในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่วัดปากต่างเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ผ่านการมอนิเตอร์ควบคุมจากสถานีวิทยุเคลื่อนที่ถ่ายทอดสดอยู่ที่วัดม่อนฤาษีอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่โดยทีมงานของท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝายหินผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมวัดฝายหินมช.เชียงใหม่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ได้ส่งทีมงานถ่ายทอดเคลื่อนที่จากวัดฝายหินมาทำหน้าที่ที่บริเวณงานกฐินตกค้างกฐิน300 กองของวัดม่อนฤาษีในวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนคนเฒ่าคนแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายที่ติดตามรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ตื่นเจ้ามาก็ได้มีโอกาสมาสดับรับฟังเรื่องราวดีๆเรื่องธรรมะปกิณกธรรมซึ่งที่ผ่านมาก็มีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ที่มาจัดรายการ ในนามของพระสงฆ์นักเผยแผ่ของเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาของเฮาเจ้าก็มีหลายท่านด้วยกันโดยปกติถ้าบ่มีการถ่ายทอดสดแบบวันนี้ก็จะเป็นครูบาอาจารย์รูปอื่นแต่ว่าวันนี้มีการออกอากาศถ่ายทอดสดที่วัดม่อนฤาษีอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยได้รับเมตตาจากท่านพระครูอภิวัตธนวิกรมในฐานะผู้อำนวยการคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาได้มอบหมายให้มาร่วมงานกับทีมงานถ่ายทอดสดมาออกอากาศรายงานสดจากสถานที่จะประกอบพิธีในการตานกฐินโต๊ะค้างในวันนี้ที่วัดม่อนฤาษีพบกันวันนี้เป็นวันที่30สถาญาติโยมเราก็ได้ฟังกันมาหลายวันแล้ววันที่30พบกันที่วัดม่อนฤาษีเนอะจะมีการทำบุญกฐินโต๊ะค้างกันที่วัดม่อนฤาษีฟังมาตั้งแต่เดือนก่อนเนาะศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายศรัทธาญาติโยมได้ติดตามรับฟังเกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของกฐิน กฐินโต๊ะค้างซึ่งตั้งท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่คุณพิชัยร่วมกับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดม่อนฤาษีก็ได้ร่วมมือกันเป็นฝ่ายหนึ่งเป็นผู้สนับสนุนด้านปัจจัยปัจจัยทายธรรมอย่างต่างๆที่จะมาถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่บ่มีกฐินเอามาเป็นกฐินโต๊ะค้างกฐินที่จะถวายไปยังวัดวาอารามต่างๆในชุมชนต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นผู้ประสานงานเป็นฝ่ายประสานงานต่างๆฮือตังพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่บ่มีกฐินเนาะหมู่บ้านต่างๆที่วัดวาอารามของเปิ้นบ่มีกฐินได้มีโอกาสมารับกฐินที่วัดม่อนฤาษี
ซึ่งตังท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีก็อาสาดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการของตั้งฝ่ายสงฆ์รวมทั้งสถานที่ต่างๆสถาอีปออีแม่ทั้งหลายสิ่งต่างๆได้เตรียมการได้ดำเนินการมาเป็นเวลาประมาณ 3-4 เดือนแล้วเนาะจากวันแรกที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปซึ่งจริงๆแล้วการประชุมปรึกษาหารือกันนั้นมีมาก่อนหน้านั้นเป็นเวลาเป็นปีแล้วเตรียมงานกันมาเป็นปีส่วนการประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบนั้นดำเนินการมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีกฎมีระเบียบมีข้อปฏิบัติอย่างที่ผู้มาขอกฐินก็ดีผู้ที่จะมามอบกฐินถวายกฐินก็ดีได้เตรียมการกันพอสมควรเอาละศรัทธาญาติโยมก่อนที่จะนำเรื่องราวต่างๆมารายงานสดให้ศรัทธาเท่าแก่อีพ่ออีแม่ได้รับทราบต่างบ้านเนอะเจ้าวันนี้มาพบปะกันแล้วก็บักแล้วที่จะต้องปาศรัทธาอีพ่ออีแม่ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเจ้าโดยย่อๆเหี่ยก่อนเป็นการคารวะเป็นการนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยอันเป็นที่ปึ้งอันเป็นที่ระลึกอันประเสริฐของหมู่เฮาเจ้าขาทั้งหลายบางพ่องก็นอนอยู่ในมุ้งอยู่ กำลังตื่นมาปุ๊บแบบนี้อย่างบิดวิทยุเพื่อจะรับฟังการจัดรายการของครูบาอาจารย์ฟังสิ่งดีๆตอนเช้าเนาะบิดวิทยุก็ยังนอนอยู่นั้นนะบางพ่องก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีนะแจ้งมาบ่เจ้ามันเป็นปกติแล้วตี 2 ตี 3มันนอนบันลับแล้วก็ท่าฟังวิทยุธรรมะได้เปิดเครื่องแล้วเนาะได้เปิดเครื่องแล้วท่าฟังอยู่ต่างบ้านก็จะปากันไหว้พระแห่กรรมกันเนอะไผ่พร้อมที่จะไหว้พระด้วยกันก็ไหว้พระไผ่ที่บ่พร้อมที่จะไหว้พระนอนอยู่ก็ทรงจิตทรงใจมาตามกระแสธรรมมาตามกระแสเสียงนี้ที่อาตมาปาไหว้พระน้อมจิตน้อมใจไหว้พระนึกถึงพระพุทธรูปอยู่ในจิตในใจของศรัทธาญาติโยมแล้วก็ก้มกราบพร้อมกันเนาะ กราบพระพร้อมกันเนอศรัทธาท่านทั้งหลายกราบ1พุทโธเมนาโถกราบ2ธัมโมเมนาโถกราบ3สังโฆเมนาโถ อิมินาสการะนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการะนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการะนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิต
ตุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมะสารทิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภาควาติสวากขาโตภาควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคะลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริกะระนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลโอกัสสติกราบพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเนอกราบหนึ่งพุทธังวรันตังสิรสานะมามิกราบสองธัมมังวรันตังสิรสานะมามิกราบสามสังฆังวรันตังสิรสานะมามิสัทธาญาติโยมไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเจ้าตอมจิตตอมใจทำจิตให้ใสทำใจให้สะอาดเป็นภาชนะที่จะมารองรับสิ่งดีงามสิ่งดีงามมาจากไหนมาจากจิตใจของศรัทธาเองมาจากการที่เฮาทั้งหลายจะได้มาอุมาจามาสดับพระธรรมเทศนาอันเป็นปกิณกธรรมวันนี้รายงานสดจากสถานที่จะมีการตานกฐิน300 กองที่วัดม่อนฤาษีก็คงจะเป็นสถานการณ์ที่จะต้องรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆมีเกร็ดสาระธรรมเล็กๆน้อยๆก็จะสอดแทรกไปเป็นระยะนอสถาตื่นเจ้ามาศรัทธาญาติโยมปาศรัทธาเอาตาศรัทธามาอยู่ที่ม่อนฤาษีณบัดนี้ณขณะนี้ณตอนนี้ศรัทธาเวลาตี 3ป่ายสักหน่อยเนี่ยความจริงที่นี่บ่มีสถานที่แห่งนี้ค่ำคืนนี้ตั้งแต่หัวค่ำมาจนถึงตี 3นี้ก็มีคนเดินไปเดินมาพลุกพล่านในงานนี้ไปหมดเนาะบริเวณศาลาหลังใหญ่ที่ใจเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมใจเป็นสถานที่ประชุมสงฆ์ซึ่งสามารถบรรจุสงฆ์บรรจุผู้คนได้เป็นพันคนนะในศาลาหลังนี้ศรัทธาญาติโยมเป็นศาลาที่กว้างขวางมากเป็นศาลาเป็นเหมือนโดมเนาะโค้งๆนะแล้วก็โล่งบ่มีเสาอยู่ตั้งกลางสักต้นนะก็เป็นศาลาที่โล่งหันหน้ากันหมดศรัทธาบริเวณศาลาแห่งนี้ตะวานี้ก็เป็นงานสถานที่ที่ใจจัดงานกฐินของวัดม่อนฤาษีตะวานี้เป็นกฐินของวัดม่อนฤาษีซึ่งมูลศรัทธาคุณโยมป่อเนาะโยมป่อสีเทาโยมแม่สมพินวังใหม่พร้อมกับครอบครัวลูกหลานเป็นเจ้าภาพนำกฐินสามัคคีมาทอดถวายที่วัดม่อนฤาษีโยมป่อโยมแม่ก็เป็นครอบครัวคลื่นสีขาวเนาะศรัทธา
มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการสร้างเมนที่วัดม่อนฤาษีนี่เมนยังบ่เรียบร้อยคำเตือเพิ่นก็เลยต้องการจะสร้างเมนให้เรียบร้อยท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีก็เป็นตัวตั้งตัวตีพร้อมกับผู้นำผู้ใหญ่บ้านกรรมการคณะศรัทธาวัดม่อนฤาษีได้ดำริเริ่มสร้างเมนให้ได้มาตรฐานการก่อร่างสร้างแปลงก็ได้เริ่มดำเนินการมาแล้วเนาะตอนนี้ก็ถึงว่าประมาณ 3-50% ก็แล้วกันซึ่งก็จะได้นำบริวารกฐินจตุปัจจัยทายธรรมที่ได้จากกฐินสามัคคีในคราวครั้งนี้ไปใช้จ่ายในการสร้างเมนต่อไปปัจจัยตะวานี้นะส่วนของป่อโยมป่อเปิ่นก็จะได้ล้านปลาย1,111,111นะส่วนของตังเปิ่นมาร่วมสมทบกันตะวานี้รู้สึกว่าจะเป็นประมาณสัก 400,000-500,000 ก็ได้ล้านห้าเนาะตัวเลขกลมๆเด้อ1,543,000กับ11 บาทสถาญาติโยมทั้งหลายก็อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโยมป้อสีเทาโยมแม่สมพินวังใหม่พร้อมกับครอบครัวอิ่มบุญปิติในบุญของเปิ้นตะวาก็ปะตนตัวของเปิ้นก็ได้ให้หอมท่านอาจารย์อีแม่บ่ได้ไปเน้ออีป้อบ่ได้ไปเน้อกฐินวัดตรงโปงอีป้อขอกับอีแม่ขอหอมไปน้อยนะก็ดีใจได้ปะเศรษฐีใจบุญได้ทุนใจดีเป็นมหาเศรษฐีของบุญของกุศลแต่ศรัทธาได้ปะพบปะเปิ้นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสครอบครัวของเปิ้นทุกคนตะวานี่ตั้งจิตตั้งใจมาเป็นเจ้าภาพกฐินบ่พอเป็นเจ้าภาพลงตาลแหมเนาะเป็นเจ้าภาพลงตาลตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนค่ำดูศรัทธาบัดเดี๋ยววันนี้ก็คงจะมาร่วมลงตาลกับเปิ้นแหมโยมปอกับโยมแม่พร้อมกับครอบครัวเปิ้นตะวานี้ศรัทธาสาธุชนในซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีก็เดินทางมาจากหลายที่หลายแห่งมาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินตัวโยมป้อสีเทาโยมแม่สมพินมาจากเชียงใหม่มาจากตังเชียงไฮ้มาจากตังลำปางก็มีเนาะมาจากหลายที่หลายแห่งด้วยกันที่สำคัญก็คือศรัทธาญาติโยมแถวดอยหลอดแถวจอมตองแถวสันปะตองปะซางละปูนแถวนี้ที่เป็นอยู่บักไก่ก็มากันหลายชุดหลายคณะเนาะได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเปิ้นหลังจากเซตกฐินตะวันแล้วอีปอยอีแม่ทั้งหลายก็เป็นการเคลียร์พื้นที่ โต๊ะเก้าอี้ที่เอามาจัดมาเตรียมนี่โต๊ะรับแขกก็ดีอาสนะสงฆ์ก็ดีที่เอาตั้งในศาลาตะวันนั้นต้องขยับขยายเคลื่อนย้ายขึ้นไปสู่บนเวทีเนาะถ้าจะให้ศรัทธาหารภาพชัดก็เหมือนกับศาลาที่ประชุมและมีเวทีเนาะทั่วไปก็อย่างที่ประชุมของโรงเรียนอย่างการเนี่ยเพื่อนจะมีเวทีสำหรับแสดงด้วยแต่ส่วนของศาลาหอประชุมของวัดม่อนฤาษีนี้ก็เช่นเดียวกันมีเวทีแต่เปล่าไม่ใช่เวทีแสดงนะ เป็นเวทีสำหรับแต่ตั้งบนนี่ก็เป็นพระพุทธรูปเจ้าทันใจตัตโรองค์ใหญ่ศรัทธาสูงตะฮือบอกว่าแต่ว่าอยู่ติดไกลๆพอสัก100 เมตรก็ยังหันอยู่เลยนะหันพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆโจโพอยู่ที่กลางใจกลางของหอประชุมเนาะอยู่ด้านหันหน้าไปทางทางเพศทิศตะวันตกเนาะเจ๊เนาะทางเพศตกเนาะ เจ๊นั่งไข่หันหน้าไปในทางพระวิหารกันแล้วกันเนาะพระพุทธรูปก็เป็นพระประธานอยู่ในตังบนเวทีแล้วก็มีตังบนเวทีก็กว้างขวางสถาตะวานี้ก็ยกชุดรับแขกยกชุดอาสนะส่งขึ้นไปตั้งไว้ตังบนโดยทีมงานของท่านผู้ใหญ่คณะกรรมการมคณายกและก็หลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีกำกับการแสดงจัดการเคลื่อนย้ายเนาะสิ่งต่างๆอุปกรณ์ต่างๆขึ้นไปติดตั้งไว้ตังบนประดับประดาตกแต่งที่นั่งเนาะที่อาสนะที่นั่งที่อาสนะสงฆ์แล้วก็ที่สำหรับแขกประธานสงฆ์ที่ได้เมตตามาร่วมงานในวันนี้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธิราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ได้เมตตาแผ่บารมีมาดูแลพระลูกพระหลานมาดูแลพระสังฆาธิการเจ้าคณะปกครองที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เด็ดเมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในวันนี้ซึ่งส่วนคารวาสนั้นก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพี่ชัยเนาะท่านพี่ชัยนามสกุลเจ๊จำไม่ได้แล้วท่านได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นประธานฝ่ายคารวาสพร้อมกับทีมงานอบจเชียงใหม่ก็จะมาดูแลบริหารจัดการเกี่ยวกับเป็นผู้ถวายทานนะเนาะเปิ้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเปิ้นตะวานี่เปิ้นก็มาดูแลรันงานกันทั้งวันนะช่วงนี้ตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นอยู่ไกลเนาะวัดของเปิ้นอยู่แม่แจมก็มีอยู่เมืองฝังก็มีเปิ้นต้องเดินทางมาก่อนตั้งแต่ตะวาและศรัทธาตะวาก็มีครูบาอาจารย์จากเมืองฝางท่านอาจารย์จำเริญ10,000เนาะแล้วก็ตังพี่น้องตังแม่อายพี่น้องตังธาตุตอนที่มาฮับกฐินก็เดินทางมากันแล้วพี่น้องตังแม่แจมตังแม่แจมตังม่อนแจมเนื้อครูบาอาจารย์วัดวาอารามตังแม่แจมก็มากันเนาะแล้วโดยส่วนใหญ่จะมากับผู้นำนะผู้นำหมู่บ้านคณะกรรมการวัดวาอารามต่างๆตีเปิ้นมาขอกฐินโต๊ะค้างเนาะมารับกฐินโต๊ะค้างที่วัดมันฤาษีในวันนี้ก็เดินทางมาเตรียมสถานที่เพื่อนจะต้องมีพานแว่นฟ้าเนาะสัพพทนบริขารบริวารกฐินผ้ากฐินบริวารกฐินทุกอย่างจะต้องเตรียมมาให้พร้อมอันนี้เป็นข้อตกลงกันถ้าบัดเตรียมนี่ถ้าฮือตังวัดไปเตรียมฮือเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันศรัทธาอันนี้เปิ่นเตรียมมาเองทุกอย่างนะแม้กระทั่งเก้าอี้ที่จะต้องใช้7 ตัวมันเปิ่นก็เตรียมมาคนเดียวศรัทธาเป็นการแบ่งเบาภาระของกันและกันทางวัดม่อนฤาษีและก็ทางทีมงานของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เปิ่นก็จะมีโต๊ะมีอย่างมาตั้งฮือเหียติดนัมเบอร์เนาะติดเลขตีไว้ทีนี้ส่วนหน้าที่ของการที่จะเอาต้นเอากฐินเอาผ้ากฐินมาประดับประดามาตกแต่งเนาะทุงธงอะไรอย่างต่างๆแล้วก็มีสัพพทนก็อะไรอย่างการเนี่ยจะเป็นบริวารกฐินนี้เป็นหน้าที่แม้กระทั่งต้นสตางค์ที่ปักต้นกฐินเนี่ยเป็นหน้าที่ที่วัดวาอารามต่างๆหัววัดต่างๆจะต้องปักมาเองส่วนปัจจัยนั้นทางอบจ.เปิ่นก็มอบเพื่อไปปักส่วนหนึ่งก็จะมอบเพื่อวันนี้ศรัทธาญาติโยมอันนี้คือการแบ่งงานกันเนาะครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ก็มานอนด้วยกันที่เนี่ยศรัทธากางเต็นท์เอาเต็นท์มาตวยพ่องเอากรดมาตวยพ่องไปกางตามใต้ต้นไม้ลานเจดีย์เนาะข้างพระเจดีย์หันก็ไปกางกันที่อุโบสถที่ได้ศาลาต่างๆก็กางเต็นท์ไปนอนกันโดยเฉพาะศาลาหลังใหญ่นี้ว่าเดี๋ยวนี้ฟังพ่องก็ยังนอนปุ่มป้ามอยู่ก็มี มีพัดลมตัวใหญ่เป่ายุงบ่เข้ามาหาแล้วดึกๆสบายสถาบ่มียุงบ่มีอย่างคนมันอยู่หลาย คบคนใดก็ได้เนาะถ้าอยู่คน2 คนมันไล่คบเฮานะอาตมานี่กลัวยุงสถามันวิ่งแล้วนอนตึ้งบ่หลับแต่คืนนี้ก็เลยเอาเต็นท์มาตัว กางเต็นท์อยู่หลังพระเจ้าพระประธานมันพระประธานก็นั่งเฝ้านอนเฝ้าพระประธานอยู่หลังพระประธานแต่คืนนะกางเต็นท์เรียบร้อยนอนนะพักผ่อนโอ้สะดุ้งตื่นมาตีหนึ่งป่ายยังบัดตี 2ครับเถอะได้ยินแม่ครัวเหิดกันตายแล้วบัดลัง6 โมงแล้วไกลนะแม่ครัวแม่บ้านแม่ครัวเปิ่นประกอบอาหารกันเปิ่นอู้กันถูกใจจะได้บอกโอ้เปิ่นเหิดกันเช้าเฮาก็ว่าแจ้งแล้วก็ยังไกลขันเนี่ยใช่นะกันลูกขึ้นมาบอกโอ้เป็นว่าพอนาฬิกาตี 1ป่ายอยู่นะแม่ครัวเปิ่นม่วนได้ม่วนว่าเนาะเปิ่นบ่ได้รับเลยนะจะทาแม่ครัวเปิ่นไปกาดไปลีมาแล้วก็มานึ่งข้าวเป่าไฟทำหงตาลเพิ่นก็มาเตรียมกันตั้งแต่เจ้าไฟก็แจ้งลึงตั้งแต่หัวค่ำมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้ก็แจ้งลึงอย่างเอี้ยนะเหมือนกับว่าสถานที่แห่งนี้ว่ามีการรับแล้วคืนนี้ก็คงบ่ได้รับกันนะอาตมาก็หมอกสักหยิบนะครับตะกี้หันครูบาอาจารย์ท่านพระครูสุมเมธธรรมเสวีเดินไก่ไปนี่นั่นก็ทำเหมือนกันนะว่าได้รับละท่านอาจารย์ทำให้เนาะนั่งสมาธิเหี่ยเดินจงกรมเหี่ยแล้วก็ถ้าจะสดมาที่นี่
ตะกี้ก็แวะไปดูแม่ครัวที่ตังแม่บ้านที่ดูแลเรื่องน้ำเนาะน้ำปานะของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตอนนี้เปิดบริการแล้วนะศรัทธาเปิดบริการน้ำปานะแล้วตะกี้ก็ไปได้กาแฟแหกแก้วนึงแต่ขาดขนม มาได้เอาขนมเตรียมไปเถอะ มันเป็นปกติศรัทธาถ้าตื่นมาแล้วมันต้องกาแฟครับได้นะความจริงเป็นว่ากินกาแฟเจ้านี่มันบดดี มันจะทำให้อันเป็นโรคกระเพาะนะอาตมาก็เจอกระเพาะอาหารเล่นงานเรื่องจากฉันกาแฟมาหลายรอบแล้วเหมือนกันแต่ตะกี้เนี่ยตื่นมาตีหนึ่งไปนะตีสองแล้วอีท่านะล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยก็แวะไปโอ้แม่ครัวเพิ่นว่าเอากาแฟก็เอาก้าอีนะก็ไปได้กาแฟมาเหี่ยแก้วแต่ขาดขนมอย่างว่านะเอาไฟเตย ไฟมาเจ้านี่ได้ยินเสียงก็มาเนื้อปลาท่องโกขนมได้ข่าวว่าพี่น้องลำปางโยมแม่รัตดากับทีมงานเนี่ยแม่รัตดานี่บัจเจรัตดาอันนักจัดรายการนะแม่รัตดาเป็นเศรษฐีใจบุญที่วัดประตูต้นพึ่งศรัทธาประตูต้นพึ่งเพื่อนจะเดินทางมาร่วมกฐิน300กล่องที่วัดม่อนฤาษีเพื่อนจะมายอดใส่บาตรนะมาใส่บาตรกฐิน300กล่องโอ้ศรัทธาญาติโยมตะวานี้ไปแลกสตังที่อันธนาคารเนาะเอาศรัทธาญาติโยมฝากอาตมาหอมมานับพอแล้วประมาณปันป่ายเกือบจะ2 ปันก็เลยให้เขาไปแลกมา2 ปันพร้อมกับตีนำของตัวเก่าตีตัวมาแหมประมาณสักเกือบปันเพื่อนก็เลยเอามารวมที่ว่าจะมาหยอดนะมาใส่บาตรให้ศรัทธาญาติโยมนะบางพ่องก็100บางพ่องก็200บางพ่องก็300นะเปิ่นหอมมาก็เลยเอามาหยอดแทนศรัทธามดเนอะอธิษฐานเอาทั้งบ้านนะอีพ่ออีแม่ที่ฝากตุมาแล้วนะอธิษฐานเอาที่บ้านเนอะวันนี้บัดได้ประกาศถึงแห่มละนะสำหรับชื่อเสียงของท่านศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นให้หอมมาก็ถือว่าท่านอนุโมทนามาแล้วอาตมาก็เอาเป็นแลกเป็นเหรียญแล้วก็ยอดให้ท่านไปทีแรกคิดว่าโอ้เต่าใดก็ได้เป็นใบร้อยใบปันเอาไปให้เปิ้นก็จะแจกแจงแยกไปเป็นแต่ละกองเนาะแบ่งไปต่อได้หารกันไปเป็นว่าปัจจัยครูบาอาจารย์ว่าส่วนนี้บักเกี่ยวส่วนนี้อันต้องแลกเหรียญมาเองศรัทธาญาติโยมบัดได้แลกเหรียญมาก็จบข่าวนะต้องแลกเหรียญมาเนอะถ้าบัดได้แลกเหรียญมาสมมุติ100แทนที่จะได้100 กล่องเขาบัดได้แลกเหรียญมาก็จบที่อันบาทเดียวกะได้กล่องเดียวไปเหี่ยเนาะก็แลกมาเนอะหรือว่ามาแลกในงานก็ได้ไปถามตีอันเขาหยอดไปแล้วเนาะก็ขอกรรมการคณะกรรมการของวัดวาอารามนั้นแลกกับเปิ้นก็ได้วิธีการก็บ่ยากศรัทธาไปหาเปิ้นท่านโอ้อีป่อแลก100ละอีป่อเปิ้นก็จกที่อันเอาติบาทท่านมาเลยมาแลกเอาใบ100เขาไปใส่เอาเหรียญมาเหี้ยเขาก็ไปหยอดต่อเนาะก็ทำความเข้าใจกันอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวจะมีหน้าที่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าได้จะอู้กันว่าจ่วยพอจิมไปขอแลกตังเอาสตังไปแลกเนาะบริการศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นมาเพื่อเปิ้นบ่มีเหรียญแต่โดยส่วนใหญ่ได้เข้าใจกันแล้วเพราะประกาศไปตลอดว่าเอาเหรียญมาจอมเอาเหรียญมาหยอดวันก่อนแม่ครูธัญญาตันกิมเนอะแม่ครูธัญญาจากวัดพระสิงห์เชียงใหม่ชมรมผู้ปฏิบัติธรรมธรรมะเทพมุนี60 ปีโยมแม่ครูได้เอาเหรียญมาอันนี้ได้ล้างเรียบร้อยแล้วนะท่านอาจารย์เอาล้างอีกละเอาน้ำยาล้างจานล้างเรียบร้อยแล้วหอมละอีกละใส่น้ำหอมใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเหี่ยแล้วเอาไปตากตอนนี้เป็นเงินที่บ่มีอย่างแปดเปื้อนแล้วข้าเจ้าเอามาฝากท่านอาจารย์ใส่ให้จิมเนอะหยอดให้จิมเพราะว่าที่เปิ้นมาวันก่อนเนี้ยวันที่28เนาะแม่ครูมาที่นี่มาตอนที่วันเตรียมวันดาแล้วสถาก็เปิ้นยังบ่มีการอันเอาบาทมาตั้งบนโต๊ะคำเตือนะเปิ้นมาตั้งตะวางมาแรงนี่ก็เลยเอาใส่เอาไปหยอดให้แม่ครูเรียบร้อยแล้วนะเอาไปหยอดให้แม่ครูเรียบร้อยแล้วตอนนี้เนอะศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นนำมารับกฐินของแต่ละหัววัดที่เปิ้นส่งชื่อมาได้รับอนุมัติมานั้นเปิ้นก็มาเตรียมการกันพ่องก็เดินไปเดินมาไปเข้าห้องน้ำพ่องก็ไปกินน้ำชากาแฟพ่องก็กำลังจะลุกนะปงงงหัวลุกวันนี้ก็มีแล้ว
พ่องก็เรียบร้อยแล้วมานั่งรอไปนั่งอยู่ตามเต็นท์ของตัวเก่าต้องมีเก้าอี้นั่งเองนะเก้าอี้นี่เอาก้นมาโดยถ้าบอกเอามาก็ไม่ได้นั่งเราเปิดเอาเก้าอี้มาแต่ละซุ้มนี่เอามาเอามา7 ตัวมา7 ตัวเปิดก็นั่งเต็มซุ้มของตัวเก่านั้นคุ้มไผ่ซุ้มมันพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแต่ละวัดว่าเปิดนี่ต้องมา5 รูปนะจะถ้าบ่ได้5 รูปมันฮับกฐินบ่ได้นะเปิดเอามา5 รูปหมดเลยวันนี้ก็เท่ากับว่าจะมีพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์ที่มาฮับกฐินวันนี้เนาะเอา5 คูณกับ313ไปจะ5 คูณกับ313จะเป็น5 คูณ300 355ปัน500เนาะหันแหม15ปัน500ปลายเนาะจะทายาติโยมพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่จะมาวันนี้แล้วก็พระสงฆ์พิธีแห่มโลกครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมาร่วมพิธีนี้แห่มโลกก็โอ้โหเกือบจะ 2,000 รูปเนอะพระสงฆ์ที่จะมาที่นี่นะศรัทธาญาติโยมแห่มเท่าใดเนาะพระสงฆ์5นะพระศรัทธา10อีกสมมุติว่าแต่ละวัดศรัทธา10วันนี้ที่วัดม่อนฤาษีนี่อาตมาว่าจากที่โล่งบ่มีคนเลยนะถ้าปกติทั่วไปว่าต้องวังเวงไปพอไปทางใดก็เป็นมันกว้างสถานมันกว้างขวางไปหมดโบสถ์ก็หลังใหญ่วิหารก็หลังใหญ่ศาลาก็หลังใหญ่พระเจ้าก็องค์ใหญ่โอ้โล่งไปหมดแต่วันนี้คนมานักมาหลายเป็นลักพันลักหมื่นพระสงฆ์นี่2 ปันกะ2 ปันตีกลมๆไปแล้วก็ศรัทธาประมาณสัก3 ปันนี่ค่ะประมาณ5 ปันคนแล้วก็ควรเกี่ยวข้องอย่างอื่นแห่งโลกก็จะเป็นประมาณ6 ปันคนบ่กะเนาะอันนี้วันนี้ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ปปไก่เนอะอีปออีแม่อยากจะมาร่วมบุญใหญ่กับตั้งท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ตั้งวัดม่อนฤาษีโดยท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเป็นบุญใหญ่เป็นบุญกฐินตกค้าง313 กองศรัทธาญาติโยมก็เดินทางตันอยู่เนอะเจ้านี้ก็เดินทางมากันเดินทางมาตันอยู่เนาะสำหรับตอนเจ้านี้อาตมาภาพกับทีมงานถ่ายทอดสดของวัดไฟหินก็จะทำหน้าที่ดูแลประชาสัมพันธ์อย่างต่างๆไปเป็นระยะเดี๋ยวช่วงค่อยๆสักหน่อยนี่ก็ตุลุงยองก็จะมาดำเนินรายการจัดรายการต่อจากอาตมาศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านเนาะศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านก็คอยฟังไปเรื่อยๆเป็นการถ่ายทอดสดนั้นก็เอาหน้างานเป็นหลักศรัทธาธรรมะกาเกตสาระความรู้ต่างๆกาก็จะทยอยนำเสนอไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะทีละเล็กทีละน้อยไปซึ่งความเป็นมาเป็นไปของงานบุญใหญ่ครั้งนี้ก็เป็นความดำริเริ่มของตังท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้มามองหันว่าบางวัดบางวาที่อยู่ทางบ้านนอกของนาเนี่ยอยู่ห่างไกลปืนเที่ยงเราอยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยมีใครไปปวารณาเป็นเจ้าภาพกฐินแล้วก็พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่วัดวาอารามต่างๆจะเป็นคนไปเชาะเอากฐินไปขอกฐินก็บ่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเปิ้นก็เงียบอยู่หั่นเนาะจนกว่าจะมีคนหันประโยชน์แล้วก็ไปปวารณาท่านอาจารย์สร้างอย่างอยู่จ้าอันนี้เราสร้างศาลาพอดีว่าโบสถ์วิหารมันหัวจะเปลี่ยนหลังคาเนอะโยมบัดเดี๋ยวนี้ก็ยังปัจจัยยังบ่ครบยังบ่พอแต่ญาติโยมเปิ้นหันว่าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าได้พัฒนาวัดวาอารามสร้างปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเนาะจะเป็นโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนก็ดีก็หันแล้วก็อยากจะร่วมบุญดีแล้วท่านอาจารย์ปีนี้เจ้าจะเอากฐินมาทอดที่วัดท่านอาจารย์เนอะสาธุดีแล้วโยมก็เป็นการจองไปก่อนนัดหมายจองกันมาก็เปิ้นก็ไปเตรียมดากฐินของเปิ้นมากฐินเป็นเรื่องของผ้าเนาะแต่ศรัทธาก็เข้าใจว่ากฐินเป็นเรื่องของสตังค์นี่นะกฐินเป็นเรื่องของผ้ากฐินศรัทธาตามพระธรรมวินัยคือกฐินนี่ก็เป็นเรื่องของผ้ากฐินที่พระสงฆ์ผ้ากฐินนี่ก็จะเป็นผ้าสบงก็ได้ผ้าจีวรก็ได้สังฆาติก็ได้
สบงก็ยังได้เลยนะถ้าสมัยก่อนในชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่อธิษฐานเป็นผ้ากฐินนี้ก่อนแล้วแต่นะแต่ของปัจจุบันนี้เนาะมีผ้ากฐินบริวารกฐินสปะสเปดที่เพิ่มเติมมาจากสมัยอดีตการโบราณนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของปัจจัยถ้าเป็นกฐินแล้วเปิ่นก็จะอู้ถึงว่าเปิ่นจะเอาไปสร้างอย่างจ้าเปิ่นมีกฐินเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็เข้าใจกันแบบนี้เนาะอาจจะเข้าใจว่ากฐินคือต้นกฐินต้นเงินนั่นบัดใจสถาถ้าที่เป็นต้นเงินเป็นห้องว่าเป็นบริวารกฐินหรือว่าอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นผ้าป่าก็ได้โดยซ้ำไปเนาะส่วนตัวกฐินจริงๆก็คือผ้ากฐินนี้เป็นผ้าสบงก็ได้ผ้าจีวรก็ได้ผ้าสังฆติก็ได้3ผืนนี้ผืนใดก็ได้อธิษฐานเป็นผ้ากฐินส่วนใหญ่ก็เป็นจีวรกฐินเนาะจีวรสังฆติเนี่ยเพิ่นเอามาอธิษฐานเป็นผ้ากฐินนะเป็นผ้ากฐินซึ่งก็ศรัทธาญาติโยมก็เคยร่วมงานแล้วเนาะไปแอวงานกฐินท่านนี่ก็เคยหันและพิธีในเรื่องของการถวายกฐินแต่สมัยก่อนนี้กฐินเปิ่นจะเป็นการทำเป็นการเย็บเป็นการย้อมเนาะตัดเย็บผ้าเอามาย้อมเอามาเตาะมาเนาะมาอันนี้กันเอาต้องมีสะดึงนี้เป็นผ้าจีวรต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้นเสร็จภายในวันนั้นก็คือตึงตัดตึงเย็บตึงเอามาย้อมเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะเอาไปถวายภิกษุที่จะได้รับการถวายผ้ากฐินนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถในการที่จะกลานกฐินในการที่จะทำกฐินได้โดยคือสามารถยิบได้โดยยังได้โดยศรัทธาแล้วก็คลองผ้ากฐินได้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยอันนี้คือเรื่องราวของการที่จะทำผ้ากฐินเนาะทำผ้ากฐินแต่ณปัจจุบันนี้โอ้ศรัทธาญาติโยมเป็นยุคสมัยที่ผ้ามีเยอะแล้วก็จีวรเนี่ยโอ้จะเอาแบบใดเนาะผ้าที่เปิดมาทำจีวรก็ดีทำสังฆติอย่างก็ดีมีไซส์มีขนาดมีเบอร์โมดขนาดของผ้าเท่าใดแล้วก็วัสดุที่เอามาทำเป็นผ้านะก็แตกต่างไปโทเลผ่องเป็นผ้าไหมผ่องเป็นผ้าฝ้ายผ่องเป็นผ้าอย่างสปันสถาซึ่งมีบริษัทหรือว่าโรงงานที่เปิดผลิตมาแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพกฐินเปิดก็ไปเอามาไปเสาะหามาเป็นชุดเนาะเป็นชุดไปเลยเรียบร้อยไปเลยมีตึงสบงจีวรสังฆติมีประคตแต่สัปะหมดครบสำหรับเป็นผ้ากฐินเป็นผ้ากฐินก็เอานำมาเป็นบัดเดียวนี้ส่วนใหญ่ก็จะมี3ชุดด้วยกันผ้ากฐินแล้วก็ผ้าบริวารนั้นสำหรับถวายสงฆ์เนาะสงฆ์ที่มาร่วมพิธีจะได้หมดศรัทธาญาติโยมชุดแต่คนชุดคุณชุดเนี่ยเวลาศรัทธาญาติโยมเปิ่นทำบุญก็จะเป็นทำบุญใหญ่เลยเป็นผ้ากฐินเหี่ยชุดหนึ่งนอกนั้นก็เป็นบริวารกฐินนี้ก็มีหลายอย่างด้วยกันผ้าไตรนั้นก็เป็นผ้าบริวารได้ศรัทธาแล้วก็มีเครื่องครัวต่างๆที่จำเป็นจะต้องใช้ในวัดในวาอาจจะมีไม้กวาดจะมีสปะเนาะมีไฟบางผ่องก็มีโคมไฟมีหนังสือมีไม้กวาดแข็งไม้กวาดอ่อนมีหม้อไหทลายปากหมดอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอุปกรณ์ที่จำเป็นที่จะเป็นบริวารกฐินบางผ่องก็มีโต๊ะเก้าอี้มีพัดลมอีกแล้วแต่ศรัทธาสาธุชนเปิ้นต้องการจะเอาอย่างถวายเป็นการร่วมบุญกฐินเป็นบริวารจะมีอย่างก็แล้วแต่แล้วส่วนหนึ่งที่เป็นบริวารกฐินก็คือปัจจัยเนาะจตุปัจจัยไทยธรรมนะปัจจัยที่เอาร่วมเป็นต้นเป็นว่าต้นกฐินเนาะ ต้นกฐินก็คือต้นสตังนั่นแหละต้นสตังที่ร่วมเป็นบริวารกฐินปีนี้กฐินได้เท่าใดนะความจริงก็ได้ผ้าผืนนึง ครูบาอาจารย์เป็นส่วนมากเป็นจะสร้างความเข้าใจให้กับศรัทธาญาติโยมถ้าเขาถามว่าปีนี้กฐินได้เท่าใดอาจารย์โอ้ได้เท่าเก่านะกันได้ผ้าผืนนึงอันนี้คือถูกต้องนะแต่ศรัทธาญาติโยมถามว่าเท่าใดนี่หมายความว่า ได้ตังเท่าใดเนาะได้ตังเท่าใดอันนี้คือความหมายของศรัทธาญาติโยมที่ถามว่า
กฐินปีนี้ได้เท่าใดเนี่ยก็ได้ตังเท่าใดนะจนคนส่วนใหญ่เข้าใจไปว่ากฐินเป็นเรื่องของสตังค์ไปอย่างที่อาตมาว่าตะกี้นะแล้วก็อาตมาก็หันเหมือนกันเนาะการประกาศลงใน Facebook ก็ดีในสื่อโซเชียลต่างๆก็ดีโอ้ยอดกฐินปีนี้วัดนี้ได้เท่าอี้นะบางวัดได้เป็น10 ล้าน20 ล้านศรัทธา30 ล้านก็ยังมีนะวัดใหญ่ๆเนี่ยวัดธรรมดาวัดของหลวงปู่หลวงพ่อต่างๆที่มีปุญญาบารมีก็10 ล้าน20 ล้านเนี่ยวัดใหญ่ๆกว่านั้นก็จะมีนักกว่านั้นไปแหมเนาะศรัทธาญาติโยมเอาอันนี้เปิ่นแจ้งมาคงได้ไปร่วมบุญจะพยายามจะปายายนวลเทพเสด็จไปร่วมไปโดยหลานจะไปส่งโอ้ขอบคุณเนอะป่อทองอินถาอีป่อฟังอยู่แล้วส่งไลน์มาส่งไลน์สนทนามาเนาะส่งไลน์สนทนามาว่าตอนนี้จะไปร่วมบุญโดยที่วัดตรงปงกฐินวัดตรงปงโอ้ลวดอู้กฐินวัดตรงปงเล็กน้อย ได้โอกาสศรัทธาญาติโยมอีป่อเพิ่นตักมาพอดีป่อทองอินถาเป็นคนตังเมืองปานพุ่นนะอีป่อนี้ได้แฟนเป็นคนบ้านหมู่หนึ่งบ้านทุ่งโป่งคณะโยมป่อได้ตักมาว่าอันจะไปร่วมกฐินบ้านทุ่งโป่งจะเอาหลานสาวไปฟ้อนโดยตู้กฐินทุ่งโป่งปีนี้ถ้าจะม่วนนักแกนะศรัทธาอาตมาได้รับการติดต่อจากศรัทธาญาติโยมคลื่นสีขาวอีแม่ก็จะไปนะท่านอีแม่ก็จะไปนะท่านอีแม่ไปกันหนึ่งเนอะอีแม่ไป2 กันเนอะพี่น้องวัดเราบ้านเรามณฑาเนี่ยบ้านเราเป้าวัดเรามณฑาเนาะพร้อมกับท่านอาจารย์วันใหม่หลวงพ่อหลวงทรงเนี่ยครูบาอาจารย์บ้านเกิดของเจเปิ้นด้วยนะโอ้เจว่ะบ้านเกิดเจด้วยนะเจก็ไปเนาะเจปาอันสามเณรเอาลักไปตยโอ้เจอันอยู่ข้างๆในสถาจิขี้ข้างว่าบ้านเกิดเจนะว่ะ พี่น้องเราวนทาพี่น้องบ้านเราเป่านี่จะไปกันหลายกันรถสถาดีใจอาตมามาจ่วยเปิ่นนี่คนเดียวนะสถามาคนเดียวมาจ่วยงานติครูบาอาจารย์เปิ่นแปลงวัดใหม่วัดเหล่ามณฑานี่มาคนเดียวมาจ่วยงานเปิ่นแต่ประเดี๋ยวนี้มีงานที่วัดตรงปงเปิ่นจะไปกันเป็น10 กันรถตู้อาตมาบอกหู้จะใจกำไรเนาะมันดีใจมันปลื้มใจมันบอกหู้จะเอากำไรมาขอบคุณพี่น้องบ้านเหล่ามณฑาก็ถือว่าพ่อแม่อาตมาก็อยู่นี่ป่อหลวงทรงนี่เปิ่นบอกว่าบัดเดี๋ยวนี้ได้คือนับถือกันนะเนาะอาตมาก็นับถือเปิ่นเป็นป่อคนหนึ่งครอบครัวของเปิ่นมีลูกหลานของเปิ่นทั้งหมดเนี่ยก็นับถืออาตมาเป็นคนในครอบครัวเปิ่นถือว่ามีป่อคนเดียวกันเนี่ยค่ะป่อหลวงทรงเป็นป่ออุปถัมภ์เนาะป่อบุญธรรมของอาตมาที่อาตมามาอยู่วัดเหล่ามณฑานี่มาช่วยงานนี่เปิ่นหันน้ำจิตน้ำใจของเขาเปิ่นก็ฮากว่าโอ้เป็นพระลูกพระเต้าพระลูกพระหลานได้สร้างกุฏิรับรองฮือนะศรัทธากุฏิที่อาตมาอยู่ทุกวันที่วัดเหล่ามณฑาหันน่ะความจริงแล้วมีศรัทธาญาติโยมเปิ่นได้ถวายไม้มาฮือใจในการสร้างวัดแปลงว่าแล้วก็พอดีเอาไปแปลงห้องน้ำไปทำนั้นทำนี้ทำหลังคาทำโครงสร้างก็ไม้ก็เหลืออยู่เอากองไว้ก็ปวกมันจะขึ้นจะกินปนหลวงทรงว่าเนี่ยยังได้ดีอันแปลงกุฏิคือตุบ่อีน่ะท่านอาจารย์สมชาตินี้เปิ่นมาช่วยงานเฮาก็จะแปลงกุฏิคือเปิ่นสักหลังศรัทธาญาติโยมก็สามัคคีกันร่วมโดยช่วยกันพ่องก็เป็นศาลาพ่องก็ห้อมปัจจัยกับปนหลวงทรงอาจจะห้อมก็หอมนักเลยเปิ่นน้อยพร้อมกับลูกหลานของเปิ่นเป็นเจ้าภาพวัสดุอย่างต่างๆที่เพิ่มเติมมาเป็นเสาเป็นหลังคาเป็นสีตาเป็นอย่างสปะสเปดเนาะเปิ่นก็เลยได้เป็น เจ้าภาพถวายกุฏิคือกับอาตมาภาพเนาะก็ดีใจว่าเฮามาช่วยการช่วยงานแล้วเจ้าบ้านศรัทธาก็ดีทางครูบาอาจารย์ก็ดีก็ได้เมตตาอาตมาหันน้ำจิตน้ำใจว่าได้มาช่วยเปิ้นก็ทดแทนแต่ทดแทนนักขนาดนักศรัทธาจะไปเป็นเจ้าภาพกฐินฮื้อตยแล้วก็จะปาคณะศรัทธาต่างเพศซึ่งอันศรัทธาวัดเรามณฑานี้เปิ้นอันมีพี่น้องเผ่าไตด้วยนะพี่น้องไตใหญ่เปิ้นมาอยู่อาศัยที่มาทำงานเนาะมาพักพาอาศัยอยู่ที่วัดบ้านเหล่าเป่าบ้านเหล่ามณฑานี่ตัวเปิ้นก็ได้จะไปร่วมงานจะเอาการแสดงโตเนอะศรัทธาแสดงโตนี่เหมือนกับเชิดสิงโตนะ
แสดงโตเนี่ยเอาไปแสดงที่วัดตรงปงไอ้แสงเนาะไอ้แสงโตก็มีกิงกะลาก็มีเนาะกิงกะลาแล้วเอาอย่างฟ้อนเปิ้นแฮมหลายอย่างนะเนาะเปิ้นเอาไปเนาะเจเนาะเปิ้นจะเอานักแสดงก็ตึงตีกล้องตีกองแล้วก็เชิดโตเนี่ยตีลำกิงกะลาอย่างต่างๆเนี่ยไปประมาณ10 กว่าชีวิตสถาวันที่นั้นวันที่1 พฤศจิกายนนี่จริงๆแล้วเป็นวันที่อันเปิ่นทำงานนะพอแสงเนี่ยก็อันละอ่อนที่จะต้องไปโดยเนี่ยเขาต้องทำงานในโรงงานทำงานอย่างพอแสงนี่อันไปขออนุญาตเองวะสถาไปขออนุญาตจากโรงงานเองแล้วก็จ่ายค่าจ้างให้ละอ่อนหมู่นั้นเองเลยนะอาตมาฟังแล้วก็ดีใจว่าเปิดหันความสำคัญของเฮาถึงขนาดนั้นไปช่วยการช่วยงานของเฮาประเดี๋ยวนี้ก็เลยว่าอันเปิ่นเสียสละส่วนหนึ่งแล้วอาตมาขออนุญาตว่าการรถการรางการน้ำมันรถติยมจะเอาไปเนี่ยเดี๋ยวจะออกฮื้อเนอะเป็นการใช้จ่ายตัวใดจะช่วยออกการน้ำมันฮื้อบางทีก็มีรางวัลติดปลายนวมเนาะ กับละอ่อนที่ไปแสดงตัวเองกันเนาะเปิ่นมีน้ำจิตต่อเฮาน้ำใจไมตรีที่มีมาเฮาก็ต้องมีน้ำใจไมตรีตอบกลับไปเหมือนกันซะท่าเปิ่นมีน้ำจิตน้ำใจไปแล้วแต่สูเตออีนะตายครั้งเดียวจอดหายเซฟเนาะจบข่าวบ่มีไฟไปหาแหมแล้วกำนี้นะอันนี้ก็ดีใจเนอะพี่น้องศรัทธาเหล่าเป่าแล้วก็ศรัทธาจากต่างเมืองฝางเนาะแม่อายชัยประการท่าตอนก็จะมีคนไปอยู่เหมือนกันแต่คงบ่นักหนาต่อใดเนื่องจากว่าต่างบ้านเปิ้นก็จะมีกฐินบางบ้านมีกฐินตรงกันบางบ้านก็จะมีกฐินแหมวันหนึ่งเปิ้นต้องดาของเปิ้นอีเนาะแล้วส่วนของอันต่างพี่น้องต่างเวียงป่าเป้าเนาะปิดแม่ขจารแม่สวยถ้าก็แม่สวย ยมน้องสมพินบุญทาเนาะอยู่แถวตากก้อแม่สวยถ้าจะไปเหมือนกันอันนี้เงียบปิ้งอยู่นะบาหันโทรเข้ามาว่าจะไปแต่ดูเหมือนว่าจะปากลุ่มปาคณะไปเนาะเป็นการลดหนึ่งเหมือนกันมีโยมแม่อยู่แถวแม่สวยเนาะโยมแม่พันนี่ก็อย่างโหชะตาอาตมาแม่อุ้ยปันเนาะอยู่ต่างแม่สวยอายุ90 ปลายเหมือนกันนะซึ่งเปิ้นเป็นก็ฮักอาตมาเหมือนพระลูกพระเต้านะก็ได้ไปหาเปิ้นไปเยี่ยมไปเยือนเปิ้นครั้งหนึ่งเปิ้นปะอาตมาแล้วสันยงอุ้ยแม่เป็นอย่างอีแม่ดีใจท่านอีวะก็เพราะจะให้ดีใจท่านอาจารย์มหานี่นะไอ้แม่เปิ้นเท่าแล้วบ่ได้ไปแต่ลูกหลานก็ให้จะไปอยู่ทางแม่สวยท่าก็แม่สวยแล้วพี่น้องทางแม่ขจารเวียงป่าเป่าโยมแม่จิรพันธ์โมปอวันนี้ก็จะมาที่นี่สักกำก่อนน่าจะถึงพี่น้องทางเวียงป่าเป่าเฮานะเวียงป่าเป่าก็กำลังเดินทางอยู่ถ้าฟังวิทยุอยู่ก็ขออีแม่ตั้งหลายเนอะพี่น้องเวียงป่าเป่าที่เดินทางวันนี้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยมาถึงวัดบ่อนฤาษีมากินข้าวต้มด้วยกันเจ้านี้แหละภัยเตรียมเรียนมาก่อนขจายไปใส่บาตรเถียก่อนว่าอ่านบ่บึดนี่ซอกแซกกันแล้วกันนะศรัทธาเดินต้อยกันเหยียดกันแล้วกันนะเนาะก็จะฮื้อบัดเดียวเปิ้นแปลงลูกศรนะไผจะย้อนสอนมาได้โดนจับแน่นอน ไล่จากแถวอันกฐินต้นที่1มานั่นนะวัดที่1กฐินของวัดที่มีนัมเบอร์วันที่1ที่2ไล่มาจะมีลูกศรบอกจี้ตางมาตลอดไผย้อนสอนนี่โดนจับแน่นอนต้องเดินไหลกันมาตามลูกศรที่เปิ้นแปลงฮื้อไหลมาเรื่อยๆนะที่1ที่2ที่3ไล่มาจนถึงสุดท้ายนะสุดท้ายนี่ก็จะมาอยู่ใกล้ๆกองอำนวยการที่อาตมาอยู่นี่ศรัทธาบัดเดี๋ยวนี้เพิ่นเดินกายกันวุ่นแล้วเนอะตึงญาติโยมตึงงานคนครูเจ้าตู้นายครูบาอาจารย์ตะกี้หัน ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านอาจารย์มาเดินตรวจงานตั้งแต่เจ้าแล้วนะกำเกิบเนี่ย กำเกิบเนี่ยเดินนั่นพอตรงนั้นตรงนี้เตรียมพิธีให้เรียบร้อยครูบาอาจารย์แต่ละรูปละองค์ก็ห่มดองห่มอย่างกันเรียบร้อยแล้วนะจะได้ออกมาเตรียมการเตรียมงานบัดเดี๋ยวนี้เวลาต่อใดแล้วเนาะเวลาต่อใดพอใช่คำละตี 3:51 นาทีศรัทธาจอยกันเหี่ยสักน้อยตี 3:51 นาทีฟังว่าศรัทธาฟังอยู่ตังใดฟังอยู่ตังใดจะสื่อสารส่งสารมาอีแม่กำลังเดินทางนะอีแม่จะไปนะท่านนะบัดเจ้านี้ไปแล้วนะปะกันพุ่นเนยเนาะหรือว่าบางท่านบ่ได้มาก็ฝากอนุโมทนามากันแต่วันนี้
ฝ่ายจะฝากให้ฝากหอมนี่อาตมาบ่มีเวลาบริการแล้วเนอะบัดต้องโอนมาแล้วนะบัดต้องโอนมาหรือว่าบัดต้องงาน โทรมาใจกันแล้วนะวันนี้นี่กำไม้อย่างเดียวแล้วนะก็บ่มีเวลาก็เดียวก็เวลา8 โมงนี่อาตมาจะต้องไปอาตมาจะต้องไปประจำที่ของงานวัดเหล่ามนทากับครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะกับครูบาอาจารย์เพิ่นโอ้ศรัทธาญาติโยมโทรมาฮับบัดตันเนอะโทรมาแหมใหม่โทรมาแหมใหม่อีแม่โทรมาแหมใหม่0808844173เนอะ0808844173จะฮับสัก5 สายนะแล้วก็จะพักผ่อนสักกามเสียงมันจะหายไปแล้วขอไปจิบน้ำอุ่นจะฮับโทรศัพท์อีปอยแบบสัก5 สายเนอะแล้วก็จะไปพักผ่อนสักกามเจริญปอนโยมแม่แม่ก็จะไปนะลูกอ๋อป้ากันเนอะป้ากันมาไผ่มาส่งน้าหลานอาจารย์อภิพัฒน์นะมันจะมาฮับแม่บ้านเพื่อลูกโอ้อาจารย์พิพัฒน์โอ้จะได้หันอาจารย์แล้วป้าอาจารย์เหมือนละแม่ป้ากันแล้ววันนี้นักล่ำเหลือลูกมันเป็นมีกับไอ้คนนั่งก่อนโอ้ยแม่มีกะในศาลานี่ดูต่างนั่งจำเปอร์เก้าอี้ก็มีเก้าอี้ก็มีแม่นั่งเก้าอี้อาจารย์จะมาฮับ6 โมงเลยลูกเดี๋ยวจะชอบเก้าอี้ไว้ให้แม่ตัวหนึ่งเนอะขอบคุณเจ้าพิเศษไปคนนั้นหลานนะเจ้าแม่ดีกะเนาะแม่เตรียมเสื้อจางเลยเสื้อจางจังหลานมันนะเราก็ไปเล่นเสื้อจางมาแล้วอ๋อดีแล้วแลกมาเพราะว่าที่นี่เดี๋ยวมันจะบัดตันเนาะแม่เนาะถ้าคนพูดไปเจ้านะแม่ฟังแต่ลูกเจ้าละตื่นเจ้าละโอ้สาธุเนอะแม่เนอะเอาจะปั่นคนอื่นก่อนเนอะแม่สุแก้วมารอสายนี่ขอบคุณนะเจ้าสาธุโยมแม่อุ้ยหมอนอายุ84 ปี85แล้วปีนี้เนอะเจริญปอนแม่สุแก้วคำอ้วนสีโพธารามยางเนื้อสารปีเชียงใหม่เจริญปอนแม่แม่กำลังลุกเนอะแม่กำลังลุกเนอะเจ้าวันนี้เขาปากันนะเจ้าแม่ปากันเนาะเจ้าสาธุเจริญปอนแม่เอาและปากันอีแม่จะฝากปัจจัยไปร่วมบุญตัวอีนะโอ้แม่อุ้ยอินไม่สาบเสมอมาก็วันนี้แม่อุ้ยนี่แค่เพิ่งขนาดได้ค่อยไปก็อิดไปอิจฉาจิตใจไปอนุโมทนาตัวนะเจ้าโอ้ดีกะอิจฉาใครมานะฟังไหว้พระเตยท่านมหาแล้วนะโอ้ดีกะเก็บกะไหว้พระตัวสาธุขอบคุณแม่ขอบคุณอนุโมทนาบุญตัวนะเจ้าเอาใดบุญโดยเปิ่นไปเลยสาธุแต่คัดไปรับฟังนะว่ามีกู้มีฝูงเนี่ยมาหาเป็นยังโอ้ยจะได้แม่บอกอายุ82แล้วนะคัดไปกินตะเปิ้ลถ้าอยู่ตั้งนอกคงจะไปตะเปิ้ลพ่องอย่างอันนี้อยู่ในห้วยในดอยเนาะบ่เป็นอย่างเนื้อแม่เนื้อบุญรักษาแม่นะไว้สาเจ้าแบ่งกันคนน้อย3894จากทางใดจ้าจะมาหานี่แม่บัวพัดเนอะโอ้ยแม่เปลี่ยนเบอร์แหมแล้วแม่บัวพัดกุหลันเจ้าจะได้แต่ไม่ได้ไปเนาะกฐินแม่พัดกับวันนี้พอดีเจ้าโอ้ยแม่ตีวัดของแม่เนาะจ้าตรงพอดีอนุโมทนาบุญด้วยแม่เนอะกำลังใจเนอะสู้ๆเนอะสาธุขอบคุณโยมแม่เนอะดูปากเมืองฝางเนี่ยต้นซานเมืองฝางเนาะแม่เนาะอนุโมทนาบุญโดยเนอะท่านมหาเนอะสาธุบุญรักษาแม่เช่นกันเนอะโยมแม่บัวพัดโยมป้อน้อยบุญปั่นมโนครเมืองฝางอีป้อมาก็วันนี้กลับไหว้สาท่านหมาอีป้อมาก็โอ้บ่ได้ไปพ่อวันนี้ที่วัดเถาหินเมืองฝางนี่เขามีสลากเดี๋ยวได้ไปตามสลากเนี่ยโอ้สลากยังหมดเลยกะครับแล้วเปิดสลากวันสุดท้ายเพิ่นโอ้เอาเส้นโมทนาสาธุไปเลยท่านหมาโอ้ป่อดีแล้วเนาะ300กล่องอีมีนานี่ยังตู้อุ้ยแท้ฉันยองอ่ะเรื่องกะสาธุเอาไว้สาครับสาธุบุญรักษาอีปอเด้อปอน้อยบุญปั่นมโนครเนาะเจริญปอน4774โอ้อันนี้ไม่ใช่บอกหวยอ๋อแม่ก็บุญปั่นกะ
เจ้าแม่บุญปั่นจะไปกำลังจะเตรียมตัวไปกันเจ้า โอ้อีแม่อยู่ไหน อยู่ห้วยงู โอ้ฮะห้วยงูกะโอ้มาบ่ใช่ของใกล้นะ เจ้ากำลังจะเตรียมตัวกันอยู่รถกำลังจะมาห้ามอยู่เจ้า โอ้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 พูด เดี๋ยว อะไร ไปกันพุ่นเนาะ กี่ชั่วโมงนี่แม่จากห้วยงูมานี่ประมาณ3-4 ชั่วโมงปะกะ 3 ชั่วโมงกันฮะ โอ้เข้าใจมะปะกันสัก8 โมงเนาะ เจ้า8 โมงประมาณ8 โมงถึงเดี๋ยวจะมอบอันติดบัตรใจายไปวัดของท่านตัวเจ้า โอ้เจ้าโยมอันอย่างก็โยม กระโหลกพิษอ่ะ กนกพิษมาก่อ บ่มาเจ้า อ๋อ บ่ได้ไปเจ้า อ๋อโยมกนกพิษบ่ได้มาเนาะวันนี้เนาะ เจ้า เจ้า โยมกนก มี พิษ บัตรใจายไปอยู่ อ๋อสาธุ เดี๋ยวโยมแม่เจ้ากำลังรถกำลังจะออกบ้านกันเจ้า อ๋อจะฝากความระลึกถึงโดยพี่น้องห้วยงูเฮาจิมเนื้อแม่เน้อเดี๋ยวปะกันเนาะ เจ้า เดินทางปลอดภัยนะแม่นะสาธุ เจ้า เอ้าเจริญโอ้แม่น้อยสายบรรลุไปเนอะแม่น้อยโทรมาแหมใหม่แม่น้อยสุภาวงศ์ก็แม่น้อมก็แม่น้อมสุภาวงศ์โยมแม่น้อมโอ้เปิดมากันแล้วเนอะขัดใจมาโยมแม่น้อมเจริญปอนโยมแม่น้อมได้มาด้วยเปิ้นก่อนนี่ เจ้า เดี๋ยวอยู่ไหนแล้วถึงไหนแล้วกำลังออกกำเตี้ย ปุ้นนะ7 โมงกว่ามันใกล้นี่เจ้า โอ้ไหนพอเลิศก็ถึงกะ ออกประกันตะลี่นี่ก็เรียกกระถึงแล้วเจ้า โอ้ฝากตังตะลี่โอ้มาสามเณรลักก็มาอีว่าอีแม่ เจ้า อีแม่มีรถแล้วเนาะมารถตู้กันหนึ่ง ป้ากันปุ้นอย่าได้หอมไปเด้อ สาธุซ้อหาฮื้อปะนะเฮาจะอยู่ที่ซุ้มมันวัดเหล่ามนทาหั่นน่ะถ้าอีแม่มาขวายจะปะกันท่านถ้ามาเจ้าก็อยู่แถวประชาสัมพันธ์นี่อยู่เนาะแม่เนาะ เจ้า เจ้าบุญรักษาอีแม่เดินทางปลอดภัยเด้อ เจ้าสาธุเจ้า สาธุโอ้พี่น้องเมืองน่านโลพี่น้องเมืองน่านจะมาก่อนนี่ปอน้อยประเสริฐ ภาษาข้าว ขนานประเสริฐ บ่ฟังอยู่นี่ โอ้บัดเดียวตัดตำแหน่งเห็นแล้วรถเห็นแล้วปวดน้อยประเสริฐว่ะ วันหน้าแดงนะน้อยจากวันนั้น สาธุอ่ะ เราพังว่าและจางลูกมีตลอดเข้า โอ้ดีกะบัดได้มาได้เปิ้นเอาไก่เปิ้นเนาะเนาะแกนอเพราะว่าได้มาส่งกำลังใจไปนอ ส่งกำลังใจมาอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะ เราขอให้ลูกได้ดีมีสุขอายุวันยืนยาวไปรู้โฟนต่อไปครับ สาธุบุญรักษาอีปอนเนอ ไว้สาครับ บุญรักษาเอาละจ้ะสำหรับช่วงนี้จะพักเบรกไว้ก่อนเนอะสถานเนอะเอาตามนี้ก่อนนะเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะไปขออนุญาตจิบน้ำสักกำก่อนเนาะสาธุตอนนี้ขอพักผ่อนสักกำก่อนเนอะศรัทธาญาติโยมอันนี้ท่านอาจารย์เปิดสปอร์ตอยู่ก่อนยังกะฮะเนาะเปิดปุ้นเลยล่ะเข้ากันเนาะเข้ากันเปิดปุ้นก่อนได้เปิดปุ้นเลย
ฮัลโหลขอกราบนอบน้อมไว้สาพระแก้วเจ้าทั้งสามประการขอกราบนอบน้อมไว้สาพระพุทธรูปเจ้าหลวงพ่อทันใจที่ประดิษฐานตั้งไว้ที่โรงธรรมสภาที่วัดม่อนฤาษีหรือว่าวัดปากตังสมัคคีเมื่อประมาณตี 3ปลายตี 3:45 นาทีเนาะก็ได้มีสัญญาณระฆังได้ดังขึ้นเป็นสัญญาณว่าวันใหม่วันเป็นมหามงคลงานบุญงานกุศลงานมหากุศลเกี่ยวกับงานทอดกฐินสามัคคีตกค้างประมาณเกือบ300วัดด้วยกันที่จัดขึ้นที่ขวงแก้วอารามวัดปากตังสามัคคีมฤาษีแห่งนี้ตอนนี้เจริญพรคณะศรัทธาที่เดินทางมาจากบ้านไกลจากอำเภอต่างๆก็เริ่มทยอยมาจัดตั้งองค์กฐินสามัคคีของแต่ละวัดของแต่ละหมู่บ้านของภัยของท่านแล้วก็ช่วงนี้ไปเป็นเวลาที่พระเจ้าประสงค์จะได้ทำวัดเจ้ากันในประมาณเวลาตี 4 ครึ่งจะเริ่มทำวัดเจ้าเจริญพุทธมนต์ฉะนั้นคณะศรัทธาที่เดินทางจากบ้านต่างๆอำเภอต่างๆเมื่อถึงแล้วจะเข้ามาไหว้พระทำวัดเจ้ากันก็เรียนเจิญเนอร์ที่โรงธรรมสภาหลวงพ่อทันใจได้หรือว่าท่านใดกำลังเตรียมตัวเตรียมการตั้งต้นกฐินก็ขอเรียนเชิญถ้าบ่เสร็จแล้วเตื้อก็ทำให้มันเรียบร้อยในช่วงเจ้านี้เมื่อคณะศรัทธาจะเดินทางมาจากที่ต่างๆที่มาร่วมบุญร่วมกุศลเพื่อจะได้ใส่บาตรสตางค์กันเริ่มตั้งแต่มาเจ้านี่เลยฉะนั้นให้เตรียมบาตรเนาะเปิดบาตรไว้ที่หน้าองค์กฐินท่านจะใส่คนตะใดบาท2 บาท10 บาท20 บาทจากพ้นของว่าตามเจตนาที่วักมาหาได้ที่บดึดร้อนตัวเก่าการทำบุญทำกุศลนั้นจะมากจะน้อยก็ได้บุญมันอยู่ที่เจตนาเจตนาเป็นที่ตั้งเรียกว่าบุพเจตนาความตั้งอกตั้งใจที่จะมาทำบุญแม้ว่าบาท2 บาทถ้ามีเจตนาตั้งแต่ต้นที่บริสุทธิ์ที่ตั้งอกตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันขณะทำเขาเรียกว่ามูลเจตนาก่อนทำก็มีจิตใจดีเงินทองที่เฮาเป็นที่เฮามาทำบุญนั้นก็ได้มาโดยบริสุทธิ์ได้มาโดยสุจริตโดยชอบธรรมเป็นฝ่ายฮือพระน้องว่าทายกเป็นผู้ให้เป็นผู้ฮือพระน้องว่าทายกทายิกา
ถ้าเป็นพ่อชายนี่เป็นของทายกถ้าเป็นมะหญิงเป็นสตรีนี่เป็นของว่าทายิกาทายกทายิกาแปลว่าผู้ฮื้อผู้ให้ปฏิกาหกก็คือผู้รับผู้รับก็คือมีพระเจ้าพระสงฆ์จากวัดวาอารามต่างๆที่เดินทางมาใส่ฮื้อครบกุวัดเนอะ300 วัดวัดละบาทก็300ละถ้าวัด10 บาท300 วัดก็3 ปันไม่ใช่น้อยเหมือนกันเนาะถ้าวัดละ20 บาทก็6 ปันวัดละ100ละวัดละ100ก็30,000หาได้ยากคณะสัตยาเราจะมาใส่บาตรทำบุญกฐินเนี่ยปกติเขาไปทอดกฐินปีหนึ่งขอให้ได้ครบ9 วัดครบ9 วัดถือว่าเป็นบุญเป็นมหากุศลแล้วแต่ว่าเรามาวันนี้มาที่เดียวทำบุญครบเกินกว่า9 วัดไปหลายเต้าได้ตั้ง300 กว่าวัดโอ้มาที่เดียวได้ตั้ง300 กว่าเกือบ300 วัดอันนั้นก็ไปที่แรกสตางค์มาแล้วเหรียญบาทก็ใส่เข้าไปบางทีตั้งวัดปากทางสมัยคีเฮาบ่ได้เตรียมสตางค์ไว้คือแรกเนอะบ่ได้เตรียมสตางค์ไว้อันนั้นในบาทเนาะในบาทของท่านถ้านับพอถ้ามันครบ100ถ้ามันครบ100 บาทหรือว่ากี่ร้อยก็จ้างเถอะใส่ไปถุงละ100ละ100ละ100เก็บไว้ก็เดียวคณะกรรมการจะไปขอแลกเอาเนาะไปขอแลกเอาแบงค์100ไปหรือว่าแบงค์100 200 500ไปเอาสตางค์เหรียญบาทมาไว้ตั้งที่โต๊ะคณะกรรมการท่านเพื่อที่จะให้คณะสัตยาหรือว่าญาติโยมว่าออกไม่ออกที่ไม่ได้แลกสตางค์มาไม่ได้แลกสตางค์มาก็เอาไปแลกที่คณะกรรมการท่านที่หน่วยประชาสัมพันธ์เนาะคณะสัตยาที่ได้ยินเสียงนี้แล้วประชาสัมพันธ์นี้แล้วก็ถ้ามันได้นักใส่เป็นถุงไว้ถุงละ100ละ100ละ100ฮะอย่าให้มันขาดเนอะให้มัน100หรือว่าให้มันเกินก็ดีทำบุญเนี่ยเพื่อนว่าทำมาอย่างให้มันเพื่อไว้หน่อยเนาะเพื่อไว้อันนี้ประชาสัมพันธ์เนอะบางทีแฮมเบิร์ดก็จะให้ท่านอาจารย์พระมหาสมชาติเนาะแล้วตัวลุงยองประชาสัมพันธ์ทำกรรมที่บาทที่ใส่เข้าไปนั้นถ้ามันครบ100ก็ใส่นับไว้แล้วคณะกรรมการก็จะไปแลกเอาเพื่อจะมาให้ท่านที่มาทีหลังไม่ได้แลกสตางค์ไว้ไม่ได้แลกตังเหรียญไว้เนี่ยก็จะมาแลกเอาได้เนาะเป็นการอำนวยความสะดวกเหมือนกันกับท่านที่ไม่ได้เตรียมสตางค์มาขณะนี้เวลานาฬิกาเป็นไงวะเนี่ยนี่ตี46 นาทีตอนนี้ก็กำลังรอท่านอาจารย์พระครูหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านจะมาเป็นองค์นำสวดทำวัดเจ้าแล้วก็เจริญพุทธมนต์กันฮัลโหลแหมสักกำเนาะตอนนี้พระเจ้าพระสงฆ์เพื่อนสาธมิกทั้งหลายพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆธิการที่เดินทางมาถึงบริเวณควงแก้วอารามวัดมอญฤาษีแล้วจะมาทำวัดด้วยกันก็กราบนิมนต์ทางด้านข้างบนส่วนข้างล่างก็ญาติโยมนั่งอยู่ได้สถานที่ในโรงธรรมสภาหลวงพ่อทันใจ
วิหารหลวงพ่อทันใจนี่กว้างขวางบรรจุได้หลายร้อยคนหรือว่าจะนั่งเฝ้าต้นกฐินอยู่ที่ต้นกฐินนั่งไหว้ตัวก็บอกว่ากันอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้มีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลตื่นเจ้าขึ้นมาโอ้จิตใจสดชื่นแซมชื่นหมู่เฮาจะได้ร่วมทำบุญกันในวันนี้เป็นบุญใหญ่บุญหลวงเป็นมหากุศลที่เราจะได้ช่วยร่วมกันทำกับเจ้าคณะเจ้าภาพใหญ่ซึ่งนำโดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรหรือว่าสว.ก้องท่านนายก้องที่ได้นำบุญนำกุศลแล้วก็ฝ่ายพระสงฆ์ประธานฝ่ายสงฆ์ก็มีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจะมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นับว่าหมู่เฮาเนี่ยได้เป็นเกียรติแก่หมู่เฮาเป็นเกียรติแก่วัดม่อนฤาษีแล้วก็เป็นเกียรติเป็นสิริมงคลกับหมู่เฮาตัวที่เจ้าพระคุณสมเด็จได้มาโปรดหมู่เฮาทั้งหลายจะได้หันบารมีของพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเนี่ยเป็นว่าวัดโพธาเตียนว่าเนาะท่านอาจารย์เนาะตอนนี้คงได้เวลาเนาะกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเนอะได้เวลาแล้วเมื่อพร้อมแล้วหมู่เฮาทั้งหลายมาทำวัดกันทำวัดเจ้าแล้วก็เจริญพุทธมนต์หลวงพ่อจะปาสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรมาเจ้านี้เป็นการเฉลิมฉลององค์กฐินหื้อหมู่เฮาทั้งหลายตัว296วัดเกือบ300แต่ตะวาเนาะอันนี้ข้อมูลตะวาที่อาตมาภาพได้ไปแยงพอแยงพอว่าเลขถึงเลขหมายเลขอย่างรู้สึกว่าจะ296แต่ไม่แน่เนาะวันนี้อาจจะเพิ่มก็ได้เนาะอาจจะตกค้างที่ใดที่หนึ่งก็ได้เนาะตอนนี้ก็กราบนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่ในบริเวณขวงแก้วอารามวัดปากต่างสามัคคีนิมนต์จะมาทำวัดด้วยกันกับหลวงพ่อนิวัฒน์หรือว่าพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าอารามาธิปติวัดมนฤษีแห่งนี้ได้เวลาเนาะพนมมือครับโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิ
ยัสสะสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิยะถาระหังอะโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตสุจิระปรินิพุตโตปิปัจฉิมาจนตานุกัมปะมาอิเมสการะทุกตะปันนาเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีกรตังหิตายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันที่สำคัญอันแปลเอาส่วนบนเล่มเดียวมาหน่อยสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอันนามยังปุริสะภะคะวะโตปุปปากนามการังกโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันนามยังพุทธาปิตุติงกโรมะเสโยโสตถาคตอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอานุตตรปุริสัทธัมมัสสะละดิสันทาเดวมะสานังพุทโธภะคะวาโยอิมังโลกังสันเดวะกังสัมมาระกังสัพพะมะกังสัสสะมณะพรหมเนงปัจจังสัตเทวมนุษย์สังสยังอภิญญาสันจิกันตวะปะเวเทสิโยธัมมังเดเสเสอาเดกัลยาณังมัจเจกัลยาปริโยสานกัลยาณังสัตตังสัพยัญชนะเกวละปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปะกาเสสิตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตามหังภะคะวันตังศิรสานะมามิอันนามยังธัมมาปิตุติงกโรมะเสโยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัญจันทังเวทิตาโหวินโยหิ
ตามังธรรมังอภิปุญชยามิตามังธรรมังศิรสานามามิอันนมยังสังฆาปิตุติงกโรมาเสโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติดังจันตาริปุริสายุกานิอันตปุริสาปุกลาเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังกินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญังเกตังโลกัสสาตามังสังฆังอภิปุจยามิตามังสังฆังศิรสานามามิอันนมยังรัตนัตตยปนมกาตาโยเจวสังเวกะปริกิตนาปตัญจะปนามาเสพุนโดยสุดสุนทรกรุณามหันนโวโยนจันตสุนาบาลยานโรจโนโลกัสสะปะปุปะกิเลสคาตะโกวันดามิพุนทังอหมาดาเรนตังธัมโมปะเทโปวิยตัสสะสันตุโนโยมังคปะกามตะเพทะพินนโกโลกุนตโรโยจตนัตถะทิปโนวันธามิธัมมังอหมาทะเรนตังสังโฆสุเขตาพยติเขตสันจิโตโยเดนสันโตสุขตานุโกตะโกโลลาปะเอโนอริโยสุเมธาโสวันธามิสังฆังอหมาทะเรนตังอินเจวะเมกันตะภิปุจนายกังวันทวนตยังวันดยตาภิสังฆตังปุญญังมายายังมะมะสาภูปัตถวามาหุนตุเวตัสสะภะภาวะสิทธิยาอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสัมมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธกามิสุขตัปปะเวทิโตมะยันตังธัมมังสุตวะเอวังชาณามะชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโดมนาสุปายาสาปิทุกขาอัมปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปปโยโคทุโคยามปิชังนาลปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาสยาติตัง
รูปุปาทานขันโธเวทนุปาทานขันโธทานขันโธสังขารูปาทานขันโธวิญญาณุปาทานขันโธเยสังปริญญายาธารมาโนโสภควาเอวังพหุลังสาวะเกวิเนติเอวังภาคาจะปนาสะภะคะวะโตสาวะเกสุอนุสาสเนพหุลาปวัตตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมะยังโอตินนามหาชาติยาจารามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิโตเกหิโตมานาเสหิอุปายาเสหิทุกโกตินนาดุงกปเรตาอัปเปวนามิมัสสะเกวลาสะดุงกาคันตาสะอันตะกิริยาปัญญาเยธาติจินิพุตังปิตังภควันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาอาคาราสมาอนาคาริยังปัปปชิตาตัสสมิงภะคะวะติพรหมจริยังจารามะภิกขุนังสิงฆาสาเชวะสัมมาปันนาตังโนพรหมจริยังอิมัสสะเกวลาสะดุงคากันดัสสะอันตะกิริยายาสังวัตตโตติอันนมยังตังกนิกปัจเจเวกนาปตังปานามาเสปฏิสังขายโยนิโสจิวรังปฏิเสวามิยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะวันอาสาปฏิฆาตายะดังสัมมกัสสวาตาตาปสิเรนสัพพสัมปัสสะนังปฏิฆาตายะยาวะเทวะหิริโกเป็นนาปฏิชาทนาดังปฏิสังขายโยนิโสเป็นดาปาตังปฏิเสวามิเนวทวายานมัทายานมันดานายานิวิภัวสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสัตติยายาปนายาเวหิงสุปารติยามัจจริยานุกหายาเอเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสเมยานตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภาสุวิหารโรจติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะอุณอัสสะปฏิฆาตายะดังสัมมกัสสวาตาตปะสิเรนสัพพสัมปัสสะนังปฏิฆาตายะยาวะเทวะอุตปะริสยวิโนทนังปฏิสันลาลาลามัทธังป
ปฏิสังขายโยนิโสกิลานะปัจจยเอจัจจปริงคารังปฏิเสวาเมยาวะเดวะอุปันนานังไวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายาอาภยาปัจจาปรมัตตายาติยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยติตังจีวรังตตุปปุญจโกจะพวงคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิจีโวสุญโยสัพพานิปนะอิมานิจีวรานิอจิโกจนิยานิอิมังโปติกายังปัตตวาอติวิยาจิโกจนิยานิจายันติยถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมันตเมเวตังยะติตังปินทปาโตตตุปปุญจโกจะปุกะโลธาตุมันตะโกนิสันโตนิเจโวสุญโยสัมโพปนายังเป็นทปาโตอจิกุจจนิโยอิมังโปติกายังปัตตวาอติวิยะจิกุจจนิโยชายะติยถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะติตังเสนาสนังตตุปปุญจโกจะปุกะโลธาตุมัตตโกนิสันโตนิเจโวสุญโยสัมภานิปนะอิมานิเสนาสนานิอจิกุจจนิยานิอิมังโปติกายังปัตตวาอติวิยะจิกุจจนิยานิจายันติยถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะติตังกิลานะปัจจยเอจัจจปริงคาโลตตุปปุญจโกจะปุกะโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิจีโวสุญโยสัมโพปนายังกิลานะปัจจยเอจัจจปริงคาโรอจิกุจจนิโยอิมังโปติกายังปัตตวาอติวิยาจิกุจจนิโยชายาติอาริตตวานาเมตังสเมตาปะทันตาอาเวกิตาจิตาปริตังปานันโตสักเกกาเมจารุเปกิริสิกาลตเตจันดาลิเกวิมาเนทิเปรเตจักาเมตรวนากาเนเกหะวัทุมอิเกเตอุมมาจยันตุเทวาจลาดาลวิสเมยกะกันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสัตถโอเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
สา พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณัง ขันจามิสังขังสารนัง กัจฉามิตุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยมปิธัมมังส สารนังขันจามิตุ ตุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิ พุทธังสาร นั นั ง ง กัจฉามิตติยมปิ ปิ ธ ธ ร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  ม มังสารนังขันจามิตติยมปิสังขังสารนังกัจจามิ อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคโตปะธรรมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรังสัมมาเทวะปวัตเตนโตโลเกอัปปฏิวัตติยังยะถากาตาอุโปอันตาปฏิปฏิจมัตชิมาจตุสวริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนังเทสิตังธรรมราเจนะสัมมาสัมโพธิกิตตานังนาเมนะวิสุทธังสุตังธรรมจักกัปปวัตตานังวายาการณะปาเทนะสังคีตันตัมปนามาเสเอวัมเมสุตังเอกังสมายังปะกวาภาราณติยังวิหารติอิสิปตะเนมิกัต ทายต ต รั รั น ต ต ต ระ ระ โค โคปะกวาปัญจวังคิเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาบัพปจิเตนะนะเสวิตัม พาโยจายัง กาเมสุกามสุขันลิกานุโยโกเอโนกัมโมปุตถุจนิโกอนาริโยอนันตสันนิโตโยจายังอันตกิลมัฏฐานุโยโกทุงโค อนาริโยอนันทสันเนโต เอเตเตภิกขเวอุโออันเตอนุปกัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจังกุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะเนมภานายะสังวันตติกัตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจังกุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะเนมมานายะสังวันตติอายะเมวะอริโยอันทังกิโกมัคโคไสยทิดังกามมัตสัมมาเทนติสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจังกุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะเนมภานายะสังวันตติอิทังโคปนะภิกขเวทุงขังอริยสัจจังจาติปิทุงขาจาราปิทุงขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนะโส
สุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโกทุกโขปิเยหิวิปโยโกทุกโขยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันตาทุกขาอิทังโกปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจยายังตัณหาโวโนปวิกานันติราคะสะกตาตรัสตราปินันติเนสัยยะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโกปนาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคะนิโรธโดยจากโกปฏินิสสักโกมุตติอนาลโยอิทังโคปันดาเพ่งกเวดงกานิโรธกามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอันทังเกโกมังคสยาเดดังสัมมาทิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมเพงขเวบ่เพอนันนุสุเตสุดัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิญชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมเพงขเวบบอนันนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมเพงกเวบอมเพอนันนสุเตสุดัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมเพงกเวบอมเปอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิญชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมเพงขเวบอมเออนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเมเพงขเวบุมเปอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมเพงขเวบุมเปอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิท
ทุกขนิโรโธอริยสัจจังจัตติกาตัปปันติเมภิกขเวบอกอนันนโสเตโสธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังจัตติกาตันติเมภิกขเวปุมเออนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิทงกนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัปพันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิทังดวงกนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิยาวกีวันจะเมอิเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังตวาตสาการังยถาโพตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสัมมาระเกสัพพัมมะเกสัสสมณพรหมนิยาปัจจายสัทเทวมนุษสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโอนโตปัจจัญญาสิงยโตจะโกเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังตวาตสาการังยถาโพตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิเนวะอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสัมมาระเกมะเกสัสสมณพราหมณิยาปัจจายสัทเทวมนุษสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโอนโตปัจจัญญาสิงญานันจะปนเมทัสสนังอุตตปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติชาตินาติธานิปุณพพโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาจะวัคคิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนวัยยากรณาสเมงทัญญมาเนอายัสสมโตโกนทัญญาสวิรจังเวตมลังธรรมจังคงอุตตปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจัก
เกบุมมาเทวาสันตมนุนสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณเณนวะพรัมมเณนวะเทเวนวะมาเรนวะพรัมมุนาวะเกณจิวาโลกัสสมินเตโอมมานังเทวานังสัตตังสุตตวาจาตุมมหาราจิกาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงจาตุมมหาราจิกานังเทวานังสัตตังสุตตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตตวายามาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตต วาตุสิตาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมานรติเทวาสัตตมนุนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัตตมนุนสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปริจจัตจาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงพรหมปริจจัตจานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปรหิตาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงพรหมปโรหิตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพรหมเทวาสัตตมนุนสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตตาภาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอาภัสราเทวาสัตตมนุนสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุภกินนากาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงสุภกินนากานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหัปปลาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงเวหัปปลานังเทวานังสัต
สุตวาอวิหาเทวาสัตตมนุษย์สเวสุงอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตตปาเทวาสัตตมนุษย์สเวสุงอัตตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสะเทวาสัตตมนุษย์สเวสุงสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตตมนุษย์สาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอากนิตตกาเทวาสัตตมนุษย์สาเวสุงเอตัมปะกวตาภาราณสียังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจังกังปวันติตังอัปปติวัตติยังสมณเณนวาปรัมมเณนวาเทเวนวามาเรนวาปรัมมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมนเตนะยาวะพรัมมโลกาสัตโตอัปปุกกัสสิอายัญจะดัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอปาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโคปะกวาอุทานังอุทาเนสิยาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติตังอายัสสัมมโตโกทันยัสสะอัญญาโกนทันโยตเววนามังเอาสิติกรณียมัตตกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสังโกอุโจจะสุอุโจจะสุวะโจจะสมุตุอนัตติมานิสันตุสะโกจะสุปโลจะอัปปะเกณโจจะสันเลากวตติสันเตนตริโยจะนิปะโกจะอัปปะกะโอกุเลสุอนันุเกณโทนะจักขุนตังสมาจะเลเกณเจเยนะวินโยปะเรอุปวัตยยงสุกิโนวาเกเมโนโหนตุสามเปสันตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาภวันตันเดตาสาวาทาวาราวาอนาวเสสาเดวาเยมหันตาวามัชฌิมาลาสกาอนุกทุลาเดนทาวาจะเทนทาเยจะเดเรวสันติอวิโทเรกุตาวาสัมภเวสีสัพเพสันตาภวันตุสุขิตันตานะปะโรปะรังนิโกมเพตนาติมันทากาสตินางเกณฑิพยารสนาปฏิกสัญญานานยมันยาสะดอกกะเมนเชยมาตายธานิยังปวนอายุสาเอกปนตมนุรังเขเอวัมปิสัพพะโพเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตตัญจะสัพพะโลกัสสมิงมาณสัมภาวะเยอปริมาณังควรทางอัตโตจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสัมปันตังเด่นทันจรังนิ
นิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิกตเมตโตเอตังสติงอเดชเธอยพรหมเมตังวิหารังอิตมาอุทิศตินจานุปกรรมศีลวาทัสสเนนะสัมปันโนกาเมสวินัยยะเกดังในจาตุกัปปะสัยยังปุณเรติติวิโรปักเกหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมจักปยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะปาตะเกหิเมเมตังเมตังทิปาตะเกหิเมจตุปาเทหิเมเมตังเมตังปะโหปะเทหิเมมามังอาปาตะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาตะโกมามังจตุปาโทหิงสิมามังหิงสิปะหุปาโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพโพตาจะเกวลาสัพเพภัตตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมากมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิไอวิจิกาสัตตปฏิอุณนานาเปจระโพโมสิกากตาเมรังกากตาเมปริตตาปฏิกามันโตโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสันตานังสัมมาสัมพุทธานาอุเทตยัญจักกุมาเอกราชาริสวรรณโนปตเวปภาโสตังนามัสสามิอริสวรรณังปตเวปภาสังตยัสสกุลตาวิอเรมุติวสังเยปรัมมนาเวสกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามัตตุพุทธานังนามัตตุโอนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะริตตังกันตวะโมโรจรติเอสนาสิริติติมติเตโชจยสิทธิมหิทธิมหาคุณาพิตาปุญญาธิการัสสะพันตรายนิวารณสัมมัตถัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตยานุปยัญชนะนุภาเวนะอันทุตรสัตมังคลานุภาเวนะสัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตจานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะปาลานุภาเวนะยัยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสัสสะธัมมังขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะอัตถังกิกมัคคานุภาเวนะอัตตสัมมาปัตติยานุภาเวนะจรวิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะปลายานานุภาเวนะนุตายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพปโรกโสกุปัตตวทุกขโทมนัสสุปายาสาวิทุกสาอัปปิเยหิสัมปโย
ตรายาปิวินาศสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิจจันตุติกายุกาตุยหังโหตุสัตวัตจจีเวนะสมังโหตุสัพพตาอากาสปัปปตวนะภูมิขังกามหาสมุทรอารักอากาเทวตาสัทธาตุมเมอนุรักขันตุเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภาหุเลกันตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุตติตายะปริติตายะสุสมารัตตายะเอกาตัสสานิสังสาปาติกังคากตเมเอกาตัสสะสุกังสุปฏิสุกังปฏิพุทธจตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุษสานังปิโยโหติอมนุษสานังปิโยโหติเดวตารังกันตินาสะเขวาวิสังวาสัตตังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขกวันโนวิปัสสิตติอสัมมุลโลลังกโรติอุตตริงอัปปติวิจจันโตลัมมโลโกปโกติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภาหุลีกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุตติตายะปริติตายะสุสมารัตตายะอิเมเอกาตัสสานิสังสาปาติกังคาติอิตมะโวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโตวาสิตังอภินันโทนอัตติอุณหิสาวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตอิตัตตายตังกวังกันนาหิเทวปริวัตเจราชตันเตอมนุษเสหิปาวะเกวยักเตนาเควิเศโอเตอากาลมลเนนวาสัพพัสสมามลนาโมนโตตะเปตวากาลมาริตังตัดเสวะอานุภาเวนะโอนตุเทโวสุกิสัตตาสุตตสีลังสมาดายะธัมมังสุจริตังจเรตัดเสวะอานุภาเวนะโอนตุเทโวสุกิสัตตาลิกิตังจินติตังปัจจังทารนังวาจานังกรุงปะเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติเตศรัทธาที่อยู่ในที่นี้ศรัทธาที่อยู่ทางบ้านฟังวิทยุน้อมนึกคุณพระรัตนตรัยเข้ามาในตัวเราขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองรักษาอาการ32กายคตาสติขอทำงานดีๆอย่าได้แปรปรวนอย่าได้บกพร่องอย่างนักลำไปเกิดมาด้วยกันก็อยู่ด้วยกันดีๆเวทนาก็จะได้รบกวนนักผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกธาตุดินน้ำลมไฟโดยอนุภาพพระปริตอนุภาพพระธรรมจักรของพระองค์ถ้าสุขภาพดีอย่างอื่นดีหมดขออำนาจพระปริตอำนาจธรรมของพระองค์แผ่มายังกายยังใจเฮานี่เนอะอัตติมัสสมิงกายเยเกสาโลมานะคาตันตาตะโจมังสังนาหาโรอัตติมินจังวะกังอัตยังยักขานังกิโลมะกังปิอากังปัมสังอันตังอันตะกุนังอุตริยังกะรีสังปิดตังเสมังปุโอโลหิตังเมโทอัตสุวาสาเกโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัตตะเกมัตตะลุงการหน้า79กล่าวถึงอานิสงส์พระปริตหรืออานิสงส์สวดมนต์ว่าทุกขปัตตาจันนิทุกขาเวลามีทุกข์ไก่ดับไปหมดไปเสี่ยงไปหายไปพยาปัตตาจันนิพยาเวลามีเพศมีภัยอย่างมาต้องมาจนเพศไปนะไก่ดับไปหมดไปเสี่ยงไปหายไป
โศกปัตตาจนิโศกาเวลามีความโศกเศร้าเสียใจบัสบายกายบัสบายใจอันอย่างก็มีกระตุกกันนั่นก็โดยอำนาจธรรมของพระองค์ความทุกข์ก็ดีเพศภัยก็ดีความโศกเศร้าเสียใจก็ดีก็จะดับหมดไปเสี่ยงไปหายไป เมื่อกล่าวอานิสงส์ของธรรมของพระองค์จบเทวดาทั้งหลายก็อนุโมทนาเป็นบททรงเทวดานะทุกขปัตตาจนิทุกขพยาปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตุสัตดายสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรัตโหตุขัดจันตุเทวตาคตาสัพเพอุทธาบาลปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตาจะเตเจนรักขังปันธามิสัพพะโสภวตุสัพพะมังกลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพะมังกลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพะมังกลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตนึกบุญกุศลทุกอย่างที่เราได้สร้างมาก็ดีจะทำกันในวันนี้ก็ดีอนาคตการที่ทำจะสร้างก็ดีนึกเป็นน้ำตกใหญ่ที่สุดในโลกเทโคลมอันนามายังปัตติทานากาตโยปนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนโทเปคาเรโอติคาเรตาหิงตาเองตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงการนเตตะวิหารมันทะเลเทราจามันชานวกาจะเพ่งขวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิกามาจะอิสราสัพพานะโอตาสุขิตาภวันตุเตชาราพุชาเยปิจาอันตสัมปวาสังเชตชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะการนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตลาจะปุกกลาสังโฆตุสัมมัคโกวะอัตตายะจาอิตายะจาเมรักขันตุสัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนโวเดงสัมปะปุณายามะธัมเมอริยปะเวทิเตปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปะเวสสันโตกาเลเทโวปวัสสันโตโวทิงภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมตานิงมาตาปิตาจะอัตรัจจังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปัจจังรักขันตุสัพพะทาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิต่อไปขอสมมาคารวะหลวงพ่อพระครูสุเมธเนาะเป็นเจ้าวาดอาราธปฏิวัดมอญศรีกราบวันตาเมพันเตสัปังอาปัลลาดังคามะธรรมเมพันเตมยากาตังบุญยังสามินาอนุโมสามินากาตังบุญยังไม่หังตาตาฟังสาธุสาธุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังปะลังบุญกรรมบุญจูบุญรักษากันเด้อเจริญปอนคณะศรัทธาทั้งหลายที่บ้านก็ดีที่นี่ก็ดีพอดีเขามีผู้หลักผู้ใหญ่มาก่อนเจ้ามืดเลยท่านนายกหัวมุงสลับปีท่านบุญธรรมบุญหมื่นมาถึงก็ท่านได้กำไม้อูจากับศรัทธาปีน้องหัววัดหัววาเกือบ300หัววัดท่านนายกขึ้นมาบนเพื่อนเนอะศรัทธาตั้งหลายได้หันหน้าหันตามาช่วยประคับประคองศาสนาพิธีตอนเริ่มทำพิธีด้วยกันเป็นโฆษกเสียงดีของท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อนิสรณ์งานไหนงานนั่นถึงบักขาดเนาะเชิญท่านนายกเลยท่านนายกบุญธรรมบุญหมื่นผู้จากับหัววัดหัววาผู้จากับครูบาอาจารย์ศรัทธาต่างบ้านต่างจองที่กำลังจะมากันก็ดีหรือมาถึงแล้วก็ดีจะเจ้าดูนาฬิกาตี2:21 นาทีมาใส่บาทแรกได้ยินเสียงกล้องแกล้งกล้องแกล้งกล้องแกล้งมาโอ้มาเจ้าแต่เจ้าว่าเนาะแต่ว่าใส่กันแต่ว่าแมลงมาละเชิญท่านนายกเนาะขอแต่ไตรไวสาองค์พระพุทธรูปสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ไตรไวสาท่านเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าสามเณรเจ้าทุกรูปทุกองค์กับสวัสดีกับพี่น้องคณะศรัทธาที่เดินทางมาร่วมในบุญมหากุศลในครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญหลวงที่ทุกท่านได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญด้วยกันพุทธศาสนิกชนที่จะมาในวันนี้คาดการไว้เหมือนปีที่ผ่านมาก็ประมาณ 10,000 กว่าคน 10,000 กว่าคนนี่ก็จะมาอยู่ที่วัดม่อนฤาษีมาสร้างบารมีธรรมแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดพี่น้องที่เคารพซึ่งได้รับเมตตาธรรมจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้านะครับซึ่งเจ้าพระคุณได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธานสงฆ์มาเมตตาหมู่เฮาพระเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นั้นท่านอยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวรมหาวิหารเป็นวัดหลวงนะครับแล้วก็เป็นพระผู้ใหญ่ที่ท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรหรือว่านายกก้องหรือว่าสวก้องที่หมู่เฮาฮู้จักกันเปิ้นทำบุญกฐินตกค้างเนี่ยมาได้10 ครั้งถึงครั้งบัดเดียวเนี่ยว่างเว้นไป2-3 ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับพอมาปีนี้ทุกอย่างโปร่งปลอดโปร่งท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าประคุณก็มีดำริร่วมกับท่านนายกอบจ
ว่าจะถวายกฐินตกค้างคือกับวัดที่ยังขาดกฐินอยู่เอาไปสมทบกันดังนั้นพี่น้องแต่ละวัดที่มาถึงแล้วเฮาจะมีหมายเลขหนึ่งนั้นจะอยู่ที่หลังพระมหากระจายทางด้านหน้าของอาคารหลังนี้นะครับหมายเลขหนึ่งเรียงลำดับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคาดว่าน่าจะ300แต่ตัวเลขที่อยู่ในมือผมขณะนี้คือ271แต่ก็คาดการไว้เพราะว่าบางครั้งบางปีก็จะมีแบบนี้นะครับที่มันเผื่อเหลือเผื่อขาดไปดังนั้นท่านพระคุณเจ้าแต่ละวัดถ้ามาถึงแล้วท่านก็ไปอยู่ยังแต่ละที่ของท่านเนอะขอเมตตากรรมนะครับคือถ้าหากว่าตู้เจ้าเตียวไปเตียวมาเนี่ยมันก็จะทำให้พี่น้องคณะศรัทธาเวลาไปใส่บาตรเนี่ยนะครับตอนนี้เปิดให้ใส่บาตรยอดเหรียญที่ท่านเตรียมมาจากบ้านก็ดีแต่ถ้าหากท่านไม่ได้เตรียมไว้แถมสักกรรมคณะศรัทธาเพื่อจะมีเหรียญบาทฮื้อแรกนะครับเหรียญ5ฮื้อแรกเหรียญ10ฮื้อแรกแล้วแต่เจตนาบุญของท่านเด้อมีนักใส่นักมีน้อยหอมน้อยอันนี้แล้วแต่หน้าบุญไผ่ใส่นักก็ได้นักไผ่ใส่น้อยก็ได้น้อยเป็นไปตามหน้าบุญเปิ้นถือว่ามาตามหน้าบุญนะครับเขามาร่วมมหากุศลด้วยกันวัดแต่ละวัดในครั้งนี้นะครับจะได้รับปัจจัยไป 30,000 บาทโดยประมาณนะครับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญก็ร่วมสมทบก็ไปแถมแต่ละวัดมันก็มีซองกฐินฮื้อท่านก็ไปตั้งต้นเพิ่มเติมนะครับมันก็จะเป็นเงินนักเงินหลายจากเงินตั้งต้นไว้ที่ท่านสวตั้งต้นไว้ครั้งนี้ประมาณ10 ล้านกว่า10 ล้านกว่าบาท300 กว่าวัดรวมทั้งอาหารเพลค่าบริหารจัดการทั้งหลายเหลือแต่ค่าน้ำค่าไฟซึ่งท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีว่าปีที่แล้วนั้นเสี่ยงไปเกือบ100,000ค่าน้ำค่าไฟค่าจัดสถานที่นะครับแล้วก็พี่น้องคณะศรัทธาเฮาที่มาแต่ละวัดบางวัดก็ได้หอมบางวัดก็บ่ได้หอมแต่ครั้งนี้ท่านพ่อหลวงอุทิศจาใจนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9บ้านปากตางเจริญบ้านปากตางสามัคคีท่านก็ร่วมกับคณะกรรมการวัดว่าเฮาจะขอบริจาคจากหัววัดต่างๆเป็นค่าน้ำค่าไฟคือวัดม่อนฤาษีเป็นค่าสถานที่เป็นค่าจัดกิจกรรมตั้ง10 กว่าวันที่ผ่านมาแต่ละวันนั้นคณะศรัทธามาร่วมกันจัดสถานที่เป็นจำนวนมากมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับดังนั้นแต่ละวัดนี้ก็จะขอเมตตาวัดละ300 บาทเสมสักกรรมก่อนเด้อครับเพราะมันขวายมาก่อนเพื่อจะแบ่งเป็นสายเอาบาทไปเป็นสายที่1นะครับจะมีท่านพ่อหลวงนะครับร่วมกับผู้ช่วยเพื่อจะเอาบาทแล้วก็เอาถุงย่ามเตียวไปในแถวที่1หมายเลข1ถึงหมายเลข100แถวที่2ก็หมายเลข201หมายเลข101จนถึง200หมายเลข201ถึง300เป็นแถวที่3ดังนั้นแถวที่1เนี่ยเริ่มตั้งแต่นะครับหลังพระมหากระจายเนอพี่น้องเฮาที่จะใส่บาตรหลังพระมหากระจายนั่นจะเป็นแถวที่1เฮาเริ่มเก้าก่อนเนอเวลาใส่บาตรท่านเตรียมมาตะใดก็บ่เป็นหยังบางท่านบางคนอีแม่เตรียมสตางค์มาเต่าอายุเหรียญบาทเต่าอายุบางคนบอกว่าอีแม่เตรียมเผื่อมาละอีป้อเผื่อมาแล้วนะครับอีป้อเตรียมมา300ป่าย300 กว่าบาทดังนั้นแต่ละบาทนี่นะครับตีละแห่งตีละบาท300 วัด300 บาทบางวัดมีบาท2 แกนพี่น้องก็เลือกเอานะครับท่านเตรียมไว้เท่าใดก็ปฏิบัติไปนะครับ
บางวัดบางวามีตู้บริจาคมานะครับเงินที่ท่านใส่ก็แล้วแต่เจตนาหน้าบุญเนอนะครับและแต่เจตนาหน้าบุญของพี่น้องเฮาท่านที่มาถึงแล้วท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อเฮาบอกว่ามาถึงแล้วบ่อยากจะฮื้อพี่น้องเฮาบ่ได้กินกาแฟบ่ได้กินโอวัลตินท่านก็มาที่ด้านในเนอะครับเนอะกาแฟก็มีโอวัลตินก็มีน้ำร้อนก็มีน้ำเย็นก็มีส่วนอาหารการกินนะครับก็มีโรงทานอยู่จำนวนมากนะครับมีโรงทานจำนวนมากเอาหุ้มพอสมควรเนอะเวลาตักอาหารจากโรงทานเนี่ยครับบัจเจจิพี่น้องที่เคารพปีที่ผ่านมาคือใส่ไว้นักแล้วกินบะเสียงนะใส่ไปนักแล้วกินบะเสียงพอกินบะเสียงมันก็เอาไปใส่ถุงขยะมันก็เป็นภาระท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีกับลูกเนนหลานเนนธนสถาได้เพลได้กวาดกินให้มันพออิ่มเนอะครับเนอะบะเจจิบะเจทีแต่เฮาอยากจะให้ท่านได้กินให้มันอิ่มมันเต็มแต่กินให้พอดีนะครับแล้วก็ทิ้งขยะเป็นตี้เป็นตางจะไปสร้างภาระปัญหาให้กับตู้เจ้าพระนายมันจะเป็นบาปเป็นกรรมนะครับคณะศรัทธาที่มาถึงแล้วหัววัดที่ท่านได้มีรายชื่อในดีกานะครับมีรายชื่อในดีกาเนี่ยท่านก็ไปตามจุดที่ได้กำหนดไว้บางวัดก็มานอนตั้งแต่ตะคืนแล้วนะครับอย่างวัดป่าเดือวัดในตำบลขงมูงบ้านเกิดผมเนี่ยครับมานอนเมื่อตะคืนแล้ว 3-4 คนได้กันบางวัดบางวาก็มาจากตังอมก๋อยในเต่าแม่แจ่มเปิ้นก็มานอนกันดังนั้นเมื่อนอนแล้วนะครับบ่ได้กินข้าวตอบ่ได้กินข้าวแรงบางคนบ่ได้กินข้าวแรงเพราะว่าวัดม่อนฤาษีเท่านั้นเป็นวัดที่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติศาสนกิจอาหารการกินทั้งหลายนั้นจะเป็นโรงทานจะบ่มีร้านรวงอาหารอย่างในวัดในวาเหมือนกับวัดที่อื่นเนาะดังนั้นท่านก็มาถึงแล้วเนี่ยนะครับไปยังจุดเนอะแล้วก็ที่นั่งของท่านจะไปเบียดกันล้ำไปเนอะครับเนอะตุงกฐินนะครับโอ้เมตตาครับตุงกฐินเครื่องกฐินคือมันพอเหมาะพอควรเนอะครับเนอะมันใหญ่ล้ำไปมันก็ไปเบียดกับวัดอื่นเปิ้นนะครับเขาคือมันหูว่ามีตุงจระเข้นะครับตุงตะขาบเนี่ยตุงที่เป็นเครื่องกฐินน่ะบางท่านห้อยบัญญะบัญย่างล้ำไปผมไปพอตะกี้มันทำให้นะครับวัดที่อยู่ใกล้ๆเบียดบังกันนะครับเปิ้นก็อยากจะโชว์วัดของเปิ้นตุงนั้นเอาห้อยไว้ตั้งหลังบ่ต้องเอาไปอยู่ตั้งด้านหน้านะครับเขามีสถานที่นะครับมันมีท่านได้เตรียมสัปโทนพานแว่นฟ้ามาแล้วนะครับสัปโทนด้านหลังท่านก็ห้อยตุงไปให้มันบังพานแว่นฟ้าเพราะว่าท่านจะได้เอาผ้าไตรวางนะครับเอาผ้าไตรวางบนพานแว่นฟ้า1 ไตรแค่นั้นเมื่อ1เนี่ยเจ้าภาพเพิ่นจะเอาปัจจัยไปวางที่ผ้าไตรแล้วก็อุ้มผ้าไตรขึ้นมานะครับ300 กว่าท่านเรียงลำดับตามนี้นะครับพี่น้องครับขอประกาศกรรมนะครับเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลเรื่องทะเบียนลำดับที่ตั้งกฐินช่วยมาอำนวยการในขณะนี้กรรมมีวัดบางวัดนะครับมาตอนเจ้ายังหาที่บ่เจอหลายวัดเฮามีป้ายติดไว้ถ้าท่านเอาป้ายของท่านมาติดยังบัจเจยังบัจเจตี้ของท่านจะไปติดเนอะครับบางท่านบางวัดบางวาโวตี้นี่มันงามเขาจะเอาที่นี่นะบัจเจเนอะครับเนอะเปิ้นเรียงลำดับไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ลำดับเพื่อท่านนะครับว่าวัดที่1ชื่อวัดอันหยังวัดที่2อันหยังไล่ไปจนถึง200 กว่าวัด300 วัดปีที่แล้วก็เหมือนนี้แล้วครับพี่น้องครับปีก่อนไม่ใช่ปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเราบ่ได้จัดปีซืนเราบ่ได้จัดเพราะว่าโควิดแล้วก็ท่านนายกอบจ.พิชัยเลิศพงษ์อดิศรนะครับสะพานบุญมหากุศลเปิ้นเป็นนายกอบจ.ก็ติดกฎหมายเรื่องการเลือกตั้ง1 ปี
ก็เว้นวรรคไปอยู่3 ปีด้วยกันเต้าที่ผมนับได้ดังนั้นลำดับหมายเลขจะไปเอาออกเนอะครับเนอะขอเมตตาท่านละครับลำดับหมายเลขจะไปเอาออกและก็ขอให้มันอยู่ที่เดิมผู้หลวงอ้อผู้หลวงอุทิศนะครับช่วยปาคณะกรรมการมาพอกรรมนะบางวัดอยู่ที่ไหนก็บอกฮู้ท่านพอในดีกาครับแล้วก็นับไปพอดีกาของท่านหมายเลขที่ต่อใดครับเดี๋ยวผมจะอ่านรายชื่อวัดแต่ละวัดนะครับ200 กว่าวัด300 วัดนี่ครับวัดอินทารามอันนี้สุดท้ายเนี่ยเปิ้นเอาป้ายติดไว้นี่แหละครับเนี่ยนะครับวัดอินทารามนี่ลำดับที่296เนาะตุปีเนาะตุเนนเนาะน้องเนนวัดอินทาราม57หมู่6ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมพระครูศาสนกิจโกศลหลวงพ่อเจ้าอาวาสวันนี้มาก่อไม่ได้มาเนาะเป็นหยังเพราะว่านี่มาจะได้นิมนต์ครับบนเวทีเจ้าคณะพระสังฆาธิการแล้วก็นี้วัดหนองบัวป้ายหายไปไหนนะวัดหนองบัวหลวงนะครับวัดหนองบัวหลวงขุนโคงหางดงนี่ใกล้บ้านผมนี่ป้ายลำดับที่มีไหนล่ะนี่อันนี้296อันนี้ต้องเป็น295หายไปไหนแล้วอันนี้เอาออกไว้ตั้งหลังทุกพี่เนอะอันนี้ไผ่มาหรือยังพระไตรยังมาแล้วนี่นะครับอย่างเงี้ยเอาไว้ตั้งข้างนี่วัดอินทารามอันนี้ตรงนี้อันนี้ไว้ได้อันนี้เอาไว้ตั้งข้างเนี่ยท่านเอาไว้ตั้งข้างเนี่ยมันเปิ้นจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วเปิ้นจะประคองผ้าไตรเอาตรงเนี้ยตัวตุงเนี่ยตุงตะขาบเนาะเอาไว้ตั้งข้างเอาไว้ตั้งหลังก็ได้เนอะแล้วก็สามเณรเนี่ยนั่งตรงเนี้ยถูกต้องแล้วนะครับเนอะอนุโมทนาเนอะเดี๋ยวผมจะเตียวเข้าไปพอแต่ละตี้นะครับเนอะเสาะหาหรือยังนี่มาจากไหนนี่วัดหยังตัวเว้ยมันนี่ก่อนเว้ยวัดอะไรหยังวัดภูทิชิตหนองไผ่ครับโอ้ลำดับที่ตาใด187ครับ187 100มีปูน187จะมีตังเพเดี๋ยวก่อนจะไล่เลี้ยงก่อนเนอะโอ้มีการขยับอันนี้ถ่ายทอดทางวิทยุกันแต่เนี่ยออกกะโอ้เสียงสจบุญธรรมออกทางวิทยุเหมาะ236ถูกแทรกเดี๋ยวพ่อหลวงอุทิศมีไหนนะผมว่าตะวาละจะไปย้ายนะป้ายลุ่มนี่หาในใบดีกาแต่มันมีป้ายมาใจบนเพื่อจะติดป้ายตัวเลขไว้นี่ไงเนี่ยหมายเลข234เนี่ยนะครับ234เพื่อติดไว้ให้แนววัดนี่ต้องใส่ตามนี้ครับเนอะจะไปเคลื่อนเนอะนะครับปงทุ่ง234เนี่ยครับนี่หมายไว้ละครับขยับ236แต่ว่านี่เป็นหยังบ้านแพะเอาบ้านแพะมีไหนสถาบ้านแพะพี่น้องอันนี้วัดตัวเก้าตรงก่อนเนี่ยผมไปที่กลางผมไป236นี่นี่ตรงก่อนเอาบัตรใจก็เอาตามนี้เนอะเอาตามนี้ที่เป็นแปะนี่ละเอาตามนี้เพราะว่านี่ท่านพระครูสุเมธเพื่อนคือลูกเนนหลานเนนพิมพ์เวลาเอาตามนี้เนอะนะครับเอาไปซ่อหาตรงนี้เนอะบ้านเดี๋ยววัดตัวนี้จะอยู่ลำดับที่ตะใดตัวเก่าพอหรอวัดเนี่ยท่านก็ไปแตนที่นี่เลยวัดตัวนี้วัดเนี่ยบัจเจวัดนี่กับวัดเนี่ยวัดเนี่ยวัดบ้านแพะมันอยู่ที่ตะใดในดีกาเอาดีกามานะวันนี้มันออกวิทยุผมอู้ก็อาจจะผิดจะพลาดไปตัวนะพี่น้องเนอะนะครับเดี๋ยวจะมีตุ๊ปี้มาช่วยเดี๋ยวพอก่อนวัดที่เป็นมาถึงแล้ววันนี้ตรงจุดก็นอกผมซุ่มตัวอย่างเอากันแล้วกันเนอะเตียวไป300กว่าวัดนี่จะบ่ไหวนะครับโอ้ฉันเจ้าเนาะก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวฉันไปนะครับอาหารเปิ้นใส่ก๋วยเตี๋ยวนักขนาดโอ้อันนี้อย่างบะใจบาทนี่
โอ้ยังมาเตอร์เนาะโอเค174นะครับอันนี้วัดยังครับทุกพี่วัดวัดสันขยอมแม่ริมเนาะขี้เล็กนี่นะครับท่านพระครูโกวิทคุณานุสรณ์ท่านพระครูมาก่อนครับโอ้โอดโทษเหมือนครูบาที่ไหนสักตีนึกจำครับคล้ายกับพระไหว้สารท่านพระครูเนอนะครับมากันแต่คืนแล้วก็แต่เจ้าครับผมกับตี 1ออกก่อนผม2 ชั่วโมงออกตี 3ผลงานจากสารปีครับวัดเนี่ยนะบ้านน้อยมันมีชื่อดีกาอันนนไปเอาเอกสารผมที่วางบนโต๊ะเอาโทรศัพท์มาตัวนึงวัดชื่ออย่างท่านวัดบ้านน้อยวัดบ้านน้อยสันกำแพงโอ้บ้านน้อยสันกำแพงบ้านน้อยสันกำแพงเอาไปแทรกที่เปิ้ลเนอร์วัดบ้านน้อยสันกำแพงเอาไปแทรกที่เปิ้ลไปพอป้ายชื่อมันจะมีติดอยู่ที่โต๊ะเช่น178เนี่ยวัดคุณานุสรณ์ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมโดยท่านพระครูโกวิทคุณานุสรณ์พร้อมกับสถามันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเปิ้ลก็อยู่ตรงลักของเปิ้ลงามดีนะครับงามดีตุงก็บ่ใหญ่เกินไปเหมาะนะครับเปิงควรนอครับใส่บาตรเป็นนี่แม่มาจากไหนแม่ก็รับปีไปละสีผมเหมือนเดียวกันมาจากไหนนี่ตานาคนิมิตเจ้านาคนิมิตจอมตองแน่นอหนองตองนาคนิมิตหนองตองปุ้นกะตั้งจะไปละปูนบ่นอสาธุเนออันนี้วัดต้นแก้วขุนคงนะครับท่านพระครูวรธรรมวัดนะครับอันนี้ตรงกันเลยเนาะวัดต้นแก้วขุนคงครับอนุโมทนาสาธุโทรศัพท์แต่ละวัดนะครับมันตรงจุดเนออันนี้วัดนาคนิมิตนี่หนองตองหางดงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณท่านเจ้าคณะอำเภอวันนี้ได้รับทราบว่าจะมาตัวยเนอนะครับท่านพระครูบุญตันจะมาเพราะว่าวันนี้สมเด็จเจ้าพระคุณพระมหาธีราจารย์ซึ่งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมท่านเป็นพระมหาเถรชั้นผู้ใหญ่ของประเทศนี่วัดประเดือวัดประเดือมานอนกันกี่คนแล้วนี่ตู้เนเนยรับก็ลุกไปกินอะไรอย่างก่อนไปกาแฟเนื้อลุงเนอครัวกินครัวตาลวัดประเดืออย่างมันนักแตะนักว่าบาทหายไปไหนเนี่ยมีอาหารนอเดี๋ยวเพิ่นซ่อหาบาทใส่บาทมาหันเขาจะขาดโอกาส นะบุญวัดท่านพระครูปรานิพนธ์ภูริวัฒโกท่านเจ้าคณะตำบลขัวมุงติดกิจนิมนต์ในตอนเจ้าเดียวบ่ายเข้ามาสายไปใจบ่ายนะครับสายนี่วัดมงคลรัตนารามบ้านต้าศพแม่ข่าตรงจุดเลยนะครับโอ้เมตตาครับหมายเลขบัใจแต่ว่าชื่อติดแม่นเอาละครับเอาตามชื่อแม่นแต่ตอนนี้ตาว่าผมก็แม่นเหมือนกันนะพอเข้ามาปุ๊บเปลี่ยนกันไล่แม่นเป๊ะเลยนะครับวันนี้บอกแม่นเฮ้ยเลขหวยบรรทุกวัดโพวิชิตหนองควายนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านตอนนี้เริ่มใส่บาตรกันแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับท่านอยู่ที่บ้านที่จองวันนี้จะใส่บาตรกฐินโต๊ะค้าง300กว่าวัดก็เตรียมเนื้อเตรียมตั๋วนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านรับฟังวิทยุนะครับข่าวสารทางวิทยุท่านก็เตรียมเนื้อเตรียมตั๋วกันได้แล้วเตรียมสตางค์เหรียญจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10แล้วแต่เจตนาหน้าบุญนะครับอันนี้วัดนี่เป็นอยู่แล้วนี่เนาะวัดลอยตรงไหมเลขมาตรงตอนนี้เลขกับป้ายไวนิวป้ายที่ติดไว้บ่ตรงกันครับถือลักเอา
กระดาษที่เป็นแปะไว้ที่โต๊ะนะครับ อันนี้วัดมงคลเกษมมงคลเกษมนี่มาหรือยังมาเตื้อพี่ไอ้สุมาขยับอันนี้น้อยหนึ่งได้ผมจะพอว่านิดแหละวัดมงคลเกษมหนองแก้วหางดงติดกับบ้านผมบ้านสจนายกบุญธรรมเนออันนี้วัดวัดแสงโชตนารามนาบุกนะครับหนองควายหางดงใกล้กันนอนะครับท่านเจ้าอธิการรุ่งเรืองศิริพัทโทท่านบอกต้องห่วงเนอะว่าตั้งไปปลายห่างๆและเปิ้นจะบ่มาปัจจัยครับมาทุกที่มาทุกจุดนะครับมาทุกจุดอันนี้เลี้ยวไปทางนี้บ่ได้เนาะไปทางเพก็ได้มาได้นี่ได้ห้อมอยู่นี่อยู่ในห้อมจุดสุดท้ายดีครับดีเย็นดีนะครับอันนี้คงบ่มีปัญหาอย่างหันตุปีมันใส่กันเรียบร้อยนะครับวัดหัวฝายอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดหมื่นตูมนะครับตำบลพระสิงห์วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเทพสิงหวราจารย์ท่านเจ้าวาดวัดพระสิงห์นะครับจะได้เมตตาเดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์โดยได้ทราบจากท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนะครับอันนี้วัดอย่างมาแต่เจ้าแล้วกันที่ไหนก็มาแจมป่าโตอีป่อนอนนี่เนาะนอนแล้วไปนอนกันที่ไหนนี่ในตลาลมมาแต่ว่ายุงมีเนาะเนี่ยครับยุงพัดลมเป่าครับใบสารศรัทธาอันนี้ศรัทธาต่างไหนสลับปีปุ้นอยู่ต่างปุ้นปุ้นครับไปเดี๋ยวไปนี่วัดศรีมุนเรืองหนองหอยตรงจุดวัดกูคำวัดเกตตำบลวัดเกตพเมืองยังมาเตื้อนอนะครับท่านพระครูสุวรรณเจติยาคุณนะครับนี่วัดศรีปิงเมืองนะครับท่านพระครูปลัดประสิทธิ์รัตนเมธียังถ้าจะมาละนะครับอันนี้วัดอะไรอย่างนี้วัดรัตนมงคลร้องยาวเอาตุงนี่ไว้ตั้งหลังนี่ก็รัตนมงคลครับนี่มาเตือนนอเดี๋ยวถ้าเปิ้นมาจะบอกคือเปิ้นเทนเนอร์เอาตุงไปอยู่ตั้งหลังน้อยนึงนะครับอันนี้วัดหัวดงเฮามาละรับกันที่นี่นะฮะนั่นเอาลูกเปิดบาทแกนเดียวถูกต้องแล้วนะครับเนอเป็นไปได้ก็ดูละใจได้ครับตุงบะบังสักตะใดนะเพราะว่าถ้าบังแล้วเนี่ยศรัทธาที่เปิ้นเอาเงินมาเนี่ยที่เปิ้นเอาเงินมาแถม20,000ถวายแถม20,000เนี่ยเปิ้นจะบังนะมันบังตุงปุ๊บมันจะถ่ายรูปบหันนะครับเนาะอันนี้วัดจันเกษมที่ไหนไม่วางจันเกษมไม่วางผมเคยไปแวบๆหนึ่งนะครับเมื่อก่อนสจบุญธรรมจัดรายการวิทยุ 91.0 เมกะเฮิรตซ์นะครับตอนนี้มาที่คลื่นของท่านพระครูวัดปากทางสามัคคีนะครับนี่ถ่ายทอดสดทางวิทยุเนอะตุ๊ปี้จากวัดไหนวัดดอนเปาดอนเปานอมานอนก่อนไปได้นอนก้ามานอนนะครับมานอนเมตตาเนอได้รับดีนอนดีกันนอนะครับวัดม่อนฤาษีนี่เป็นวัดวิปัสสนาธุระเป็นวัดที่ปฏิบัติกรรมฐานนี่วัดกองทรายหนองเฮิงมาหรือยังมานี่วัดตุปี้วัดหยังปากกล้วยจมปูนี่ผังย่อยยังมาเตื้อทางย่อยยังมาเตื้ออันไหนตั้งก่อนเอาเพิ่นมาตั้งแล้วก็เลยมานั่งนี่เอารายชื่อนี้ถูกต้องแล้วเอารายชื่อนี้ไว้เนอะนะครับเอารายชื่อนี้ไว้เนาะนะครับเพราะว่าเลขที่เขียนไว้แต่ว่ากับเอาที่มาติดเนี่ยคนละครั้งนะมันก็เลยมีปัญหามันงงกันพี่น้องคณะศรัทธาเตรียมปัจจัยก้าน้ำก้าไฟไว้ตัวเนอนะครับเตรียมปัจจัยก้าน้ำก้าไฟไว้ตัววัดละ300ปีที่แล้วเมื่อ2 ปีก่อนหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเสี่ยงกับสถานที่ไป100,000 กว่าบาท
ได้ตังหอมกับน้ำกับไฟมา30,000 ป่ายขาดทุน หลวงพ่อว่าขอเมตตาแต่เนอเขาจัดงานมานี่สถาอินดูเปิ้นนะครับ300เนี่ยนะครับกับการทำงานครั้งนี้16 วันนะครับการเตรียมการทั้งหมดทั้งมวลขอเมตตาเนอเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้หลวงพี่หลวงพ่อที่มาถึงแล้วกาแฟยังไม่ได้ฉันเตื้อกระเจิญที่โฮงทานเนอนะครับโฮงทานที่มีป้ายแวบเหมือนคาเฟ่นี่แหละครับนะครับมีโอวันตินมีกาแฟมีอย่างสปะเนอนะครับมีข้าวต้มมีหรือยังหรือมีจะก๋วยเตี๋ยววันนี้ท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรเตรียมก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับอันนี้วัดอันนี้หมายเลขอันนี้101ตรงเป๊ะเลยนะครับ101วัดธาตุอันอย่างเอาออกวัดธาตุดอยยุทธเอาป้ายนี้ออกเลยเนี่ยเอาลงตรงหลุมเลยเอาป้ายนะออกไปเอาลงมาเจ้าไม่ต้องออกเอาซุกเข้าไปครับนั่นวัดพระธาตุดอยยุทธท่านเจ้าอธิการมงคลเตชะปัญโยท่านเจ้ามาหรือยังโอ้ยกมือขึ้นเลยครับท่านเจ้าเนาะดีและนิ่งงามพานแว่นฟ้ามีไหนพานแว่นฟ้าท่านก็เอาพานแว่นฟ้ากับพระไตรเอาแค่อันเดียวท่านแล้วอันนี้ไปไว้ตั้งหลังตัวเนี้ยไตร2 อันเนี่ยไว้ตั้งหลังไตรบริวารไว้ตั้งหลังนะครับแล้วเอาบาทไว้อยู่ตรงข้างเอาไตรตัวลุ่มนี้ออกมาเอาตัวลุ่มนะเอาไว้ตั้งหลังนะครับเอาไว้ตั้งหลังฮันเนอร์แล้วกันนี้ครับแล้วทีนี้เป็นพานแว่นฟ้าท่านขยับอันนี้หน่อยนึงเนอแล้วบาทไว้ตั้งไว้ครับพานแว่นฟ้าคือมันตรงกลางเลยเนอเพราะว่ามื้อหนึ่งเนี่ยมันจะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับไปอนนท์ไปอันนี้แบบต้องเข้าไปละอันนี้พระป่าอันนี้กฐินอยู่นะครับมาเพชรอันนี้หลวงพ่อนี่อันนี้วัดอัมพารามตำบลบ้านกาดแม่วางเชียงใหม่เนาะมีเหรียญให้ตัวหยิบนี่เป็นหวายลูกนิมิตโอ้สาธุเนอะแบ่งไปคือผมห้องก็ได้เนอะนี่นะฝ่ายลูกนิมิตนี่โอ้สาธุเปิงถูกต้องแล้วครับท่านครับอันนี้ไตรลักษณ์อันนี้ไตรบริวารเนาะนะครับขอบพระคุณเนอะท่านพระคุณเนอะเอาใส่ก็ใส่กระเป๋านะเอาสตังค์ใส่ตัวกันเอาสตังค์ใส่ตัวกันอันนี้ผ้าป่าของชมรมสม.อยู่ตรงนี้นะครับนี่มาเพมีเหรียญนี่แรกกู้วัดเนอะนะครับกู้วัดแต่ละวัดมันจะมีเหรียญมานะครับนี่วัดเหล่ายาวเนาะผมบอกเข้าไปแล้วเนอะนะครับวัดใดที่มีปัญหาที่ว่ามาหูตี้เตื้อนะครับพอกระดาษน้อยๆที่แปะอยู่บนโต๊ะของท่านเนอะพอกระดาษที่แปะอยู่บนโต๊ะว่าชื่อตรงกับวัดก่อนนี่วัดเหล่ายาวตรงครับนี่นะครับเหล่ายางเหล่ายางมีว่าเหล่ายางไม่วางไม่ริมนี่น่ะมันก็มีก็เหล่ายาวแต่กับตัวพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเนอะพี่น้องคณะศรัทธาวัดเหล่ายางตำบลบ้านกาดไม่วางเนี่ยถ้ายินเสียงนี้รีบมาใส่บาตรด่วนนู่สาธุไปดูแล้วก็ไม่มีใช่ไหม112ไม่แล้วมีชื่ออย่างนี้ไหมมีชื่อไหมมีบนโต๊ะแบบเนี้ยกระดาษน้อยเนี่ยมีไหมไม่มีแล้ววัดศรีสวัสดิ์แต่มีนาฬิกาไหมนาฬิกามีโต๊ะไหนว่างนั่งเลยครับนั่งเลยก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วเนอะอันนี้มายังจุดนะครับนี่ต้องอ้อมไปเพราะว่าเวลาจะใส่บาตรเนี่ยมันต้องอ้อมมาทางเพมาอานนท์มาด้วยกันช่วยกันทำมาหากินหน่อย พี่น้องคณะศรัทธาเวลาในขณะนี้กี่โมงเนี่ยอานนท์เลย6 โมงถึงยัง5:55นะครับ
ท่านที่ยังมาได้มาจากบ้านเตรียมตั๋วได้แล้วเน้อวันนี้ตันใหญ่ตังหลวงคนนับหมื่นเน้อพี่น้องเน้อนะครับคนนับหมื่นเอาโคศกก็ช่วยกันทำมาหากินคือกวัดกวานี่พอวัดอันดับหนึ่งก่อนมีไหนต้องเฮอันนี้ตรงจุดอันนี้นับหนึ่งมีไหนปุ้นเนาะวัดหัวควงสองแควเฮาเนี่ยกันเนาะก็เรียงลำดับตามเนี้ยเนาะครับผมโอ้อันนี้ตั้งไว้ดีครับเดี๋ยวตุ๊ปี้มีไหนอ่ะสถานะบุญเอาผ้าไตรรองนี่เอาอยู่ตั้งมีพานเนี่ยมันก็ถ้าบ่มีก็เอาวางไว้ตั้งด้านข้างเอาเหลือแต่ไตรลักษณ์มาอยู่ตั้งหน้าพี่เนอร์นะครับเนาะแลกเหรียญเปิ้นแลกแต่ละตีแต่ละวัดเพื่อต้องมีเหรียญฮื้อแลกเนออันนี้อย่างผมว่านะเอาผ้าไตรตัวนี้มันจะเป็นไตรลักษณ์เนาะนะครับแต่รองท่านมีพานในมันก็ถ้าบ่มีก็ไว้ตั้งลุ่มหน่อยเพราะว่าเพื่อจะเอาตรงนี้เป็นหลักเนาะนะครับท่านเอาอีกก็มันตีมันกีดเนาะนะครับแบ่งใจหากันเนอเริ่มเก้าจากที่หลังพระมหากระจายนี่เนอลำดับที่หนึ่งนะครับวัดที่หนึ่งนี่วัดอะไรอย่างในเดียวกันเด้อ แลกตังเหรียญนี่แต่ละวัดมันมีให้แลกเนอนะครับโอ้ไวสาครับเตรียมตังย่อยเนอพี่น้องที่เคารพครับถ้าท่านวัดที่หนึ่งจะมีอยู่ที่วัดนี้เนอนะครับคือวัดอรัญญวาสดงป่าหวายเป็นลำดับที่หนึ่งเรียงมาเลยนะครับ1 2 3 4 5จนถึง200นะครับทุกปีฉันเลยยังท่านพระครูฉันแล้วก็ไปฉันกาแฟปูตังปูนเนอร์นะครับก็เตี๋ยวก็มีเนาะฉันเฮเนอร์นะครับโอ้ไหวสาโอ้โคศกจะได้นักขนาดเนี่ยนะครับเนาะวัดหลังถ้ำนี่ตรงจุดมดนะครับลำดับที่หนึ่งจะมาตามนี้นะครับเนอไปจนถึงลำดับที่300นะครับ300อันนี้มาจากไหนนี่เอาหัวควงเนาะหัวควงสองแควดอยรอนะครับเนอวัดฟ้าลังนะครับ24 25นี่ยังมหันเตอร์เนาะครับนี่สามเณรวัดสองแควยังมีหลายวัดพุ่นกับสองแควมีตีเดียวแล้วกันเนาะอ๋อนี่วัดสองแควตำบลสองแคววัดวันนี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมไปภูเก็ตกูเตือมาเป็นโฆษกช่วยสจนะครับเมื่อ3 ปีก่อนเป็นสจแต่ตอนนี้เป็นนายกเทศมนตรีละก็ยังเป็นโฆษกอยู่ป่าไม้แดงทุ่งสโตกนอมากันเลยยังมาแล้วเนาะท่านพระครูเนาะไผ่ที่มีเหรียญฮื้อแรกท่านก็เตรียมเหรียญไว้เน้อนะครับครับเมตตาเน้อซื้ออาหารปลานี่โฆษกสจบุญธรรมจะไปพัฒนาแก้มลิงล่องมะม่วงนะครับเป็นจุดอาหารปลาใส่บาทน้อยให้มันเต็มก่อนก็ได้นะถ้าใส่บาทน้อยเต็มได้สัก500เนี่ย ไหวสาเนออันนี้แปลงอันนี้นนแปลงอันนี้ผมก็มันอย่างเบี้ยวกังงังนะมันรับตั้งขึ้นนะตั้งขึ้นจัดไอ้
อนุโมทนาบุญเนอพี่น้องที่ได้มาใส่บาตรทำบุญนะครับแล้วที่นี้คือมาตามหน้าบุญเนอนะครับไปซื้ออาหารปลาแล้วก็พัฒนาแก้มลิงร้องมะม่วงตามโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ตัดให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับเผื่อไปแล้วเก็บไว้เนอนะครับของตุ๊เจ้าเอาครับเก้าอี้เฮามานักกันไหลหากันเนอพี่น้องเนอแบ่งกันไปเนอครับเนอแบ่งกันไปผมห่อร้องผู้มวลวิไหนในประเด็นเนี่ยร้องผู้มวลสันทรายวิไหนอำเภอสารปีอ๋อแม่วัดประเดือนอ๋อครับเอาเรียบร้อยครับตอนนี้พี่น้องครับผมถือว่าทุกอย่างนั้นได้เข้าที่เข้าตางแล้วนะครับเพราะว่าเวลาเราจะเริ่ม8 นาฬิกานะครับ8 โมงเนี่ยนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นจะมาถึงก่อนนะครับเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับหลวงพ่อใหญ่ท่านจะมาถึงที่บริเวณวัดเฮาเนี่ยนะครับก็ตรงเวลาประมาณผ่านแว่นฟ้านี่ตุ๊ปีออกมาก็โอ้นี่เนี่ยอันนี้วัดหยังวัดป่าซักมาหรือยังวัดป่าซักมาหรือยังวัดป่าซักเอาอันนี้ไว้ตังหลังเนอะมื้อหนึ่งเนี่ยเพิ่นจะมาอยู่ตรงนี้บ่ได้เนี่ยต้องเอาที่ไปมัดตังหลังไปมัดตังข้างอ่ะโอ้โยกยากแล้วกันเนี่ยอันนี้หายฮะอ๋อบ่มาเตื้อนึกว่าเป็นเจ้าวาดวัดเป็นเจ้ากะโอ้ใส่สีเหลืองมานึกว่าเป็นเจ้าวาดนี่วัดอุโบสถไหนวัดป่าซักอ๋ออุโบสถประคามหลวงนะครับโอเคครับนี่ทีมงานของท่านสวมันใส่แมสใส่อย่างนี้จำมาค่อยได้เนาะเปิดเปิดแมสเปิดอย่างได้ละเป็นอย่างนั้นสาธุเด้อสาธุอันใดต้นมันใหญ่ล้ำไปนะครับก็หาวิธีการเอาใส่ก่อนเอาบาตรใส่ก่อน ถ้าเป็นไปได้ก็พับสัพพโทนให้อ่านครับเนี่ยตรงที่วัดมะกับตองเนี่ยพับสัพพโทนให้อ่านถ้าจะได้ตั้งต้นท่านมันต้นใหญ่ต้นหลวงแบ่งพับสัพพโทนมาอันหนึ่งครับพับสัพพโทนเลยครับพับสัพพโทนเลยตัวพับสัพพโทนแหละอ๋อโคละวัดกะอันนี้ต้นไผ่นี่ต้นไหนวัดหยังเนี่ยกับสัพพตองเนี่ยแล้วสัพพโทนตัวเก่ามีไหนพับกะต้นบอกคือพับฮะบัดใจตัวเก่าจะวางที่ไหนเราเนี่ยก่อนเนี้ยกระทูละมันตึกสัพพโทนไงเอาตามใจสู่เขาตัวเบอนะเอาขอแบ่งตังมันหน่อยหนึ่งพี่น้องที่เตรียมดอกไม้มาเนอะมาใส่ขันแก้วตั้ง3มาใส่ขันดอกเนอะนะครับอยู่ตั้งในวิหารหลวงวิหารพระเจ้าตนหลวงเนี่ยนะครับถ้าเตรียมดอกไม้มาก็ใส่ขันแก้วตั้ง3นะครับแล้วก็มีต้นนะมีเงินก็เอาปักไปนะครับสาธุพี่น้องที่มาถึงแล้วกาแฟโอวัลตินโดยหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้มาบริการให้แล้วตั้งเจ้าตี3ละนะครับแล้วก็ขอเมตตากับพี่น้องบ้านเฮาเทเนอร์หลังจากที่ท่านกินข้าวต้มก็ดีก๋วยเตี๋ยวก็ดีเนี่ยนะครับขอเรื่องขยะนะครับเนอขอท่านไปทิ้งยังจุดที่เราเตรียมไว้นะครับเนอจะไปวางเรียราดนะครับมันจะทำให้บ่เหมาะบ่ควรกับสถานที่
แล้ววันนี้พระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับมาร่วมกันถวายการต้อนรับสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับวัดพระเชตุโพธิบุตรมังคลารามวรมหาวิหารหรือวัดโพธาเตียนท่านจะเป็นพระผู้ใหญ่นะครับดังนั้นความสะอาดเรียบร้อยเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งขอพี่น้องเขาช่วยกันเรื่องความสะอาดตัวนะครับอาหารก๋วยเตี๋ยวนี่บริการไปแล้วนะครับเรื่องกาแฟนะครับน้ำดื่มหลังจากที่ท่านทานแล้วกินแล้วขอความเป็นระเบียบเรียบร้อยเกิดขึ้นโดยนะครับไผ่ที่คนเฒ่าคนแก่ป่วยไม่อย่ามาใส่ขันดอกมาใส่ขันดอกที่ในวิหารหลวงที่วิหารพระเจ้าตันใจนี่นะครับไม้ลอยนี่เหมือนของเฮาเลย ปิดตั้งแต่ขณะนี้กำลังถ่ายทอดสดทางคลื่นขณะนี้พี่น้องที่ฟังคลื่น104.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดสัญญาณพี่น้องศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านนะครับเสียงประชาสัมพันธ์อยู่นี้คือเสียงของกระผมนะครับโฆษกคารวาสนะครับที่มาช่วยการช่วยงานตั้งแต่ต้นก็คือตั้งแต่กฐินครั้งที่1ครั้งที่2เป็นต้นมานะครับเมื่อก่อนนี้เป็นสจ.ชื่ออดีตสจ.บุญธรรมบุญมื่นจากสารปีปัจจุบันนี้เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลขัวมุงอำเภอสารปีนะครับมาช่วยการช่วยงานสนองงานของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าแล้วก็ช่วยงานของท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ชุดล่วงหน้าของท่านนายกเดินทางมาถึงแล้วแต่ท่านนายกพิชัยก็คงจะต้องรอนะครับไปอยู่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับซึ่งมาพำนักอยู่ที่เชียงใหม่เรียบร้อยนะครับรอถวายการต้อนรับของท่านพระเดชพระคุณหลวงเจ้าพระคุณท่านนะครับพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่อยู่ในบริเวณวัดม่อนฤาษีอย่างที่ผมเรียนให้กับพี่น้องเรื่องความสะอาดสะอ้านนะครับของวัดวาอารามเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าหากว่าเขาทิ้งขยะมันก็จะเป็นภาระให้กับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีและกับลูกเนตรลุงเนนนะครับลูกเนนลูกศิษย์ลูกหาพี่น้องคณะศรัทธานะครับเขาช่วยกันเก็บเป็นตี้เป็นตางถุงขยะถ้าหากว่าท่านบหันถุงขยะก็เสาะหากรรมนะครับเนาะอันนี้ขอเน้นนึงนะครับเพราะว่าเขาถวายการต้อนรับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับพี่น้องที่มาถึงแล้วเวลาในขณะนี้ก็ยังมาถึง6 โมงเตื้อนะครับถ้าหากว่าท่านเตรียมข้าวตอกดอกไม้มาใส่ขันแก้วทั้ง3คือเข้ามาทางด้านในพระวิหารหลวงวัดพระเจ้าที่วิหารพระเจ้าตนหลวงนี่นะครับส่วนหมายเลขลำดับนั้นเราจะเริ่มหมายเลข1ที่ด้านหลังของพระมหากัจจายนะครับองค์พระพุทธรูปของมหากัจจายนั่นนะครับด้านหลังนะก็เดินไปหมายเลข1จนถึงที่300นะครับมันจะสิ้นสุดพี่น้องที่เป็นคณะศรัทธาที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับถ้าหากว่าท่านยังบอกว่าสถานที่จะได้ก็มาบอกกล่าวกับผมได้ผมจะได้ประชาสัมพันธ์ให้นะครับเดี๋ยวฝากทางสถานีช่วยนี่อย่างเดี๋ยวอันช่วยการน้ำกาไฟนี่รอสักกรรมอยู่ที่วัดท่านนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะเตียวเข้าไปเนาะพ้นประมาณสัก7 โมงครึ่งนะครับสำหรับการน้ำกาไฟนี่7 โมงครึ่งนะครับเขาจะเตียวมีบาทจะแบ่งเป็น3 สายที่1ก็คือเริ่มตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข100
สายที่2คือหมายเลข101ถึง200สายที่3คือ201ถึง300นะครับท่านเตรียมไว้นะครับนะวันละ300 บาทเนาะเพราะปีที่แล้วเสี่ยงไปปีก่อนนั่นนะเสี่ยงไป100,000 กว่าบาทได้สตังค์หอมกับน้ำกับไฟมาได้อยู่ 30,000 ปลายน้อยนะครับอินดูท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อท่านบอกอู้ว่าหยังนะครับจะไปทวงจะไปถามมันก็บ่ใจมันอยู่ที่ภาระของพระสงฆ์องค์เจ้าของคณะสัทธาของวัยวัจกรอันนี้คือคุณสจบอกว่าได้รอที่มันว่างตรงไหนเอาแทรกเลยที่มันว่างก่อนนั้นว่างก่อนนี่มีวัดได้เหรอนี่มีวัดได้ยังเนี่ยตรงนี้มีป้ายเดียวก็เอามันมีโต๊ะหันข้างหันมาเอาใส่นี่ก็ได้ต่อไปก็ได้ตะกี้ท่านอาจารย์พระมหาอภิวัตกันตสีโลครูบาวัดตุ้งขี้เสือตำบลจมพูอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่สจ.บุญธรรมเคารพนับถือเอาผ้ายันกับลูกประกำมาฮือเนื้อโอ้ไวสาธุล่าว่าไผ่ไปตาลที่วัดตุ้งขี้เสือนะครับที่อยู่ที่ซุ้มนะครับซุ้มกฐินนะครับถ้าหากว่าท่านทำบุญท่านก็จะได้รับเครื่องเพื่อเพราะว่าตุงเนื้อเป็นตุงกับประกำนี่ปลุกเสกมาเรียบร้อยประชาสัมพันธ์ฮือนะครับวัดใดที่ยังบ่ได้ฮับยังบ่มีจุดเตื้อแต่ว่ามีชื่อในดีกาบ่มีจุดแต่มีชื่อในดีกาเนี่ยท่านมาบอกคือผมได้ที่วิหารหลวงนี้นะครับตอนนี้มันเริ่มซับซ้อนเรื่องป้ายชื่อนะครับฉันก่อนแล้วกันขณะนี้กำลังถ่ายทอดสัญญาณจากทางคลื่นวิทยุวัดฝ่ายหิน 104.5 เมกะเฮิรตซ์จำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นแม่ค่ายในการถ่ายทอดสัญญาณนะครับต้องขอขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านเจ้าวาดเจ้านายสถานีวิทยุตัวนะครับเดี๋ยวสักคำหนึ่งท่านพระคุณเจ้าฉันเจ้าเรียบร้อยเพิ่งก็จะมาอู้มาจ่าจ้อยสจ.หมอบุญธรรมครับพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับตู้เจ้าพระนายเนอท่านพระครูตู้ปี่ตู้น้องที่ยังไม่ได้ฉันเจ้าเตื้อนะครับเขามีก๋วยเตี๋ยวเนอมีกาแฟมีโอวัลตินนะครับมีน้ำแล้วก็ส่วนพี่น้องคณะสัทธาเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวท่านได้กินข้าวเจ้ามากันเจ้าวันนี้คนจะมาเป็นหมื่นพี่น้องเป็นหมื่นบางคนมาท่านว่าสจ.ขี้โม้ลองพอเตอร์ครับมาหนึ่งเนี่ยมันจะมืดฟ้ามัวดินนะครับเพราะว่าเปิ้ลจะตั้งใจทำบุญหนองบัวหลวงขุนโค้งอยู่ตั้งแถวที่2นี่เนอะตุ๊ปี้ครับเนี่ยเตียวเข้าไปเนอะในแถวที่2มันจะลัดมาได้เนอะท่านพระครูต้องอ้อมตรงปุ้นเนอะนะครับต้องไปอ้อมทางด้านหน้าปุ้นนะครับ
ว่าแต่ว่าดีเนี่ยโคศกก็ยังไม่ได้กินน้ำตลอดเนี่ยพี่น้องที่เคารพครับเวลาขณะนี้6:15 น.นะครับพิธีการต่างๆจะเริ่ม8:25 น.มีเวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงเศษนิดหน่อยท่านที่มาถึงแล้วนะครับขอความเมตตากับท่านพระครูท่านเจ้าอาวาสตุปี้ตุน้องสามเณรเฮาถ้ามาถึงแล้วบ่ได้ฉันเจ้าก็มาที่ก๋วยเตี๋ยวนี่เนอะโอวันตินกาแฟมีนี่เรียบร้อยนะครับหลายท่านตุเจ้าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าหลายท่านว่าวัดเฮาอยู่ตังใดนะครับเรามาปรึกษากันตรงนี้เนอะเพราะว่าที่จอดที่นั้นมันคลาดเคลื่อนไปนะครับมันคลาดเคลื่อนไปแล้วส่วนพี่น้องศรัทธาที่อย่าใส่บาตรที่จะใส่บาตรนะครับเขาเริ่มหมายเลข 1ที่ทางด้านหัวนี่เนอนะครับหมายเลข 1พี่น้องคณะศรัทธาเฮาเนอถ้าจะฮื้อประชาสัมพันธ์อะไรอย่างก็มาบอกที่กองอำนวยการที่ในวิหารหลวงนี่เนอตอนนี้ท่านพระครูกำลังฉันอยู่เดี๋ยวสักกรรมเพื่อจะมาเปลี่ยนโฆษกช่วยกันนะครับผมเองประชาสัมพันธ์มาได้ประมาณ1 ชั่วโมงละก็ขอบอกกล่าวพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านนะครับที่อยู่ต่างบ้านบอกว่าจะเป็นเชียงใหม่ละปูนบ้านเฮาวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดราชการวันหยุดทำงานหลายท่านกึศใจได้ไล่ใจตันจะมาใส่บาตรวันเกิดจะมาใส่บาตรทำบุญอายุท่านก็ออกจากบ้านจากจองมาได้แล้วนะครับที่วัดม่อนฤาษีวัดศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ปฏิบัติธรรมมาโดยตลอดอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับใหญ่วันนี้หลวงพ่อพระมหาธีราจารย์หลวงสมเด็จท่านจะมาช่วยงานจะมาที่วัดม่อนฤาษีมีท่านเจ้าอาวาสคือท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเป็นเจ้าอารมาธิปติครับโอ้ขอขอบคุณเด้อคณะศรัทธาวัดหนองปันเจียงนะครับคณะศรัทธาวัดหนองปันเจียงตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมได้เอาข้าวนวดเอาข้าวนวดมาร่วมจำนวน300 ห่ออันมีท่านเจ้านะครับพระวิชัยวิชโยเป็นเจ้าอาวาสขออนุโมทนาเนอะพี่น้องคณะศรัทธาวัดหนองปันเจียงเอาข้าวนวดมาร่วมเป็นโฮงตาล300 ห่อเปิดบริการแล้วแต่โฆษกต้องจิ้มก่อนเนอะ ขอบคุณอนุโมทนากำหน้าบุญท่านนะครับโอเคพี่น้องคณะศรัทธาเด้อครับเนอะหลายท่านหลายคนว่าท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีรูปไหนฮะนะครับเดี๋ยวท่านพระครูจะมาอยู่ทางด้านในนี่แหละครับตอนนี้กำลังดูแลเรื่องความเรียบร้อยความเปิ้นว่าความเรียบร้อยทั่วไปก่อนกลัวว่าพี่น้องคณะศรัทธาตุเจ้าพระนายมาถึงแล้วจะบ่สะดวกสบายเพราะว่าหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านมีเมตตาสูงพี่น้องตะกี้มีคนมาเอาซองมาให้ผม300ค่าน้ำค่าไฟเอาไว้ที่ท่านนะครับท่านเอาซองค่าน้ำค่าไฟไว้ที่จุดของท่านแต่ละวัดเดียวปู่หลวงหรือว่าท่านผู้ใหญ่บ้านอยู่3 สายเพื่อจะเอาบาตรไปเพื่อท่านได้ร่วมทำบุญเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับใช้เงินในการจัดสถานที่อย่างทั้งหลายแลตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเชื่อไป100,000 ป่ายปรากฏว่าหอมค่าน้ำค่าไฟมาตามอัธยาศัยได้เงินมา30,000
นะครับอินดูหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี ดังนั้นปีนี้เราขอใช้วิธีการแบบนี้ครับเพื่อว่าคือทุกท่านได้มีโอกาสเหมือนกันนะครับช่วยกันปี้ช่วยน้องน้องช่วยปี้นะครับวัดปี้ช่วยวัดน้องวัดน้องช่วยวัดปี้วัดสถานที่แห่งนี้คือวัดม่อนฤาษีนะครับซึ่งเป็นสถานที่จัดงานกุปีครับหลวงพ่อโคศกเอาเลยเนอะเปลี่ยนเลยครับเมตตาสลับซับเปลี่ยนกันเนอะเสถาอันโฆษกท่านสจปนานปหมอด้วยปหมอด้วยปนานด้วยโฆษกเป็นนายกเทศมนตรีเลยอันนี้จากวัดใดวัดบ่อมิติกำเดือ271แล้วบัดเดี๋ยวนี้ที่เขาดีกาไป271เนาะมันมีการขยับเนื่องจากว่ามันมีบางวัดที่เปิ่นบอกมาเนาะแล้วก็เลยมีการขยับไปเจอแล้วยังแถวนี้แล้วก็มีเลขที่แล้วยังเปิ่นท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุท่านพระครูสมุท่านอาจารย์อยากจะหันเอกสารติตวาเนอะติตวาท่านอาจารย์เอามาจัดเรียงลำดับนะติขยับเป็นชุดใหม่ตอนนี้เกิดความวุ่นวายแล้วนะเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมาเปิ้นยึดดีกาเก่าที่มีเลขที่เก่าแต่ว่าโต๊ะนั้นเปิ้นเอาไปตั้งใหม่แล้วเนาะขอท่านอาจารย์พระครูได้เมตตาขึ้นมานี่กรรมครับพระครูสมุที่ได้ดูแลเรื่องสถานที่ที่เขาช่วยกันตะวาเนาะขอสุมาอภัยผมจำชื่อท่านพระครูบ่ได้ท่านพระครูได้เมตตาเอาเอกสารชุดตะวามาให้ผมนี่ก็ได้เดี๋ยวผมจะได้พอว่าสรุปแล้วเลขที่เปิ้นมาเขาเปลี่ยนแปลงจะได้พ่องแล้วก็เปิ้นอยู่โต๊ะใดแน่เนาะท่านอาจารย์พระครูสมุหรือว่าครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ที่มีเอกสารสำรองแห่งชุดหนึ่งเอามาที่กองอำนวยการนิกรรมเนอะตอนนี้ที่เปิ้นมาถึงเจ้านี้แต่เจ้าแล้วครับเปิ้นมาเสาะหามันก็บอกได้บอกหูจะตั้งตัดใดที่เลขที่เปิ้นเดิมนั้นมีคนไปตั้งเห็นแล้วนี่ก็ขอรบกวนท่านอาจารย์พระครูกำนะครับเอาเอกสารชุดนั้นมากำตีกองอำนวยการนี่นะอันนี้วัดของท่านอาจารย์วัดหยุดอะไรนี่ป่ะวัดหนองบัวหลวงหลวงพ่ออาจารย์เดี๋ยวต้องหาฉันเจ้าเฮียก่อนเนอะหลวงพ่อเนอะก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาหาผมนี่ครับเดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่เปิดมาผมจะประกาศให้ทราบเนาะจะประกาศให้ทราบวัดหนองบัวหลวงเนอะท่านอาจารย์พระครูสมุนะครับเนาะครูบาอาจารย์เปิ้นเมตตามาช่วยงานแต่ว่าบาลังปิกไปวัดกะหาถ้าปิกไปวัดแล้วเอกสารไปตัวแล้วผมบอกหูจะเอาเอกสารไหนมาพอเนอะก็มีหลายหัววัดนะที่เปิ้นมาแล้วก็เลขที่มันบัดตรงเดิมแล้วเลขที่มันบัดตรงเดิมที่ดีกาที่เขาฮื้อเปิ้นไปเนาะเปิ้นก็มาพอที่เลขที่ตัวเก่านั้นกลายเป็นว่าเป็นเลขที่เปิ้นเปลี่ยนไปแล้วนี่ศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ที่อยู่ตามซุ้มของวัดของตัวเก่าเนาะครับเนาะเดี๋ยวขอเมตตาว่าถ้าซุ้มใดมีสตังค์เหรียญนับเหรียญบาทถ้าถึง100เนอะครับเนอะเหรียญบาทถ้าถึง100เอาใส่ถุงหิ้วก็ได้เอาอย่างฮัดไว้ก็ได้แล้วเอามาตีกล่องอำนวยการนี่จะแลกเป็นสตังค์ใบไปหือศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญบ่มีสตังค์หยอดบัดเดี๋ยวนี้เหรียญเจ้าหมดแล้วท่านอาจารย์จะใส่แห่มันบ่ครบมาที่นี่เนอะเขามีเหรียญอยู่นี่ประมาณ400เนาะมาที่นี่เลยภัยที่บ่มีเหรียญตะกี้ไปฮื้อเปิ้นนับนะไปฮื้อเปิ้นนับไว้แม่อุ้ยแม่ป้าหรือว่าป่อมัคคณายกแต่ละวัดเนาะพอที่บาทของท่านถ้ามีตังเหรียญถึง100เอาใส่ถุงฮื้อกำเอาใส่ถุงฮื้อแล้วก็เอามาแลกเป็นใบที่กองอำนวยการที่อาตมาประกาศนี่เนอะไอ้แม่ตรงนั้นกินข้าวแล้วก็ขยับจิมเนอร์ตรงนั้นเปิ้นจะเอาเปิ้นจะมาหอมกับน้ำกับไฟตรงนั้นจะเป็นที่นั่งของประชาสัมพันธ์เปิ้นเนาะเอาละศรัทธาญาติโยมตอนนี้
ท่านสจ.โคศกคนเก่งก็เดี๋ยวกินข้าวเห็นเนอะ ก็เดี๋ยวตุ้ลุงยองจะมาช่วยปสจ.ตุ้ลุงยองท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ท่านพระครูสมุชัยวัฒน์นาคเสโนจะได้เมตตามาทำงานร่วมกับอันปหลวงนานปหมอเนาะเป็นตึงปหมอเป็นตึงท่านสจ.และเป็นตึงนายกเทศมนตรีเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นโฆษกที่เสียงเล่นเสียงก้องกังวานประกาศประชาสัมพันธ์เป็นคนที่มีอำนาจเป็นคนที่มีบุญญาบารมีได้ร่วมงานกับครูบาอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีที่วัดม่อนฤาษีตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดตานกฐินตกค้างเนาะ300 กองแบบนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกนะศรัทธาก็ถือว่าเป็นพิธีกรเป็นโฆษกที่มีประสบการณ์ในการจัดงานก็มาช่วยแก้ปัญหาได้นักเนอะตะกี้เปิดไปสำรวจตรวจสอบพอแต่ละซุ้มเอาอันตูงมาบังตั้งหน้ามดจนพอบอกว่าวัดใดเป็นวัดใดไปจัดระเบียบมาเนาะก็เดี๋ยวก็คงจะเดินทางไปพอไปดูแลแหมเนอะอีแม่ว่าจังใดอันนี้ถวายส่วนตัว กฐินของพระมหาสมชาติแม่อภัยคำสุขอนุโมทนาบุญอีแม่อันนี้อย่างแม่ดาวันอัมพระเสวตฝากมาเนาะเป็นกฐินเหมือนกันเนาะสาธุได้แล้วเนอะแม่อัมพระวันเนาะอัมวันกะแม่อัมพระเดี๋ยวก่อนแม่ดาวัน แม่ดาวันวัดของอาตมาสาธุแม่สาธุขออีกทีได้ถึงแล้วเนอะเปิดฝากมาแม่บัดแล้วใจทายลูกคือพอถึงกำ อายุวันโนสุขังพลังท่านพระครูครับขออนุโมทนาบุญนะเนอะอนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาวัดหนองปันเจียงตำบลขี้เล็กอำเภอแม่ริมนะครับได้เอาข้าวมันไม่ใช่ข้าวมันครับข้าวนวดเอามาร่วมจำนวน300 ห่อโดยท่านอาจารย์เจ้าอาวาสท่านอาจารย์วิชัยวิชโยนะครับอนุโมทนาบุญเนอะครับเนอะหมดละก็300 ห่อนี่หมดแล้วเนาะวัดตุ้งขี้เสือนะครับของวัดของท่านพระมหาอภิวัตกันตะสีโลอยู่ลำดับที่เต้าใดเดี๋ยวผมเปิดเทอร์เนอร์นะครับแต่กี้ก่อมาเนี่ยเอาอันอย่างก็พระพิฆเนศมาฮือสจ.เดเนอร์วัดตุ้งขี้เสือเนาะตุ้งขี้เสือสารปีอยู่ตังใดอีกเดี๋ยวเนอร์ท่านเนอร์ลำดับที่ประมาณ100ท่านประมาณ100ครับท่านไปพอกำเนอร์ครับผมนิมนต์ทุกปีไหนกำลังพูดเสวนาอยู่พี่น้องคณะศรัทธาที่เตรียมเข้าตอกดอกไม้มาใส่ขันแก้วตั้ง3ขึ้นมาที่วิหารหลวงนี่เนอมาใส่ขันแก้วตั้ง3นะครับนพพระเจ้าตุนหลวงไหว้พระแล้วก็ปักต้นนะครับที่เขาจะตานพระป่ากับวัดม่อนฤาษีกำลังมีการบูรณะหลายอย่างหลายประการโดยเฉพาะพระเจ้าตุนหลวงตั้งด้านหน้าพระเจ้าองค์ใหญ่องค์โตนะครับอันนั้นเมตตาเข้ามาเลยเนอพี่น้องบ้านเฮานะครับหลายท่านส่วนวัดที่มาถึงแล้วบอกมีที่นั่งอันเก่ามันหายไปประมาณนั้นนะครับท่านมาบอกคือกรรมที่กองอำนวยการนี้เนอะเพราะว่าผมห่วงว่าอาจจะบ่มีที่อยู่นะครับแต่บ่ต้องห่วงครับถ้าหากว่าชื่อวัดอยู่ในดีกาเรียบร้อยดีกาในมือผมเนี่ยครับถ้ามีรายชื่ออยู่ในนี้ท่านจะต้องมีที่นั่งท่านจะต้องมีที่ตั้งกฐินนะครับเพราะว่าปัจจัยเบื้องต้นที่ฮื้อไป 10,000 บาทมอบให้วัดไป 10,000 บาทท่านก็ไปปักต้นเรียบร้อยแล้ววันนี้ท่านจะได้เพิ่มแถม 20,000รวมทั้งพี่น้องคณะศรัทธาที่เป็นมาทำบุญร่วมกันในซองพระป่าในซองกฐินนะครับก็จะเป็นเงินจำนวนมากต้นใหญ่ต้นหลวงต้นนี้วัดไหนเนี่ยจะตั้งได้ว่าได้ลูกเน้นใหญ่แตะใหญ่ว่ามันจะไปบังกันพอเอาคนเดียวนะครับนอกจากวันนี้ก็จะมีกองบุญกองกุศลให้กับอสมที่มาช่วยกันคัดกรองกองบุญกองกุศลผ้าป่าสมทบผ้าป่าของวัดม่อนฤาษีกองบุญกองกุศลนะครับซื้ออาหารปลาและก็พัฒนา
แก้มลิงร้องบะม่วงนะครับซึ่งนายกบุญธรรมสจบุญธรรมบริหารงานอยู่เอาไปช่วยกันพัฒนาแก้มลิงนะครับหรือว่าแหล่งน้ำตามพระราชดำรินะครับตามโครงการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9อยู่ที่ประมาณ40 ป่ายพนะพี่น้องก็ยอดเหรียญไปนะครับจะให้จะหอมนักน้อยอย่างแล้วแต่เนอะนะครับมาตามหน้าบุญนะครับเขาช่วยกันคนละไม้ละมือหลังจากที่เขาตานกฐินแล้วเขาก็ตานเป็นอาหารปลาเหมือนปล่อยปูปล่อยป่าพี่น้องนะครับจะฮื้อผมประชาสัมพันธ์ตรงไหนจะได้ก็บอกมาเลยครับขณะนี้เราถ่ายทอดเสียงสัญญาณผ่านสถานีวิทยุวัดฝายหิน 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับต้องขอกราบพระพุทธคุณนายสถานีท่านเจ้าอารามาธิปติวัดฝายหินนี่อันหยังโอ้อนุโมทนาบุญเนอร์ป๊อปคอร์น500 แก้วอันนี้นำโดยโรงทานของวัดแพะห้วยบงอำเภอสันทรายนำโรงทานป๊อปคอร์นเอามาแค่500 แก้วต่ออันนู้นะครับหมดแล้วหมดเลยไผ่ที่เอาลูกเอาหลานมาอยากจะกินป๊อปคอร์นอีป้ออีแม่ป้ออุ้ยแม่อุ้ยป๊อปคอร์นมันเป็นจะได้นะอีแม่ข้ากินสักแก้วนะครับไปเอาเด้อครับป๊อปคอร์นผมก็บอกว่ามันเป็นแบบใดนะป๊อปคอร์นเนี่ย นะครับขออนุโมทนาบุญกับวัดแพะห้วยบงเนอนะครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เขาเนี่ยนำโรงทานป๊อปคอร์นมา500 แก้วครับอนุโมทนาครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้การทอดกฐินนะครับเพิ่นฮ้องว่ากฐินสามัคคีญาติโยมที่บ่มีเหรียญเนอะเหรียญหลวงพ่อมีนี่ต่อใดก็พอ500เนาะ500เนอะเหรียญบาทอยู่นี่500ที่อาตมาก็แลกสำรองไว้ให้ศรัทธาญาติโยมนะแล้วก็แต่ละซุ้มครูบาอาจารย์แต่ละหัววัดเนอะขอได้ช่วยกันถ้าเหรียญอยู่ในบาทของท่านเยอะแล้วท่านนับได้ถึง100ก็เอาใส่ถุงไว้กำนึงถ้าบ่มีถุงมาขอที่ผมนี่ได้เนอะครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมถ้าบ่มีถุงใส่เหรียญนะมาขอที่อาตมาได้ตะกี้อาตมาไปขอตังแม่บ้านเอามาสำรองไว้เฮือนี่เดี๋ยวก็ใครต้องการถุงเพื่อจะไปนับเหรียญนั้นถ้าศรัทธาญาติโยมช่วยกันนับออกมาเนาะแล้วก็เฮือเปิ้นมาปูจาเอาเหรียญเนี่ยเปิ้นก็จะได้ไปเอาไปใส่บาตรเนาะใส่บาตรก็กลับไปที่เฮาเหมือนเดิมอีกเพราะว่าใดใครได้ถุงกะถุงอยู่หันป่ะติโตเอามาหาเฮากำเด้อถุงอยู่ติโตหันนะถุงเนอะเอาถุงใส่แลกเหรียญนั่นนะไผ่จะแลกเหรียญมาแลกนี่เนอะที่หลวงพ่อนี่มี500 เหรียญก็เดี๋ยวก็จะหมดเช็ดละศรัทธาไผ่จะแลกเหรียญไผ่ที่บ่ได้แลกเหรียญแต่บ้านมาหลวงพ่อเปิ้นเมตตาบริการเนอะเปิ้นนับจากที่ซุ้มของเปิ้นมาก็เพื่อจะให้ศรัทธาญาติโยมได้ช่วยกันพ่อแทรกได้เลยขอเมตตาท่านพระครูครับวัดอันยังก็ท่านวัดกาวิละ287ปรากฏว่ามีคนเอาไปแทนที่เปิ้นเนอะเอาเปลี่ยนกรรมวัดกาวิละอยู่แถวไหนนะหลวงตู้น้องนะครับมาหานี่อินดูตู้น้องแปลงหน้าแห่แต่แห่มาเนี่ยพอกรรมวัดกาวิละเชียงใหม่นะลุงเนาะไม่อายประพรนะลุงเนอถ้ามีอย่างก็มาบอกนะครับเนาะนะครับมันมากันนักมันมากันหลายพี่น้องมันเป็นธรรมดาเนอะวันนี้300 กว่าวัดด้วยกันนะครับ300 กว่าวัดและนอกนั้นพระผู้ใหญ่ที่จะมาก็จะมีหลวงพ่อนะครับในจังหวัดเชียงใหม่เขานี่หลายรูปนะครับเดี๋ยวมีรายการทับเส้นกันทับเส้นวัดดอนแก้วเนาะท่านอาจารย์
โอ้วัดอื่นมาแทรกไปแล้วท่านอาจารย์พระครูวัดดอนจื่นเนอะได้เมตตามาหาที่กองอำนวยการกัมเนาะอยากจะดูเอกสารที่ของท่านจัดเรียงลำดับตะวาเพื่อจะให้ตังวัดวาอารามต่างๆที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ได้แก้ไขไปหาปสจกัมปสจจะมีเอกสารอยู่5 ชุดนึงมีก็ขออาจารย์ไปหาท่านปสจกัมจะให้เปิดดูแลครับมาที่นี่เลยครับท่านครับถุงใช้เหรียญเนอะอาจารย์อยู่ตรงวัดใดที่มาแล้วผมมีที่ตั้งมาหานี่ก่อนเดี๋ยวท่านพระครูระวังแป่งเพราะว่าเหลือ2 วัดของท่านอยู่ระดับที่มีกระดาษก่อนมีครับพอดีวัดไม่ทำเพื่อเรียงกันนะครับอันใดที่เปิ้นมีกระดาษแปะแล้วนะขอย้ายเนอะครับโนวัดที่เปิ้นเขียนชื่อวัดและใส่หมายเลขแล้วเนี่ยท่านเอาไปตั้งแตนเปิ้นนะครับบ่ถูกเนอะปีหน้าจะพิจารณาละแบบเนี้ยนะครับปีหน้าจะพิจารณาแล้วโนขอเมตตาย้ายกรรมไปหาที่นั่งของตัวเก่าครับจะไปแทรกนะครับเนอะถ้าแบบนี้นี่ถือว่าผิดกติกานะครับเนอะเอาตุ๊ปี้ไปแทรกไปที่ตุเก่าอยู่พ่อหลวงอ้อมินี่ก่อท่านพระครูวัดดอนจื่นมีไหนมาหรือยังผู้ที่เป็นดูแลเรื่องนี้นะครับเขาคาดการว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกับ2 ปีที่ผ่านมานะครับเอาไปแทรกที่นั่งของคนอื่นนะเอาคณะกรรมการไปพอกันเนอะวัดเลขที่แต่ละท่าน282ก็ได้พระหลวงอ้อมาหาสจบุญธรรมกรรมพระหลวงอ้อครับพระหลวงอ้อที่อยู่ต่างนอกพอได้ยินเสียงนี้มาหาสจบุญธรรมกรรมที่นั่งของวัดมีปัญหาละนะครับเพราะว่ามีคนเอาไปแทรกเฮาอู้กันตลอดเนอะพี่น้องเนอะว่าจะไปแทรกที่นั่งเปิ้นนะครับตามหมายเลขนั่นแหละตามที่กระดาษที่เปิ้นแปะไว้กำเดียวถ้าจะได้เปิ้นเอาไปย้ายมันจะดูน่าเกลียดถ้าหูว่าบ่ใช่ที่วัดของตัวเก่ากรุณาย้ายครับถ้าบ่อันก็จะมีประเด็นที่ต้องพิจารณาว่าบ่เคารพกติกาเนาะเฮามาเอาบุญด้วยกันเนอะจะไปผิดไปเถียงกันนะครับที่นั่งไผ่ที่นั่งมันเนอะนะครับขอเมตตาประชาสัมพันธ์ตุ๊ปี้ไปหันก่อนเดี๋ยวผู้หลวงออกไปเนอะผู้หลวงอ้อมาหาสจบุญธรรมกรรมผู้หลวงอ้อผู้หลวงอ้ออุทิศภัยที่อยู่ใกล้ผู้หลวงอ้ออุทิศนะครับมาหาผมกรรมเพราะว่าที่เอาต้นกฐินวางนะครับกับหลวงพ่อกับท่านอาจารย์ที่รับผิดชอบนะครับช่วยมาพอกำเนิดพี่น้องศรัทธาที่จะใส่บาตรเขาเรียงลำดับที่1ตั้งเพเนอะครับเนอะหมายเลข1ตั้งด้านตั้งที่หอหลักกังนี่นะครับที่หลังพระมหากระจายนี่นะครับเนอะท่านใส่บาตรไปเรียงลำดับ1 2 3 4 5จนถึงที่300ท่านเตรียมสตางค์มาจะเป็นเหรียญบาทก็ดีเหรียญ5ก็ดีเหรียญ10ก็ดีแล้วแต่บุญนะครับเนอะนะครับอันใดที่มีบาทน้อยบาทใหญ่ใส่ในบาทนะครับส่วนหีบสตางค์นั้นเฮาบ่ได้ฮื้อเอามานะครับวัดแต่ละที่เอาหีบสตางค์มาหีบบริจาคมาเนี่ยเฮาบ่ได้กำหนดไว้ว่าท่านเอามาแต่ฮื้อเอาบาทมานะครับอันนี้ผมเองนี่ก็พอก้อยเรื่องนี้มาหลายปีครับก็เหมือนเดิมนะครับบ่ค่อยปฏิบัติกันอันนี้ต้องอู้กันตรงๆเนอะเฮามากันนักเฮามากันหลวงเฮามาหลายคนจำนวนมากมายดังนั้นข้อตกลงกติกาเป็นเรื่องที่สำคัญเนอะครับเนอะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับเจ้าประคุณนะครับสมเด็จพระมหาธีราจารย์ซึ่งเป็นพระ
มหาเถระชั้นผู้ใหญ่ของประเทศนะครับท่านจะเมตตาเดินทางมาเป็นประมุขสงฆ์เรามีท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกอบจ.เชียงใหม่อดีตสว.พร้อมกับคณะสะพานบุญที่เปิ้นมากันเนี่ยเปิ้นจะมากันจำนวนนักเฮาก็บ่อยากจะให้มันมีปัญหาเนอะอ๋อที่ตุปีครับมีแล้วกะอ๋อไปแลกเหรียญบาทในแต่ละตี้เลยเนอะครับแต่ละวัดมันมีเหรียญนึงแลกเนอะอ๋อจะเอาไปอ๋ออันนี้ผมบ่มีเนอะครับเนอะที่ผู้หลวงอ้อเนอะครับเนอะแลกเหรียญมาเพ่ป่ะมีเหรียญฮื้อแรกนี่600เนอะมาเลยใครจะเอาเหรียญไปใส่บาทมดแล้วก็มาเอานี่เนอะมาแลกเอาเหรียญซองอย่างอีแม่ไปหาที่แม่บ้านเนอะตะกี้เขาไปหาที่เขาเอาเข้าใส่ถุงพวกนี้ไหมอีแม่มีแหละเอาบริการเพื่อนเลยได้บุญหลายเอาสัก5 ซองเอาคนละ2 ซองก็ได้เอาไปแบ่งกันเนอะเอาแบ่งกันเอาละศรัทธาญาติโยมที่มีปัญหาเนาะที่มีปัญหาวัดวาอารามต่างๆที่มาแล้วอ่านป้ายชื่ออยู่นี่แต่ว่าคนอื่นเปิดเอาป้ายใหญ่มาทับเหี่ยเนาะปสจ.บุญธรรมบอกว่าขอครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ที่เป็นได้รับมอบหมายมาดำเนินการพอกอยจิมตะวานี้ท่านอาจารย์อยู่ก็อาตมาอยู่ตัดกล่องอำนวยการแต่วันนี้ยังบอกมากำเตือนสดาก็เลยบอกฮู้จะประสานงานตรงไหนว่าแก้ไขเรื่องนี้เนาะแล้วเจ้าหน้าที่ช่วยกันก็แล้วกันเนื้อลำพังอาตมากับปสจ.บ่สามารถจะลุกไปดำเนินการไปดูแลตรงนี้ได้มีการขยับเนื่องจากว่าบางวัดเปิ่นบ่มาแล้วก็เลื่อนโต๊ะขึ้นไปแหมจุดเนาะก็ฉะนั้นจะต้องพิมพ์ชื่อใหม่แต่ตอนนี้รายชื่อที่เป็นพิมพ์ใหม่เป็นลำดับเลขที่นั้นบอยู่ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ถ้าจะได้ครูบาอาจารย์ที่ดูแลเรื่องนี้ได้โปรดมาที่กองอำนวยการนี่กัมเอาเอกสารมาฝากไว้นี่ก็ได้มาให้ปสจ.ก็ได้เนอะญาติโยมที่จะแลกเหรียญเนาะแลกเหรียญมาที่อาตมานี่มีเหรียญนี่แหม600เนาะเพื่อนเอามาฝากให้แลกนี่นะใครจะแลกเอาเหรียญเนอะมาที่นี่เลยมาแลกเอาเหรียญที่นี่เนอะตามวัดวาอารามต่างๆที่ครูบาอาจารย์ได้เดินทางมาแล้วเนาะที่ก็ขออำนวยความสะดวกในเรื่องของเวลาของเฮาโต๊ะเฮาตั้งนี่จะไปให้มันเกินเลยไปหาโต๊ะคนอื่นจัดให้มันงามกระเดียวในช่วงของเวลางานนั้นท่านเจ้าประคุณสมเด็จเป็นจะเดินตรวจตาไปแอวไปชมกับศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์แต่ละหัววัดโดยเนอะจากนั้นก็ขอดูแลเรื่องความสะอาดเรียบร้อยโดยภัยกินอย่างไว้แล้วก็เอาทิ้งลงถังขยะอย่างที่ปสจ.เปิ้นบอกเนาะอันนี้เรื่องสำคัญเนอะเนาะตุปีเนอะเรื่องสำคัญเรื่องความสะอาดเนอะวัดเฮาเป็นวัดสะอาดเป็นวัดศีล5ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นเรื่องสำคัญเรียบร้อยด้วยกายเรียบร้อยด้วยวาจาและเรียบร้อยด้วยใจเมื่อเจ้าประคุณท่านเตียวไปเดินไปเนี่ยหมู่เฮาก็ประนมมือสาธุนั่งพระเพียบกับพื้นเนอะจะไปยืนเนอะนะครับท่านเจ้าคุณก็จะไปพอว่าประเบิดเกยหันกฐินโต๊ะค้างใหญ่นักหนา300 กว่าวัดนะครับมีที่เดียวในประเทศไทยนักขนาดนี้นำโดยสะพานบุญท่านสว.อดีตสว.เชียงใหม่พี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรปัจจุบันเป็นนายกอบจ.เป็นนักบุญนะครับทำมาแล้ว10 ปีที่10ละขณะนี้ครับดังนั้นเวลาเจ้าประคุณเพิ่นจะเดินไปเนี่ยผมจะประกาศตุ๊ปี้จะประกาศก่อนหมู่เฮานั่งมันเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ตอนนี้ก็จัดเตรียมสถานที่ไว้เวลาในขณะนี้6:45เวลา8 โมงทุกอย่างต้องพร้อมเนอะครับเนอะทุกอย่างต้องพร้อมวันนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับซึ่งเป็นพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ระดับประเทศซึ่งเป็น
อวยง่ายก็คือเป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกอบจจังไม่เป็นลูกศิษย์เอกของเปิ้ลเนอพี่น้องเนอถ้าบ่หายบ่ดีท่านเจ้าประคุณท่านบ่เดินทางมาหรอกครับดังนั้นเมื่อเดินทางมาแล้วเฮาในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับโดยเฉพาะในอำเภอสันปัตอำเภอดอยลอสจอมตองเป็นเจ้าภาพหลักแล้ววันนี้ในจังหวัดเชียงใหม่เราไปมีทุกวัดนะครับที่เราได้รับนะครับได้รับเปิ้นว่าได้รับการเจาะจงมาว่าขอกฐินตกค้างนะครับจำนวน300วัดนะซึ่งก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันทั้งเรื่องสถานที่ทั้งเรื่องอะไรอย่างทั้งหลายแลโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนอนะครับผมก็คงแบบเมตตาแนะนำท่านละการครองจีวรก็ดีการกิริยาอย่างทั้งหลายแลของสงฆ์นะครับในระหว่างที่ท่านเจ้าประคุณเดินไปเนี่ยท่านจะปฏิบัติจะได้เนี่ยท่านก็หูอยู่แล้วเนอตู้เจ้าพระนายตู้ปี่ตู้น้องสามเณรลูกทั้งหลายคือการแนะนำกันเนอเฮาบ่อยากจะมีข้อติฉินนินทาอันเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าประคุณท่านเป็นพระมหาเถระท่านบัติงหรอกครับแต่ความที่บัดสบายอกบัดสบายใจมันจะเกิดขึ้นกับพระสังฆาธิการซึ่งวันนี้มีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเทพสิงหวราจารย์พระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์นะครับวันนี้ท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดจะได้มาเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินตัวยนะครับเมตตาหลวงพ่อลูกศิษย์ของท่านพระครูบุญตันหรือท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณท่านเจ้าคณะอำเภอหางดงมาก่อครับเอาลูกศิษย์ของท่านวัดหนองตองมหาโฆษกนิกรรมผมจะได้ถามว่าท่านพระครูท่านเมตตาเดินทางมาก่อจะได้เตรียมเรื่องของการนิมนต์ขึ้นเจริญพระพุทธมนต์ครับท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอสารปีมาถึงหรือยังอนุโมทนาบุญเนอนะครับที่มาบอกมากล่าวกันนะครับเนอพี่น้องมาใส่ขันแก้วตั้ง3เนอนะครับที่วิหารหลวงนะครับวิหารพระเจ้าตันใจซึ่งท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีสร้างไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรมแต่เจ้าสวดมนต์ธรรมจักรม่วนอกม่วนใจพี่น้องบ่หายบ่ดีบ่ได้ฟังเนอธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะครับซึ่งหลวงพ่อท่านนำสวดพี่น้องหลายท่านมานอนวัดได้ร่วมสวดมนต์ผมก็ได้เข้าร่วมในตอนปลายน้อยหนึ่งครับเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับสำหรับวัดต่างๆนะครับคิดว่าคงจะนิ่งแล้วเนาะนะครับยังมีที่นั่งที่อย่างเรียบร้อยแล้วก็ครับ8 โมงต้องพร้อมเนอะ8 โมงต้องพร้อมตอนนี้พี่น้องศรัทธาที่จะใส่บาตรสตางค์เริ่มจากหมายเลข1เอาเนอะนะเริ่มจากหมายเลข1ท่านจะได้หูว่าท่านนับไปถึงที่เท่าใดแล้วนะครับเหรียญแรกมาเนี่ยเหรียญบาทก็ดีเหรียญ5ก็ดีเหรียญ10ก็ดีนะครับท่านไปใส่บาตรตามหน้าบุญเนอะงานนี้มาตามหน้าบุญจะนักจะน้อยบ่ได้ว่ากันจะหอมนักหอมน้อยหอมบาทก็เป็นบุญหอมหมื่นบาทก็เป็นบุญนะครับอยู่ที่ใจเนอะพี่น้องเนอะมาใส่ขันเข้าตอกดอกไม้ก่อนแล้วก็นบไหว้พระเจ้าตนหลวงจากนั้นท่านก็ไปใส่บาตรสตางค์เนอะนะครับ300 กว่าวัด300 กว่าบาทเลือกเอานะครับบ่ใช่เลือกเอาคือเลือกเอาสตางค์เป็นแบบเหรียญบาทกับว่าเหรียญ5แล้วแต่นะครับเนอะขอนำเรียนแถมกำหนึ่งว่าสมเด็จเจ้าพระคุณพระมหาธีราจารย์
ท่านจะมาถึงตรงนี้นะครับตามเวลาที่ผมแจ้งตะกี้ก็อาจจะเคลื่อนไปน้อยหนึ่งเพราะว่าพระเดชพระคุณท่านนะครับเจ้าประคุณท่านจะไปที่วัดคันธารามก่อนกำหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาที่ตรงนี้แต่เขามีเวลาตามกำหนดการครับนะกำหนดการเขาเริ่มตั้งแต่8 โมงครึ่ง9 โมงนะครับมีการจุดเทียนทุกปูชาพระรัตนตรัยจุดเตียนนวโรกุตละมีการไหว้พระมีการสมาทานเบญจศีลจากนั้นก็จะได้นิมนต์ด้านพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ได้เจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินนะครับเรียงลำดับตามขั้นตอนซึ่งวันนี้จะมีท่านเจ้าอาวาสวัดยางกวงซึ่งเป็นอดีตสามเณรเสียงทองเจ้าของรางวัลธรรมาสน์ทองจะมาเป็นโฆษกฝ่ายพระสงฆ์ร่วมกับฝ่ายคารวาสคือสจ.หมอบุญธรรมนะครับมากู้ปีมากู้ครั้งนะครับงานบุญงานกุศลเฮาบ่ได้ช่วยสตุกสตางค์เฮามาช่วยเสียงมาหอมเสียงหอมบุญนะครับก็ถือว่าได้บุญเหมือนกันเชิญตุปี้นิมนต์ตุปี้ไหนโฆษกตุปี้คำเดียวผมจะเข้าไปยังจุดต่างๆนะครับผมจะเตียวตั้งแต่หัวไปจนถึงปลายเลยนะครับผมจะไปดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยผมจะไปดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าพระผู้ใหญ่พระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่เจ้าประคุณเปิ้นจะเตียวไปตามทางเดินดังนั้นเส้นทางเดินจะต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ๋อมาใส่ทั้ง3 อันเลยครับเริ่มจากอันแรกไปอ๋อฝากมาใส่เลยครับใส่เลยครับพี่น้องเตรียมข้าวตอกดอกไม้มาใส่ขันแก้วตั้ง3โน้มาปักยอดบุญกินบุญตาลสร้างองค์พระธาตุสร้างองค์พระเจ้าตุนหลวงองค์ใหญ่องค์โตที่ดังหน้าวัดเน้อยังบ่แล้วเตื้อช่วยท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อซึ่งเป็นนักศีลนักบุญนักปฏิบัติธรรมนะครับหลวงพ่อบอกกล้าขอพี่น้องขออาศัยจิตเจตนาศรัทธาจากพี่น้องเนี่ยคนละไม้ละมือนะครับมีน้อยหอมน้อยมีนักหอมนักนะครับแล้วแต่บุญกินบุญตาลเน้อมาตามหน้าบุญครูบาเจ้าศีลธรรมว่าไว้มาตามหน้าบุญครูบาเจ้าศีลธรรมว่าไว้กฐินครั้งนี้ใจงบประมาณทั้งสิ้นประมาณ10 กว่าล้านซึ่งมีสะพานบุญมหาบุญนะครับคือท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรอดีตสมาชิกวุฒิสภาปัจจุบันเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นสะพานบุญเป็นประธานสะพานบุญร่วมกับพี่น้องพักพวกเปื้อนฝูงญาติกาวงศาคณาญาติให้หอมกันมาเป็นเงินนับ10 ล้านบาทเอามาถวายเป็นกฐินตกค้างฮือวัดต่างๆ300 วัดโอ้หันพี่อ้ายเป็นเอาไม้กวาดใบไม้ใบตอกนี่อนุโมทนาโน่อันนี้ก็ได้บุญพี่น้องนะเศษไม้เศษกิ่งไม้ใบหญ้านะครับมันบาสะอาดสะอาดโอ้อันนี้เปิ้นเขาว่าคนที่มีจิตอาสาแต่อนุโมทนาเน้อไผจะเอาไม้กวาดมากวาดช่วยเปิ้นแถมอันนึงก็ได้เน้อกวาดเบาๆขี้ฝุ่นมันจะเกิดขึ้นนะครับเวลาเจ้าประคุณเปิ้นเตียวมามันก็จะงดจะงามเปิ้นก็จะได้นิยมยกย่องเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่เป็นเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพระอารามหลวงนะครับเป็นพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่สมเด็จเจ้าประคุณนะครับสมเด็จพระมหาธีราจารย์ดังนั้นความสะอาดสะอ้านเป็นเรื่องที่สำคัญสะอาดด้วยกายสะอาดด้วยวาจาและสะอาดด้วยใจเบื้องต้นนี้ต้องขอบพระคุณนะครับเสียงประชาสัมพันธ์เสียงธรรมซึ่งมีวัดฝ่ายหินคลื่น 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับเป็นสัญญาณแม่ข่ายถ่ายทอดสัญญาณวิทยุไปยังสถานีเครือข่ายต่างๆหลาย10 สถานีทั้งเชียงใหม่ลำพูนครับ
ด้านในนี่มีเสื่อปูนะครับมันอาจจะลื่นน้อยเนอะอุบาสกอุบาสิกาเมตตาระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งนะครับเนอะสาธุสาธุสาธุที่ท่านมากินมาทานด้วยกันนะครับอันใดที่ผมประกาศได้ผมก็จะประกาศอันใดที่ประกาศบอกให้เปิงมันก็บอกให้ประกาศเฮ้ยแต่มันจำเป็นต้องประกาศคือรองเท้าครับมันจังเอาของกันไปขึ้นตั้งด้านนี้ลงด้านนี้เปียของเปิ้นไปอะครับแล้วมาฮื้อโคศกประกาศนี่นะโอ้มันบอกให้เปิงเนอะนะครับเอาเป็นว่าถ้าบ่ใจของตัวเก่าหูเอาเนอะครับเนอะบ่ต้องเอาของเปิ้นไปไอ้ฟูน้องฟูอบจ.เชียงใหม่มาหาสจ.บุญธรรมนี่ครับน้องฟูเจ้าหน้าที่อบจ.เชียงใหม่ทีมงานของท่านนายกพิชัยนะครับมาหาสจ.บุญธรรมที่กองอำนวยการนี่ครับนะครับเดี๋ยวจะได้ประสานงานกับทีมงานทางอบจ.พี่น้องเขาที่เคารพทุกท่านเนอะตู้น้องเรียบร้อยหรือยังลูกมีที่นั่งหรือยังสถานที่จอดรถเขาเตรียมไว้นะครับมีทางท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับโดยรอเขาดูแลพอกอยร่วมกับทสปชอสมอปพรดังนั้นเขาเตรียมไว้จัดจอดตามนั้นครับตอนนี้นิ่งห้องแล้วครับโอ้มาใหม่นี่วัดอย่างเนี่ยตู้เนนตู้ปี้พระพครูวัดอย่างเนี่ยมานี่วัดอย่างหูตีแล้วก็สถามานี่ก่อนท่านพระครูอยู่ให้ละสถามานี่วัดอย่างมาใจมีที่นั่งหรือยังมีเตื้อหูที่นั่งก็ว่าอยู่ที่ไหนไปซ่อเลยครับท่านพระครูไปโวยนี่นะครับสตางค์เหรียญบาทที่เป็นจอมมาเริ่มทยอยกันมาละพี่น้องจะมาแลกเหรียญก็มีจุดหลายที่เนอะที่แลกเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ที่จะเอาใส่บาทพี่น้องคณะสัตยาที่กำลังเดินทางมาเนอะอธิบายให้ท่านได้ทราบดังนี้นะครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วมากราบพระเจ้าตนหลวงพระเจ้าตันใจที่วิหารหลวงศาลาหลวงนี้เนอะหลังจากนั้นท่านก็ใส่ขันเข้าตอกดอกไม้ขันแก้วตั้ง3ปูจาขันแก้วตั้ง3ใส่บาตรสตุ้งสตางค์ตามลำดับที่1ไปจนถึงลำดับที่300วันนี้มี300วัดท่านจะแลกเป็นเหรียญบาทก็ได้เหรียญ5ก็ได้เหรียญ10ก็ได้ยังจุดที่ใส่บาทท่านนะครับเพิ่นต้องมีเหรียญให้แลกเนอะหลังจากนั้นท่านก็ถ้าบ่ได้กินกาแฟเตื้อบ่ได้กินโอวันตินท่านก็มาที่โฮงตาลเนอะหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี
ท่านเจ้าอารามาธิปติหรือว่าท่านเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีแห่งนี้นะครับ ท่านได้คือคณะสถาวัดม่อนฤาษีเพิ่นเตรียมกาแฟเตรียมโอวัลตินแล้วมีก๋วยเตี๋ยวนะครับไว้บริการตอนเจ้าเป็นอาหารเจ้าเนอะตุปี้ตุน้องสามเณรลูกเนนทั้งหลายที่บ่ได้ฉันเจ้าเตื้อเฮามีก๋วยเตี๋ยวเนอะนะครับแต่วันนี้เนี่ยขอเน้นเป็นกรณีพิเศษเรื่องความสะอาดนะครับเวลากินแล้วท่านเอาไปยังถุงขยะเนอะนะถุงขยะที่เตรียมไว้ถ้าบะหมี่จะไปเอาทิ้งเลี่ยราดเนอะโอ้เดี๋ยวเนอะทางเดินตรงไหนนั่นอ๋อเปิ้นไปโอ้ไปนั่งปิดทางเดินนี่เดี๋ยวผมเตียวไปจะไปนั่งปิดทางเดินเนอะสถาตู้ปี้ตู้น้องที่ทางที่เป็นเตียวไปนะครับถ้ามันจำนวนท่านลั่นมาหลายมานักออกมาพ่องครับออกมาพ่องถ้าปิดทางเดินนี่บ่ได้เนอะเดี๋ยวผมจะเตียวละนะครับจะไปปิดทางเดินนะครับเนอะนะแบ่งตาหากันด้วยนะครับเนอะวัดนั้นยังไม่ได้มีที่นั่งแต่วัดอย่างหนักนะครับขอบพระคุณนะครับเนอะคณะกรรมการช่วยพอด้วยนะครับเนอะที่มันปิดทางเดินนะครับหลังวัดนะครับหัววัดนี่หัววัดนับเหรียญใส่ถุงนะครับถุงละ100 บาทช่วยกันแบ่งให้คณะศรัทธาด้วยเนอะตอนนี้บ่มีเหรียญแล้วหัววัดใดที่เตรียมเหรียญมาให้แลกช่วยแบ่งปันกันเนอะครับเนอะถ้าบ่มีเหรียญก็บ่เป็นหยังใส่แบงค์ซาวไปเลยครับแบงค์ซาว300 วัตต์600 บาทอนุโมทนาบุญเนอะเจิญตุปี้ประชาสัมพันธ์แทนสจกันตุปี้โฆษก104.5 เมกะเฮิรตซ์และฝ่ายหินประชาสัมพันธ์ครับศรัทธาญาติโยมเจริญพรเด้อแล้วก็ขอถวายความเคารพอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีแล้วก็ไว้สาบุญบารมีครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพนะครับเนอะแล้วก็เจริญพรท่านบุญธรรมบุญหมื่นโฆษกเสียงทองฝ่ายคารวะโดยเสียงดีมาทุกปีตุดไปยังไป2 ปีวันนี้มาเจอกันแถมเนาะโคจรมาปะกันศรัทธาญาติโยมก็ได้ฟังทัศสำเนียงของท่านนายกบุญธรรมบุญหมื่นนะในตอนนี้ศรัทธาญาติโยมกำลังทยอยกันเข้าสู่ในห่วงแก้วอารามทั้ง3ของวัดม่อนฤาษีซึ่งในขณะนี้เนี่ยโทษสุมาเด้อญาติโยมซ้อนตีนป้อมได้คนหน้าคนหลายได้แต่นะลังไลกันมาเจริญพรเจ้าขอความกรุณาก็จะไปย้อนสอนดู อันนี้หอมต่างหากอันนี้หอมวัดม่อนฤาษีก็น้ำก็ไฟอย่างที่ต่างพี่ไอวันลบเปิ้นได้ประกาศไปเนาะมีการน้ำกับไฟถวยเจิญเนอะญาติโยมทั้งหลายกันหลังไหลกันมาตะกี้ท่านนายกบุญธรรมบุญหมื่นเปิ้นบอกว่าภัยย่ำได้กินข้าวเจิญเนอะวันนี้ด้วยความเมตตาจากอาจารย์วีระนะเปิ้นก็เอาก๋วยเตี๋ยวมาโดยจากปากใต้นะแล้วก็หลายโรงทานด้วยกันฮะกองทัพนั้นเดินด้วยท้องเพราะฉะนั้นก็ขอเจิญเนอะเจริญพรพินันเลิมเนอร์มัคคณายกจากวัดม่อนฤาษี มาแล้วแต่คืนนี้ตุลุมได้นอนสักกำปิกไปเจริญพร เพราะว่าแต่คืนนี้ถ้านอนได้ดำได้หลับนะอย่างอาจารย์ท่านมหาสมชาติแต่คืนนี้จะรับก็ฝันการจะรับก็ฝันมันเป็นอย่างไรจอมเลยเจ้าญาติโยมพระจันทร์แรกสตางค์ย้อยมันมีเป็นจุดเนอะดูเนี่ยพระจันทร์แรกสตางค์ย้อยมาดู
แลก100 บาทจะทอนด้วย99ฮะอันนี้อย่างแลกตั้งเหรียญเอาป้อนหนานเอาขึ้นไปเลยป้อนหนานมาเป็นการได้นี่โอ้3 ปอยหลวงอายเริ่มเดี๋ยวนี้นะท่านนายกเนอะมีเหรียญมีนู่เจิญได้ดูหาบเงินหาบทองมาแล้วนับแม่นั่งในท่าพายจะแลกเหรียญมานี่หาบเงินหาบทองมาแล้วเจ้าวันนี้ด้วยบุญญาบารมีนะในพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมอันนี้วัดมรสีจ้ะอันนี้เจริญพรจ้ะมีธงจะเข้นั้นแปลว่าความโลภเพราะว่าปากมันกว้าง ส่วนตะขาบนั้นก็คือความหลงความโกรธนะพิษจะขาบจะเข็บแมงป่องนั่นนะมันพิษมันร้ายแรงนะพิษมันร้ายแรงคือความโกรธถ้ามันเหลือเอาย้อนยุคใส่ไปเลยเนาะใส่ให้มันหมดวันนี้มาวัดเดียวได้313 วัด313นะโยมเนาะง่ายๆนะซับเอาญาติโยมก็กำลังหลังไหลกันมาเนาะบุตร8 โมงก็ทางท่านนายกบุญธรรมบุญหมื่นเพิ่นบอกว่าขอให้พร้อม8 โมงนะไกลมาแล้วเนอะพี่น้องเมืองฝางมาแล้วยังโมเดอร์ท่านมหาเนอะมาแล้วกะหมูนายมาถึงไหนแล้วหมูนะพี่น้องห้อยงูหลายที่หลายต่างนะพี่น้องต่างฝั่งต่างแม่แจ่มนี่มาแล้วเชิญได้นะโยมสำหรับตู้อันนี้พิเศษการน้ำกาไฟของวัดม่อนฤาษีเดือนไหนเป็นหมื่นนะฮะ แล้วแต่เจตนาสดาวันนี้ผู้คนนักหนาป่าปานโดยอานิสงส์ของผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะท่านนายกอบจเฮานะมาทุกปีนี้เป็นปีที่10แล้วเนาะแล้วยั้งไป2 ปี 3 ปีเพราะว่าเหตุโควิดเนี่ยจะแลกสตังค์ที่ท่านมหาเนี่ยท่านมหาแลกสตังค์ครับมันมีเลข2 อย่างนะโยมนะบางทีในลูกเนนเป็นเอาสตังค์เหรียญนะมาแลกกับใบ100 บางทีโยมเอาสตังค์ใบ100มาแลกเหรียญเอามาที่ท่านมหาสมชาติเนาะป้อนนานก็มาได้กี่ข้อละปูนนึที่โรงทานนะโรงทานก๋วยเตี๋ยวเรือใครจะฮับกาแฟไปจะฮับอะไรนี่ก็ขอเชิญได้เด้อศรัทธาญาติโยมวันแฟมาให้ท่านมหา1 แก้วป้อนนานแลกสตังค์ย้อยได้นะที่ท่านมหานี่นึเรียนเชิญวัดมณฑารามอยู่ทางปูนนึตะกี้ไผ่มาถามหาท่านพระอาจารย์วันใหม่แล้วก็คณะสัตยาถ้ามีเปิ้ลก็ได้มานะอันใดก็เปิ้งท่านมาสมชาติกับท่านวันใหม่ว่าเวลาว่ารถมามีก็โทรหาเปิ้ลตอนนั้นเลยนะโยมเนอะดูกำลังหลั่งไหลหลั่งกันมาเนาะในวันนี้ด้วยความอนุเคราะห์ของท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีอำนวยความสะดวกกับสถานที่นะแล้วก็ปีนี้นะบอกเชิญชวนโดยครูบาอาจารย์กลับไว้สายนิมนต์นะครับด้วยปีนี้ย้อนเหมือนเก่าเหมือนเดิมเพิ่นจะมีงานเข้าปริวัติกรรมระหว่างวันที่12 ถึง 22 ธันวาด้วยธันวาปลายปีนี้นะฮะขอประกาศผักไก่หันดาราด้วยอันนี้ดาราญี่ปุ่นกะเนาะดาราไทยกระเดียวน้องเฟียวฟาวเนอะน้องเฟียวฟาวสุสวิงดิงโก้นะศรัทธาญาติโยมเปิ้นหาบเปิ้นห้องใหญ่ไหมหาบเงินหาบทองไว้ปุ้นเนาะศรัทธาญาติโยมไผ่ใครถ่ายรูปหรือว่าจะร่วมบุญกับเปิ้นก็เจริญปอนเนอะเปิ้นหาบไปไก่ตะกี้ก็โหอย่างมางามได้งามว่าเป็นดาราว่ะโอ้โหมาได้ถ่ายรูปโดยใช่กับนั่นเนาะเนอะเปิ้นหาบไปปุ้นนะศรัทธาญาติโยมเนอะอันนี้เปิ้นหาบไปให้ศรัทธาญาติโยมได้หอมบุญกฐิน100 กล่องด้วยกันเนอะช่วยกันพอเนาะเปิ้นหาบไปทางปุ้นละอาตมาพอปัตตันละต้นลงต่อเลยครับดูดาราก่อนมาวันนี้นะ
หลายท่านหลายคนเอาจะแลกสตังค์มาไปมีสตังค์ใบพวกนั้นสตังค์ย่อยมาแลกนี่นะดูท่านมาหามดกระเป๋าแล้วนี่ แลกเหรียญมาเลยเนอะโยมเนอะแลกสตังค์ใบที่ท่านมาหาทุลุงเอามาตัวที่20 บาทเพิ่นมาถามแลกสตังค์ทุลุงมือนี่20 บาท สตังค์ใบมาแล้วโยมอันนี้ค่าน้ำค่าไฟโยมใส่ไปเลยของวัดม่อนฤาษีนะยาวไปเลยไหมยาวไปถึงห้องเกือบห้องน้ำเมื่อดู313 วัดนะกำลังทยอยกันมายังบอกครบทุลุงใส่ไปรอบหมดแล้วนึโตวันนี้ได้สตังค์ย้อยหลายที่หลายทางน้องบิวฝากมาพ่องก็ใส่กันเข้าไปเป็นสตังค์เหรียญเอาแลกมาได้เลยนะที่ท่านมหาสมชาติเนาะโอ้วันนี้โดยความเมตตาครูบาอาจารย์ตะกี้ท่านนายกบุญธรรมบุญหมื่นเพิ่นประกาศว่าท่านพระมหาอภิวัตกันตศรีโลเนี่ยนักเทศ เสียงทองจากวัดทุ่งขี้เสือก็มานะเนาะหลายท่านนะฮะแล้วก็ตะวานี้ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูใบดิกาสมศักดิ์ปิยวโนก็มาก็เดียวก็ยังมาอยู่ เอาเลขสตางค์นี้นะโยมแต่กี้ดาราวะนะเปิ้นหาบเงินหาบทองมานะก็ว่าอันนี้เทวดาก็ใจเป็นว่าดารา ดาราสุภาพสตรีเปิ้นหาบเงินหาบทองมาเนาะแต่กี้จะเข้ทงจะเข้แปลว่าความโลภปากมันกว้างแล้วก็สำหรับนางมัจฉานี้เป็นความหลงเนอะหลงในเสน่ห์ความงามแต่ธงเต่านี่ดีนะแม่เนอะมันควบคุมอายตนะภายในภายนอกตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นว่าดีวะนะเต่านี้เป็นสัตว์ที่สะเทือนน้ำสะเทือนบกเนอะนะยกมือไหวไปมือสานะแม่เนอะในโอกาสในตอนนี้พี่น้องศรัทธาเจริญพรเนี่ยพระหลวงทรงอินตาเปี้ยเขาพี่น้องตังมนทารามมากันแล้วไอ้พันกับกิ้มมีไอ้พันผมได้มา ได้ร่วมทำบุญฮับกินฮับทานกันในวันนี้เนาะก็โดยเตจบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญสาธุชนญาติโยมทั้งหลายกึศใจได้ค่อยใจตึงเดินทางขอบคุณทางพี่น้องจุดคัดกรองอปพลอสมเปิ้นก็มีต้นของเปิ้นตัวเด้อนะเมตตาขอ เอาเลยครับเจริญพรเจริญพรพี่น้องคณะศรัทธาแต่ละหัววัดตะกี้ผมเตียวเข้าไปปรากฏว่าเวลาใส่บาตรเป็นการเตียวส่วนต่างเฮาเตียวจากจุดที่1เรียงลำดับมาเนี่ยครับท่านมันแคบแล้วก็ผมเตียวเข้าไปพอเก้าอี้บางวัดเอามานักเกินครับศรัทธามาสาวเอาเก้าอี้มาสาวที่วางเก้าอี้มันมีน้อยเดียวดังนั้นท่านเอาเก้าอี้วางเต้าที่ประมาณสัก2-3 ตัวก็พอละแต่ละวัดเอาท่านเจ้าอาวาสหรือว่าสามเณรซึ่งเป็นตัวแทนนั่งแหต้น2 ตนแล้วก็คณะศรัทธาที่เป็นหัววัดแต่ละวัดเนี่ยอยู่สักคน2 คนนะครับตอนนี้เก้าอี้มันหนักและทำให้ถนนมันแคบและถ้าผู้ใหญ่เปิ้นเตียวไปเล่าเอาสตังไปวางไว้เนี่ยแล้วไปกลานกฐินเนี่ยตอนนั้นน่ะที่เขาจะวางกฐินเนี่ยมันจะแคบและที่สำคัญที่สุดคือเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์พระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับท่านเจ้าประคุณท่านจะเตียวไปในแต่ละที่ตามซอยดังนั้นขอเมตตาเนอะตะกี้ทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลกองแขกนะครับเปิ้นกวาดใบไม้ผมก็พออันนี้เป็นไผ่นะครับมีใจกุศลแต่ขออนุโมทนาบุญเนอที่ได้ช่วยกันคนละไม้ละมือขอความเมตตาจากท่านครับนะเก้าอี้กับคณะศรัทธาที่มาเนี่ยผมว่าแต่ละวัดเนี่ยมา3-4-10 คนก็มีแล้วมาอยู่กันที่เดียวครับมันเลยเบียดบังถนนไปหมดเลยเนาะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเถระชั้นผู้ใหญ่เพิ่นเข้าไปหาท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเทพสิงหวราจารย์
ท่านก็จะมานะครับนี่ขอประชาสัมพันธ์น้อยหนึ่งนะครับวัดสารปีอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอท่านพระครูสาธรกิจโกศลมาถึงหรือยังครับหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอสาธรพระครูสาธรกิจโกศลหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอสารปีมาถึงหรือยังครับเดี๋ยวจะได้นิมนต์เป็นตนเจริญพระพุทธมนต์9 รูปตัวเนอถ้ามาถึงแล้วมาบอกให้ผมกรรมให้ลูกศิษย์มาบอกให้กรรมนะครับหลวงพ่อท่านพระครูสาธรกิจโกศลท่านเจ้าคณะอำเภอสารปีนะครับซึ่งมาฮับกฐินตัวยนะครับหลวงพ่อมาถึงหรือยังถ้ามาถึงแล้วบอกให้ผมกรรมจะได้นิมนต์เจริญพระพุทธมนต์9 รูปหลวงพ่อท่านพระครูบุญตันหรือว่าท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณมาถึงหรือยังครับนะหรือว่ามาบอกให้ผมกรรมหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงนะครับหลวงพ่อท่านพระครูวิมลธรรมประยุทธ์นะครับถ้าหากว่าเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเพิ่นมาถึงแล้วลูกศิษย์ช่วยมาบอกกรรมเนอะพี่น้องที่เอาพี่น้องคณะศรัทธาเฮาเนอร์นะครับเมื่อมาถึงแล้วมาใส่ขันแก้วตั้ง3มาใส่ขันข้าวตอกดอกไม้มาไหว้พระพระเจ้าตุนหลวงนะครับพระเจ้าตันใจที่ในศาลาบุญอาคารใหญ่โตแห่งนี้นะครับเนอจากนั้นท่านก็ไปใส่บาตรแต่ละที่เริ่มตั้งแต่ที่พระหลวงพระหลวงอุทิศพระหลวงทิศพระหลวงโอ้เตียวพระพุทธะเพื่อลงโอเคกันพี่น้องคณะศรัทธานะครับบางท่านบางคนว่าบอกว่าจะนั่งที่ไหนในศาลาใหญ่นี่โน่กินข้าวแล้วนะครับกินกาแฟแล้วใส่บาตร300 บาทเรียบร้อยนะครับท่านก็มานั่งในที่ศาลานี่เนอะประมาณสัก8 โมงป่ายนี่ก็จะได้เริ่มนะครับจัดสถานที่ให้มันเรียบร้อยพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็จะมาถึงนะครับแล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เพื่อก็จะมาร่วมงานกันจำนวนมากดังนั้นพี่น้องเฮาที่อยู่ตั้งนอกตั้งป้างเฮามาสร้างบารมีบุญตัวกันอยู่ตัวกันนักอยู่ตัวกันหลายๆในพระวิหารตันใจนี่คนนับหมื่นมาอยู่ในวิหาร400-500บ่เปิงนะครับเฮาสนองเจตนาศรัทธาของสะพานบุญผู้ยิ่งใหญ่พิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่อดีตสวนะครับซึ่งเป็นสะพานบุญกุปีย่างไป3 ปีเนื่องจากภาวะการโควิดปีนี้เป็นปีที่10ครับผู้หลวงอุทิศจุมาด้วยกี่โมงแล้วป้อไลวัยวัจกรป้อหลวงบุญศีลหรือป้อหลวงแอดแล้วก็ป้อหลวงเอกรินนะครับมาที่ศาลาพระเจ้าตันใจเนอด่วนนะครับป้อหลวงมานี่ละป้อหลวงอุทิศมาถึงที่นี่ละนะครับแล้วก็ป้อหลวงบุญศีลหรือว่าหมอศีลแล้วป้อหลวงเอกรินชัยศิษฐ์นะครับหรือว่าป้อหลวงแอดมาที่ศาลาพระเจ้าตันใจด่วนครับพี่น้องที่มาถึงแล้วนะครับท่านมาใส่ขันแก้วตั้ง3ไหว้พระเจ้าตันใจที่ศาลาพระเจ้าตันใจนี่นะครับใส่ขันแก้วตั้ง3จากนั้นพี่น้องก็ไปใส่บาตรนะครับไปใส่บาตรครบแล้วพี่น้องก็ไปกินกาแฟก๋วยเตี๋ยวก็เปิดแล้วจากนั้นนะครับเจิญมานั่งในศาลานี้เนอะนะครับวันนี้คนนับหมื่นคนนะครับเจิญสจ.นพดลอู้แตนกำตุปปี้วัดฝ่ายหิน
เนาะเต่าปลายเข้ามานี่ก่อนอันนี้เรื่องสำคัญเนอะปลายเนอะปู่หลวงแอดหมอศิลป์ปู่หลวงบุญศิลป์นะครับเข้ามานี่ก่อนเนอะปลายอันนี้เป็นเรื่องใหญ่สจที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับขณะนี้นพดลทรายมูลนะครับสจคนเก่งแห่งสันปะตองเขตสจเขต 2สันปะตองเดินทางมาถึงแล้วทีมงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรนะครับสจที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับให้มาได้กินกาแฟข้าวต้มข้าวต้มบะหมี่มีก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยมาเข้ามานั่งทางด้านในที่เก้าอี้ที่รับรองไว้นี่นะครับเพื่อจะได้ปรึกษาหารือกันนะครับมาพี่หนานมันนี่ก่อนย่ามีหน่อยปลอยย่ามีหน่อยมีตัวไล่ไปไหนเดี๋ยวบาทตัวเนี้ยค่ะเอานี่เอาบาทมาตั้งสามนี่อะไรดิบอกเขาเถอะไอ้นิคมสุตาไอ้บรรจงตุยดงไอ้บรรจงแล้วก็ไอ้ลืมนิคมมาหาป้าไลที่ในศาลาด่วนนะครับอันนี้คือด่วนแท้ๆเลยนะเนอะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราวางแผนงานด้วยกันบาทมีปุ้นละเอาไปทำหมดเทแล้วผมจะได้บอกแกที่มีที่ไหนแสนกับมือก็ขอถูกไหมก็เดี๋ยว500,000มาคุยกันแสนก็เรื่องนี้สำคัญรัฐทั้งหลายเลยกับรัฐจังหวัดอาจจะแม่มูเป็นผู้ว่าผมแม่ผู้ว่าจะเข้าบ่ายนั่นก็เป็นเข้าถึงเอานี่กับอะไรกับนกก็ที่ได้ขอประกาศท่านพระอาจารย์ต้อมรองเจ้าวาดวัดปักทางเจริญไว้สารนิมนต์มาปะกันนะครับที่ผมนี่นะครับ1ไปขอนิมนต์กันนะครับเนาะที่กองประชาสัมพันธ์ตุพี่ต้อมตู้บ่ได้นั่งอ๋อเป็นหยังเก้าอี้บางที่แบ่งปันกันเนิ่นผมหันเอามาแล้วอ๋อวัดอันหยังครับวัดอันหยังเนี่ยวัดปากตางสามัคคีม่อนฤาษีใช่กะเนี่ยอย่างอ๋อนิติการนิมนต์อย่างนิมนต์วัดอันหยังอันนี้วัดตกเก้าเป็นวัดหยังวัดอันหยังโอ้วัดเทพประธานนะเอาเก้าอี้มีไหนพวกกรรมการเอาไปซ้อไปเนอะครับผมอนุโมทนาเก้าอี้หายต้องเอาไปแลกที่ปุ้นขอประกาศเอาหลวงพ่อพระมงคลสุเมธธรรมเสวีนิมนต์หลวงพ่อพระมงคลสุเมธธรรมเสวีมาที่นั่นไหนไม่ใช่แม่ชีว่าถ้าร่วมอนุโมทนาบุญหรือยังไงเขียนไปเลยปิดเลยประกาศครั้งที่1ประกาศครั้งที่2และประกาศครั้งที่3เรื่องขอให้คณะศรัทธาหัววัด300วัดเตรียมสตางค์วัดละ300เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารการกินค่าสถานที่ช่วยวัดม่อนฤาษีนะครับมาแล้วล่ะนะครับ
เตรียมไว้เลยเนอร์แถม10 นาทีเราจะคณะกรรมการซึ่งจะแบ่งเป็น3 สายสายที่1ลำดับที่1จนถึง100ลำดับสายที่2ลำดับที่101ถึง200สายที่3ลำดับที่201ถึง300วัดใดที่บ่ได้เอาสตางค์ใส่บาตรเตื้อเฮาจะกากระบาดไว้ก่อนเพื่อให้ทุกท่านกรรมการได้หูว่าวัดนี้เป็นยังบัตันเตื้อแต่ผมประกาศไปแล้ว3 เตื้อนะครับว่าท่านเตรียมสตางค์300เป็นก้าน้ำก้าไฟเหตุที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่าเมื่อ2-3 ปีที่ผ่านมาครั้งสุดท้ายที่เราจัดปรากฏว่าเราประกาศขอท่านเอาสตางค์มาร่วมเป็นก้าน้ำก้าไฟช่วยวัดม่อนฤาษีนะครับเสี่ยงเงินที่ในการจัดการครั้งนี้นอกจากท่านสวหรือว่านายกพิชัยจะเดินทางมาช่วยแล้วมันบักกุ้มพี่น้องปีที่แล้วเสี่ยงไป100,000 กว่าบาทแต่พี่น้องมาให้มาหอมเป็นก้าน้ำก้าไฟก้าสถานที่นะครับห้องน้ำห้องท่าทั้งหลายการจ้างคนงานการเลี้ยงเข้าศรัทธานะครับได้สตางค์อยู่30,000 กว่าบาทดังนั้นประกาศให้กับทางหัววัดเตรียมสตางค์ไว้300 บาทเนอะหัววัด300 บาทนะครับเดี๋ยวจะไปแล้วเนอะนะครับพ่อหลวง3 สายนะครับเนอะซองหลายท่านว่าซองมันบ่มีนะครับมาเอาที่นี่เนอะซองหัววัดนะซองที่จะเอาใส่ปัจจัยเนี่ยใส่ก้าน้ำก้าไฟเนี่ย201ถึง300เอาดูพอว่าเลขท้าย100มาอยู่ที่นี่100มาอยู่ตันนี้เอาก็เริ่มไปนะครับถ้าเนี่ย200 ปลายถึง300เป็นสีน้ำเงินเลยแล้วก็100ถึง200สีแดงขอซองครับเก็บเอาครับพี่น้องสุมาเนอะท่านพระครูตุเนนคณะกรรมการวัดถ้าไผ่บ่มีซองที่จะใส่เป็นก้าน้ำก้าไฟมาเอาซองเปล่าที่นี่เนอะนะครับแล้วเพิ่นจะไปเก็บเอาคนเดียวกรรมการเพิ่นจะเตียวเป็นสายไปนะครับเนอะขอเมตตาช่วยกันกำเนอะนะครับอนุโมทนาบุญขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับซองครับได้เลยครับนี่เนอะซองเปล่าเอาไปกี่อันเอาไปไปเผื่อเขาตัวเนอะขอบพระคุณครับไปเผื่อเขาตัวครับอนุโมทนาเนอะซองมินิครับเอาไปนะครับขอบพระคุณนะครับเนอะที่เขาช่วยกันก้าน้ำก้าไฟปีหน้ามีแถมเขาก็จะนิมนต์ท่านมาแถมนะครับจะไปลืมเนอะนะครับพี่ช่วยน้องช่วยพี่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลาอินดูท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีครับอินดูลูกเนนหลานเนนที่ช่วยกันเพ่วกันกวาดห้องน้ำจ่ายก้าน้ำก้าไฟแต่ละเดือนนะครับแล้วก็คณะศรัทธามาช่วยงานวัดเขาต้องเลี้ยงเข้าเพิ่นเนี่ย10 กว่าวันพี่น้องเอ๋ยนะครับเสี่ยงไปหลายหมื่นเกือบแสนล่ะนะครับอินดูท่านเนอเมตตาช่วยกันเนอะครับเนอวัดละ300 บาทซองบะหมี่มาเอาที่ผมนี่เนอะครับเนอที่ในศาลาพระเจ้าตันใจนี่เนอะอันนี้ก็นักวัดหยังเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปที่วัดเองครับเดี๋ยวจะไปที่จุดเองท่านไม่ต้องถ้าของโยมไม่ต่างหากมั้งเอาท่านพระครูสุเมธเลยครับถวายให้เลยครับก้าน้ำก้าไฟถวายเลยอันนี้มันต่างหากอันนี้หัววัดอันนี้หัววัดนะอันนี้หัววัดแยกต่างหากกันนะครับ
ซองมีครับซองมีฮะเอาไปเผื่อกันได้ก็ได้หรือเอาไปเผื่ออ้าวซองแบบหมีซองนี้เปิดไลน์ไปไหนอ่ะเปิดไลน์นี่สตังค์ไผ่อ่ะแรกโอ้เอาไปไม่ผลกันไปจัดการเนี่ยเดี๋ยวแถม15 นาทีเนอะฟังเอาไปเตอร์เนอะผู้หลวงแถม15 นาทีเพิ่งกำลังเอาซองไปเขียนอยู่นะครับแถม15 นาทีไปรับที่นู่นเลยครับไปรับที่จุดเลยครับจะไปรับที่จุดเลยครับพี่น้องมาเอาซองไปเขียนวัดของตัวเก่าเนอะถ้าเบอร์เขียนชื่อวัดนั้นมันหายไปเดี๋ยวเพิ่นจะว่าโอ้อัน เอาช่วยกันเนอะคนละไม้ละมือถูกต้องครับอีกาเนี่ยดูตัวอย่างนี่ครับวัดศรีบุญเรืองนี่300 บาทวัดศรีบุญเรืองที่ตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ศรีบุญเรืองนี่กับท่านพระครูสุเทพนะกะอดีตพระครูเนาะจะเอา2 ซองก็ได้ใส่600 บาทแต่ซองเดียวใส่300ไปเตอร์ตัวท่านรองวิภาวันวรพุทธิพงศ์ถ้ามาถึงแล้วบ่ได้กินกาแฟก็เจิญนะครับเนอะถ้ามาถึงแล้วก็มานั่งตั้งที่โซฟาท่านรองวิภาวันวรพุทธิพงศ์รองปุ้ยรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ลุงศรีพ่อหลวงอุทิศจาใจห้องมาด่วนที่วิหารหลวงสจก็ครับปะสจบุญธรรมห้องนี่เดี๋ยวว่าพ่อหลวงทิศห้องมาได้นะเพื่อให้จัดการจัดงานให้มันเรียบร้อยเอ้าพี่ไอ้มาเอาซองไปใส่สตุ้งสตางค์กันน้ำกาไฟนะครับเนอะเอาไปกี่ซองก็เอาไปนะครับ10 นาทีมันจะได้เวลาละตอนนี้นิ่งละเหลือเอาไปได้เนอะเผื่อก่อนได้เนอะพี่น้องเอาสตางค์ใส่ซองเขียนวัดใส่ตัวเนอร์ลำดับที่อย่างก็ถ้าจำมาได้ก็บ่ต้องใส่ชื่อวัดนะครับตำบลอำเภอแล้วก็ใส่คำว่า300 บาทตัวนะครับเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าแต่ละวัดได้มีส่วนร่วมกันขนาดไหนนู่นนะนี่งานใหญ่งานหลวงนะครับลำพังแต่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีแต่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเนี่ยนะครับเป็นเก้าเป็นกันแล้วท่านพระครูมาเอาสตางค์ส่วนตัวออกก่าน้ำก่าไฟก่าสถานที่อาหารการกินแถมโอ้สปาสเปดท่านพระครูบอกได้ว่าอย่างพี่น้องแต่เฮาเนี่ยเป็นศรัทธาเฮาลำบากใจเอาเจอเลยครับเนอะช่วยกันเนอะกฐินแต่ละวัดปีใน300 กว่าหัววัดเนาะอันนี้เอาไปสับกาวไปใช่เดี๋ยวเพื่อจะไปเอาที่ปุณณะเนอะถ้าฮือสจก็จะเอาเป็นก้าโคโซกกันนึงขอบคุณนะครับสถานีวิทยุวัดวัดฝ่ายหินนะครับวัดฝ่ายหินเป็นยังวัดฝ่ายหินเชียงใหม่ 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่เป็นแม่ค่ายถ่ายทอดสัญญาณบุญบอกบุญมหากุศลไปยังพี่น้องคณะศรัทธาวันนี้ศรัทธาหลั่งไหลมานับหมื่นคนเอาไปเลยครับเป็นยังครับเอาไว้ที่วัดเอาไว้ที่ตัวเก่าเดี๋ยวจะไปเอาคนเดียวท่านบ่ต้องเอาสตางค์มาที่นี่เนอะเดี๋ยวจะเอาศรัทธาเพื่อจะแบ่งเป็นสายกรรมการเพื่อจะมีบาทเนอะเพื่อจะมีบาทนะครับแล้วท่านเอาไปใส่ที่ท่านเพื่อก็จะติ๊กว่าหอมแล้วถ้าไผ่ยังบ่ได้หอมเพื่อก็จะหมายไว้เพื่อว่าท่านบ่ได้เอาสตางค์ไว้ไม่ไหนเนี่ยอย่างเอาซองโอเคจะมาเอาซองนี้จากไหนเนี่ยไม่แจมเอาตังค์ใส่ซองไว้ที่ปุณณะเดี๋ยวจะไปปุณณะเดี๋ยวจะไปที่ตู้เอาไว้ที่ตู้เนอะนะครับแล้วจะไปปุณณะเตี๋ยวไปปุณณะเนอะครับฮัลโหลอย่างไงเขียนโอ้ท่านรองสวัสดีครับมีคนช่วยไหมไม่เป็นไรนั่งได้เลยครับอีแม่นั่งได้เลยเนอะครับสวัสดีครับโอ้ท่านสจคนเก่งเพียงได้สิเฟซบุ๊กมันดังเลย
ไผเอาประกาศสจบุญธรรมไปบวมาเตโนเอามาคืนเดนเนอร์เขาคือเขียนแล้วประกาศเขาไปตัวบ่เฮ้ยสุมาเนออกอากาศวิทยุหันผู้เล่นแบบนั้นผู้หลวงอุทิศเอาประกาศผมไปเบล่ามีไหนอ่ะยืมอันนะนี่ของท่านโอลายมือเป็นงามดูวัดอะไรเนี่ยวัดหนองป่าแสะตำบลชมพูอำเภอสารพีโอ้ลายมืองามแต่งามว่าโอ้ตุปี่ตูน้องลายมืองามนั่นก็ขอประกาศเพิ่มเติมนะพ่อประดิษฐ์แม่สังวานทันล่าพี่น้องบ้านเหล่ายาวนะฮะร่วมกันน้ำกาไฟวัดม่อนฤาษีจำนวนแบบ100 บาทแม่ขจรทันล่าร่วมทำบุญกันน้ำกาไฟวัดม่อนฤาษีแบบ100 บาทจากเหล่ายาวใต้ขอบคุณเด้อขอบคุณเอาญาติโยมจะแลกสตางค์ย่อยมาตอนนี้นื้อที่ปืนต้นดอกแก้วนี่นะโยมนะโอ้ทางใดก็มีกระต้นดอกแก้วเจิญเจ้าที่ท่านมหาป้าไลมานี่กรรมมาที่วิหารหลวงนี่ป้าไลด่วนป้าไลมานี่กรรมด่วนเลยขอผู้หลวงอุทิศผมข้าได้โต๊ะพับสักอันหนึ่งผมจะไปตั้งตรงปุ่นนี่มันผู้ใหญ่ไปจะนั่งผมจะไปบัญชาการอยู่ข้างบนเอาโต๊ะพับมาตัวนึงหรอมีป่ะตั้งข้างผู้ไรแต่กี้ผู้หลวงทิศห้องหาผู้หลวงทิศผู้ไรมานี่ละเดี๋ยวจะไปแล้วนะผู้ไรเดี๋ยวผู้ไรนั่งเนี่ยเพปุเรนสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาภวสัพปิติโยวิวัตชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะภิวาตนาสีริสันนิจังอุตตาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังปะลาอนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาที่มาหอมเนอะอันนี้เป็นหอมด้วยความศรัทธากับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนะครับอนุโมทนาบุญเนอะแต่กี้เสียงปั่นปอนที่สจบุญธรรมเอาเพิ่นออกไม้เนี่ยบางคณะศรัทธาบางคนว่าท่านพระครูสุเมธเสียงเป็นจะใดนะแต่ถ้าไผ่มาแต่เจ้าเนี่ยมกตี 4 ตี 5ท่านพระครูจะนำสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรและเจริญสมาธิภาวนานะครับโอ้ขณะนี้นะครับสะพานบุญผู้ยิ่งใหญ่เนอนะครับซึ่งได้เดินทางร่วมกับคณะของท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนะครับขณะนี้ท่านเดินทางมาแล้วเนอนะครับเดี๋ยวผมก็ขอเอ่ยนามท่านนะครับขออนุญาตคือคุณวรเดชนะครับรุกขพันธ์และก็คุณพันเทพเล็กสกุลกมลสิริบริษัทนะครับผมอ่านชื่อบอกใครออกเฮ้ยนะครับพูดนะแม่นถูกต้องย้ายไปเลยที่ได้ร่วมบุญในงานนี้นะครับนับล้านบาทเขียนชื่อดีๆหน่อยนายกวีบิยอนภาษาฝรั่งนะขออนุโมทนาบุญนะครับกับคุณวรเดชเนอพุ่นเกลียง
ฮะมีเพศมีเพศไหมเพศเอาบังครับเอาบังเทศนำข้ามมันด้วยกลัวบังโอเคซองเนาะนะครับซองที่จะไปใส่เงินเนอนะครับเอาหยิบเอาเลยครับหยิบเอาเลยตัดสบายเลยหยิบเอาเลยหยิบเอาเลยนะครับอาจจะเอาไปกี่ซองวัดเดียวก็เอาซองเดียวแถม10 นาทีคณะกรรมการที่จะไปขอเมตตาก้าน้ำก้าไฟเตรียมพร้อมเลยครับนู่จุดที่1นะครับลำดับที่1ถึง100มีพ่อหลวงอุทิศจาใจนะครับลำดับที่1ถึง100พ่อหลวงอุทิศจาใจอุ้มบาทสตางค์ก้าน้ำก้าไฟแล้วก็จุดที่2นะครับเริ่มจาก101ถึง200คนที่อุ้มบาทคือพ่อหลวงบุญศิลป์ปัญญาเรือนหรือว่าหมอศิลป์นะครับแถวที่3ลำดับที่201ถึง300พ่อหลวงเอกรินทร์ชัยสิทธิ์หรือว่าพ่อหลวงแอดอุ้มบาทเนอเตรียมพร้อมพี่น้องศรัทธาเตรียมเนอไว้สามีลงทานมาแล้วก็ให้นิมนต์เจ้าวัดนี่แหละไปหับการกวดมันจะได้ส่งวัดตัวผลจากกรรมมีปุ้มลูกเนี่ยเดี๋ยวนะพูดเดี๋ยวลุงหนานวิยวัจกรลุงหนานเหลิมมานี่ครับมาที่สจนี่ครับลุงหนานเหลิมลุงเอาเป็นอย่างซองไปเกินใส่ไหมกะเอาไปเกินกันใส่มาขอบคุณเนอะวีบิยอนนะครับ development โอเคอาจารย์วันนี้ชายมาหรือยังบอกเลยครับอาจารย์เลิมมานี่อีปี้ประสานกับอาจารย์เลิมเลยนี่ครับคุณสุเวศผมจะฝากคนทำบุญที่อาจารย์วรรณชัยวัดพุทธสิริน้ำหนึ่งวัดตัวนี้ส่วนอยู่เดี๋ยวก็มาหนึ่งอ่านกับใส่ซองนี่เขียนชื่อมาด้วยเลยใส่ชื่อกันว่าเดี๋ยววัดอาจารย์วรรณชัยพุทธศรีคีรีบ้านแพะอาจารย์วรรณชัยเนาะครับผมก็ขอซองใส่แค่น้ำกันได้เลยครับชยานันโพวัดอะไรวัดพุทธศรีคีรีจำตองบ้านแพะพุทธศรีคีรีเนาะศรีคีรีจอมทองเนาะโอเคอันนี้ร่วมทำบุญอันนี้ร่วมทำบุญกฐินวันที่6ร่วมทำบุญกฐินโอเคได้ครับโอเคเนาะครับ6เนาะครับได้ครับเด็กผมบอกกำลังอุ้มผู้ใหญ่อยู่เนาะอันนี้ใส่กระน้ำกาแฟลากมาหอมที่ไหนครับเอาไว้ที่วัดตกเก่าเดี๋ยวจะไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บพอสักอันได้กันไหนเอาไปเลยก็ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นมาเป็นนักบุญนะครับที่มาร่วมทำบุญมาร่วมตานกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรอดีตสวอันเป็นที่รักของพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายท่านนายกพี่ชัยนั้นเป็นสะพานบุญแล้วก็มีนักบุญนักศิลป์นักบุญที่ร่วมทำบุญกับท่านหลายท่านนะครับวันนี้นะครับเต่าที่เดินทางมาถึงแล้วคือคุณวรเดชรุกขพันธ์นะครับและก็คุณพันเทพเล็กสกุลกมลสิริบริษัทวีบิยอนดีเวล็อปเมนต์จำกัดขออนุโมทนาเบื้องต้นไว้ในโอกาสนี้เจิญเนอะครับเนอะเจิญเข้ามากราบท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านเจ้าอารามาธิปติของวัดมณฑฤาษีของเฮานะครับอันนี้ท่านโอ้ครับผมสวัสดีครับคุณครับใช่กันนะครับแต่ว่าตอนนั้นเลือกตั้งครับขอบคุณนะครับเนออนุโมทนาบุญกับคุณวรเดชนุ่มล่อใจบุญพี่น้องวันนี้นับล้านกว่าบาท
ท่านลองผู้ที่ท่านลองปุ้ยเฮาช่วยดูแลกันเนอร์กาแฟก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้องที่เอาอาหารการกินมากินที่นี่เดี๋ยวเจ้าพระคุณเพื่อจะเข้ามาทางนี้นะต้องสะอาดเนอต้องเก็บให้เรียบร้อยเนอนะครับอันนี้อู้กันก่อนนะครับเนอผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาวันนี้ผมทราบว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่จากกระทรวงมหาดไทยจะเป็นรองปลัดหรือว่าปลัดกบโูเจ้าของรถหมายเลขพร6160เชียงใหม่โตโยต้า6160เชียงใหม่พรเรือย้ายรถด่วนอิซูซุแล้วก็305969ท่านจอดในที่ห้ามจอดย้ายด่วนเลยครับโอ้เอาเดี๋ยวยังจะอุ้มบาทเลยครับพ่อหลวงสายที่1พ่อหลวงอุทิศจาใจสายที่1พ่อหลวงอุทิศจาใจบ้านเลขที่อันนี้คืออย่างอันนี้โอกันนะก็ไฟเอาไว้ที่วัดเลยครับเดี๋ยวเพื่อจะไปเอาแล้วเเพื่อจะเดินทางไปมันต้องคือผมครับสายที่1ลำดับที่1ถึง100นะครับไปแล้วนะครับพี่น้องเตรียมสตางค์300 บาทเปิ้นจะเอาไปที่ห้าละครับแล้วสายที่2นะครับเลขที่1ถึง101ถึง200พ่อหลวงบุญศิลป์นะครับหรือว่าหมอศิลป์สายที่3 201ถึง300นะครับเตรียมปากกาไปตัวบางทีเปิ้นบัตันหอมเขาก็เขียนไว้ก่อนว่ายังบ่ได้รับเตื้อนะครับเพราะว่าเขาอยากจะได้ยอดปัจจัยช่วยก้าน้ำก้าไฟนะครับก้าอาหารการกินก้าสถานเที่ยวเพียวกวาดมาได้10 กว่าวันพี่น้องเอ๋ยอินดูท่านพระครูสุเมธธรรมศิวีอินดูท่านกรรมการวัดนะครับเดี๋ยวต้องเอาสตางค์ของวัดวาอารามไปใจมันจะบ่ถูกต้องนะครับงานนี้งานบุญงานกุศลร่วมด้วยช่วยกันเพราะไรนะครับพ่อหลวงเตรียมแต่ละสายนะครับเอาละครับพี่น้องที่เตรียมสตางค์ไว้300 บาทท่านอยู่ที่ในวัดของท่านนั่นแหละครับอยู่ที่วัดของท่านเดี๋ยวถ้าทาเพื่อจะเตียวเข้าไปกรรมการเพื่อจะเตียวเข้าไปเริ่มแล้วเนาะครับเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะครับท่านรองวิภาวันวรพุทธิพงศ์เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ไปกินกาแฟเอาธรรมชาตินี่วันคนมานับหมื่นพี่น้องนะครับตะกี้ผมเตียวเข้าไปซอนติ่นประบาได้นั่นหมายความว่าแออัดยัดเยียดกันมากเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตใช้ภาษาพื้นเมืองตะกี้คุณวรเดชนะครับคุณวรเดชนะครับเปิ้นเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่จากบริษัทวีบิยอนนะครับ development เปิ้นเป็นคนใต้แต่ว่าเปิ้นฟังกำเมืองหูเรื่องนะ เป็นคนใต้ใจเหนือว่าอันเตอะนะครับขอบคุณคุณวรเดชและทีมงานคือพร้อมกับคณะของเปิ้นนั่นแหละครับวันนี้นับล้านบาทมาช่วยนี่นะครับเพราะว่า10 วัด300 วัดนี่แหละครับวัดละ 30,000เนี่ยนะพี่น้องก็ลองคูณเข้าไปเถอะนะครับเป็นเงินเท่าใดนะครับต้องอาศัยนักบุญต้องอาศัยสะพานบุญนะครับสะพานบุญคนนั้นก็คือพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรแล้วที่เมตตาธรรมคือกับท่านนายกพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรคือปารมีธรรมของสมเด็จเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับวัดเชตุพนวิมลมังคลารามพระอารามหลวงวรมหาวิหารนะครับเมตตาธรรมมาเป็นประธานสงฆ์นอกนั้นก็มีท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ขอประชาสัมพันธ์ว่าท่านพระครูสาธรกิจโกศลเจ้าคณะอำเภอสารปีมาถึงหรือยังครับ
ขอให้ทางฝ่ายอำเภอสารปีถ้าหากว่าท่านพระครูสาธรกิจโกศลเจ้าคณะอำเภอสารปีมาถึงแล้วแจ้งผมกำเพราะว่าท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีจะนิมนต์เป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์นะครับฉลององค์กฐิน9 รูปหนึ่งในนั้นคือวัดเจ้าคณะอำเภอสารปีท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณจากวัดหนองตองอำเภอหางดงเจ้าคณะอำเภอหางดงมาถึงหรือยังครับท่านพระครูสุวิมลยานประยุทธ์ท่านพระครูวิมลยานประยุทธ์นะครับวัดร้องบัวแดงนะครับถ้าเมตตาเดินทางมาถึงแล้วขอให้ลูกเน้นหลานเน้นเลขาแจ้งมากำเนิดนะครับที่จะได้เป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์ครับเจ้าคณะอำเภอสารพีพระครูสาธรกิจโกศลรับทราบแล้วเดินทางมาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้มนต์นะครับเข้ามาอยู่ทางด้านในปวดโทยกมือไหว้หอสะดุ้งมีอย่างให้รับใช้แหลกสตางค์ย่อยกับแต่ละวัดเพิ่นถึงมีฮื้อแหลกเนอะแต่ละวัดเพิ่นถึงมีเหรียญฮื้อแหลกเนอะจะเอาแบงค์อย่างแบงค์หมื่นแม่นมัดเนี่ยมันมาโอ้มาแล้วสามเณรธรรมะทองประเดี๋ยวนี้เป็นตู้เจ้าแล้วนะครับโอ้มาแล้วนี่กามาแล้วเดี๋ยวเนอะสามเณรธรรมะทองสมัยเมื่อก่อนนักเทศชื่อดังวัดยางกวงมาแล้วไหวสาเนอะท่านนายกขมมุงหูจักอยู่บอกหูจักไงใดลูกตู้จ๋าปรึกษามีก็ไล่จะมีอย่างที่ช่วยกับบอกเนี่ยคงจะพอซองสามมันจะคุยสัก2-3กระดาษใช่ไหมซองครับ2เจ้าผู้ทำจะมีอย่างที่ช่วยกับบอกเนี่ยได้ครับท่านเดี๋ยวผมปรึกษาธรรมะทองเลยก็ลุงนี่อย่างก็ลุงยองไหนครับในตอนนี้ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่รอกำหนดการพิธีสำคัญอันเป็นมหามงคลอุดมฤกษ์ที่จะบังเกิดขึ้นท่ามกลางสโมสรพิรมสมาคมตรงแห่งนี้นะครับบรรดาท่านผู้ใจบุญผู้ที่ใจเป็นบุญกุศลนะครับที่เราหลั่งไหลกันมามีความตั้งอกตั้งใจจะร่วมทำบุญในการสร้างมหาบารมีทานงานกฐิน300 วัดในวันนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประวัติศาสตร์และก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของเราชาวพุทธไตรลงธงไทยสะบัดพริ้ว5 ริ้วสีแดงน้ำเงินขาวลอยเด่นดังดวงเดือนในหมู่ดาวเป็นมิ่งขวัญของชาวประชาไทยสีน้ำเงินคือสีพระมหากษัตริย์สีขาวคือพุทธศาสตร์อันผ่องใสสีแดงคือเลือดของคนไทยเราต้องช่วยกันจรงไตรลงไว้นี่แหละครับหลักเชิดชูพุทธศาสนาของเราที่ไม่มีศาสนาใดๆที่จะมายิ่งใหญ่เท่ากับพระพุทธศาสนานะครับแต่ในวันนี้เราก็เห็นพลังบุญที่บังเกิดขึ้นมานะครับน่าภาคภูมิใจนะครับศรัทธาญาติโยมว่าแม่พี่น้องเราก็ร่วมทำบุญได้ทุกวัดนะครับจะเป็นเหรียญจะเป็นแบงค์จะเป็นอย่างก็แล้วแต่วันนี้อาตมาภาพได้ช่วยทางท่านสจ.บุญธรรมบุญหมื่นท่านนายกเทศมนตรีตำบลขวมุงอำเภอสารพีแล้วก็มีสมณเณรธรรมาสทองหรือว่าตอนนี้เพิ่นเป็นพระสงฆ์เรียบร้อยแล้วอาจจะเป็นเจ้าอาวาสของวัดยางกวงนะครับได้มาช่วยในวันนี้นะครับอาตมาภาพได้หันตุ้ลุงยองไปทางใดล่ะตะกี้หันได้ชื่อเฮากรรมนะวันนี้นะครับก็เป็นครับก็พ่อแม่พี่น้องเราได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ช่วยกันทำบุญนำทานไปนะครับถ้าเราบุญด้วยเหรียญนะครับเรามีบ่ามีแหงถ้าทำบุญด้วยแบงค์สีแดงจะหายห่วงถ้าทำบุญด้วยแบงค์สีม่วงจะหายโศกหายเศร้าถ้าทำบุญด้วยแบงค์สีเทานี่จะได้ทุกอย่างนะครับเหมือน7-11ดังนั้นวันนี้ศรัทธาญาติโยมบางท่านบางคนเปิ้นก่อมาจากต่างจังหวัดใครมาหันว่าพ่อแม่พี่น้องเจียงใหม่เฮาโดยเฉพาะ
วันนี้เป็นวันพลังบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับเอามาร่วมกันแล้วก็มีพระสงฆ์สามเณรแล้วก็มีศรัทธาญาติโยมจำนวนก็เกือบจะเป็นหมื่นนะครับก็หันพ่อแม่พี่น้องเขาได้แต่งชุดขาวด้วยความงดงามด้วยความดีงามนี่แหละคือสิ่งที่เพิ่นบอกว่าเราเป็นชาวพุทธเราอันนั้นไผ่หาบอยากไปห้านกอกเพียงฟ้าวกะโยมดารากะที่เปิ้นหาบไปขนาดแม่นก่อก็คงจะใส่กันเนอะอันนี้เปิ้นสายบุญสายกุศลนะเปิ้นว่ากินตาลหยาดน้ำนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกินตาลหยาดน้ำนี่เป็นบุญหลวงหลายจักสุขสบายเมื่อปลายภาคหน้าเฮาทำบุญทีละน้อยเนี่ยเปรียบเสมือนสายฟ้าสายฝนที่ตกลงมาใส่ตุ่มน้ำมันอาจจะมาตกทีเดียวแต่ว่ามันตกทีละน้อยแต่ว่ามันลายลายยศลายอย่างมันก็จะทำมือเต็มได้บุญวันนี้ศรัทธาญาติโยมทำแต่ละวัดแต่ละวา300บางท่านก็คนแลกเหรียญ1 บาท2 บาท5 บาท10 บาทบางตี้ก็ไปเปิงที่ถูกใจก็ร่วมทำบุญ100 บาทอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลเนื้อศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเขาก็สาธุเอาเลยแล้วก็ลงทานวันนี้ก่อนหน้าอนุโมทนาขอบคุณเนอะปลื้มใจมากๆเลยมีญาติโยมเปิ้นเอาบริกรเอาไปกินกันไปถวายพระสงฆ์องค์เจ้าและหันแล้วก็น่าปลื้มใจนะในซุ้มของวัดไปวัดมันวันนี้เป็นภาพที่งดงามเป็นภาพแห่งความทรงจำต่อไปในวันข้างหน้าอีแม่จะถวายอย่างถวายยากะอายุมั่นขวัญยืนนะแม่เนอตาน้ำจักได้เป็นเศรษฐีตาลแว่นตาลหวีได้ผัวหล่อเมียงามถ้าตาลไม้การหลังมันจังกล่องถ้าตาลผ้าต่องระวังเจ็บหลังเจ็บแอวถ้าตาลมันแก้วหัวเข่ามันจะป๋มถ้าตาลเฮ็ดลมจะได้ผัวแก่เมียเท่าถ้าตาลขันเข้าจะได้ยะถาสัปปีถ้าตาลหมากตาลเมี่ยงตาลบุรีจะได้ดีเมื่อแก่เมื่อเท่าถ้าตาลบะแตงบะโอบะเต้านี่เท่ามานมจะยานถ้าตาลข้าวหลามจะอายุมั่นยืนยาวถ้าตาลแบงค์ซาวจะเป็นเมียป้อน้อยถ้าตาลแบงค์ร้อยจะเป็นเมียป้อหนานถ้าใครเป็นกิ๊กกับป้ออาจารย์นะคือตาลแบงค์มนเนอะวันนี้ตาลอย่างได้มดของเขาตั้งใจตาลเตอะยกมือ10 นิ้วกายกิ้วเกษาเนยยกมืออนุโมทนาเฮาบ่ได้เตรียมสตางมาก็บ่เป็นหยังผ่านหน้าวัดแต่ละวัดก็ยกมือสาธุเปิ้นฮ้องว่าบุญอันเกิดขึ้นจากวิยาวัจจะใหม่หรือว่าอัปปัจจยานะจะใหม่คือบุญอันเกิดจากการร่วมอนุโมทนาบุญอนุโมทนาใหม่ตัวเองดังนั้นศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องวันนี้เฮามาวัดม่อนฤาษีมาร่วมทำพิธีทอดมหากฐินสามัคคีกฐินตกค้าง300 วัดอันนี้คือได้รับความมีเมตตาจากผู้ใจบุญใจเป็นกุศลศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญเปิ้นก็หลั่งไหลกันมาเป็นดินแดนศีลเป็นดินแดนธรรมวัดไหนที่มาแล้วอาจจะมาทีหลังอาจจะยังบ่ได้ร่วมถ่ายรูปตัวอาตมาภาพกะอนุโมทนาเนอะอันนี้อาตมาภาพพระมหาอภิวัตกันตะสีโลวัดตุ้งขี้เสือถ้าญาติโยมได้ฟังรายการ96 103ก็ดี90ก็ดีคงจะเคยได้ยินเสียงถ้าวันขึ้น96 พระธาตุโดยสุเทพนั้นก็จะเป็นวันจันทร์วันอังคาร7 โมงถึง8 โมงอันน่ะก็ถ่ายวันนั้นเพิ่นเอาต้นมาเนาะวันนี้พระมหาเถรานุเถระทรงสมณศักดิ์ซึ่งเป็นระดับของเจ้าคณะอำเภอซึ่งเป็นอธิบดีสงฆ์ของแต่ละอำเภอจะได้เป็นตนเมตตาสวดเจริญพุทธมนต์เพื่อจะอบรมสมโภชองค์กฐินในวันนี้นะครับอันนี้ต้นนี้คือต้นสังนะครับท่านพระครูสุเมธธรรมศิวีอยู่ตรงบนละนะครับพี่นานเริ่มอยู่บนท่านแล้วเนาะ
นะครับสั่งจะเป็นสั่งพระพุทธพระธรรมแล้วก็เรียงไปตามนั้นทางสจเรนูประธานสภานะครับนำมาแล้วเนอะนะครับเอาขึ้นไปแล้วก็ท่านพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอยู่ตรงบนพระหูพระอาจารย์นันเหลิมนะครับที่ถอดรองเท้าบอกให้สะดวกพี่น้องนะครับก็ก้อยกันดีมากแล้วนะครับขณะนี้สามเณรธรรมะทองท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรมาแล้วครับพี่น้องครับสาธุสาธุสาธุครับผมได้ครับได้ครับจะเหมือนเบียมปอฟูเดี๋ยวเพื่อกรรมการจัดการครับเพื่อกรรมการจัดการนี่ครับเอาคุณหมอทินันคุณหมอทินันเนี่ยจุดเดี๋ยวได้เขียนชื่อเดี๋ยวเขียนให้ดูอันนี้จุดเขียนนะว่าเดี๋ยวบอกให้ไงเดี๋ยวบอกเขียนไว้ก่อนจะเป็นไปก็คณะกรรมการวัดเข้ามานี่กำเนิดด่วนเลยเนอะเพื่อหลวงอุทิศจาใจสจบอลเนี่ยแข็งแรงดีบอลเอาสจประจายเอาเก้าอี้เนี่ยโอ้เบอร์ท่านนายกจัดเดี๋ยวจัดเนี่ยบอมเอาตัวนี้ไว้เนี่ยเอาตัวปูนขยับเข้าไปเอาสจฮามานิกรรมสจประจายท่านนายกอบจเป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจัดการเจ้านายครับเป็นเจ้านายที่ติดดินนายกอบจติดดินเจอแล้วโอ้สวัสดีครับอนุโมทนาบุญเนอท่านผอทั้งหลายผอฮะเนี่ยช่วยให้พอเจ้านายมันหลวงพ่อครับสมาร์ทได้ผมจัดเก้าอี้หน่อยเนาะครับสมาร์ทเนี่ยครับนั่งฮะเดี๋ยวผมจะจัดเก้าอี้สุมาย้ายกำนี่มนต์สามเณรธรรมะทองเขาก็ห้องตู้น้องมาตลอดแนะนำตัวคนเดียวเนอะพี่น้องคงจะได้ฟังแล้วถ้าเสียงมันซีขึ้นเนี่ยนะอินดีมาสีปูมันตึงสะดุ้งกับสนายาววันนี้มาแล้วเมตตาสมันเมตตาเนอเขาไว้สาฮะอ๋อเปิ่นมาโยมแม่ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับโยมป่อนะขอกราบแตบไตไวสาปูจาคารวะอย่างพระบทพระบาทพระมหาเจติยธาตุเจ้าเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุพระปัจเจกธาตุอรหันตธาตุพร้อมทั้งพุทธปิมปาสารูปเจ้าตึงองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทปนาตั้งไว้ยังวัดปากตังเจริญม่อนฤาษีแห่งนี้ขอกราบถวายความเคารพนอบบูชาในเมตตาปรมีธรรมของพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปโดยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับตัดตินีติสุดแล้วต้องกราบถวายความเคารพในร่มเมตตาปรมีธรรมของหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านเจ้าอารามาธิบดีแห่งวัดม่อนฤาษีตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้และขอเจริญพรเจริญสุขสวัสดีจงปรากฏมีแก่บรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาจากทุกทั่วสารทิศวันนี้บรรดาญาติโยมหมู่เฮาทุกคนทั่วได้พร้อมใจกันมาร่วมในงานบุญกฐินซึ่งเป็นบุญกฐินที่ยิ่งใหญ่เป็นบุญกฐินที่หมู่เฮาท่านทั้งหลายควรจะจดจำว่าครั้งหนึ่งในชีวิตและครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่จริงไม่ใช่ครั้งเดียวตั้งแต่อาตมาภาพกำเนิดเกิดมาบนโลกใบนี้ได้เกือบหลายปีที่ผ่านมาได้ยินมาโดยตลอดกฐินตกค้างวัดม่อนฤาษีแล้วก็เบื้องหลังนั่นก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่สุดแล้วมีท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรและคณะได้มาร่วมกันสร้างบารมีสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่เพราะนั้นอาตมาภาพ
พระครูปรัตทินวัตรญาณสิทธิวาทีเจ้าวาดวัดยางกวงอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระวันนี้ขอโอกาสรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการพิธีในการทำบุญทอดกฐิน300 วัดประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ วัดม่อนฤาษีจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาอาตมาภาพขอเจริญพรยินดีต้อนรับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยขอเจริญพรยินดีต้อนรับท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ขอเจริญพรต้อนรับท่านวิภาวันวรพุทธิพงษ์ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนถึงคุณโยมนาวินสินทุสะอาดท่านรองนายกอบจและคณะหมู่เฮาสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้บุญใหญ่ได้มาปะกันนับได้ว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายแล้ววันนี้หมู่เฮาทุกคนทุกท่านจะได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์รัฐสุทธิภูมิหมดไหมว่ามีรัฐคงสิทธิถาวรผู้ว่าที่มาซึ่งในส่วนของหลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จนั้นก็เนื่อตะคืนนี้ก็พักที่เชียงใหม่ของเฮาตะวาเองก็เดินทางไปร่วมในงานพิธีทอดจุรกฐินที่วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์และในวันนี้ช่วงเช้าหลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จก็จะเมตตาเดินทางมาร่วมเป็นประธานในพิธีทอดทำบุญกฐิน300 วัดที่วัดม่อนฤาษีของเฮาในวันนี้พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายในส่วนของห้องน้ำอยู่ด้านขวามือเนอเดินเข้ามาแล้วห้องน้ำอยู่ด้านขวามือขออนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเจ้าภาพโรงทานอาหารน้ำดื่มตลอดจนถึงขออนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพกฐินทุกท่านทุกคนโดยญาติโยมท่านทั้งหลายเดินทางมาถึงในมณฑลพิธีแล้วสิ่งหนึ่งที่บลืมก็คือเข้ามากราบพระรัตนตรัยเข้ามากราบพระพุทธปฏิมาประธานแล้วก็เดินเวียนเลยเนอ300 วัดเดินเวียนเลย300 วัดร่วมบุญกันเลยญาติโยมท่านทั้งหลายบางคนเอาผ้ามาร่วมบางคนเอาปัจจัยมาร่วมไปเลยไปตอนนี้เลยนะอยู่ด้านซ้ายมือวิหารซ้ายมือพระพุทธปฏิมาประธานเนี่ยนะต้นกฐิน300 วัดญาติโยมท่านทั้งหลายอธิษฐานเอาเถอะบางทีก็อาจทำบุญกฐินนี่วัดเดียวก็อานิสงส์มหาศาลแต่วันนี้หมู่เฮาท่านทั้งหลายมาร่วมบุญกฐินอันยิ่งใหญ่ในชีวิตเนี่ย300 วัดบอกว่าจะพรรณนาอานิสงส์ของกฐินอย่างใดในญาติโยมทุกคนทุกท่านเพราะฉะนั้นอาตมาภาพยินดีต้อนรับทุกสายทานบุญขออนุโมทนาสาธุยินดีต้อนรับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านบอกว่าท่านทั้งหลายจะเดินทางมาจากที่หนึ่งตังใดตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใดอาตมาภาพยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านวันนี้นับได้ว่าเป็นกุศลอันยิ่งประกาศแจ้งให้ทุกคนทุกท่านได้ทราบเสียก่อนว่ากำหนดการพิธีในวันนี้ก็คือ 9:30 นาที9:30 นาทีนั่นหมายความว่าทุกอย่างจะต้องพร้อมและขณะนี้เวลา 8:09 นาทีญาติโยมท่านทั้งหลายยังมีเวลาอยู่สิ่งที่ท่านทั้งหลายควรจะทำตอนนี้คือไปร่วมบุญกฐิน300 วัดถ้าเอาผ้ามาเอาปัจจัยมาหรือเอาบริวารกฐินก็ดีองค์กฐินก็ดีมาห่วมตัวญาติโยมสามารถเดินไปที่มุมด้านซ้ายมือวิหารซึ่งก็เป็นช่องที่เป็นร่วมกันทำบุญขออนุโมทนาสาธุการวันนี้นับได้ว่าเป็นมหากุศลของกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ของเราในวันนี้คือวัดม่อนฤาษี
หมู่เฮาตั้นทั้งหลายในฐานะพี่น้องศรัทธาชาวเชียงใหม่ จะได้ให้การต้อนรับท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะเดินทางมาร่วมเป็นประธานด้วยในพิธีทอดมหากฐินสามัคคีหรือกฐินตกค้าง300 วัดประจำปีพุทธศักราช 2565 ของเฮาและพี่น้องศรัทธาญาติโยมพี่น้องไตไมซุงคาขอยินดีต้อนรับท่านพลเอกยอดศึกประธานสภาเพื่อการกอบกู้ราชฉานวันนี้เจ้ายอดศึกหรือท่านพลเอกยอดศึกได้เดินทางมาร่วมสร้างกุศลเพิ่มพูนบารมีในมหากฐินสามัคคี300 วัดในวันนี้ด้วยเพราะนั้นในเชียงใหม่ของเฮาพี่น้องศรัทธาพี่น้องไตเฮามาหลายในเชียงใหม่นี่ก็หลายท่านหลายคนวันนี้พี่น้องไตเฮาก็มาร่วมกันมากปวงหลงหลายเอาน้ำเอาโรงทานเอาขนมหรือว่าบางคนเอาปัจจัยผ้าไตรตลอดจนถึงองค์กฐินมาร่วมบุญด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นขวัญใจเลยทีเดียวยินดีต้อนรับท่านพลเอกยอดศึกหรือเจ้ายอดศึกประธานสภาเพื่อการกอบกู้ราชฉานด้วยยินดีต้อนรับสายทานบุญญาติโยมทุกคนทุกท่านเลยในวันนี้นะครับพี่น้องที่เคารพเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ตะกี้นะครับ สมัยเมื่อก่อนนั้นพี่น้องจะได้ยินในการเทศนาธรรมโอเคครับเป็นอย่างได้เดี๋ยวผมก็ประกาศเนาะครับได้ยินน้ำเนียงเสียงปากนะครับที่ได้ประชาสัมพันธ์ตะกี้เป็นเสียงของท่านสามเณรธรรมะทองสมัยก่อนนะครับปัจจุบันนี้อยู่ที่วัดยางกวงเป็นเจ้าอาวาสท่านพระครูปลัดทีนวัตยานสิทธิวาทีสุดยอดนักเตะพี่น้องที่เคารพวันนี้มาเป็นโฆษกเสียงเอกฝ่ายบรรพชิตกู้กับโฆษกคนเท่านายกบุญธรรมบุญหมื่นหรือว่าสจบุญธรรมบุญหมื่นพี่น้องที่เคารพอนุโมทนากับท่านพระครูตะกี้ได้ประชาสัมพันธ์ประกาศไปแล้วว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านจะได้มาเป็นตัวแทนของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับนอกจากนั้นเป็นนาบุญอนุโมทนาบุญขออนุโมทนาบุญนะครับกับผู้ที่ผู้รักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับท่านสจท่านนั่งอยู่กับที่ตอนนี้ผมเมาหัวท่านเตียวไปเถอะชูมาเถอะนะครับมีสจอารีสจผู้หลวงแดงสจสลันสจชาติชายสจบอมนะครับสจโนพดลนะครับท่านนั่งกับที่เลยนะครับประธานสภามาถึงแล้วนะครับสจมายุราไม่ใช่สจมายุรีสุมาท่านเขาบัดเป็นสจเขาเป็นนายกเขาลืมเขาหมดละเขาลืมเขาก่อนสจเก่งโกวิทวิริยานันท์ว่าที่สสเขต2จังหวัดเชียงใหม่มาถึงแล้วสจองค์น้องรักมาถึงแล้วนะครับไปดูแลพอกอยนะครับช่วยกันผมมาตั้งตี 3แล้วครับเอาพี่น้องคณะศรัทธาเอาครับขอประชาสัมพันธ์น้อยท่านพระครูสาธรกิจโกศลเจ้าคณะอำเภอสารปีมาถึงหรือยังท่านเจ้าคณะอำเภอหางดงท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณมาถึงหรือยังท่านเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงท่านพระครูวิมลยานประยุทธ์นะครับมาถึงหรือยังขอเมตตาลูกศิษย์ลูกหาช่วยแจ้งมากำเพราะว่าจะได้เจอนิมนต์ท่านเจริญพระพุทธมนต์นะครับหัววัดหัววานะครับที่เขาได้ไปขอความเมตตา
ก้าน้ำก้าไฟบางวัดบางวายังมาได้มายังมาเตื้อนะครับเดี๋ยวผมก็จะเฮ้อทางพ่อหลวงนะครับเพิ่นได้ไปติดต่อทำการหนึ่งเด้อเขาบอกอยากจะเฮ้อท่านได้พลาดโอกาสอันสำคัญงานบุญงานกุศลนี้นะครับเอาแลกสตางค์นะไปซ่อนแลกกับคนเดียวนะครับเด้อที่โคศกนี่บ่มีนะครับเด้อพ่อหลวงน้ำมาบุกกองน้ำมาแก้วเอามาให้ท่านมาหาตัวท่านพระครูตัวโคศกมันได้กินน้ำเลยมันจะได้เงินได้ทองอ่ะหัวหน้ามีอะไรให้รับใช้ขอบคุณครับเอารายชื่อขออนุโมทนาบุญนะครับกับท่านที่มาร่วมทำบุญนะครับคุณกันคุณบุตรสบงนางสาวนัชวิทย์นะครับบุญยพานิชและก็คุณสิวดลเด็กหญิงชนาการจันหอมร่วมทำบุญกฐินครั้งนี้500 บาทเดี๋ยวหวยปักต้นเนอนะครับอนุโมทนานะครับเนอเอาประชาสัมพันธ์จังหวัดประชาสัมพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดช่วยเอากระดาษไปเขียนรายชื่อสจทั้งหมดนะครับสจบุญธรรมจำมาได้นะครับเป็นสจเก่าเอารายชื่อสจทั้งหมดมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ประกาศแล้วก็จะได้ร่วมมีส่วนร่วมด้วยกันนะครับแล้วก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของอบจบอกว่าจะเป็นท่านปลัดในปลัดอบจเชียงใหม่ท่านรองปลัดฝ่ายทั้งหลายหัวหน้าส่วนหัวหน้างานทั้งหลายบอกมาเลยนะครับเขียนชื่อมาพี่น้องครับเขาฟังเสียงสามเณรธรรมะทองในอดีตเจ้าของรางวัลธรรมะทองนะครับเป็นลูกเนนที่มีเมตตาสูงมีความกตัญญูสูงมากวันนี้มาเป็นโฆษกมาเป็นฝ่ายพิธีการพิธีกรงานบุญงานกุศลนะครับกฐินมหากุศลสามัคคี300 วัดนะครับคือท่านพระครูปลัดทีนวัดนะครับญาณสิทธิวาทีวัดยางกวงเนอเมตตาท่านพระครูนิมนต์ครับสาธุนะครับอนุโมทนาทายมป้อตยบรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายเดินทางมาถึงในมณฑลพิธีแล้วอาตมภาพในนามพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวียินดีต้อนรับสายทานบุญญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้เดินทางมาจากทุกทั่วสารทิศมาร่วมกันสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่วันนี้หลายท่านหลายคนนำผ้ามาโตยนำปัจจัยมาโตยเพื่อที่จะร่วมบุญในพิธีทอดมหากฐินสามัคคีหรือกฐินตกค้าง300 วัดประจำปีพุทธศักราช 2565 ในปีนี้นับได้ว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ของหมู่เฮาทุกท่านทุกคนเก้ากับผมน้อมกราบถวายการต้อนรับและกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทุกอำเภอทุกตำบลด้วยเคารพครับขอถวายความเคารพเพื่อนพระสงฆ์สามเณรทุกรูปตลอดจนถึงพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เจ้าอาวาสทั้ง300 วัดที่มาร่วมในพิธีทอดมหากฐินสามัคคี300 วัดในวันนี้ด้วยความเคารพเช่นกันครับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายพระบาลีกล่าวไว้ว่าพุทโธภควาสาธุจะโมทนาอนุโมทนาญาติโยมทุกท่านสาธุนะศรัทธาวัดยางกวงอนุโมทนาเตนะสมเยนะพุทโธภควาสาวัตถีวิหารติเชตวันเนอนาถปินทิกัสสะอาราเมสาวัตุวสุปนากิงสมาขเวติบรรดาญาติโยมท่านทั้งหลายทราบหรือไม่ว่าพระบาลีนี้ได้กล่าวถึงต้นกฐินเรื่องกฐินนี้มีอานิสงส์ในระหว่างนี้อาตมาภาพจะขออนุญาตญาติโยมท่านทั้งหลายเพื่อเก่าจิตแล้วก็ยกใจวันนี้เราท่านทั้งหลายมาทำอะไรสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายจะต้องถามใจตัวกันว่าวันนี้มาทำอะไร
แล้ววันนี้เฮาท่านทั้งหลายจะได้อานิสงส์อะไรอย่างจากการทอดกฐิน บรรดาท่านทั้งหลายทราบหรือไม่ว่าเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลก็มีบุญสำคัญอย่างหนึ่ง เรียกว่าบุญพิเศษในทางพระพุทธศาสนาก็คือการถวายผ้ากฐิน ทั้งส่วนที่เป็นประวัติความเป็นมาทั้งส่วนที่เป็นประเพณีและอานิสงส์ก็เพื่อที่จะเป็นเครื่องส่งเสริมคุณธรรมเพิ่มพูนปัญญาอัปมาทธรรมคือความบัประมาทในการดำรงชีวิตญาติโยมท่านทั้งหลายเป็นไปเพื่อสัมมาปฏิบัติแก่บรรดาสาธุชนพุทธบริษัทผู้สนใจรักษาทีนี้เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลนี่จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารของอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีใกล้กรุงสาวัตถี ครั้นนั้นเนี่ยก็มีภิกษุชาวปาถาหรือว่าปาวา30 ลูกก็ปากันทุดงคุณสมบูรณ์ด้วยศีราจริยวัตติเข่งครัดในพระธรรมวินัยมีอัธยาศัยเนี่ยชอบที่จะอยู่ป่าท่านเหล่านั้นมีความประสงค์จะเดินทางไปเฝ้าสมเด็จพระบรมศาสดาแต่ว่ามันกระชั้นพรรษามาบัถึงตามกำหนดก็เลยแวะจำพรรษาณเมืองสาเกตครั้นออกพรรษาปรณาเสร็จก็ยังบ่พ้นเขตวสันตฤดูก็คือฤดูฝนภูมิภาคก็คือสถานที่เนี่ยก็อากูลไปด้วยโคลนตมบ่เป็นสมัยที่จะสัญจรมีสบงจีวรอันชุ่มชื่นไปด้วยน้ำและโคลนพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงพิจารณาเห็นความลำบากบรรดาญาติโยมทั้งหลายของเหล่าพระสาวกก็ทรงอนุญาตกฐินตามวินัยกรรมพระเจ้าก็แสดงว่าอนุชานามิภิกขเววุฒานะภิกขุณกฐินะอัฏฐเดตะอัฏฐกฐินังโวภิกขเวปัญจอนิสากัปปสันติแปลความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราตถาคตอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายผู้อยู่จำพรรษาแล้วกรานกฐินได้ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายที่กรานกฐินแล้วจักสำเร็จอานิสงส์5ประการในสมัยพุทธกาลก็ปรากฏในตำนานว่านางวิสาขามหารัตนอุบาสิกานี้เป็นผู้ได้รับพระบรมพุทธานุญาตทอดกฐินเป็นคนแรกเนี่ยญาติโยมท่านทั้งหลายเรามาสังเกตวันนี้เราลองมานับดูแล้วว่าวันนี้ไม่ยิงกระเพาะใจไผ่นักเหลือกันเอามาพิจารณาดูนะท่านทั้งหลายว่าวันนี้ญาติโยมมาสร้างบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าทำไปเลยแต่เรามีต้นบัญญัติคนแรกก็คือรัตนมหาอุบาสิกาพระนางวิสาขานั่นเองซึ่งก็เป็นคนแรกที่ได้รับพระบรมพุทธานุญาตเพื่อมีการทอดกฐินแก่ภิกษุชาวเมืองปาถาหรือว่าปาวา30 รูปตั้งแต่นั้นทีนี้การทอดกฐินก็เลยเป็นประเพณีที่นิยมที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายปฏิบัติสืบมาจนถึงปัจจุบันการทำบุญทอดกฐินจัดว่าเป็นการทานญาติโยมท่านทั้งหลายเป็นทานพิเศษกว่าทานอื่นบอกว่าจะเป็นการทอดผ้าป่าหรือว่าทำบุญอื่นๆซึ่งผู้ศรัทธาเนี่ยจะกระทำได้ในทุกโอกาสแต่การทานหรือกฐินนี่เป็นบุญใหญ่เพราะนั้นเพื่อท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการวันนี้จึงจะได้ประกาศอนุโมทนาญาติโยมนะครับครับขออนุโมทนากับคุณแม่สายฝนบรรยากาศเนอวัดดอยแช่บ้านดอยแช่นะอนุโมทนาอันนี้เราปูนพวกกันนะพ่อโอ้เราปูนพุ่นดอยแช่ในวันนั้นตอดกฐินได้แล้วอนุโมทนาบุญเนอนะครับโดยจะได้นำปัจจัยไปให้ท่านพระครูแล้วก็คุณแม่สีทองเทพกาดเหมือนกันเนาะเหมือนกันพ่อดอยแช่สาธุสาธุเนอนะครับแล้วก็มีคุณณรินทร์คุณเกษรอุดมพันธ์พร้อมบุตรหลานบ้านนันทารามประตูจังใหม่เนอสาธุอันนี้ไกลวัดยางกวงไกลวัดยางกวงสถาเพิ่นซัดตาหันลูกเนเนอร์ไปใจลูกตุโอ้มาแล้วสาธุนะครับนิมนต์ประกาศต่อไปครับอนุโมทนาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายที่จะมาร่วมบุญสมทบอาตมาภาพเจริญพรบางคนงงบ่เข้าใจข้าเจ้าจะไปทำบุญที่ไหนจะไปปักอย่างใดเจริญพรเข้ามาในศาลาใหญ่เน้อญาติโยมท่านทั้งหลาย
เข้ามาในศาลาใหญ่เดินเข้ามาเรียบร้อยก็ลองมาดูว่า พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดประจำวัดในอยู่ที่ไหนศาลาใหญ่ที่สุดวิหารใหญ่ที่สุดก็ในนี่แหละพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมเตวดุมเข้ามาก็มาร่วมบุญได้มาฝากซองไว้ที่นี่อาตมาภาพจะเก็บรวบรวมซองทั้งหมดแล้วก็น้อมถวายนะพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธเองเพื่อความสะดวกในการฮื้อตานของบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทราบหรือไม่ว่าบุญกฐินในวันนี้เป็นกาลทานก็คือเป็นทานที่จำกัดการจำกัดเวลานับตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน11เป็นต้นไปนะจนถึงขึ้น15 ค่ำเดือนเพ็ญ12เอาง่ายๆก็คือหลังออกพรรษาละ1 เดือนสาธุอนุโมทนาในวัดดอยน้อยโยมป่อครอบครัวแม่ไข่แก้วกองศรีบ้านเสงพร้อมทั้งลูกหลานนะอันนี้ร่วมบุญกับน้ำกับไฟร่วมบุญกฐินสามัคคีทุกอย่างหลายซองเลยบอกประกาศประมบเราไว้เนาะอนุโมทนามาตามหน้าบุญสาธุสาธุวันนี้เลยบอกว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ของหมู่เฮาท่านทั้งหลายโดยแท้ที่ได้มาร่วมกันสร้างกุศลอนุโมทนาเนอกับคุณยงยุทธคุณแม่อัญชลีมงคลนามงคลวนาเนาะมงคลวนาสันทรายเจียงใหม่สาธุสาธุสาธุโยมพ่อเขาจะกล่าวได้ก็ว่าพิธีทอดกฐินในวันนี้เนี่ยใหญ่ที่สุดในเจียงใหม่เขาละโอ้ใหญ่ที่สุดแล้วท่านเต้าที่นึกได้ขนาดนี้บ่มีเนาะบัดใช่ว่าเจียงใหม่ก็หาจะพูดนะฮะมันจะประเทศได้ป่ะฮะตะกี้ผมก็ประกาศไปประเทศนะประเทศเนาะเอาประเทศกับประเทศนะครับผมประกาศ10 ล้านป่ายวันเนี้ยโอ้สาธุสาธุสาธุมาอนุโมทนาเนอะครับเอาเฮ้ลูกตุ๊ยังกวงสาธุอนุโมทนาโมทนาโยมแม่มณีวันอุตมะโนนี่สาธุสาธุอันนี้ห่วงเปาจอมตองโอ้ใกล้นี่บ่ได้ห่วงเปาโอ้เป็นบุญแต่กี้สันทรายห่วงเปาจอมตองวันนี้มาทุกสารทิศเนอะหลายตีป่อแต่เจ้าหันนายกเทศบาลตังแม่แจ่มนายกกองแขกเพิ่นมากวาดลานวัดโอ้หันแล้วม่วนใจน่าอนุโมทนาอนุโมทนาวันนี้เจ้าภาพเจ้าสถาหมักปวงหลวงหลายกันว่าจะพรรณนาชื่อไปมันมีวันมดเนาะป่อใช่วันนี้ท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรมาพร้อมกับคุณหมอทิตินันเลิศพงษ์อดิศรครับนะหรือว่าคุณหมอเหลยภริยาเป็นเนิร์นะครับสาธุมีตาหามีแววแต่กี้บอกหูว่าเป็นภรรยาป่ะเนาะเอานะครับประธานสภาประธานสภาอบจเชียงใหม่นะครับสจวิทยารักษ์สามใจนะครับสจแอดสมบูรณ์บุญเรืองสจเก่งโควิดปรีอนันต์สจแม่ริมชื่ออย่างไรหูจักมันกันมันหูจักเขาหรือผู้ชื่อมันปฏิญญานะครับสจชาติชายจังแม่แตงสจนพดลมาเมื่อตี4แล้วนะครับโอ้สาธุสจบุญธรรมสจเก่ามาตี3เปิ้นว่าบุญม่วนไหนบ่ม่วนเต้าบุญเจียงใหม่เขาคนเป็นหมื่นนั่นลูกตู้เนอะเป็นหมื่นแต่เป็นมหากุศลอันยิ่งที่หมู่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันแต่เจ้าท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนำสวดธรรมจักรครับป่อโอ้คนคิงลุกมุ่นครับเอามาถึงก่อนที่เพื่อนจะทำพิธีที่จริงลูกตู้มาตั้งแต่ตะวาแล้วป่อนอนที่ไหนแต่ว่ามากินก่อนแต่ว่าในวัดม่อนฤาษีเขาทอดกฐินอ๋อทอดกฐินแต่ว่ามาเต้นอันนี้สงทอดกฐินแล้วแต่ว่ามาเต้นนี่กะแม่นครับสุดยอดแรกว่าจะนอนแต่ไม่ได้นอนเพราะว่าหลวงปู่สมเด็จพักในเวียงพักที่วัดไหนวัดโลกโมลีโอ้ได้ถวายการต้อนรับวัดโลกโมลีแม่นก็อันนี้เขาออกมาก่อนแล้วได้หลวงปู่ก็โตยมาอนุโมทนาเนอะนี่ พรสามเณรเสียสถานโลกโมลีโอ้ขอบคุณสถานโลกโมลีเนอะเป็นบุญเป็นกุศลเนอะสมเด็จไปจำวัดอยู่ที่ห้านแต่คืนนี้นะสุดยอดล่ะเป็นกุศลทำมาทองมาจากเก้าอี้ทองทำมาทองเก้าอี้ทองนี่สจไปกันเนาะมันหลายอย่างบางคนก็ว่าไม้ทองคำนะก็แจ้งกำหนดการให้บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายได้ทราบว่าเมื่อ
หลวงปู่สมเด็จเดินทางมาถึงและทุกคนพร้อมเพียงกันเรียบร้อยก็จะเข้าสู่พิธีการทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือเมื่อถึงเวลาแล้วก็จะได้จุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยเอาท่านทั้งหลายจะร่วมกันไหว้พระสมทานรับศีลแล้วก็จะเข้าสู่พิธีอนุโมทนาบุญโยมแม่แล้วก็จะเข้าสู่พิธีทอดมหากฐินสามัคคีในวันนี้โยมแม่รมณีโยมแม่พักพิญญาเดี๋ยวเราจะอธิษฐานผ้าไปไว้แต่ละที่เลยเดี๋ยวเป็นตัวแทนลูกพระด้วยเอาผ้าไปไว้แต่ละที่เพราะ300 กว่าที่จะได้ค่อยๆไปเพราะเดี๋ยวถ้าทำพิธีแล้วเดี๋ยวลูกจะไม่ถนัดเพราะนั้นเราน้อมจิตใสๆถวายผ้าแต่ละที่เอามาให้ลูกพระอนุโมทนาด้วยวันนี้ก็เตรียมกฐินมาห่วมกับเพื่อนญาติโยมท่านทั้งหลายนายกเทศมนตรีครับเทศบาลตำบล นายกล้านอู้กันง่ายๆชื่อเล่นโคนกันเองชื่อจริงพระศิลป์นะครับวันนี้เดินทางมาถึงแล้วเป็นลูกทีมงานของท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรหรือว่าอดีตสวกองนะครับที่เป็นคนที่ผู้รักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือครับขออนุโมทนาบุญเนอะกับหลายท่านที่ได้ร่วมทำบุญแม่ถวายผ้ากฐินนะเจ้าแม่ถามพระท่านพระครูสุเมธแล้วนะเจ้านี่นะเจ้านี่ตัวบริวารกฐินสาธุสาธุขอบคุณกาแฟเนอะนะอันนี้ของป่อโอ้นี่เพลงนี้หรอได้ละกะมีละกาแฟพี่น้องนันตารามมาตะกี้โอ้สาธุพี่น้องนันตารามเนอะตะกี้เอากาแฟมาถวายคือกับโคโซบ่ใช่เอามาคือโคโซกแล้วนะถวายตุ๊ปี้ตู้น้องขออนุโมทนาคุณโยมประสิทธิ์คุณโยมเรนูชัยวงศ์พร้อมครอบครัวร่วมอันนี้ลูกป่าบงสารปีเจียงใหม่โอ้บ้านเดียวกันกับผมนี่สจ.บุญธรรมคนอำเภอสารปีบ้านร้องดอนชัยหมอสมหมายเนาะสาธุเนอะอันนี้ถามว่ายังกวงอยากเนี่ยบัจจัยได้อันนี้ส่งโดยเพกับป่อโอ้อันนี้สองคนละซองลวดได้กฐินนึกว่าซองเดียวแบ่งเกิงสาธุเนอะพี่น้องสถาวัดนันทาวัดปะบงสารปีปะบงสารปีครับสาธุเนอะนะครับโอ้มันอย่างมะม่วนอย่างอี้ฮะป่อมันใจยะทึดม่วนอกม่วนใจระวังเนอะมันเผลิดนะตัวเนอะบุญใหญ่บุญหลวงพ่อแม่ศรัทธามันนั่งกันเต็มในศาลานี่เลยเนอะพ่อแม่เจ้าพระคุณมาเนาะครับผมเขาต้องนั่งกันนั่งไหนให้มันเต็มเนอะนะครับ เดี๋ยวจะเอาขันแก้วตัง3ถ้าใส่แล้วหมดแล้วจะมาไว้ตังหน้าพี่นันเหลิมมกนายกเดี๋ยวขันแก้วตัง3นะครับจะเรียบร้อยละเอามาไว้ทางด้านหน้านู่นแม่นนะครับแล้วเพิ่นนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวสจ.บุญธรรมจะไปจัดแถวนะครับนั่งมันเป็นระเบียบเรียบร้อยตัวน้องเฮาหันนั้นสีแดงนั่นน่ะอย่างที่โต๊ะฮะครับปอโอ้อย่างน่ะกอบอกโยกได้อย่างน่ะอันอย่างสจ.ลีนูท่านสจ.เก่งโควิดอันคุณแม่มาก่อนเอาละชื่อคุณแม่มณีกรรมจะได้อนุโมทนาโอ้คุณแม่เป็นร่วมทำบุญหลายกี่ต้นหมูเอาเขียนรายละเอียดไหมอันนี้ว่าที่สสเด้อหลายต้นมหาศาลแต่เพิ่นตามมาได้เข้าเขตกฎหมายกกต.ต้องเข้าใจกันก่อนแต่นายกอบจเนี่ยพ้นคอดไปละเป็นนายกอบจมา2 ปีละครับนะครับนิมนต์แล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับบริษัทVibion Development จำกัดนำโดยคุณโยมวรเดชสุขพันธ์ตลอดจนถึงคุณโยมพันเทพเล็กสกุลกมลสิริอันนี้ได้ร่วมกุศลในมหาทานบารมีกฐินสามัคคี300 วัดของเราเป็นจำนวนหลายบาทนะครับซึ่งได้นำมาสมทบในกุศลเป็นล้านเนาะอนุโมทนาสาธุการครับทางด้านบริษัทVibion Development จำกัดโดยซึ่งนำโดยคุณโยมวรเดชสุขพันธ์อนุโมทนาสาธุการญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่วันนี้เดินทางมาร่วมกันสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมพอจะทราบหรือไม่ว่า
บุญกฐินนี้เป็นบุญแปลกปกติทายกทายิกาจะได้อานิสงส์พูดเดียวฝ่ายเดียวแต่เรื่องของกฐินนี้ผู้รับก็ได้อานิสงส์ผู้ถวายก็ได้อานิสงส์อย่างตุเจ้าพระสังฆเจ้าที่ได้รับเมตตามาโปรดญาติโยมในวันนี้ที่หมู่เฮาท่านทั้งหลายปวารณาถวายกฐินกัน300 วัดนี่นะพ่อแม่ศรัทธาทราบหรือไม่ว่านี่อันนี้อาตมาภาพขออู้จากใจว่าต้องขออนุโมทนาบุญกับโยมป่อนั่นก็คือคุณโยมป่อพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรที่จริงแล้วก็ทำกุศลนี้มาต่อเนื่องแล้วก็มาโดยตลอดอาตมาภาพก็ทราบมาโดยตลอดปีนี้10แล้วเนาะป่อเนาะเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะป่อนะแล้วก็คณะทุกคนทุกท่านขอให้ได้อนุโมทนาอย่างจริงใจด้วยเหตุว่ากฐินนี่คนส่วนใหญ่เนี่ยบ่ทราบบ้านบางบ้านบ่ตอดกฐินบ้านบางบ้านบ่ทำกฐินอย่างสักอย่างก็ด้วยเหตุว่าบ่เป็นอย่างอะทำก็ได้บ่ทำก็ได้ที่จริงแล้วสำคัญขออนุโมทนาสาธุคุณประดับรุ่งพิริยะอานันต์คุณโยมชัญญาภาพิริยะอานันต์อันนี้ได้ร่วมกุศลเป็นจำนวน600,000 บาทต้นละ 2,000 เนาะ30 ต้นสาธุน้อมอนุโมทนาบุญกับตระกูลพิริยะอานันต์คุณโยมประดับรุ่งคุณโยมชัญญาภาพิริยะอานันต์ตัวเนอร์ได้ร่วมกันสร้างกุศลขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมเพ็ญศรีใจเขื่อนแก้วอันนี้ลูกป่าไผ่เจ๊จ้างโอ้บ้านเจ๊จ้างเขาไปเตะหลายรอบสันกำแพงเชียงใหม่ขออนุโมทนาบุญโดยโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายมาร่วมกันสร้างกุศลถ้ามีรายชื่อตรงนี้ไหมขออนุโมทนาคุณแม่ศรีวันสุขซอนบ้านหมูเปิ้งเมืองจี้เมืองละปูนอนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาตระกูลสุขซอนอันนี้ได้ร่วมกุศลสร้างบุญใหญ่กับวัดม่อนฤาษีของเฮาร่วมซื้อติดินร่วมบุญกฐินแล้วก็ร่วมบุญกฐินวัดดอยน้อยร่วมบุญมหาจาตุหลายที่หลายตังเลยทีเดียวขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมแม่4 วันสุขซอนตยที่ได้มาร่วมกันสร้างกุศลและขอโมทนากับญาติโยมท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านแรกได้ที่ไหนเหรอตะกี้อู้บัดแล้วญาติโยมท่านทั้งหลายว่ากฐิน300 วัดนี้จะมีอานิสงส์และความสำคัญอย่างไรต้องบอกว่าเป็นการสืบต่อศาสนาทายาทเพราะเรื่องของกฐินนี่เป็นเรื่องของพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเพราะนั้นการทอดกฐินหรือวัดใดพระรูปใดที่ได้รับกฐินย่อมมีอานิสงส์คุ้มครองอานิสงส์ของกฐินนั้นปรากฏอยู่5 ประการด้วยกันก็คืออนามนตจาโรคือเที่ยวไปในตระกูลได้ไม่ต้องบอกลาญาติโยมท่านทั้งหลายขอเมตตาท่านสมาท่านสจ.นพดลทรายมูลสจ.นพดลทรายมูลมาหาอดีตสจ.บุญธรรมนิกรรมสจ.นพดลทรายมูลมานิกรรมโอ้ขอกราบสวัสดีครับท่านรองนายกนาวินสินุสะอาดเดนเนอร์ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ช่วยจดรายชื่อรายอย่างเนอเอาสจ.องค์ไปหาท่านสจ.นพดลทรายมูลในฐานะที่กำกับดูแลเรื่องนี้นะครับขอบคุณเด้อสจ.ชูเดชเกชูรัตน์จากสระพีประสานกับท่านนพดลทรายมูลที่ไหนมาเคลียร์กันนี่เรื่องมันจบตู้เจ้าเปิ้นบอกว่าจินนั่งที่ไหน นายกอบต.ขุนคงฮอตนะครับสวัสดีครับสจ.ไหนเดี๋ยวผมประกันที่ผมเลยเข้ามาที่นี่เลยก็ได้เดี๋ยวผมจะมากกว่านะเดี๋ยวเจอกันตะกี้แพทย์ถามมาตัวพี่น้องนั่งเลยครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเรียนเชิญนั่งเลยครับนั่งประจำที่เลยครับใกล้เวลาที่จะได้ทำพิธีแล้วครับใกล้เวลาที่จะได้ทำพิธีแล้วครับท่านนะครับขอเชิญทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยว
พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมได้ยินเสียงนี้เมื่อร่วมบุญกฐินแล้วขอเจริญพรเข้ามานั่งในธรรมศาลาตังไหนเนอพ่อออกไม่ออกศรัทธากำเดียวโยมพ่อจะได้ช่วยจัดตินนั่งนะเดี๋ยวเขาจะได้เคลื่อนขันแก้วตั้งสามขยับมาตั้งหน้าแหมหน่อยพ่ออาจารย์ขันแก้วตั้งสามนั้นใส่กันบนแล้วนอถ้าบัดได้ใส่เดี๋ยวเขามาใส่ตั้งหน้าพ่ออาจารย์พ่อนานเหลิมเขาจะยกขันแก้วตั้งสามไว้ตั้งด้านหน้านี่เนอนะครับเดี๋ยวเขาจะจัดระเบียบแถวตั้งในนี่กรรมเพราะว่าเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เพราะว่าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่นะครับโอ้หลวงพ่อรับพระคุณสาธรกิจโกศลนะครับอันนี้เป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์หลวงพ่อพุทธคุณขึ้นตะข้างขึ้นตะพุกก็ได้เจริญแล้วกันฮะมาแต่เจ้าตีสามละเอาสจเก่งว่าที่สสส่งขึ้นไปขึ้นบนไปหาท่านพระคุณสุเมธธรรมเสวีนะครับเจอกับป้ามณีวิไลตลอดแม่รอท่านพระครูอยู่ตรงนี้กับ โอ้เอาขันแก้วตั้งสาม ร้านใส่บาตรหาร้านใส่บาตรก็สจนั่งนั่งตั้งเพมันลูกยากนั่งเก้าอี้พุ่นน่ะมีเก้าอี้ให้นั่งนะครับเอามาเลยครับเดี๋ยวจะได้ก้อยๆเนอะสาธุอนุโมทนาคุณโยมแม่วันดีนงงามบ้านแม่เจดีเวียงปะเป้าเจียงไฮ้เนาะโอ้มาไก่แต่ไก่ว่าฝากกราบหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนะครับแม่วันดีฝากกราบหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธอันนี้มาจากเวียงป่าเป้าเชียงรายน้อมโมทนาบุญตัวน้ำแม่เนอร์อยู่เย็นเป็นสุขอายุวันโนสุขังพระลังกันเดี๋ยวก็สจพ่อใจขอช่วยนิกรรมสจพ่อใจก่อนช่วยกันยกต้นเงินน้ำม้อยทางบนสจชาติชายเชิญเลยครับเขาจะได้เตรียมสถานที่แล้วครับปออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ยินเสียงนี้ขอเจริญพรขยับมานั่งตั้งในเนอพ่อแม่ศรัทธาท่านทั้งหลายประเดี๋ยวก็จะใกล้ตั้งหน้าเลยป่อตั้งหน้าเลยขันแก้วหน้าต้นเงินต้นกระประพฤกยกมาตั้งหน้าเลยพ่ออาจารย์นันเหลิมมาที่ผมนี่กรรมเอาฮือพี่น้องเดี๋ยวผมจะจัดแถวไว้กันเนอะเพราะว่าพระผู้ใหญ่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ดังนั้นความเป็นระเบียบเรียบร้อยมันงดมันงามสมกับเราเป็นพุทธศาสนิกชนครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้ทางวัดเพิ่นได้เคลียร์พื้นที่นะพี่นันเลิมเอาสถาวัดม่อนฤาษีเฮามาช่วยกันตรงนี้กำเนาะใช้เวลาสัก 4-5 นาทีแล้วจะได้นั่งตรงนี้เป็นแถวเอาแล้วขอเจริญพรญาติโยมขยับกันมาตั้งกลางนี่เนอะมานั่งตั้งหน้านั่งเฮือเต็มพอออกไม่ออกศรัทธาเพราะวันนี้คนนักตะกี้แม่นละโอ้มายืนนี่ฮะตัวน้อยเลยเนาะตัวต้องมาใหญ่แต่เสียงดีนี่เอาพี่น้องศรัทธาช่วยกันกำเนอเขากวาดเอาดอกข้าวตอกดอกไม้ออกก่อนเขาจะไปนั่งจะไปย่ำมันแบบเปิงนะครับข้าวตอกดอกไม้ถึงมันจะเรียจะราดจะได้ก็แล้วแต่ต้องยกขึ้นสูงแม่ต้องยกขึ้นสูงจะไม่กวาดเอาจะไม่กวาดเอาอันเนี้ยบุญป่อถูกต้องอันนี้ก็บุญลูกบุญก่ะเนี่ยเก็บขยะก็บุญแต่เจ้าหันนายกเอานายกเทศมนตรีที่เอาแม่แจ่มมากวาดโอ้ดีใจอย่างเงี้ยเปิ้นเขาว่าเนี่ยเปิ้นบุญปฏิบัติบูชาแม่นะกะถ้ามัวนั่งบ่ได้ขยะบ่เก็บนี่ก็ถูกต้องได้บุญนะเนาะถูกต้องยิ่งถ้ากินแล้วเอาขว้างสำยิงประเด็นนี้เป็นระเบียบแล้วดีใจขนาดเลยเพราะฉะนั้นหมู่เฮาต้องช่วยกันโดยนะไปกรรมพุทธปฏิบัติทันทีนะเป็นกุศลเวลาเฮาบ่ได้ว่าแล้วเพราะว่าท่านอาจารย์ไปเตะทำนะบอกคือสถานดีมากเลยสาธุอนุโมทนาบุญโยมป่อ
ตอนนี้พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดมาแล้ว หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสระปี มาแล้วรองเจ้าคณะอำเภอดอยลอมาแล้วแล้วก็ติเตวแอลแฮมก็ยังมาแล้ว แต่ยังมาหามเตื้อได้ยินข่าวว่าเจ้าพระคุณจะเตียวไปในจะเตียวด้วยนะโอ้เปิ้ลมันจะเคยหันเปิ้ลมันเคยหันกังไม้น้ำหน้าบันเด้อโอ้โหเนี่ยก็บอกโอ้ไผ่มาจ้องอันไอพิธีกรให้ลูกตู้เหมือนกันนะดอยหล่อมีปลเลิกขี้เติร์ดกับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีโทรศัพท์ไปหาอู้กันเนาะว่าแล้วพิธีกรพระสงฆ์รอเพราะว่าท่านมหาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้ลไปกิจนิมนต์ที่ภูเก็ตแม่นก็เลยว่าโอ้ได้อาจารย์มหาสามเณรเสียงทองมาเพราะว่าสาธุเยี่ยมแล้วก็พ่อใจจะเอาไผ่ก็เอาสจบุญธรรมนะครับอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วหรอขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายขยับกันขึ้นมาให้จัดแถวนะอาจารย์แถวนี้นอกนะครับอาจจะเอามันเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวรอท่านก่อนนะบางคนกำลังจอมบาทอยู่อ๋อกำลังจอมบาทแม่นจะเอาโต๊ะที่อยู่นี่มาตั้งแถวกันนอแม่นครับรวมโดยช่วยกันนะโยมเนอร์วันนี้เป็นกุศลเป็นบุญใหญ่สาธุเนอะวันนี้นะดีใจหลวงปู่สมเด็จเปิ้ลเป็นคนอุบลมุนครับฮะคนอุบลโอ้แม่นเมืองดอกบัวแล้วเปิ้ลชอบวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ป่อพี่ชัยนี่เป็นศิษย์เปิ้ลศิษย์เอกเลยปกตินิมนต์ออกมาจากชื่อเนี่ยจากชื่อเมื่อก่อนเป็นวิชัยแม่นเป็นพี่ชัยชนะ10ทิศทุกอย่างได้เป็นนายกอบจเลยหลวงปู่เทศตั้งเฮอหลวงปู่เปลี่ยนชื่ออาสาธุเนอะเตรียมพร้อมนะครับเนอะพี่น้องครับขอความเมตตาจากท่านเนอะเอาเคลื่อนขึ้นมาตังบนเนอะที่อยู่ตังปูนสาธุยกมาเลยครับลุกมาเลยครับลุกมาเลยพ่อแม่ศรัทธาก็ลุกมาเลยครับเพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยอีแม่ครับสุมาเนออีแม่เนอโอ้อีแม่ขยับขึ้นมาตังเพผมจะเอาแถวนี้เป็นลักเนอเอาแถวนี้เป็นลักเลยครับสาธุขึ้นมาพร้อมกันเนอนะครับโอ้อีกาอุบาสิกาโนโมทนาอันนี้เป็นห้องตามรอยพระแม่วิสาขาพระแม่วิสาขานี่สมัยพุทธกาลนี่เปิ้ลเป็นคนเรียบร้อยแล้วเป็นคนจัดแจงพุทธบริษัทเราป่ะทำบุญทำทานก็จะเรียบร้อยนะวันนี้จึงเป็นบุญของหมู่เฮาท่านทั้งหลายเอาตังปุ้นเนอขยับขึ้นมาเนอนะธรรมะทองนี่ธรรมะทองเจินแล้วนะบรรลุมากับจังอันโนเปิ้ลถ้าอยากเกิดว่าเอาไว้สำหรับคนเท่ากับตั้งหน้าบะเกียวขึ้นมาเตอะบะเกียวแหล่งไก่แหล่งได้บุญนะถูกต้องจะไปไก่ศีลไก่ธรรมถูกต้องนะเพราะฉะนั้นไอ้ที่มันแหวงนี้ขยับขึ้นมาเข้ามาขยับเข้ามาพ่อแม่สถานญาติโยมบดีนะบได้นั่งในวิหารพระเจ้าตันใจนี่เนอะอันเนี้ยสุดยอดที่สุดแต่เจ้านี่เป็นสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเจิญพี่น้องเขาเนอะครับเนอะขึ้นมาเนอะมันเต็มตังบนนี่ก่อนนะครับสจเขาถ้ามีที่นั่งกันนั่งเพราะเพียบเนอะสจขอเจริญพรท่านสจทุกฝ่ายทุกเขตเนอะเขากลัวสจนี่นั่งเพราะเพียบมาได้สจเขตประสานกับพวกกันไอ้ป้าหลวงอ้อบอมเลขาบอมที่ไหนบอมเลขาบอมค่าน้ำค่าไฟจากวัดเหรอของวัดใช่ไหมอันนี้ต่างหากส่วนตัวเอาเพื่อสามเณรธรรมะทองเลยครับที่นั่นอายองกันเลยครับได้เดี๋ยวจัดให้พี่นานเหลิม1ก็นานเหลิม2ก็นานเหลิมเอาผู้หลวงอุทิศจ่าใจดีครับผู้หลวงอุทิศจ่าใจขออนุโมทนากับคุณโยมยุติร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดม่อนเดือศรีโมทนาอายุวโนสุขังพระลังบัตรประชาชนหายพร้อมกับเลขหวย
แล้วมาเอาที่นี่เนอะเดี๋ยวก็ประกาศละเดี๋ยวก็มาเอาบัตรประชาชนคืนเอาหวยไว้อนุโมทนาสาธุพ่อกำนันสุเทพแม่บุญเรืองพร้อมลูกหลานบ้านหนองบัวลำพูนอายุวันโนสุขังพระล้างขอบคุณเนอะสำหรับท่านที่นั่งตั้งหน้านะที่ตั้งหลังเนี่ยแม่จรอุตมะวงศ์สีดงเย็นตั้งหน้าสาธุสามครั้งด้วยของคนเข้ามาได้ก่อนสาธุสาธุสาธุตั้งหลังขยับเข้ามาตั้งหน้าสาธุดีแล้วนะเปิ้ลอุสาธุตะกี้แล้วนะขยับเข้ามาอันกานี่ว่าเอาสจแอดสมบูรณ์บุญเรืองสมบูรณ์บุญเรืองปะกับคนดังแห่งดอยรอนี่ปะกับคนนี้พระหลวงอุทิศจ่าใจคนนี้อดีตนักมวยเก่าจะเอาอย่างเอานี่ออกใหม่นี่ออกตังนี่ออกถึงวิทยุนะวิทยุ 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับวัดฝ่ายหินเอาท่านประธานสภาจัดแจงแต่งดาไปนู่นนะครับตอนนี้8 นาฬิกามติชนมาแล้วช้างมติชนนะ8 นาฬิกา 51 นาทีพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนื้อสาธุเอาจอมนี่เลยแม่อายุวันโนสุขังพระลังอยู่เย็นเป็นสุขเนออายุมั่นขวัญยืนขออนุโมทนาเดี๋ยวก็ฮับปอนยาวๆจากหลวงปู่สมเด็จเจ๊ปุ้ยอ๋อสาธุได้กะอนุโมทนาแม่ท่านบดิการสมศักดิ์นะครับสำนักสุสานสำนักสงฆ์สำนักสุสานเว้ยสำนักสุสานแล้วสำนักสงฆ์สุสานอย่างวะไปเหี้ยววะกะเพื่อนเธออยู่ไปเหี้ยวหรอสาธุอารามสันติสุขอันนี้เป็นห้องที่ไหนอยู่ที่ไหนเคมีเข้ากันเพราะอายุใกล้กันนะวันนี้เป็นมีสามเณรน้ำมาทองมาเสียบไม้ละเนอะนะครับน้อมกราบนมัสการครับสิทธิ์รุ่นพี่อันนี้ครูบาอาจารย์ครับครูบาอาจารย์วันนี้เป็นกุศลเป็นบุญใหญ่เนาะเอามาถ่ายรูปสวยๆนะครับป้อนรองพ่อป้อนนายกพี่ชัยนะนั่งเขียนคนเดียวหาประเดี๋ยวเนี่ยนายกติดดินอ่ะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายป้อนายกพี่ชัยบอกว่าเต็มที่พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมมาถึงแล้วร่วมบุญสร้างกุศลกันเต็มที่เลยนะแต่ถ้าตามกำหนดการก็9 โมงเกิงก็อาจจะลดลั่นกันไปอาจจะดูตามความเหมาะสมเก้ากับผมน้อมกราบถวายการต้อนรับกราบถวายความเคารพในร่มเมตตาปรมีธรรมของพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อประราชโพธิวรคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดหลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสะเก็ดเมตตาเดินทางมาถึงในมณฑลพิธีแล้วนะครับตลอดจนถึงพระเถรานุเถระวันนี้ญาติโยมท่านทั้งหลาย300 กว่าวัดปะโถนับบัดถ้วนวันนี้บอกว่าจะเป็นในส่วนของพี่น้องเมตตาเนอลูกเนรลูกตุเนอครับป่ออันตอนนี้ท่านที่ใส่บาตรแล้วนะครับท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกอบจว่าท่านตาเนี่ยมันเรียบร้อยก่อนนะครับเวลานี้ขยับขยายเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นเพื่อสบายอกสบายใจแล้วก็กลับมานั่งตี้นี่กรรมเอาสจแอดบุญเรืองขันโตกมาแล้วแอดสจแอดขันโตกไปนี่ละแอดนี่ขันโตกจะไปที่ไหนวันนี้ต้องบอกว่ารวมพลสจก็ถือว่าสจเจียงใหม่ของเขานำล่องคิดว่าสจในภูมิภาคอื่นๆถ้าได้มาหันก็คงจะชื่นใจและนำไปเป็นแบบอย่างเพราะว่าบ้านกับวัดกับบ้านผลัดกันช่วยยิ่งอวยชัยนะเป็นกุศลนะญาติโยมท่านทั้งหลายเป็นกุศลอันยิ่งนะพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมก็บัดทิ้งวัดก็บัดทิ้งบ้านเกื้อกูลกันไปโบราณเปิ้นจึงบอกว่าบ้านกับวัดนั้นเป็นของคู่กันศรัทธาท่านทั้งหลายถ้าขัดกันเนี่ยยิ่งบรรลัยนะขัดกันบ่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องอุดหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันและในส่วนของอบจ
จังหวัดเชียงใหม่ของเราซึ่งก็นำโดยนะท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนะนายกอบจได้นำล่องนะพิธีทอดมหากฐินนี้ปีนี้เป็นปีที่10แล้วบรรดาญาติโยมท่านทั้งหลายบัจเจว่ากล้าหามาเงี้ยบัจเจนะกล้าหามาทำบัจเจทำเนี่ยปีนี้เป็นปีที่10เป็นปีมหามงคลทำกันมาโดยตลอดเกื้อกูลอุดหนุนนะพระวินัยของตุเจ้าเพื่อที่จะเป็นกำลังใจอ้าวสาธุนะบอใบไม้ทอทหาร8331ลำพูนนะเลขทะเบียนบอใบไม้ทอทหาร8331ลำพูนโตโยต้ารถท่านมีปัญหาไปที่รถด่วนเลยนะครับบท8339ลำพูนโตโยต้าเนอร์รถมีปัญหาครับไปด่วนเลยนะครับเนอร์ครับประชาสัมพันธ์โดยพระหลวงอุทิศจาใจผู้รับผิดชอบความสงบเรียบร้อยในการจัดงานครั้งนี้ครับขอบคุณผู้หลวงเนอร์กระดาษเศษเอาเลยด้านหลังอันนี้เข้าท่าดีเนาะรถมีปัญหา รถมีปัญหานี่คือไปเลยนะบัลลอนะขอประชาสัมพันธ์วัดที่ยังมาได้เอาก้าน้ำก้าไฟมาฮื้อเนอนะถ้าบ่ได้เอามานี่ปีหน้าก็จะว่ากันมันน้อยนึงเนาะอู้กันตรงๆเนออันนี้อู้กันตรงๆเฮาอ้อมค้อมบ่ให้เป็นเฮ้ยเนาะเอาตรงๆกันแบบนี้แล้วครับวัดปากตางเจริญวัดดอนชื่นแม่นป่ะวัดดอนชื่นวัดดอยน้อยม่อนห้วยแก้วป่าแพ่งสันป่าตองนะครับอันนี้อย่างบ้านหลวงฮอดแล้วก็อะไรยังไงเปียกหมดเลยเป็นเดี๋ยวจะการให้เปียกมีปัญหาเปียกขนาดนี้ผมเก็บเปียกผมเก็บเนี่ยมาเปียกหมดมีเปล่ามีกระจ่างน้องเปล่าได้ละจ้ะกระเป๋าตังค์หายมาเสียจากนี้ก็ถ้าเป็นยังไงลุงหามาที่กินแต่มาล่ะจะร่วมทำบุญที่ไหนคะขออนุโมทนาคุณโยมวิชาญคุณโยมดาราการเจนจิตคุณโยมพรดีทัศนียธรรมร่วมทำบุญมาอนุโมทนานะแม่เนอร์สาธุอายุวันโนสุขังพลังขอเจริญพรต้อนรับบรรดาญาติโยมท่านทั้งหลายเดินทางมาถึงในมณฑลพิธีแล้วอัตมภาพขอเรียนเชิญเจริญพรเข้ามานั่งในธรรมศาลาตังในเนอร์พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมมาถึงแล้วก็ขอเจริญพรช่วยกันเปิ้นฮ้องว่าช่วยกันคนละไม้ละมือพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมเนี่ยลูกตุจะบอกเคล็ดลับความรวยเฮ้อเวลาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมหันว่าศาสตร์มันยับหันว่ามีขยะขจายเก็บขจายจัดเพื่อเป็นระเบียบอันนี้แหละสุดยอดของความรวยบุคคลใดนั่งขวางตางตี้อันนี้บ่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเขาหูว่าเขานั่งขวางตางเนี่ยบ่ได้เขาต้องเตรียมตัวเขาต้องดูซ้ายดูขวาว่าเขานั่งเป็นระเบียบอย่างเปิ้นก่อเพราะมันอาจจะไปขวางตางและการขวางตางนี่ก็อาจจะขวางทรัพย์ได้นะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายช่วยกันพอเนอขอเจริญพรนะสาธุสาธุเจ้าของรถแฮมป้อรถมีปัญหาแฮมเดี๋ยวนี้คนบอกว่าจะไปแลกสตางค์ที่ไหนปอุ่นเหรอเลยเอาอีแม่เลยมาเป็นก้านน้ำก้าไฟอันเนี้ยสาธุอนุโมทามิพอพึ่งพอพาน3969พอพึ่งพอพาน3969รถมีปัญหาเนอะ3พึ่งพอพานเนี่ยนะจอจานงองู6531 2 คันนี่มีปัญหาเดี๋ยวรถยกจะมาละจอจานงองู6531ครับย้ายด่วนเราไปจับใส่รถหลวงพ่ออำเภอเห็นโอ้หลวงพ่ออำเภออ่ะอยู่ตรงบนไม่ได้ยินสูมาเนอะเพิ่มจะขับรถหรอกโอเคครับขอประกาศแจ้งให้ทราบนะครับท่านผู้มีเกียรติครับเชิญนั่งที่เก้าอี้นี่เลยเนอะนะครับตอนนี้รู้สึกว่าก็เริ่มแน่นขึ้นมาแล้วนะครับเนอะ
ถ้าบ่มีที่นั่งก็คงจะต้องนั่งพระเพียบทางด้านหน้าเนี่ยครับต้องว่างอยู่นะครับเชิญนั่งเลยครับเจ้าหน้าที่จากอบจมาเนาะท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านผอ.ส่วนผอ.สำนักนะครับแล้วก็หัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานเชิญนั่งเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยนะครับเชิญนั่งเลยนะครับเชิญนั่งตามอัธยาศัยนะครับขออนุโมทนาสาธุการญาติโยมทุกคนทุกท่านขอเจริญพรต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ป้อผู้ว่าก็มาวันนี้ท่านผู้ว่ามาถึงหรือยังวันนี้ท่านผู้ว่าก็มาห่วงโดยวันนี้เปิ้ลมารับตำแหน่งใหม่เนอะท่านผู้ว่าสาธุนะไม่แม่อนุโมทนาขออนุโมทนาสาธุการเปิ้ลเข้าฟังเสียงลูกเนรลูกตุ๊กแม่ทองศรีปวนกาดโมทนาแม่ทองศรีปวนกาดทาโดยแช่เนออายุวโนสุขังพลังสาธุวันนี้ป้อพิชัยบอกว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานโอเคนะท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรอันนี้เพิ่งมารับตำแหน่งเป็นอายุหนุ่มอยู่เนอะผู้ว่าหนุ่มอยู่40ปลายโอ้แล้วก็เก่งมีวิสัยทัศน์ครับนะครับเก่งพอมาถึงเชียงใหม่สั่งลื้อป้ายเลยบลเกตละกะบังรถมางานพ่อหลวงอ้อเอ้ยเก้าอี้บักกุ้มแล้วพ่อหลวงอ้อเก้าอี้บักกุ้มพ่อหลวงอ้อเอาเก้าอี้มาเสริมเนอะพ่อหลวงอ้อเนอะนะครับสัก10 ตัวเอาเก้าอี้มาเสริม10 ตัวก็ต้องบะป้อลูกตัวว่านะนั่งก็ได้นั่งลุ่มก็ได้เก้าอี้ก็ได้เอาเต่าที่ได้ครับเนาะพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายขัดใจเนอไปเวียนปุจจากฐินไปร่วมบุญกฐิน300 วัดมามีแฮมแล้วท่านทั้งหลายในชีวิต1 ปี 1 ครั้ง1 ปี 1 ครั้งตุ้น้องครับต้องมาได้ไปสำรวจด้วยนะว่าบาทแต่ละบาทเต็มกันไปเนี่ยโอ้คนเป็นหมื่นเอาหำละมาทำมารถมีปัญหา4ทันบห6103เชียงใหม่นิสสันสีแดงรถท่านมีปัญหาเนอะเจ้าหน้าที่จะโยกย้ายด่วนนะครับเนอะ6103เชียงใหม่นิสสันสีแดงครับผมขอบคุณครับอนุโมทนาตีย้ายรถบอกถูกละอันตุเจ้าอู้อย่างอี้บ่ได้กลัวยางรถหัวเดี๋ยวใครสาวตุเจ้ายังกวงรูปไหนนะใส่ซ้อหาเนี่ยนั่งรถเหลืองรถเขียวมาเอาที่นี่เป็นที่ทำงานของท่านสจกันแล้วกันเนอะที่ห้อมเนี่ยนะเพราะว่ามันมีเก้าอี้ให้นั่งละมันนั่งตรงเพนะสจเต้สุริยนต์ปานะสุมาเตยกย้ายนี้กรรมแล้วจะได้นั่งตรงเพมันตึกปะนั้นใจอย่างสจนั่งเป็นมุมเนี่ยนะขออนุโมทนาสาธุโยมป้อมาแห่งบุญมาแห่ง3 ท่านโมทนาท่านพงศธรคุณโยมพงศธรอภิรดีคุณโยมพิมพามาตรงคุณโยมฮิชาชิฮิโซไกอันนี้สาธุนี่ต่างประเทศบ้านเฮาฮิชาชิโซไกพี่น้องพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนั่งประจำที่เลยเนอะนะครับห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายเพราะว่าหลวงพ่อท่านแปลงไว้หลายที่ตอนนี้ท่านผู้ว่ามาแล้วมาถึงแล้วกลับต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ว่านิรัตน์นะครับนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรครับท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับท่านผู้ว่าเดินทางมาถึงแล้วเนอะปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับและกับปรบมือเพื่อกำลังใจกับนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรพี่น้องครับกำเดียวเขาก็สาธุตอนตาลก่อนขออนุโมทนาบุญเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคุณโยมศักดาจิรัตน์คุณโยมวรางคณาคุณโยมอาจารย์พงศักดิ์แม่รัตดาจิรัตน์
บ้านเหมือนเข้าเนอร์ทากาศรวมทำบุญการน้ำกับไฟวัดมอนฤาษีนะขออนุโมทนาบุญด้วย สจพวกกันนันแดงขอแห้งหน่อยยกเก้าอี้มาเฉียงนี่ฝ่ายโคศกนี่สำคัญนะถ้าเป็นไล่โคศกนี่ถือว่าจบข่าวเลยเนอะตึงตู้เจ้าตึงโคศกคารวาสนะมาย้ายมาได้ขยับมาเดี๋ยวหลวงปู่สมเด็จขึ้นไหนนี่อยากขึ้นปุ้นกะขึ้นเพลงขึ้นเพลงกะลูกเนนั่งลูกตู้นั่งนี่แหละที่จริงเราก็อยากจะทัวอันนี้ลูกเวียงป่าเป้ามาเนี่ยมาถวายด้วยตรงมาจากศรัทธาเป็นอย่างนี้นะโมทนาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านโดยวันนี้เนี่ยเปิ้ลบอกว่าบุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะวันนี้ลงทานก็นักหนาป่าป้านโมทนาสาธุการญาติโยมทุกคนทุกท่านนะพี่น้องศรัทธาพอออกไม่ออกเจ้าเจียงใหม่ของเฮาก็ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคุณโยมนิรัตน์ก็เดินทางมาถึงในมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมเฮาท่านทั้งหลายร่วมสร้างบุญสร้างกุศลได้อธิษฐานกฐิน300 วัดแล้วก็เวียนเข้ามานั่งในธรรมศาลาตังในเนอสาธุนะครับเนอเอาออดบอกให้ขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนคงนะครับออดห้องนายกออดเนี่ยชื่อแต่จำมาได้ปะสุมาเตอร์เนอร์นี่ออกทีวีออกวิทยุเนอะอาจจะพลาดพลั้งไปขอสุมาเลยนะครับพี่ทักตุ้มอินมอนนะครับออดน้องรักนะครับพี่ทักตุ้มอินมอนวันนี้เลขามาแจ้งนายกพี่ทักเจ้าครับมาเลยครับเชิญมานั่งเลยเนอะครับเนอะเดี๋ยวเก้าอี้มาพี่ทักป้าหลวงสมัครแล้วเหรอเรียบร้อยครับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเดินทางมาถึงในมณฑลพิธีแล้วขยับที่นั่งเนอขยับที่นั่งขึ้นมาไม่ออกขยับที่นั่งขึ้นมาแหมน้อยนะใครที่มาก่อนนั่งตั้งหน้าใครมาลูนนั่งหลังนั่งหน้าแล่งนั่งหน้าก็ได้บุญใหญ่เนาะได้หันหน้าหลวงปู่สมเด็จใกล้ๆนะเจริญพรลูกบ้านไหนมาห้วยการอนุโมทนาสวัสดีครับวัดยางกวงนี่มาจากที่ไหนก็มาจากที่ไหนก็อย่างก็บ้านอย่างก็แต่แกบ้านห้วยการบ้านโฮงห้วยการมากี่คน4-5 คนที่นั่งนี่มีกี่คนนี่เนี่ยขยับขึ้นไปทางบนแม่ขยับขึ้นมาขยับมาเพ่อันนี้ลูกตู้หน่อยขยับขึ้นมาให้ลูกตู้หน่อยขยับขึ้นมานะครับเนอะขออนุญาตครับจะได้มานั่งใกล้ๆกันแหมน้อยถ้าเขาแปลงอีนาเดียวเปิ้นจากลัดมันงามแม่นเข้ามาปิดเลยครับปิดทางเลยครับปิดทางเลยครับขอบคุณครับสาธุเนอขอบพระคุณครับเข้ามาครับเขาปิดทางเลยครับบ่ฮือผ่านแล้วครับเพิ่งเป็นอ้อมเอาถ้าบางอันเนี่ยนะครับสุมาเตอจะมีการกำรองเท้าเข้ามาบางงามนะครับขยับเข้ามาเลยครับปิดเลยครับปิดเลยครับเนาะแม่ขยับขึ้นมาตังบนได้ก็มันจะมานั่งนะครับปิดเลยครับสุมาเนอร์นะครับครับเอาลงกันเดียวก็นั่งกันเต็มนะครับเดี๋ยวนี้ไปใส่บาตรอยู่แล้วก็นั่นเป็นนั่งกันเป็นเกาะเป็นชาวเกาะเขาขอเพิ่นมาทางเพบอกเป็นชาวเกาะแล้วบอกขึ้นมาเป็นคนแผ่นดินใหญ่ปะขึ้นมาถ้าอย่าเป็นชาวเกาะนะมาปี้ยมปี้สาวขยับขึ้นมาลูกขยับขึ้นมาตั้งเพเดี๋ยวเขาจะละที่นั่งไว้เขาจะแปลงตีเตียวไว้หลังนะแม่เนาะ
แต่อันนี้เก้าอี้เนี่ยเขาบอกเป็นอย่างอะ เอาพี่น้องที่ใส่บาตรทำบุญเต็มที่นะครับเนอะทำบุญทำทานเต็มที่ตอนนี้เรามีเวลาสมเด็จเจ้าพระคุณพระมหาธีราจารย์นะครับท่านยังติดกิจนิมนต์ในจังหวัดเชียงใหม่แต่ท่านเดินทางมาถึงแน่นอนประธานฝ่ายสงฆ์ส่วนประธานฝ่ายคารวะตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกอบจเดินทางมาถึงแล้วครับลุงเนรลูกตุ๊ไหนครับสาธุหายไปไหนครับพี่อยู่แม่ถามแม่นี่ก่อนดีกว่าแม่ฮู้จักนี่ก่อนฮะเอาวิทยุอันนี้แหละตัวจริงเสียงจริงสามเณรธรรมะทองสมัยเมื่อก่อนปัจจุบันนี่เป็นเจ้าวาดวัดยางกวงเนอะวัดยางกวงเชียงใหม่ชื่อดังต้องถามว่าฮู้จักวัดยางกวงฮู้จักวัดยางกวงก่อนฮู้จักวัดยางกวงก่อนตอนเต้นกับฟังเสียงสดๆนี่เสียงได้รอกันอะไรแล้วได้ดีกว่าขึ้นมาซีสักนั่นละโอ้มาได้ผู้ว่าอยู่ไหนผู้ว่าอยู่อ๋อจะมาปะอันนี้ลูกแม่แต่งมานี่ลูกแม่แต่งมาลูกศิษย์โอ้ไม่ใช่ลูกศิษย์แล้วอันนี้นะแม่แล้วกันอันนี้แม่โอ้สาธุนี่แม่ขออนุญาตท่านผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่เนอะเพราะว่าอู้เล่นอู้หัวคือคณะสถาบันคลายเครียดหน่อยเนาะนะครับอู้กับสามเณรธรรมะทองเป็นโฆษกร่วมกันระหว่างโฆษกฝ่ายบรรพชิตกับโฆษกฝ่ายคารวาสนะครับขออนุญาตท่านผู้ว่าแล้วเขาอู้เมืองนี้ท่านผู้ว่าจะฟังหูเรื่องวะน่าจะฟังรู้เรื่องน่าจะฟังตะกี้อู้ไปก็หูอยู่นะครับโอเคครับป่ะนิมนต์ท่านตั้งหน้านิมนต์ท่านตั้งหน้าอนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะเมื่อเดินทางมาถึงแล้วขอเจริญพรขยับเข้ามาตั้งในตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาอันสมควรความสำคัญอนุโมทนาในชื่ออย่างก็อู้ตรงนี้เลยผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับการน้ำกาไฟม่อนเลือด30 บาทได้60 บาทสาธุศรัทธาใส่แมสแทนเนอร์เพราะอาตมาบ่ได้ใส่ชื่ออะไรอย่างอ๋อมีเนี่ยเดียวกันมีเนี่ยมีเนี่ยเดียวกันพอนั้นเนี่ยไหนไปจัดกันเลยขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับนะทุกสายทานบุญทุกคนทุกท่านโดยนะขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะสำคัญนะซึ่งตลอดระยะเวลาปีนี้เป็นปีที่10แล้วนะที่ทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ทุกส่วนได้ร่วมกันนำโดยท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรก็ได้นำทีมคณะศรัทธาญาติโยมทุกทั่วสารทิศแล้วก็ในส่วนของอบจ.ได้ร่วมให้มีกิจกรรมนะทอดมหากฐินนะสามัคคีหรือว่ากฐินตกค้างจำนวน300 วัดนะซึ่งแต่ละวัดที่เดินทางมาก็เป็นวัดแถบรอบนอกนะไม่ว่าจะเป็นต่างอำเภอต่างๆที่อยู่นะในชนบทนะที่ห่างไกลทีนี้เราก็นิมนต์พระคุณเจ้าตลอดจนถึงนะพระสงฆ์ในวัดนั้นๆที่ไม่มีกฐินให้มารับนะกฐินที่วัดม่อนฤาษีแห่งนี้ซึ่งปีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นปีที่10เข้ามาแล้วก็เป็นการเกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์นะให้กับพระสงฆ์ตลอดจนถึงวัดวาอารามต่างๆที่นะมีศาสนบุคคลอยู่ก็เป็นการส่งเสริมกำลังใจนะให้กับบุคลากรทางพระพุทธศาสนานั่นนี่จึงเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างนะความสามัคคีให้เกิดขึ้นแล้วก็สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะกับพระพุทธศาสนาในจังหวัดเชียงใหม่เพราะนั้นเราจึงไม่สงสัยเลยว่าทำไมวัดวาอารามพระสงฆ์สามเณรในจังหวัดเชียงใหม่ถึงนะเก่งกล้าสามารถหรือว่าได้รับโอกาสที่ดีมีกำลังใจที่จะสนองงานพระพุทธศาสนาก็เพราะว่ามีอุบาสกมีอุบาสิกาที่ดีอย่างทุกคนทุกท่านมาร่วมให้กำลังใจเหมือนในวันนี้ ท
พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เดินทางมาถึงในมณฑลพิธีโดยเฉพาะเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะอำเภอกราบอาราธนานิมนต์นะครับในวันนี้หลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีกราบด้วยความเคารพว่าเมื่อพระเถระครูบาอาจารย์เดินทางมาถึงแล้วในส่วนของเจ้าคณะอำเภอให้ได้กราบอาราธนาขึ้นมาที่แท่นธรรมศาลาจะได้อาราธนาเป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์สมโพธิในพิธีทอดกฐินมหาสามัคคีกฐินตกค้าง300 วัดประจำปีพุทธศักราช 2565 ในวันนี้ด้วยนะครับสาธุอนุโมทนาแม่นวลธรรมดาเนาะบ้านห้วยทรายร่วมทำบุญก้าน้ำก้าไฟขออนุโมทนาบุญตัวปออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมท่านใดจะร่วมทำบุญก้าน้ำก้าไฟร่วมทำบุญสมทบกฐินตกค้างถ้าท่านทั้งหลายสามารถที่จะเดินไป300 วัดได้ก็ขอเจริญพรเข้ามาในธรรมศาลาอาตมาภาพรออยู่ตรงหน้านี้จะรับซองปัจจัยของทุกคนทุกท่านแล้วนำไปสมทบที่กล่องใหญ่เพื่อที่จะแจกจ่ายทานที่หมู่เฮาท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำมาในวันนี้ไอเรื่องของกฐินนี่มีความสำคัญมากถ้าจะกล่าวไปแล้วก็ต้องบอกว่า1 ปีก็พยายามทำเมื่อได้1 ครั้งปกติแล้วการทอดกฐินเนี่ย1 วัดก็มีอานิสงส์มหาศาลแล้วนะท่านทั้งหลายแต่วันนี้ท่านพี่ชัยเลิศพงศ์อดิศรนำโดยคณะอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รวมกันทอดกฐิน300 วัดอันนี้เป็นสุดยอดมหาอานิสงส์เลยก็ว่าได้เพราะนั้นวันนี้ฮือเฮาท่านทั้งหลายทำใจฮือใสๆเข้าไว้ทำใจฮือเบิกบานบุญสำคัญที่ใจเนอะพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมจะไปทำใจฮือฟุ้งจะไปทำใจฮือรำคาญจะไปทำใจฮือห่วงเพราะถ้าใจมันฟุ้งใจมันรำคาญใจมันห่วงกุศลมันก็จะน้อยลงเพราะนั้นเรื่องของพระพุทธศาสนาเขานี่สำคัญที่หัวใจอีแม่ชื่ออย่างก็ฮะแม่สมพรมณีน้อยร่วมทำบุญ100 บาทเด้อสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาโมทนาแม่นวลธรรมดาโดยเอานิมนต์ท่านมานั่งเดี๋ยวจะได้ทำพิธีท่านสจ.ครับท่านสจ.ที่อยู่ตรงนี้สุมาเนอท่านบังตุลุงแล้วเพิ่นไปเทศออกธรรมาสสจ.บังเบิ้ลนั่งประจำที่เลยครับจะนั่งเลยครับท่านสจ.ท่านนั่งเลยครับท่านสจ.ท่านนายกพิทักษ์ท่านนายกพระศิลป์นะครับท่านผู้มีเกียรติแล้วครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับขอบคุณมากครับท่านสจ.เก๋นักขวีท่านโอ้เขาก็นึกว่าผ่ายตังได้เชิญเลยครับไอ้แม่เนื้อใส่บาตรเรียบร้อยเข้ามานั่งทางด้านในเนาะตู้น้องเนาะครับป่อเข้ามานั่งทางในคือเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่อาจารย์พระนานเหลิมไม้ตัวนี้มันหอนขยับลำโพงหน่อยขยับลำโพงหน่อยผมขึ้นไปได้ขยับลำโพงนิดหน่อยไผ่ลุกได้อะขยับหน่อยเดียวก็ได้ลูกข้างนอกมันมีท่านนายกสุรพงศ์กาบวังนะครับท่านนายกโดยรอนะครับหลายท่านเนิ่มมาได้เอ่ยนามมาได้เอื้อนนามของสุมาตัวนายกพิทักษ์ช่วยดูแลพอกอยกันนะครับเจ้าหมู่เดียวกันท่านนายกพระศิลป์ทีมงานของท่านสวนะครับหรือว่าท่านนายกอบจเฮาช่วยคนละไม้ละมือครับจะไปบังหน้าตู้เจ้าเนื้อทักเนื้อนี่สำคัญนะท่านเจ้าวัดวัดยังกวงเพิ่นจะถ่ายรูปเขาก็นึกว่ายี่หยัง
พระหลวงมานี่เลยครับเอามานี่เลยครับเอาพ่อหลวงอุทิศจาใจอุทิศจาใจมาหาสจบุญธรรมด่วนมาที่กล่องโคศกด่วนถวายกฐินเลยก็พระสาวได้วัดก่อนหน้าเป็นเขาเป็นถวายเขาเงินในบ้านก่อนตอนถวายกฐินข้างกฐินเก็บไว้บ้างหรือที่การคือในต่อถวายถวายกฐินเนี่ยนะข้างในต้องทำเลยไปวางเลยอย่างวางพระเดชกรรมวางไงเดินที่นี่จะไปวางไงแต่เจ้าภาพปกติเจ้าภาพจะกำกับยุคเนี่ยพวกนี้เดินเป็นเรียนไปตามเนี่ยครับถ้าเกิดว่าถ้าใครใกล้ไหนตัวของท่านเนี่ยมีเจ้าบ้านอ่ะคุณถวายก็ได้มีกฐิน3 ทีหรอกต้นตรงนู้น300หรอกไงพวกยกมาเจ้าที่ของเราอันนี้เขาไม่ได้ปูขาดเลยนายนอกตาบูดูวะฮะฮะเรื่องไก่ยุ่งคนเลยนายออกฮะอันนายกนะผู้หลวงทิศอย่างหู้ล้ำเหลือครับได้ครับได้ครับอ่ะนี่มันเพื่อนเอามาโฮงตาลกันเนี่ยพวกหลวงอุทิศนี่แหละมาละเพื่อนเอามาจากบริจาคไปเลยใส่ถังไว้9:21 แล้วเนอะพี่น้องเนอะครับป่อขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ หัววัดแต่ละวัดนะครับ300 วัดเนี่ยครับเดียวสักกรรมนะครับฟังเนอร์หัววัดแต่ละวัดนะครับฟังทางนี้เนอร์เรื่องนี้สำคัญกำเดียวก่อนก็4 ชัยวงแก้วมานี่กรรมหัววัดแต่ละวัดฟังนี่เนอร์เดียวทีมงานจะเอาสตังค์ไปวางไว้ที่พานแว่นฟ้าแต่ละวัดแต่ละวัดแต่ละวัดแต่ยังบ่ต้องฮับประเกณฑ์เนอเพราะว่าเปิ้นเอาไปวางไว้หลังจากนั้นจะได้เชิญท่านผู้มีเกียรติตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายกอบจนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเจ้ายอดศึกแล้วก็หมู่เฮาเจ้าข้านักศิลป์บุญทั้งหลายไปอยู่ที่หน้าพานแว่นฟ้าแล้วเปิ้นจะประเคนจำไว้นะครับจะเอาสตางค์ไปวางที่พานแว่นฟ้าแต่ละวัด200 กว่าวัดแต่ท่านบ่ต้องฮับเนอร์ตู้เจ้าพระนายทั้งหลายที่ประจำจุดแต่ละวัดห้ามฮับเตื้อเพราะว่ายังบ่ได้ตาลเตื้อคนที่จะไปน้อมถวายเงินจำนวน 20,000 บาทสมทบเข้าไปกับมันเก่าเป็น 30,000 นั้นคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ประธานในพิธีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับคณะนักศิลป์นักบุญรวมแล้วเนี่ย200เกือบ300 วัดเป็นเงินเกือบ10 ล้านรักษาเงินไว้ก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เอาวางเตื้อเดียวคณะสจนำโดยประธานสภาวิทยาลักษณ์3 ใจกับสจทั้งหลายจะเอาไปวางนะครับเข้าใจตามนี้เนอะอนุโมทนาครับบัดนี้ได้เวลา9:21 สาธุอนุโมทนาสาธุไม่อุ้ยเนอะนะครับอันนี้ก้านน้ำกาไฟวันม่อนฤาษีเนาะอนุโมทนาเนอะขอบคุณช้างมติชนนะครับจากหนังสือพิมพ์มติชนแล้วมีที่ไหนแถมมากับตะกี้2-3 ค่ายมีเชียงใหม่และท็อปนิวนะก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จดรายชื่อไว้ด้วยกันแล้วกันจะได้ประชาสัมพันธ์ให้เนอะนะครับขอบคุณทีมงานสื่อมวลชนครับโอ้เอาน้ำเย็นเอาน้ำมาทีมงานโคศกกำเนอะนั่นอย่างเงี้ยกับโคศกถ้าเสียงแห้งและสะไม้และยุ่งเลยครับแม่เหลือเลยกินเหลือตาเหลือแม่จะเอาหอมกับแม่นี่เหลือกินเหลือตานี่แม่เอาใส่นี่มาหน่อยแม่เนอสาธุเนอแม่เนอสาธุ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 เอาใส่เข้าไปตาไดบูเนอแม่เนาะเอาแม่นละยิ่งให้ยิ่งได้ครูบาเจ้าศีลธรรมว่าไว้โอ้หลวงพ่อท่านรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดท่านสุมาตหลวงพ่อรองจังหวัดครับหลวงพ่อรองจังหวัด
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขึ้นนี้ได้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 หลวงพ่อขึ้นนี่นะเรียนสมานะ น้อมกราบถวายความเคารพนะครับในร่มเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหาวราจารย์หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวัดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารด้วยความเคารพนะครับมันอย่างเงี้ยกะพี่นันเลิมผมนั้นบอกว่าเขาผิดเนี่ยมันสมควรตายแล้วนะการนมัสการเนอพี่น้องถวายการต้อนรับท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเทพสิงหาวราจารย์ยกมือสาธุพร้อมกัน3เตือนเนอสาธุสาธุสาธุวันนี้บุญป่อบุญม่วนเปิ้นห้องว่าจ้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองพระมหาเถระเยี่ยมวัดเยี่ยมวาเป็นมหามงคลสุดยอดเลยระดับสมเด็จระดับพระเทพระดับเจ้าคุณระดับพระสมณศักดิ์นะครับหลายรูปหลายองค์เนี่ยป่อที่จริงก็เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าเราพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์นี่ท่านชี้ให้ทำนำให้ดูปฏิบัติให้เห็นและบุญกฐินเป็นบุญสำคัญอย่าป่อมีตัวเดียวหรอกเปิ้นบ่ได้จำกัดว่าจะตุ๊ดเจ้าจะไม่ยิงจะป้วใจตาลได้หมดยิ่งพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ก็นำเป็นแบบจ้าแม่จ้าสาธุบ่ได้แม่ต้องแม่ต้องแยกเนอะตัวลุงยองกับปากทางเจริญนี่แม่ต้องแยกออกอีแม่เอาไปซองไปเขียนมาอันนี้อย่างเจ้าหอมกับน้ำกับไฟมีซองก่อนอีปี้ไปเขียนมาไปเขียนมาหอมมันยังโมโหหอมคนเดียวเตอะจำตัวมาได้ละเมาหัวน่ากะเมาหัวดูว่า300 วัดคนมาแต่ละวัดหนึ่งมันต้อง50 คนมานักขนาดนะอนุโมทนาสาธุมาจากประกาศเถอะขอยกมือ10 นิ้วอนุโมทนาเนอะคุณอินท่านคุณวันธนาอัครวรินพร้อมครอบครัวอนุโมทนาเนอะคุณวันธนาเนอะสาธุสาธุนะครับร่วมทำบุญกับน้ำกับไฟในสายศรัทธาเนอะนะครับมาเข้าห้องน้ำห้องท่ามันนักมาเบามากินนะครับมาตาลแล้วเข้ากับมาตาลกับน้ำกับไฟช่วยกันเนอะนะครับอินดูท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดม่อนฤาษีนะครับโอ้สหัสที่ฝากคนเดียวเนอะตัวเนอะเอาถ้าเบามีที่ฝากกับฝากม่อนฤาษีเนี่ยใส่ไปเนี่ยจะมาเตอเอาใส่เนี่ยเอาไว้เนี่ยเอานั้นโมทาบุญใส่นี่เอาใส่เข้าไปเนี่ยนั่นน่าอาจารย์บรรยงท่านบุคคลวัฒนวิกรมไปกรุงเทพปุ่นครับผมโอเคครับอนุโมทนาบุญกับคุณอัมภัยนะครับคุณอัมภัยโชคอันนี้บ้านที่ไหนเนี่ยบ้านคุณอัมภัยชัยสาวงบ้านอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สาธุครับคุณอัมภัยขออนุโมทนาแม่เปงแปงฐานีอันนี้ขวงเปาป้อนนงแม่แก้วกันทวังขวงเปาจอมตองเนาะอนุโมทนาอนุโมทนาสาธุแม่น้อมสุภาวงศ์ตาจ้างเบียงหนองล่องปนพรัตน์บุญยมเทพอาศัยการและลูกหลานขออนุโมทนาบุญบุญยมอัมพานอาจหารและครอบครัวขออนุโมทนาบุญด้วยสาธุท่านสสสุรพลเกียรติชัยกรนะครับสุรพลคนรอแห่งจอมตองมาแล้วหล่อเหมือนพระเอกเนาะพระเอกตลอดการไม่เลี้ยงคนอย่าไม่อย่างหมูเนาะทำบุญให้กับวัดม่อนฤาษีอนุโมทนาเขียนซองสักกำหนึ่งขออนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเลยเขียนชื่อสักกำเนิดพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายในระหว่างรอทำอะไรดีนั่งเคลียร์โทรศัพท์ดีก่อนนั่งภาวนาเนอะเสียงนี้ไม่ใช่เสียงคารวาสเนอะเป็นเสียงสามเณรธรรมะทองในอดีตปัจจุบันเป็นเจ้าวาดวัดยางกวงเชียงใหม่
สมณเณรธรรมะทองนี่ไม่ได้เป็นพระสุด ตอนนั้นไม่ได้ปิดตู้ตลอดสจครับท่านสจสหาที่นั่งเก้าอี้เลยเนอะนะครับบังทางด้านหน้านี่ สาธุ ครับสาธุ อนุโมทนาทุกสายทาง พระหลวงอุทิศจาใจ ได้จะ มาที่กองอำนวยการด่วนนะครับ สาธุสาธุ พระหลวงอุ แม่ ทิศ ทอง จา สุข ใจ กลิ่นมาลี อันนี้ใส่นี่เลยครับใส่จำนวนเงินด้วยนะครับเนอะครับใส่ อนุ จำน โม วนเงิ ท น นา ด้วย บุญขออนุโมทนาบุญแม่ทองสุขกลิ่นมาลีขออนุโมทนาคุณโยมนิพนธ์คุณโยมรันจวนมุนจันทร์นี่บ้านสีโพงามสันปะตองร่วมทำบุญ 5,000 บาท สาธุสาธุ น้อมอนุโมทนาบุญด้วย1 ปีเจอกัน 1 ครั้ง 1 ปี 1 ครั้ง ครับ และ1 ปีนั้นภายใน1 เดือนใช่ไหมทอดกฐิน 1 ปีใน 1 เดือน ใช่หลังจากออกพรรษา ปน1 เดือนก็ไม่ได้ละ มาได้ละนะครับพระป่านี่ทำได้ทุกครั้งนะท่านอาจารย์นะ ได้ทุกครั้ง ได้ ก็ ทุกครั้งแต่กฐินนั้น บ่ได้ เพราะว่าพระคุณเจ้า พระพุทธองค์ท่านบัญญัติไว้ว่า1 ปีเท่านั้น แล้วก็เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่จะรับกฐิน แม่นปอก แต่ของเฮานี่กฐินตกข้าง อันนี้ที่ไหน สาธุ อนุโมทนา จ้ะ ฮะ แม่กนกวันเรืองเดชสันปะตอง สาธุ ขออนุโมทนา เรื่องของกฐินนี่เป็นเรื่องของพุทธบัญญัติเราปอก ถูกต้องครับ คือตู้เจ้าเขาเนี่ยนะไปไหนบอกลาก็เป็นอาบัติ อาบัตินี่หมายความว่าไง อาบัติคือมันบรรทุกกันเนาะมัน มาบรรทุกบรรต้อง แม่นบรรทุกบรรทุก ก็คือ มันมี เหมือนกฎหมายเนาะ แม่น เหมือนกฎหมายพระ เหมือนกฎหมายนะกะ อืม แต่มันมีกฎหมายนักกฎหมายเบากฎหมาย ละหูโทษ แม่น ละหูโทษเขารู้โทษเนาะ แม่น เออ ไปไหนบอกกล่าวอาบัตไปไหน อาบัติ เอาไตรจีวรไปตัวอาบัต บัต กินข้าวเป็นหมู่อาบัต กินข้าวดังก็บ่ได้ น่ะ ส่งเสียงดังก็บ่ได้ หัวเราะก็บ่ค่อยดี เปิ้นฮ้องว่าฉันคณะโภชนะ อ๋อ ปกติบ้านเฮาเวลาดาเข้าฮือตุเจ้าฉัน ครับ ดากันเป็นหมู่ เนี่ย เดี๋ยวขึ้นบนป้อนนะกะ เอาเถอะพ่อท่านหลวงพ่อครับธรรมะทอง ไปเลยไปจัดการเลย ตอนนี้เราสโลว์แล้ว อยู่ออกจากตุ้งอ้อมาอยู่สบายๆคุณจะได้ทำบุญสบายๆก็จะออกข้าวมงคลออกมาแล้วออกมาแล้ว ขึ้นนี่มาได้ ต่อไปต้องเราเนอะขึ้นนี่มาได้นะเว้ยมันทางตัน มันมีช่องว่าง มันมีช่องว่าง ไปได้จะได้ไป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 เฮ้ยเดี๋ยวมันโตขึ้นพระอาจารย์นันเหลิมประสานกับท่านเจ้าวาดวัดยางกวงเนอนะครับ เพราะว่าเรื่องของพระสงฆ์นะหลวงพ่อวัดสันกำแพงมาแล้วยังเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงหลวงพ่อสมปรารถนาเฮามาแล้วยังครับสันกำแพงสจเก๋พอเนอนะครับสจเก๋อนักขวีหลวงพ่อสันกำแพงมาหรือยังหลวงพ่อวิมลธรรมประยุทธ์แล้วก็หลวงพ่อสารปีสาธรกิจโกศลท่านพระครูสาธรกิจโกศลมาแล้วนะครับหลวงพ่อดอยสะเก็ดมาแล้วนะครับและเมตตาบารมีธรรมของหลวงพ่อเจ้าคณะจังรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเทพสิงหาวราจารย์วัดพระสิงห์มาแล้วครับอนุโมทนาเนอะอันนี้การน้ำกาไฟออกการน้ำกาไฟวัดมอนฤาษีครับพ่อสวิงแม่ทัศนีพุทธวงศ์อนุโมทนาเนอะสาธุสาธุพี่น้องถ้าหากว่าท่านใส่บาตรแล้วนะครับท่านอุบาสกอุบาสิกาท่านเข้ามานั่งทางด้านในเนอะมันเต็มวิหารหลวงนี่มันเต็มศาลาหลวงพระเจ้าตันใจเนอะพี่น้องเนอะแต่เจ้านี่สมโพธิด้วยการสวดธรรมจักรปวัตนสูตรนำโดยหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเมื่อสักตีสี่พี่น้องที่เข้ามานอนอยู่ตรงนี้จะได้หันว่าการสวดธรรมจักรนั้นยิ่งใหญ่มากแต่ท่านไม่ได้เข้าร่วมสวดท่านมันร่วมในบริเวณพิธีในมณฑลพิธีวันนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายท้องที่และก็ฝ่ายท้องถิ่นรวมทั้ง
พี่น้อง ชื่อเก็บไว้ไหน บนบุละเดี๋ยวฝ่ายประชาสัมพันธ์มันนี่กรรมอีแม่อย่างพร้อมกันนักกาฝ่ายเนื้ออนุโมทนาสาธุนะแม่เนอะเจริญเอาบ่หลวงอ้อสจเขตตั้งดอยรอเฮามีอ่ะเอาสจช่วยกันเรื่องน้ำไหมไม่นี่ไปได้มาสจไม่ยิงเอาน้ำมาเสิร์ฟขั้นผู้มีเกียรติไปวันนี้ผมหมูอย่างเงี้ยจะได้ละนะครับสถาดอยรอก็อิดตั้งเมื่อ 3-4 วันละนะครับวันนี้สจเขาช่วยกันละน้องมีเข็มแล้วค่ะเย็นไปตัวอุ้ไปตัว วันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านก็บอกว่าขอได้รับเกียรติจากท่านนิรัตน์ท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานแต่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยต้องประกาศให้กับพี่น้องได้ทราบด้วยกันว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คนใหม่ชื่อนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านมานั่งตรงนี้เลยท่านสักกัมก่อนแล้วเราจะได้ท่านได้อู้ได้จ่าสักเล็กสักน้อยท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นี่ท่านเป็นนายกอบจซึ่งถือว่าเป็นท้องถิ่นพี่ใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับเป็นท่านอดีตสวตัวเป็นผู้ที่มีเมตตาธรรมเป็นสะพานบุญมีตำแหน่งหลายตำแหน่งนะครับนอกจากนั้นก็มีท่านรองนาวินสินทุสะอาดนะครับท่านวิภาวันวรพุทธิพงศ์นี่ครับหมอไกลนายแพทย์ไกลดาบธรรมหมอคนดังแห่งสายเหนือนะครับภายบรรจักหมอไกลนี่บรรจักละวันนี้เป็นที่ปรึกษานายกการบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และจะลงสสตัวนอหมอนะครับนอกจากนั้นก็มีท่านอดีตสสสุรพลเกียรติชัยกรนะครับคนรอตลอดกาลของนักการเมืองรุ่นใหญ่เฮาสุรพลเกียรติชัยกรนะครับขอต้อนรับนะครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านรองปลัดท่านหัวหน้าส่วนหัวหน้างานทั้งหลายวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากเจ้ายอดศึกครับเจ้ายอดศึกนี่ถือว่าเป็นนักบุญนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญอันนี้การน้ำกาไฟอนุโมทนาเนื้อแม่สุรีแก้วกองมาพร้อมครอบครัวนะครับ50 บาทผู้รักผู้ใหญ่มาหลายท่านได้กันอนุโมทนาได้กันอนุโมทนาบุญนะครับครับแม่วันดีนะครับนงงามนะครับจากถวายพระมรฤาษีนะครับแล้วก็นี่แม่อันที่จากแม่บัวเพนนะแม่เจดีนะครับเวียงปะเป้าสาธุครับเวียงปะเป้าป่อพายาพาณิชย์แม่พลอยชัยปัญญาการน้ำกาไฟมรฤาษีสาธุนะครับแม่เทพีแก้วคำนะครับบ้านโป่งแม่วางการน้ำกาไฟอันนี้เปิ้นมาใจสถานที่ของวัดสถาเปิ้นนึกได้ว่าอีแม่ไปเข้าเบาไปเข้านักอีแม่ได้ใจน้ำใจไฟของวัดเอาเงินมาร่วมทำบุญร่วมกับหัววัดซึ่งหัววัดแต่ละวัดนั้นเปิ้นก็ถวายไว้300 บาทนะครับอีแม่ปึ้งใจที่จะเข้ามาถวายร่วมตัวนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับท่าน
เจ้าวาดวัดยังกวงอยู่ตรงบนอยู่นะครับเด้อนะครับ หล่อสกรรมได้สมเด็จมานะครับพี่น้องอย่างที่เราเตรียมอู้กับท่านไว้เด้อถ้าเมื่อสมเด็จเจ้าพระคุณนะครับขอป้อจายสจแดงสจสลันขึ้นไปตังบน4 คนชาติชายขึ้นไปตังบนไปหาหลวงพ่อที่ตังบน4 คนขึ้นไปยกเก้าอี้นะครับไปขึ้นไปบนเลยครับขึ้นบนเลยนะครับรีบด่วนขึ้นบนห้องมาตะปุ้นครับสลันห้องมาตะปุ้นครับผมขอบคุณมากสจยี่กาสจทีมงานนายกวิชัยนี่จ้าไปได้นะบอกเพื่อนนะครับห้องปุ๊บได้ปั๊บนะบ้านนายกมาจัดการเองนะครับต้องเตรียมพร้อมแต่เจ้านายกอุตสาห์เรียบเรียงนะครับถ้าอู้ไม่ได้ก็จะอู้ละอีพ่ออีแม่มาใส่ขันดอกเนอนะครับมาใส่ขันดอกอย่านอไผ่ที่มาล่ามาขวายมาใส่ขันดอกยังไม่ได้เริ่มเวลาเตื้อใกล้จะเริ่มเวลาแล้วเนอนะครับตังบนกำลังจัดสถานที่เอาทีมงานสจขึ้นไปช่วยตังบนเนอนะครับโอ้สวัสดีครับอันหัวหน้าคุณแม่วันนาอินตะสมกระเป๋าสตางค์หายมีเอกสารสำคัญสตางค์เนี่ยถ้าบัตรได้ก็บอกเอาแต่เอกสารสำคัญยิ่งใหญ่เนอขอขึ้นมาเพื่อนคำแม่วันนาอินตะสมแต่เจ้าก็มีนี่อันนี้ก็อันนี้ก้าเดี๋ยวจะพอขึ้นได้แม่เนอนะครับอยู่ในเนี้ยเดี๋ยวรอนับสตางค์ก่อนมันจะหันตอนนี้ทำมันยังมาได้เตื้อเนาะการน้ำกับไฟมาที่นี่เลยครับซองมีไหนเอาใส่ซองเลยเขียนหน้าซองเลยครับอนุโมทนาเลยครับก็เลยใส่เลยเขียนใส่ใส่พี่น้องครับแถมสกรรมสมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าวาดวัดพระเชตุพนฮะหันกระเป๋าไปนี่นะแม่นหมูเนอะแม่นกระเป๋าไผ่บุกพอแล้วแม่วันนาก็พอแม่นพอเนี่ยขออนุโมทนาเต้นโชคดีครับคุณศิลาสุภาแก้วอนุโมทนาสาธุครับเอามาเอามาผมในกระดาษ A4 นะครับมาคือสจนี่แหละครับใจนักขนาดเลยดีนะที่ผมเตรียมมาจากบ้านนะถ้าบอกอันนี้ยุ่งเลยนะครับขอบคุณคลื่นวิทยุ 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับวัดฝ่ายหินโดยเมตตาธรรมของหลวงพ่อนายสถานีได้คือสถานีวัดฝ่ายหิน 104.5 เมกะเฮิรตซ์ถ่ายทอดสัญญาณไปทั้งจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับที่ผมอู้ไปนี่ออกวิทยุหมดนะครับประกาศรายชื่อรายนามไปในออกวิทยุแต่บางทีโอเคครับบางทีกำอู้กำจ๋ามันอาจจะบอกค่อยลื่นหูสักตะใดเพราะว่าการทำงานใหญ่มันก็ออกวิทยุไปขอสู่มาพี่น้องผู้ฟังที่อยู่ต่างบ้านด้วยนะครับเนอะวันนี้จะได้ยินเสียงท่านอนุโมทนาบุญกับน้ำกับไฟจากใครเอ่ยเขียนชื่อไว้แล้วเนาะนะขออนุโมทนาบุญกับไอ้ประสิทธิ์เนอพี่สุมาลีสิริวรคารนะครับพร้อมครอบครัวเนอบ้านไหนเนี่ยโอ้วัดปะตันสิริวันเนาะนะครับอนุโมทนาครับปะตันอำเภอเมืองเนอสาธุครับเตียวเข้ามานี่อย่างเก็บกระเป๋าสตางค์ได้เปิดพอหรือยังกรรมการเปิดมันใจนี่มาใหม่โอ้มีเหรียญบาทเปิ้นตกหายแต่ว่าบ่เอาเนาะมันหัวไผ่เป็นของไผ่เอาใส่เนี่ยล้วนทำบุญเห็นป่ะสัก30เนี่ยเหลือที่เนี่ยนะ
ถ้าผ่าจะเอากระเป๋าคืนก็มาเอาอ๋อกับสตางค์ในกระเป๋าแต่เกี้ยแม่วันนานี่นะโอ้อนุโมทนาเนอะวันนาเนอะครับสาธุสาธุสาธุอ้าวซองบ่มีละป้อไล่เอาซองมาซองเป่ามีเอาออกไปข้างนอกเขาเพิ่นเขียนประกาศมีนะครับมีครับสตปฏิญญามีที่นั่งหรือยังเชิญน้อมกราบอาราธนานิมนต์พระเถระครูบาอาจารย์นะครับผู้ได้โปรดเมตตามานุโมทนากฐินในส่วนของพระเถระครูบาอาจารย์มีเจ้าคณะอำเภอเป็นต้นนะครับได้กราบอาราธนานิมนต์ขึ้นมาด้านบนอาสนะนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมสักครู่หนึ่งเมื่อขบวนของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์มาถึงแล้วก็จะได้ถวายการต้อนรับแล้วได้นิมนต์ท่านขึ้นมาสู่ธรรมศาลาแห่งนี้เพื่อที่จะได้อนุโมทนาในกุศลอันยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกท่านทุกคนวันนี้ในนามท่านพิชัยเลิศพงศ์อดีศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และวันนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กรุณามาร่วมอนุโมทนาบุญกฐินมหาสามัคคี300 วัดกับพวกเราทุกคนด้วยในวันนี้คุณพ่อครับขณะนี้ทราบว่าขบวนของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ถึงที่แยกท่าวังเปาห่างจากนี้ไปประมาณ10 โลโดยประมาณดังนั้นถือว่าเตรียมพร้อมได้แล้วเนอะเพราะฉะนั้นตอนนี้นปนหมู่เฮาท่านทั้งหลายควรที่จะนั่งลงให้เรียบร้อยใช่ครับควรที่จะเมื่อทำบุญกฐินเรียบร้อยแล้วญาติโยมท่านทั้งหลายเข้ามาสู่ธรรมศาลาจะได้เตรียมความพร้อมเพราะว่าฤกษ์คือความพร้อมเมื่อพระเถระผู้ใหญ่เดินทางมาถึงถือได้ว่าเป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งสำหรับพวกเราทุกคนก็จะได้น้อมถวายการต้อนรับศาสนพิธีก็จะได้เรียบร้อยไปด้วยดีถ้าศูนย์อานมันก็จะนปนมันจะอันบุญพ่องอย่างพ่องบุญพ่องมาด้วยกันนะเดี๋ยวปอดเตรียมตรงนี้หน่อยนึงบพี่น้องที่เคารพครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนอะเจ้าประคุณตอนนี้อยู่ที่3 แยกต้าวังเปาห่างจากนี่ไปประมาณ10 โลก็คิดว่ารถนำขบวนจะเดินทางมาถึงภายในบ่เกิน15 นาทีท่านเจ้าพระคุณจะขึ้นด้านขวาครับท่านเจ้าพระคุณจะลงรถจากตรงนั้นแล้วก็เดินขึ้นมาที่ตรงบันไดตรงนี้นะครับทางขึ้นแล้วก็จะขึ้นมาถ้าหากว่าท่านเจ้าพระคุณนะครับลงจากรถปุ๊บฟังสัญญาณผมเนอะฟังสัญญาณผมจะประนมมือขึ้นแล้วก็กล่าวนำว่าสาธุสาธุในการถวายการต้อนรับเจ้าพระคุณท่านเนอะนอยิ้มนิดหมายเข้ามาใด ซึ่งในตอนนี้พระเถระเอาให้มันกระหึ่มนะครับเพราะว่าพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ระดับประเทศนะครับสมเด็จเจ้าพระคุณตีหมู่เฮาท่านทั้งหลายจะต้องสาธุดังให้กระหึ่มธรรมศาลาก็เพราะว่าเสียงสาธุการมีอานิสงส์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลบอกว่าสาธุ1 ครั้งนายกไปจัดการกันเนอะเพราะว่าลำพังคนที่ใส่บาตรนี่หูละครับมันดังกิ้งก้องกิ้งก้องกิ้งก้อง300 บาทนะครับบางคนเตรียมมาเป็นปันครับเตรียมสตังค์ย่อยมาเป็นปันแล้วใส่ตั้งแต่เจ้าวนไปแล้วนะครับบางคนใส่เต้าอายุ
บางคนใส่เต้าครอบครัวมีกี่คนเอาเลขรวมกันแล้วแลกเหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญ5นี่ก็พี่น้องก็เตะ1,500 บาทบาท3ใบนะครับถ้าเป็นเหรียญบาทก็100 บาทถ้าเป็นเหรียญ10ก็3เท่าไหร่ครับคูณเข้าไป 3,000 บาทเนี่ยเพิ่นมีใจสูงมานี่มากันทุกภาคส่วนทั่วจังหวัดเชียงใหม่ตึงเชียงใหม่ตึงลำพูนนะครับตะกี้ทางท่านนายกโดยรอเพิ่นมาบอกผมว่านะครับเจ้าประคุณเพิ่นจะมาปุ๊บจะมีเจ้าหน้าที่นะครับรวมทั้งท่านนายกอบจนะครับท่านผู้ว่าเพิ่นจะไปถวายการต้อนรับหลังช่วงที่ท่านเจ้าประคุณเพิ่นลงจากรถแต่เพิ่นขอให้พี่น้องเฮาย้างใส่บาตรก่อนอีวะจะได้วะหายากเลยเนาะปล่อยเพิ่นใส่ไปต้นเนาะไปขัดสถาเพิ่นนี่แม่กำลังจะอธิษฐานจิตใส่กิ้งเนาะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดถ้าได้สัญญาณมือจากผมประนมมือขึ้นเฮาสาธุการดังๆขึ้น3เตือได้ก่อนครับเอาซ้อมนะเอายกมือประนมครับสามันบาดังนะมานั่งนี่เป็นปานนะเอาไม้สาภัยภาษาตุจุดเนอะมาได้แจ้งสุมาเนี่ยครับออกตอนนี้กำลังออกวิทยุนะ104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินนะครับถ้าเสียงมันดังมันเข้าใหม่มันดังไปทั่วที่สถานีไปถึงครับเชียงใหม่ลำพูนนี่ดังไปหมดเลยเนาะขอบพระคุณทุกท่านเนอะเอาตามนี้เนาะนะครับนมัสการท่านพระคุณเจ้าสามเณรเจ้าที่อยู่ในแต่ละเต็นท์นะครับหัววัดขอเมตตาท่านพระคุณเจ้าในระหว่างที่ผมได้สัญญาณว่าท่านเจ้าพระคุณมาถึงแล้วเนี่ยสมเด็จเจ้าพระคุณมาถึงขอให้ลูกเนนหลานเนนตู้ปี้ตู้น้องอยู่กับตีเนอะครับเนอะจะไปเตียวอย่างนี้บ่ได้ละครับเดี๋ยวพระวินัยทรจะเข้าไปดำเนินการนะครับอันนี้การถวายความเคารพกรรมการมหาเถรสมาคมพระผู้ใหญ่ดังนั้นพระเนนเขาต้องประจำที่เนอะห้ามลุกไปที่ไหนใดทั้งสิ้นถ้าจะนั่งก็นั่งถ้าจะลุกก็ลุกนะครับจะไปเดินไปเดินมาเนิ่นนอกจากสถานที่ใส่บาตรต้องอันสาธุที่คือความร่วมมือครับเนี่ยเขาว่าโคศกสจบุญธรรมไปบังคับตู้เจ้าพระนายว่าสุไหมฮะไม่ได้บังคับท่านพระครูผมบอกของเขาทุกคนมาแล้วยินเสียงผู้บินแล้วครับปิดเดี๋ยวฟังสัญญาณมือผมเนอะเพราะว่าผมยืนผมจะหันครับวันนี้คนผมคาดว่า10,000น่ะมันนักกว่า10,000พี่น้องผมสังเกตว่าที่ใส่บาตรเนี่ยมันตั้งแต่ตี 4ครับผมมานี่ถึงนี่ตี 3:50 นาทีนะครับพอตี 4เนี่ยตั้งได้พ่องมาได้พ่องมันดังกิ้งก้องตลอดมาอย่างแม่เอาวันนี้ใส่สังให้หน่อยได้ไหมเอาพ่ออาจารย์พระนานเหลิมเอาลุงไรเพื่อนจะเอาใส่สังอีแม่เพื่อนกำไปกำมาผมว่าจะไปลงที่ไหนใส่สังเอาได้อนุโมทนาบุญได้เนอะนะครับนี่ปฏิบูชาการตานด้วยดอกไม้ทุบเทียนมีสุขอย่างยิ่งอนุโมทนาสาธุเปิ้นงามเนาะโอ้เปิ้นเขาว่าผู้สูงอายุแต่งตัวงามขอบคุณนะครับเนอะแม่เสี่ยวจะไปไหนเดี๋ยวก่อนนี่มาจากอำเภอหยังก่อนนี่แต่งตัวอี้นิ้วบนไม่แจ่มอ๋อเขาจะจำเฮาอะคนใส่ชุดบนดอยแต่คนโดยหล่อผมก็นึกว่าไม่แจ่มจะห้องไม่เซลล์แล้วไปใจหรอโดยเหมือนกันเนาะตุเนนลูกเนนเนอขอท่านประจำที่เนอจะไปเตียวไปเตียวมาเนอครับเนอขอเตอเนอครับเนอลูกเนนหลานเนนได้ยินเสียงพ่อหมอก็ขอเข้าประจำที่เนอเดี๋ยวเจ้าประคุณมาถึงแล้วนะครับเฮ
าถวายความเคารพพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถระสมาคมเป็นพระชั้นผู้ใหญ่เนอะจางเหยียบนาพญาเหยียบเมืองพระผู้ใหญ่ของพระพุทธศาสนาวันนี้ได้เมตตาธรรมมาที่นี่ขอให้ต่างบรรพชิตและก็คารวาสได้ถวายความเคารพแด่เจ้าพระคุณท่านนะครับขอพระคุณในความร่วมมือนะครับเนอะพี่น้องใส่บาตรไปเถอะคุณเนี่ยท่านชอบจิตใจได้ใส่บาตรแบบนี้นะครับแต่ลูกเน้นหลานเน้นบ่ได้นะครับเป็นบรรพชิตเอาเตียวไปเตียวมานี่มันจะบ่เหมาะเป็นโลกาวัชชะโลกติเตียนนั่นพูดถึงบาลีด้วยนั่นผมบวชมา9 ปีอยู่วัดพระสิงห์นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมเรียนหนังสือกับท่านพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าวาดวัดพระสิงห์ดังนั้นก็พอจะรู้เรื่องของศีลของธรรมวันนี้ก็เลยมาเป็นโฆษกฮือกับท่านสวมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับในงานบุญงานกุศลเสียงรถดังปิดปัดปิดปัดเข้ามาแล้วนะครับรอสักกรรมเนอวันนี้นะครับโฮงตาลตอนนี้ขบวนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาแล้วครับเจ้าพระคุณสมเด็จได้เดินทางมาถึงในมณฑลพิธีแล้วท่านต้องลุกยืนเนอที่นั่งอยู่ที่โซฟาท่านผู้มีเกียรติต้องลุกยืนแต่ว่าเดี๋ยวรอเจ้าพระคุณนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสัญญาณมือนะครับให้พวกเราทุกคนประนมมือขึ้นนะครับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมเฮาประนมมือขึ้นมาแล้วนะครับสัพพทนอยู่ตรงปูนแล้วนะครับมาแล้วครับท่านสจไปที่ไหนไปนั่งตอนนี้จะไปมาผ่านทางนี้เด้ออ้อมทางหลังเด้อตอนนี้พระเถระครูบาอาจารย์ได้ออกไปต้อนรับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับพี่น้องครับสัพพทนกำลังกลางไปที่ปูนแล้วผมหันอยู่นะครับแวบๆรอสักกัมรอผมได้หันเจ้าพระคุณแล้วผมจะบอกให้ท่านได้ยกมือประนมนะครับตอนนี้เราต้องประนมมือเตื้อนะครับรอสักกัมครับขณะนี้พระสังฆาธิการเจ้าคณะพระสังฆาธิการกำลังเดินทางไปถวายการต้อนรับนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประธานสงฆ์นะครับพร้อมกับท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นศิษย์เอกเมื่อก่อนนั้นสวชูชัยเจ้าพระคุณบอกว่าชูชัยนี่มันชนะบัดสุดขอเปลี่ยนเป็นพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรเลยแล้วก็ชนะการเลือกตั้งนายกอบจอย่างท่วมท้นขณะนี้ให้พี่น้องประนมมือครับประนมมือเนอะประนมมือขึ้นนะครับสาธุการดังๆพร้อมกันถวายการต้อนรับท่านเจ้าพระคุณสาธุสาธุสาธุท่านกำลังเมตตานะครับโดยนำโดยท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเทพสิงหวราจารย์พร้อมกับเจ้าคณะสังฆาธิการเจ้าพระคุณเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วได้จะขึ้นด้านข้างด้านบนนั้นมีท่านเจ้าวาดวัดยางกวงหรืออดีตสามเณรธรรมะทองนะครับได้เป็นโฆษกฝ่ายบรรพชิตติดตามด้วยท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนะครับซึ่งเป็นศิษย์เอกของเจ้าพระคุณเมื่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เดินทางขึ้นมาถึงบนแท่นพิธีจะได้อธิษฐานจุดเทียนธูปเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเตรียมเทียนชนวนตั้งมั่นนะครับพวกเราทุกคนประนมมือขึ้นให้สวยน้อมจิตอธิษฐานประนมมือเลยครับทุกท่านประนมมือขึ้นเด้อบุญนำพาวาสนานำส่งฟังโฆษกบรรพชิตนะครับเนอะพวกเราทุกคนชาวเชียงใหม่น้อมกราบถวายการต้อนรับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับเมื่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ขึ้นมาสู่พิธีแล้วจะได้อธิษฐานจุดเทียนธูป
เครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยพวกเราทุกคนประนมมือขึ้นนับเป็นกุศลเป็นมหามงคลของพวกเราทุกคนในฐานะชาวเชียงใหม่วันนี้โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนถึงท่านนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่ศิษยานุศิษย์ทุกคนน้อมถวายการต้อนรับเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ด้วยเคารพอย่างสูงยิ่งครับปู่สมเด็จเมตตานั่งแทนอาจพระเถระทั้งนั้นมีหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนถึงเจ้าคณะพระสังฆาธิการหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันกำแพงอำเภอสารพีอำเภอดอยหล่อน้อมกราบถวายความเคารพเสร็จแล้วกับอาราธนาพระเถระเมตตาพเดียงสงฆ์ขึ้นแท่นอาจจะได้ประกอบพิธีในการทำบุญทอดกฐินมหาสามัคคี300 วัดประจำปีพุทธศักราช 2565 บัดนี้สุภามหามงคลฤกษ์ได้ปรากฏขึ้นเมื่อหลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรรมการมหาเถรสมาคมได้อธิษฐานจุดเทียนธูปเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยอัตมภาพได้ขอเจริญพรท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ขึ้นมาอธิษฐานจุดเทียนมงคลที่เครื่องสัตพันธ์เทียนมหามงคลเล่มที่ 1ขอเจริญพรท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พวกเราทุกคนยังประนมมือขึ้นให้สวยหลับตาไว้ด้วยน้อมจิตอธิษฐานมหาบุญทอดกฐินสามัคคีกฐินตกค้าง300 วัดประจำปีพุทธศักราช 2565 วันนี้นับได้ว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เป็นโอกาสอันเป็นมงคลได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์และได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้ท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อธิษฐานจุดเทียนมหามงคลที่แท่นสัตพันธ์เล่มที่ 1เทียนมหามงคลเล่มที่ 2ขอเจริญพรท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มอีกทั้งมีฉันทามติกับคณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดให้มีกิจกรรมพิธีบุญสำคัญนั่นก็คือพิธีทอดกฐินสามัคคี300 วัดขอเจริญพรท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรได้อธิษฐานจุดเทียนมงคลเล่มที่ 2ที่แท่นสัตพันธ์อันที่ 3ขอเจริญพรคุณโยมวิภาวันวรพุทธิพงศ์ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้อธิษฐานจุดเทียนมหามงคลเล่มที่ 3เจริญพรท่านนาวินสินทุสะอาดท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้อธิษฐานจุดเทียนมหามงคลเล่มที่ 4ขอเจริญพรคุณโยมวิวัฒน์ไกรพิสิทธิกุลเฮียบุ้งประธานบริษัทเจเล่ไลท์ได้อธิษฐานจุดเทียนมหามงคลเล่มที่ 5ที่แท่นสัตพันธ์ขอเจริญพรคุณโยมวิวัฒน์อีก2 เล่มขอเจริญพรคุณโยมวรเดชรุกขพันธ์ประธานบริษัท วีบิยอนเดเวลลอปเมนต์จำกัดนี่ก็เป็นฐานะบดีผู้สำคัญ
จะได้ร่วมอธิษฐานจุดเทียนมหามงคลเล่มที่ 6 ขอเจริญพรท่านพลเอกยอดศึกหรือว่าเจ้ายอดศึกประธานสภาเพื่อกอบกู้รัชฉานได้อธิษฐานจุดเทียนมหามงคลเล่มสุดท้ายคือเล่มที่ 7 เจริญพรท่านยอดศึกขณะนี้ท่านผู้มีเกียรติได้อธิษฐานเป็นผู้แทนพวกเราทุกคนได้อธิษฐานจุดเทียนที่แท่นสัตพันธ์น้อมกราบถวายรายงานหลวงปู่สมเด็จได้ทราบว่าแท่นสัตพันธ์นี้เป็นแบบล้านนาประเพณีตามมารยาประเพณีล้านนาแต่โบราณเชียงใหม่ก็จะมีการจุดเทียนมหามงคลในศาสนพิธีด้วยนะครับขอเจริญพรเจ้ายอดศึกได้อธิษฐานประเคนพัดลองที่หลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าหน้าที่ได้นำพัดลองน้อมประเคนพัดลองถวายหลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้ายอดศึกประเคนพัดลองแล้วน้อมประเคนขันขอศีลต่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จโดยตามอริยประเพณีล้านนาเชียงใหม่จะขอศีลก็มีต้องมีขันขอศีลครับบัดนี้เทียนมหามงคลทั้งหลายทั้งปวงได้อธิษฐานจุดประธานนำโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรรมการมหาเถรสมาคมและคณะฐานบดีญาติโยมพวกเราทุกคนเป็นที่เรียบร้อยต่อไปจะได้พร้อมน้อมใจกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยมกถายกจะได้กล่าวคำอาราธนาศีลจะได้รับศีลโดยพร้อมเพียงกันอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะตังสังฆังอภิปูชยามะจะได้ไหว้พระโดยพร้อมเพียงกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิศีลธรรมนำสุขทุกสมัยเราเป็นไทยเพราะมีธรรมประจำชาติหากไร้ศีลสิ้นธรรมต่ำอำนาจประเทศชาติจะอยู่รอดได้อย่างไรต่อไปพวกเราทุกคนจะได้ร่วมกันสมทานรับศีลปออาจารย์จะได้นำสถาญาติโยมเนอมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยจามะ
ตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌัปปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌัปปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติ
ตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุ ลำดับต่อไปท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จะได้กล่าวถวายรายงานแจ้งความประสงค์ทำบุญถวายมหาทานกฐินประจำปีพุทธศักราช 2565 ต่อเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรรมการมหาเถรสมาคมกราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรพลเอกเจ้ายอดศึกประธานสภาผู้ก่อกู้รัฐฉานท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางแขกผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนที่รักและเคารพทุกท่านครับผมพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะที่เป็นประธานในการกฐินมหาสามัคคี300 วัดในครั้งนี้สำหรับที่มาที่ไปของกฐินตกค้างหรือกฐิน300 วัดนะครับผมได้จัดปีนี้เป็นปีที่2 ปีที่แล้วเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับก็ไม่ได้มีการจัดสถานการณ์โควิดตอนนี้เบาบางลงและเนื่องจากวัดในเชียงใหม่มีประมาณ1,000 กว่าวัดบางวัดไม่มีโอกาสที่จะได้รับกฐินก็ได้รวบรวมวัดทั่วจังหวัดเชียงใหม่300 วัดมารับกฐินในครั้งนี้ในการทอดกฐินในครั้งนี้นะครับผมได้นิมนต์สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามมาเป็นประธานพิธีสงฆ์ผมเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และได้กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนิรัตน์พงศ์วิสิทธิ์ถาวรมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับในวันนี้นะครับทุกคนทุกท่านนะครับมีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากนะครับที่พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจำนวนเป็นหมื่นคนครับมารวมที่วัดม่อนฤาษีแห่งนี้ถือว่าเป็นการร่วมกันของพุทธศาสนิกชนครั้งยิ่งใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งหนึ่งบุญกุศลอันนี้นะครับผมหวังว่าจะทำให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญและโอกาสปีต่อไปนะครับผมนะครับในฐานะที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ขอประวารณาตัวจะจัดอีกนะครับจะจัดพิธีทอดกฐินตกค้างถ้ามีจำนวนวัดที่จะขอรับกฐินตกค้างถึง500 วัดผมก็พร้อมที่จะรวบรวมพุทธศาสนิกชนมาช่วยกันนะครับแล้วก็ในปีนี้อาจจะแน่นหนานะครับคือวัดเดียวทั้งจังหวัดเชียงใหม่ปีหน้าก็อาจจะขอเป็น3 วัดก็คือวัดม่อนฤาษีอำเภอดอยหล่อวัดรองบัวแดงอำเภอสันกำแพงและวัดพระเจ้าหลวงพ่อบุญเย็นนะครับวัดชัยปราการอีกวัดหนึ่งนะครับก็ขอกราบราชนาหลวงพ่อนะครับเป็นประธานอีกครั้งหนึ่งนะครับขอกราบที่มนต์ล่วงหน้านะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มาทำบุญในครั้งนี้นะครับมีความสุขความเจริญทุกท่านครับกราบขอบคุณครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรได้กราบถวายรายงานเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นที่เรียบร้อยในการนี้ก้าวกับผมกราบอาราธนาหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีจะได้กราบถวายสักการะต่อหลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรรมการมหาเถรสมาคมกราบอาราธนาท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีครับในฐานะเจ้าวาดวัดม่อนฤาษี
ขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรได้น้อมถวายเครื่องสักการะเป็นท่านที่สองต่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ในฐานะพ่อเมืองเชียงใหม่วันนี้นับได้ว่าเป็นบุญของพวกเราทุกท่านทุกคนเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้น้อมถวายเครื่องสักการะต่อหลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จเป็นที่เรียบร้อยขอเจริญพรท่านพี่ชัยเลิศพงษ์อดีศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้น้อมถวายเครื่องสักการะเมื่อหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าถวายเครื่องสักการะต่อหลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปบรรดาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายโดยเฉพาะคณะท่านเจ้าภาพทั้ง300ท่านด้วยกันจะได้เดินเข้าประจำที่ประจำจุดตามวัดต่างๆจำนวน300วัดในการนี้ขอเจริญพรท่านเจ้าภาพทั้งหมดโดยเฉพาะในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและทายกทายิกาผู้ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจำนวน300ท่านด้วยกันขอเจริญพรเดินเข้าประจำที่ประจำจุดตามวัดต่างๆจำนวน300วัดในตอนนี้นะครับขอเชิญคณะพวกเราทั้งหมดเลยนะท่านนายกขอเจริญพรเรียนเชิญญาติโยมทายกทายิกาท่านเจ้าภาพนะทุกวัดเลยประจำที่ต่างๆเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เจริญพรคุณโยมวิวัฒน์ไกรพิสิทธิกุลเจริญพรคุณโยมวรเดชลูกพันธ์เจริญพรท่านพลเอกเจ้ายอดศึกเจริญพรคุณโยมกนกปวีเจริญพรท่านดร.ทิติพงษ์นันทาภิวัตรเจริญพรคุณแม่นวลจันทร์คุณหมอจอมชัยลือชูวงศ์นวลเบเกอรี่เจริญพรคุณโยมสิทธิชัยจินดาหลวงเจริญพรคุณโยมนาวินสินทุสะอาดเจริญพรคุณโยมวิภาวันวรพุทธิพงศ์เจริญพรคุณโยมปรีชาสุขบุญพันธ์เจริญพรคุณโยมประสบโชควสิกชาติเจริญพรคุณโยมปุรินทร์จันตระกูลคุณโยมอุไรคุณโยมอมรรัตน์เลิศพงษ์อดีศรท่านทั้งหลายที่มีนามชื่อดังที่กล่าวไว้ขอเจริญพรขอเชิญทั้งหมดเลยเจริญพรญาติโยมท่านไหนอยู่ใกล้นะเจริญพรคุณโยมแม่พักปิญญาธรรมทางทองโยมชัยวัฒน์สุเวศศักดานนท์ที่ไปนี่นะครับจากเอาตรงนี้ก็ได้หรือว่าใกล้ๆนี้สมเด็จทางเจริญพรคุณโยมลำมณีลิ้มดิษพรพูดเลยครับที่หัวพูดเลยครับระดับ1ไล่เข้าไปเลยครับตรงนี้ก็ได้ครับประจำที่เลย300ที่ฝั่งประเคนด้วยนะครับเนอะไปยืนอยู่ตรงหน้าก่อนนะครับเนอะไปยืนอยู่ตรงหน้าพานแว่นฟ้าจะยศศึกตรงนี้เลยครับที่ใกล้ๆนี่ตรงใกล้ๆนี่เนี่ยคณะเอาที่ใกล้ๆนี่เลยนะครับไปยืนอยู่ตรงหน้าพานแว่นฟ้าก่อนนะครับเนอะ
เขาจะได้ฮู้ว่าครบบ่ครบคนที่ไปเนี่ยถ้าบอกครบปุ๊บพี่น้องคณะศรัทธาที่อยู่ใกล้ท่านก็ลุกขึ้นถวายเลย300 กว่าคนที่ไปมันมาถึงนะครับนะที่ไปบ่ถึงกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรแพทย์สจนะครับอดีตสสนะครับถือว่าเป็นผู้มีเกียรติกันทั้งนั้นเป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชนท่านไปยืนอยู่ตรงหน้าที่พานแว่นฟ้าก่อนนะครับไปยืนอยู่ตรงหน้าพานแว่นฟ้าก่อนเขาจะได้หูเดียวสจเขาจะได้ไปเช็คนะครับว่าวัดแต่ละวัดได้ครบหรือยังฮะเดี๋ยวนะครับเนื้อฟังถวายเนื้อท่านนายกพี่ชัยจะกล่าวคำถวายเดี๋ยวรอพร้อมกันนะครับครับท่านสวหรือว่าท่านนายกเพิ่นจะกล่าวคำถวายนะครับตรงที่อันแรกเลยนะครับเดี๋ยวนะครับขอเจริญพรท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านยืนอยู่ที่ต้นกฐินอยู่ที่ต้นกฐินนะครับท่านเดี๋ยวนะครับนะเอาซึ่งก่อนที่จะได้กล่าวคำถวายกฐินนั้นเดี๋ยวมันจะได้งามหน่อยตามอริยประเพณีเอาไฟประชาสัมพันธ์อบจมาอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่นี่โอเคเห็นแล้วนี่ตรงอันนี้ครับนี่สวยก็จะมีการขอขมาเครื่องทยทานเสียก่อนเดี๋ยวนะครับพร้อมหรือยังครับเดี๋ยว300 ตีนะต้องพร้อมกันนะครับท่านยืนอยู่ที่ตรงหน้าเลยนะครับยังมาถึงนะครับเงินถวายยังมาเตื้อนะครับต้องพบท่านนายกพิชัยอยู่ตรงที่นี้แล้วนะครับอยู่ข้างหอธรรมปฏิบัติธรรมหอพระเจ้าตันใจนะครับแต่ตอนนี้ต้องให้พร้อมก่อนนะครับเงิน 20,000ยังมาถึงแถวสุดท้ายเตื้อ300 กว่าวัดใจเย็นๆครับที่ใส่บาตรก็ใส่บาตรไปเลยนะครับพี่น้องเฮาตุ๊ปีนั่งเลยน้อมกราบขอโอกาสหลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ด้วยอริยประเพณีล้านนาแต่โบราณก่อนที่จะถวายเอาเก้าอี้มาให้ทอดกฐินนั้นก็จะมีการกล่าวคำขอขมาเครื่องทยทานตามอริยประเพณีล้านนาแต่โบราณก่อนที่จะมีการกล่าวคำทอดกฐินเป็นลำดับต่อไปนะครับโยสันเนเสโนวรัมโปติโมเลมัลลังสะเสนังมหันติงเวจโยสัมโปติมาการเจงวะอนันตัญญโนโลกุณตัมโมตังปนัมมาเมพุทธังตังปนัมมามิธัมมังตังปนัมมาเมสังฆังอะหังวันตะเมสัมปาวัตตุตานังสปังโตสังฆมัทเมพันเตสาธุสาธุโอกาสากะแต่สัมปัญญังเครื่องควรตานตั้งหลายม้วนโมฝงเนศรัทธาบุคาตั้งหลายได้ตกแต่งสร้างได้หาได้ดาบุคาตั้งหลายก็ท่านนายกพิชัยนี่ก่อนนะครับภาษาละใช่ไหมการาวายังสัมปัญญังเครื่องควรตานตั้งหลายตั้งมวลฝงนี้หลอนวาสัทธาบุคาตั้งหลายได้เอาของตานไว้ยังเตต่ำได้เขินย่ำเตสูงได้ต้องไก่เตียวกายได้กาตามกรรมอันบ่อนดีบ่งามอันเป็นการบ่สมมากรวาต่อของตานดังอันก่อนดีผู้กาต่างหลายกองกลัวจะเป็นหินาตานอันต่ำยอบอันบ่บักกอมไปโดยมหานิสังสาคือเป็นทาสตานสหายตานผู้กาต่างหลายต้องการให้เป็นสามีตานคือว่าตานนั้นเป็นเจ้าเป็นนายจึงได้โต๊ะแต่งอุบายขอปัจจัย 20,000 มายังเดี๋ยวต้องรอ 20,000 มาอยู่ก่อนนะครับโต๊ะแต่งแปลงพร้อม
น้อมนำมาอย่าง ท่านนายกพิทักษ์ผู้มีมรครับนายกพิทักษ์มีไหน ดวงดอกเขา พิทักษ์มานี่ก่อน ดไม้และลำเตียง หัวหน้า น้ำสู่กันต้นต่างการน้ำสมปล่อย ท่านปลัดอบจ เพื่อ อย่างนี้เหรอ จังมาขอสมมาคารวะยังสัพพะเยื่องเครื่องควรตานต่างลา ท่านนั่งท่านยืนตรงไหนนั่งตรงไหน ตั้ง นี่ บอน มีเก้าอี้ไหม ในเมื่อ ในเมืองเดี๋ยว ศ นะ รัทธาปุกาต่าง ทุก ห ปี ลาย นี่นายก ได้ อันนี้ เอา ปลัดอบจเด้อ สมปล่อยสา ถ้าคือเราอ่อนอยู่ข้างหลังซอกเก้าอี้เพิ่นนั่งพอดี กังของเฮือเป็นตา เรียนการทั้งสองตี อ่านบ่เด่น ท่าน โซ อยู่ น ตรงนี้ สะอาดป่า แล้วก็ สะ คุณ จาน ายเหร ก อ มาลา นี่เหรอ เกิดหมอ ถ้ายศเจ้ายศศึกโอเคนะโอเคครับได้สุมาเนอร์นะครับ เดี๋ยวรอเขาเอาเงินมาวางกันนะครับ จะมีเงิน20,000มาวางตุ๊ปีตุ๊ปีอาจารย์นี่ของใคร ตั้งมวล ถ้า เพื่อ เพิ่นเอาเงินมานะเดี๋ยวฟังผมหน่อย ยังสันทา ตุ๊ปีถอดอันนี้ออกแล้วเพิ่มอันนี้ก่อนเนอะแล้วตุ๊ปีก็ครอบไม้ กาตั้งลาย ปลัดเพิ่นถือกาตัวนี้เนอะ สวร เดี๋ยว ร อุ้ม ค์ นี่ จัน นะ ทร์ฟ้าโป้นได้วายนา เข้าสู่พระนิพพานน้อยอนาการตากาศและอันจังมาไปนา ได้หรือยัง น้ำจุง ได้ตัว จั แท ง นหรือยัง เม พี่ทักตะเวนดู เดเล ตะเวนดู ผู้กาตั้งหลายจะกล่าวสมมาการว่าเป็นกถาภาษาว่ากาญาตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเรสันจินจาโตสังอสันจินจาโตสังสัปปังอาโต ตุ๊ปีแป๊บเดียวเข้ามานี่เดี๋ยวให้น้อง สัง นักข่าวนักข่าวนักข่าว โตโน บัดนี้พิธีกรรมล้านนาคือการขอขมาวัตถุทาน เรียกว่าสุมาขวตานตามอริยประเพณีล้านนาแต่เก่าก่อน ก็ได้สำเร็จผลลำดับต่อไปจึงจะได้ขอเจริญพร ท่านเจ้าภาพตามจุดต่าง เดี๋ยว ๆ นะครับ ญาติโยมท่านทั้งหลาย ตอนนี้เงิน ตามจุด ยังวางไม่ ต่ๆ ครบครับ ตอนนี้เงินยังวางไม่ครบครับรอแป๊บเดียวครับ ได้อธิษฐานประคองผ้าไตร ครับเงินยังไม่ครบครับท่าน เงินยังวางไม่ครบครับ ในระหว่าง เริ่มที่ไหนเนี่ย บรรดา วะ ญาติโยมท่านทั้งหลายก็ยังประนมมือขึ้นให้สวยหลับตาไว้ด้วยน้อมจิตอ เดี๋ยวครับ ธิ นาย ษฐาน เดี๋ยวปะนายต้องประคอง ให้ ผ้ เป็นมหามงคล โอเคโอเค ที่ใดที่ เดี๋ยว ปัจจัยยังไปไม่ถึงก็ เดี๋ยว เดี๋ยวรอกันได้ไม่ ตุ๊ มีปัญหา ตุ๊กปีกำไปกับอันนั้นนายโอเคครับอ่ะเธอ วันนี้นับได้ว่าเป็นมหามงคลของชีวิตพวกเรา ในโอกาสที่หลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เมตตาต่อชาวเชียงใหม่ โบราณบอกว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองพระมหาเถระเยี่ยมวัด นับได้ว่าเป็นมงคลหลวงปู่เดินทางมาจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคาราราม เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นพระมหาเถระผู้เมตตา ชี้ให้ทำนำให้ดูอยู่ให้เห็นปฏิบัติให้เป็นแบบอย่าง วันนี้หลวงปู่มาให้กำลังใจลูกศิษย์เอก คือท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรตลอดจนถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรได้มาเป็นประธานร่วมในพิธีวันนี้ พิธีทอดกฐินเป็นพิธีสำคัญ เพราะฉะนั้นความสงบจึงสำคัญยิ่ง ตอนนี้ญาติโยมทั้งหลายประนมมือประคองอัญชลีทำใจใสๆไว้ประเดี๋ยวเราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันกล่าวคำทอดกฐิน ตอนนี้ยังไม่พร้อมประเดี๋ยวถ้าพร้อม ให้เราท่านทั้งหลายน้อมจิต แต่ในระหว่างนี้เราท่านทั้งหลายอธิษฐานกันได้ไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นอธิษฐานทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจ เบื้องหน้าของพวกเราท่านทั้งหลายล้วนเป็นพระมหาเถระอันจะเป็นเนื้อนาบุญสำคัญกอบกับด้วยวัดวาอารามพระสงฆ์จำนวนหลายร้อยลูกท่านทั้งหลายคงเคย พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่อยู่หน้าองค์กฐินทุกท่าน ที่อยู่หน้าองค์กฐินท่านประคองผ้ากฐินเอาเงิน20,000ที่เพิ่มเติมเข้าไปในอยู่ที่บนผ้ากฐินเลยนะครับ
นับจากนี้ไป30 วินาทีท่านนายกอบจจะได้กล่าวนะครับถวายกฐินท่านที่อยู่หน้าองค์พระป่าองค์กฐินทุกท่านประคองผ้าไตรมาอยู่ในมือแล้วเอาสตางค์วางหัน20,000ที่เพิ่นเอาไปวางไว้ที่สจนะครับพร้อมกันหน้าบัดนี้เนอะสาธุการดังๆสาธุสาธุสาธุกล่าวถวายผ้ากฐินตั้งนะโม3 จบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังพันเตอิมังพันเตสัปริวารังสัปริวารังกฐินจิวระทุสังกฐินจิวระทุสังสังคัสสะสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสังโฆสังโฆอิมังสัปริวารังกฐินทุสังกฐินทุสังปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุปฏิฆะเหตวาจะปฏิฆะเหตวาจะอิมินาทุเสนะอิมินาทุเสนะกฐินังกฐินังอัฏฐรตุ อัฏฐรตุอัมหากังอัมหากังทีฆรตังทีฆรตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายผ้าจีวรกฐินผ้าจีวรกฐินพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าจีวรกฐินผ้าจีวรกฐินพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายครั้นรับแล้วครั้นรับแล้วจงกรานกฐินจงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้ด้วยผ้าผืนนี้เพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลพระนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินตลอดกาลนานเทินสาธุประเคนผ้าเลยครับยกประเคนพร้อมสตังค์เลยเนอะทุกท่านครับที่อยู่ที่ประคองผ้าเอาประเคนเลยครับนะครับประเคนเลยครับสตังค์ตัวเนอะสตังค์พวกเรารวมโดยช่วยกันเดี๋ยวนะครับสตังค์บ่ถึงเตื้อนายกออดไปดูนายกเตรียมความเรียบร้อยนะครับเอาประเคนผ้าไปแล้วนะครับท่านนายกอบจกลับนั่งที่เดิมครับมาส่งจากฮือปอนทุกท่านกลับไปนั่งที่เดิมเลยครับหมอครับกลับไปนั่งที่เดิมเลยครับถวายเลยครับถวายพระไตรเลยครับสตางค์20,000อยู่ตรงจุดไหนนายกพิทักษ์ตุ้มอินมอนประสานงานด่วนเลยนะตรงคุณหมอนะครับท่านคุณหมอยังไม่ได้เตื้อคุณหมอเลยเนี่ยยังไม่ได้มาเตื้อนะครับไม่ได้แบ่งสายนี่นะครับถ้าแบ่งเป็นล็อกมันจะวยขึ้นนะเอาท่านสจ.ประสานนะไปเด้อครับเด้อผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสที่ปรากฏณสถานที่แห่งนี้จำนวน298 วัดก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศและตกลงในที่ประชุมสงฆ์
จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินนฐานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีพระอัฏฐกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินนฐานกิจตามพระพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเถิดผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอนิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาสมควรแก่พระภิกษุผู้จำพรรษาในแต่ละวัดณที่นี้จำนวน298วัดซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินฐานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิดสาธุ บัดนี้พระสงฆ์ได้พร้อมกันอปโรกฐินคณะศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านได้น้อมประเคนในส่วนของบริวารกฐินทั้งปวงเชิญเลยครับท่านวิเกียรติครับเชิญเลยครับเดี๋ยวสักครู่จะได้รับพรครับครับสวัสดีครับวันนี้ครับได้ญาติโยมท่านทั้งหลายที่อยู่หน้าวัดต่างๆท่านไปรับไหนตามกองกฐินได้ร่วมกันประเคนเชิญเลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวจะได้รับพรครับท่านเดี๋ยวจะได้รับพรครับเชิญเลยครับเลยนะครับรีบเลยนะรีบเลยนะครับเจ้ามานั่งที่เดิมครับท่านในการนี้จะได้ขอเจริญพรท่านผู้มีเกียรติดังมีรายนามดังต่อไปนี้ได้ขึ้นมาประเคนเชิญเลยครับกลับไปนั่งที่เดิมนะครับทายทานต่อพระมหาเถระมีหลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรรมการมหาเถรสมาคมตลอดจนถึงพระเถระมีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นการนี้อาตมาภาพขอเจริญพรท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ขอเจริญพรท่านอีกคำรบหนึ่งขึ้นมาถวายวัตถุทายทานต่อพระมหาเถระเดี๋ยวนะครับขอทางให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสจครับท่านสจนพดลขอเจริญพรท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้น้อมประเคนถวายวัตถุทายทานในบุญกฐินวันนี้ต่อหลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์ผู้เป็นประธานสงฆ์พวกเราทุกคนยังประนมมือขึ้นให้สวยๆเหมือนเดิมน้อมจิตอธิษฐานทำจิตให้ใสน้อมทำใจให้บริสุทธิ์ขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่น้อมประเคนถวายวัตถุทายทานท่านพิชัยเลิศพงศ์อดีศรให้เกียรติท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเมตตาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์วันนี้สาธุขอเจริญพรท่านพิชัยเลิศพงศ์อดีศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้น้อมประเคนถวายวัตถุทายทานต่อหลวงพ่อเชิญท่านผู้ว่าประเทศปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัด7 ยอดท่านกลับไปนั่งที่เดิมเลยครับท่านผู้ว่าครับขอเจริญพรท่านทันตแพทย์ทิตินันท่านทันตแพทย์หญิงทิตินันเลิศพงศ์อดีศรผมมาเลยครับ
ได้น้อมประเคนถวาย หมด วั เล ต ยครั ถุ บ ทายทาน ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหาวราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ขอเจริญพรคุณโยมวิวัฒน์ไกรพิสิทธิกุลเฮียบุ้งประธานเจได้ไลท์ประธานอุปถัม เฮียบุ้ง ภ์ เชิญเลย ฐา ครั น บ บดีในวันนี้ได้ร่วมกุศลเป็นกัลยาณมิตรท่านพิชัยได้ขึ้นมาถวาย พูดมาเลยไม่ ขอเจริญพรคุณโยมวรเดชรุขพันธ์ประธานบริษัทวีบิยอนขอเจริญพรท่านพลเอกเจ้ายอดศึก ประธานสภาเพื่อกอบกู้รัชฉาน ขอเจริญพรคุณโยมกนกปวีศรีธรรมธนา ผู้จัดการโรงรับจำนำ Easy Money Easy Money ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านดร.ทิติพงศ์นันทาภิวัตร เชิญเลยครับท่าน อดีตคณบดีวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยรังสิต อันนี้ขึ้นมาห้องก่อนเลยคุณแม่นวลจันทร์ พร้อมทั้งคุณโยมแม่นวลจันทร์คุณหมอจอมชัยลือชูวงศ์จากนวลเบเกอรี่ ขอเจริญพร คณะ ท่าน นวลเบเกอรี่ครับ ท่านประเคนแล้วกลับมานั่งที่เดิมเลยนะค ข รั อบ เจริญพรท่านธานบดี คุณโยมสิทธิชัยจินดาหลวง อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ขอเจริญพรท่านนาวินสินทุสะอาด ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ขึ้นมาประเคนวัตถุทายทาน ในงานทอดมหากฐินสามัคคี 300 วัด คุณกุลินจีนตระกูล ขอเจริญพรคุณโยมปุรินทร์จันตระกูล คุณโยมปุรินทร์จินตระกูล จากบริษัท CIG ขอน้อมนุโมทนาสาธุการกับบรรดาญาติโยม ท่านฐานบดีผู้มีบุญ ได้มาร่วมกันสร้างบารมีในวันนี้ขอโมทนาสาธุการ เดี๋ยวนะครับ อีกสักครู่ครับ คุณหมอทิตินันท์ภริยาของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กำลังขึ้นไปนะครับคุณหมอเหลยนะครับ ประเภทไหน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเตรียมน้ำยาดก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำยาดยังมาเรียบร้อยนะครับ เพราะนาน ขอเจริญพรข้างหลังพระภาพผู้ติดตามเข้าตรงนี้เลยก่อนเข้าซ้ายมือนี่เลยได้น้อมประเคนถวาย พระสงฆ์ผู้ติดตามหลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จ อีกสักครู่ครับเดี๋ยวลองเตรียมน้ำยาด เจ้าหน้าที่ช่วยเตรียม คนเมืองนี่ วัตถุทายทานด้วยนะค คน รับ เมืองนี่ถือขนาดเนิ่นน้ำยาดนี่นะครับตาลแล้วบัดได้หยาดน้ำนี่มาม่วนใจ บัดนี้เป็นมหามงคล เมื่อพวกเราท่านทั้งหลายได้กล่าวคำทอดกฐินเป็นที่เรียบร้อย พระสงฆ์อุปโลกกฐินเป็นที่เรียบร้อย ถวายบริวารกฐินเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้พวกเราทุกคนจะได้ประนมมือ น้อมจิตตั้งใจรับฟังโอวาทธรรม จากหลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรรมการมหาเถรสมาคม น้อมกราบอาราธนาเจ้าประคุณสมเด็จด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขอรับ ทุกท่านสงบด้วยกายวาจาและใจประนมมือขึ้นพร้อมกันหน้าบัดนี้ ถวายความเคารพเจ้าพระคุณสมเด็จครับ ขอโอกาสท่านพระเถรานุเถระในมณฑลพิธีนี้ทุกรูป ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติเจ้าวาดวัดเจ็ดยอด เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์วัดพระสิงห์
รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นต้นเป็นประธานท่านสาธุชนทางฝ่ายบ้านเมืองรายการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายพิชัยเลิศพงษ์อดีศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นเป็นประธานวันนี้คณะ ศรัทธาสายชนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายพิชัยเลิศพงษ์อดิศรเป็นประธานได้ร่วมกันกับคณะศรัทธาสายชนได้จัดให้มีพิธีทำบุญมหากฐินสามัคคีกฐินตกค้างในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งวัดในจังหวัดเชียงใหม่นี้มีรวมทั้งวัดและวัดประเภทสำนักสงฆ์ด้วยประมาณ 1,400 วัดแต่ว่ามีวัดที่มีกฐินตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งคณะกรรมการมีนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศรได้ระลึกนึกถึงพระวินัยที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานให้พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษการในท่วนไตรมาส3 เดือนได้รับอานิสงส์กฐินแต่ว่าจังหวัดเชียงใหม่มีวัดจำนวนมากคุณพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนี่ร่วมกับคณะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมมหากฐินถวายวัดที่มีกฐินตกค้างนี้มาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เมื่อท่านได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ไม่ลืมบุญที่เคยได้สร้างสมจนเป็นบารมีทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่จึงได้ร่วมกันกับคณะศรัทธาสาธุชนจัดให้มีการทอดถวายมหากฐินสามัคคีกฐินตกค้างนี้ขึ้นอีกเป็นจำนวนทั้งจังหวัดเชียงใหม่นี้300 วัดและก็ปีต่อไปคงจะมีการสืบทอดงานมหากฐินสามัคคีนี้ยืนหลักไว้300 วัดอาจจะเพิ่มขึ้นอีกถ้าหากมีกำลังศรัทธาญาติโยมสาธุชนได้ให้การสนับสนุนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกฐินถือว่าเป็นบุญที่สำคัญคือเป็นสังฆทานทานที่ถวายแก่สงฆ์ที่ไม่จำกัดเฉพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งซึ่งมีอานิสงส์มากกว่าบุคลิกทานที่ญาติโยมจะนำไปถวายแก่พระเถระผู้ใหญ่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น100 ครั้ง 1,000 ครั้งก็ไม่มีอานิสงส์เท่ากับสังฆทานที่ถวายแก่สงฆ์เพียงรูปเดียวเพียงคณะเดียวแต่ว่ากฐินนี่ยังมีอานิสงส์สำคัญสูงกว่าสังฆทาน
ตามธรรมดา คือนอกจากจะเป็นสังฆทานที่มีผลมีอานิสงส์มากอยู่แล้ว แต่ยังเป็นการละทานที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติให้พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษการท่วนไตรมาส3 เดือน ได้รับอานิสงส์หลังจากวันออกพรรษาแล้ว1 เดือน ก่อนออกพรรษาก็รับกฐินไม่ได้ หลัง1 เดือนพ้นเขตกฐินก็รับไม่ได้และวัดหนึ่งคณะสงฆ์จะรับได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพราะนั้นกฐินจึงเป็นทั้งสังฆทานและเป็นการละทานที่มีผลมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาลเรียกว่าผู้ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพก็จะได้รับอานิสงส์นานาประการเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไม่มียากมีจนทั้งในชาติไหนๆก็ตามแต่ว่าในส่วนของกฐินนี้ลำพังคณะญาติโยมชาวบ้านในแต่ละหมู่บ้านนี้ก็ไม่สามารถที่จะรองรับในการมหาสังฆทานการละทานในครั้งนี้ได้ทั่วถึงเพราะนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยผู้ที่มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลมีความร่ำรวยแต่ไม่มีจิตเป็นกุศลไม่ศรัทธาก็ทำไม่ได้มีศรัทธาแต่ไม่มีโภคะไม่ร่ำรวยก็ทำไม่ได้การนี้ประกอบด้วยบุคคลผู้ที่มีจิตเป็นมหากุศลดังที่อาตมาภาพได้กล่าวนามมาแล้วตั้งแต่ต้นรวมลงมาที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่คือนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศรซึ่งเป็นประธานในคณะศรัทธาได้มองเห็นเกื้อกูลแก่พระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ร่วมบริจาคคือนอกจากจะถวายผ้ากฐินนั้นต้องการผ้าชิ้นเดียวในไตรจีวรพระสงฆ์ท่านได้รับแล้วท่านก็จะอัปโลกดังที่ญาติโยมได้ฟังเมื่อกี้นี้คณะสงฆ์ท่านจะอัปโลกว่าผ้านี้ตกลงในที่ท่ามกลางระหว่างสงฆ์ไม่เจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งตกลงในวัดใดวัดหนึ่งในผ้านั้นคณะสงฆ์จะยินยอมอนุญาตให้ตกเป็นของภิกษุรูปใดถ้าหากเห็นไม่สมควรก็ให้ทักท้วงขึ้นถ้าเห็นสมควรแล้วให้เปล่งสาธุการขึ้นพร้อมกันท่านก็จะพร้อมกันบอกก็ให้แก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ในอารามนั้นแหละแล้วท่านก็จะไปเจาะจงว่าองค์ไหนอีกทีหนึ่งนี่เป็นพระวินัยบัญญัติที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้เป็นเรียกว่าเป็นสังฆาธิปไตยเป็นต้นแบบของประชาธิปไตยที่พวกเราได้นำเอามาใช้บริหารครอบครัวสังคมประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ในปัจจุบันจนถึงสังคมโลกสืบต่อมาณบัดนี้ เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรท่านได้เจตนาปรารภภาวนาที่ถวายกฐินให้แก่300 วัดนั้นไม่ใช่เฉพาะผ้าเท่านั้นท่านยังมีปัจจัยมีต้นทุนมอบให้วัดละ 30,000 บาท300 วัดก็ตกเป็นเงินไม่ใช่น้อยจำนวน9 ล้านบาทไม่ใช่น้อยเลย
เชื่อแน่ว่าญาติโยมที่มาในครั้งนี้ บางท่านอาจจะสมทบมากน้อยตามศรัทธาการสมทบนั้นถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่สำคัญพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในครั้งพุทธกาลว่ามีคนไปถามว่าทานอะไรที่มีผลมีอานิสงส์มากได้พร้อมทุกอย่างบางคนรูปสวยรวยทรัพย์นับปัญญาแต่บางคนขี้เหร่ยากจนโง่เขลาเบาปัญญาแต่บุญเนี่ยสามารถที่จะเสริมให้ผู้ที่ทำได้รับผลท่านได้แสดงอานิสงส์ไว้เช่นยกตัวอย่างท่านคนที่ยากจนก็เพราะว่าขี้เหนียวไม่ทำบุญสุนทานคนที่ตนีบุญก็ไม่ได้บุญมากคือได้บุญเหมือนกันแต่ได้บุญน้อยเกิดมาเป็นคนเหมือนกันแต่ไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนตนีบุญเนี่ยตัวเองอยากจะได้บุญคนเดียวไม่บอกกล่าวใครเลยอย่างท่านพงษ์ พิชัยเนี่ยท่านไม่ได้ตนีบุญคือท่านมีเงินอยู่แล้วจำนวนหนึ่งสมมุติว่าท่านมีอยู่เงินงบอยู่แล้ว9 ล้านแต่ท่านยังเปิดโอกาสให้ญาติมิตรสาธุชนผู้ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่นี้ได้มีส่วนร่วมด้วยจะบริจาคร่วมเท่าไหร่ก็ได้คือท่านวัฒนธรรมท่านนี้ก็ได้ว่าได้ทั้งอัตสมบัติส่วนตัวด้วยได้บริวารสมบัติด้วยเห็นไหมบางคนเนี่ยเกิดมาไม่มีคู่ผู้ชายก็ไม่มีภรรยาผู้หญิงก็ไม่มีสามีภรรยาแล้วก็ไม่มีลูกเขาเรียกว่าขาดบริวารสมบัติเพราะฉะนั้นคนที่จะขึ้นสู่ที่สูงได้ขาดบริวารไม่ได้เลยสังคมประเทศชาติบ้านเมืองจะต้องมีพร้อมทุกอย่างอันนี้คือหลักของการทำบุญของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้โยมที่มาเนี่ยถึงจะยากจนยังไงไม่มีเลยแต่ว่าสามารถที่จะร่วมบุญได้ด้วยเมื่อกี้นี่ที่กล่าวว่าตอนถวายทานนี่มีการบอกว่าสาธุเนี่ยได้ในส่วนของปตานุโมทนาใหม่กุศลชนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคนที่ย่างก้าวเข้ามาอยู่ในบริเวณวัดที่จัดการมหากฐินสามัคคีกฐินตกค้างครั้งนี้ได้บุญโดยสมบูรณ์โดยพร้อมเพรียงกันแม้ท่านที่ไม่ได้มาเดี๋ยวนี้โลกมีความเจริญอยู่ที่บ้านบางทีจะส่งข่าวถึงกันทางโทรศัพท์ทางไลน์ก็ได้อยู่ที่บ้านยกมืออนุโมทนาสาธุได้ยินเสียงคล้องเสียงกลองเสียงขังให้สัญญาณข้ออนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญโดยพร้อมเพรียงกันเพราะฉะนั้นจึงขออนุโมทนาสาธุการญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มีส่วนร่วมในกองบุญกุศลมหากฐินสามัคคีกฐินตกค้างในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แด่วัดทั้ง300 วัดซึ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ตั้งเป็นคณะกรรมการบริหารงานบุญกุศลครั้งนี้เป็นงานใหญ่มากเลยมาเห็นพื้นที่นี้แล้วก็ชื่นชมเคยไปเห็นงานที่จัดอย่างนี้คล้ายๆกันที่จังหวัดอุบลราชธานีเขารู้สึกจะทอดประมาณ500 วัดเพราะว่าที่อุบลก็วัดมากมีจำนวนมากตกค้างเยอะเหมือนกันมาเห็นที่เชียงใหม่แห่งนี้ก็ชื่นใจเห็นคล้ายๆกันว่าตราบใดพวกเรายังไม่ทิ้งวัดไม่ทิ้งพระสงฆ์ญาติโยมไม่ทิ้งวัดไม่ทิ้งพระสงฆ์พระสงฆ์ได้รับความอุปถากอุปถัมภ์จากญาติโยมจะทิ้งญาติโยมชาวบ้านได้อย่างไรวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย
บ้านกับวัดพลกันช่วยจึงอวยชัยบ้านกับวัดขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง เพราะฉะนั้นความเกื้อกูลระหว่างสาธารณจักรกับราชอาณาจักรนี้จึงต้องไปด้วยกันเกี่ยวข้องกันความเจริญรุ่งเรืองความสุขดีจึงจะบังเกิดมีแก่ทั้งสองส่วนชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอังคาพยพเดียวกันเหมือนร่างกายกับจิตใจจะแยกจากกันไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ขออนุภาพบุญกุศลมหาสังฆทานและซึ่งเป็นการทานด้วยที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรพร้อมด้วยคณะซึ่งมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรรวมกับส่วนราชการต่างๆทุกภาคส่วนตั้งแต่จังหวัดลงไปถึงระดับพื้นในพื้นที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปในครั้งนี้ได้ร่วมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัยพิบาลประธานพรชัยมงคลให้ทุกท่านทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนาเจริญด้วยศีลสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลในสิ่งที่มุ่งหวังจงทุกประการขอพรความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกครอบครัวแม้ในฝ่ายคณะสงฆ์ซึ่งมีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าจังหวัดเป็นประธานพร้อมด้วยคณะสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่มีความเจริญด้วยรุ่งเรืองงอกงามไพบูรณ์ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นตลอดกาลนานในฝ่ายของญาติโยมสาธุชนทั้งฝ่ายบ้านเมืองก็ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละพร้อมด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการทุกท่านทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุต่อไปพวกเราทุกคนตั้งใจกรวดน้ำรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาเววัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาภวัตุอันตรายโยสุขีภวะสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคสตุมาเตภวัตุอันตรายโยสุขีขายุโกภวะสัพเพติโยวิวัชชันตุโควินาศตุมาเตโยสุขิเตขายุโกภวะอภิวาทนาสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอวัฏฐันติอายุวันโนสุขังภ
ภาลังกาเลทะทันติสัพพัญญาวัฏัญโยชลากาเลนะเดนังอริเยสุโชโพโสตทิโสวิปปัสสนมนาตัสสะวิปุราทักขินาเยตัตถาอนุโมทันติวายาวัจจังนาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโนตัสสมาอัปปติวานาจิตโตยัตถะเทนังมหาภลังปุญญานิประโรปฏิทาโหติปานินันติสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอนุภาจตุราเสติสหัสสะธรรมขันธานุภาปิตกัตตยานาชินนาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตเหเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏสิริวัฏโกยัสสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาตุจเตชะสาชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิสตวัสสะจะอายุจะเชวสิทธิตุเตภวตุสัพพมังคลังรักสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต สาธุสาธุสาธุภาวนาไมบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาต่อไปพวกเราทุกคนน้อมจิตอธิษฐานก่อนที่จะได้ร่วมกันแผ่เมตตาเป็นลำดับต่อไปร่วมกันแผ่เมตตาขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอ
อให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีภัย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการงานกันทั้งหลาย ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ขอให้ท่านได้สุด ต่อไปพวกเราทุกคนจะได้กราบลาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาโดยพร้อมเพรียงกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบลาขอขมาพระเถรานุเถระวันทานน้อยโดยพร้อมเพรียงกันวันตาเมพันเตสัมปังอัปปาลาทังกัมมาธาเมพันเตมยาการตังปุญญังมินาอนุโมเตตัมปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาตุสาธุอนุโมตามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุพระสงฆ์นิมนต์พระสงฆ์มากราบหลวงพ่อก่อนนิมนต์พระสงฆ์ฉันยังบริเวณจุดที่ได้เตรียมไว้ส่วนท่านผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านเรียนเชิญที่หอประชุมนะครับซึ่งทางท่านสจ.ในพื้นที่ช่วยนำท่านผู้มีเกียรติไปเตอร์เนอร์อาจจะได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันซึ่งงานบุญงานกุศลนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับขออนุโมทนาบุญเนอร์อย่างที่เจ้าประคุณท่านอนุโมทนาขอบุญกุศลบุญกินบุญทานของหมู่เฮาทั้งหลายนะครับปกปักรักษาหมู่เฮาที่อยู่หน้าที่ตรงนี้และก็ที่บ้านเนอร์ที่ฟังสัญญาณวิทยุคลื่น 104.5 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝ่ายหินจูผู้จูคนตุท่านพระคุณเจ้านิมนต์ที่ศาลาหอฉันนะครับท่านต้องปาไปเนอร์นะครับพระผู้ใหญ่สามเณรนะครับพระภิกษุสามเณรเนอร์ที่ศาลาหอฉันนะครับแล้วก็พี่น้องท่านผู้มีเกียรติก็เหมือนกันเนอครับได้เตรียมไว้แล้วนะครับปืนพระเจ้าตนหลวงที่หอฉันพระคุณเจ้าเนอตุเจ้าสามเณรเจ้าที่ปืนพระเจ้าตนหลวงด้านหน้านะครับเดี๋ยวเอาคณะกรรมการมาที่สจ.บุญธรรมนิกรรมนะครับมา2-3 ท่านมารับขอกราบนิมนต์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปนะครับได้ฉันที่จัดสถานที่ไว้ที่พระเจ้าหลวงนะครับพระเจ้าองค์ใหญ่กรรมการมานับนะครับแล้วก็ที่วิหารตัวแล้วก็กราบนิมนต์พระมหาเถระทุกรูปนะครับฉันที่โรงฉันนะครับทุกรูปทุกองค์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพนะครับสำหรับพระสงฆ์ที่มาร่วมรับกฐินเชิญกรรมการมานับจะได้อนุโมทนานิมนต์ฉันก่อนนะครับให้ฉันเพลกันก่อนรถโตโยต้า4521โตโยต้าพอพึ่งบอใบไม้4521นะครับส่วนท่านพระคุณเจ้านั้นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่มาร่วมงานนั้นก็นำท่านไปนะครับเนอที่ปืนศาลาพระเจ้าตนหลวงส่วนพี่น้องคณะศรัทธาก็ที่
บริเวณศาลาที่เราจุดไว้แล้วก็ลงทานทั้งหลายตามอัธยาศัยท่านที่จะมาให้มาหอมนะครับเป็นก้าน้ำก้าไฟของวัด2 เปล่าใส่ครับอนุโมทนาเดี๋ยวจะได้นับละนะครับจะได้ร่วมแจ้งปัจจัยใส่ทำบุญกับกฐินใส่นี่เลยนะครับเป็นองค์กฐินนะครับอนุโมทนาบุญเนอร์สำหรับคณะของพวกคายนะคุณคายนะครับบิสกาดได้เหรอแล้วก็วาสนาบิสกาดสมพรแก้วเรือนร่วมทำบุญเนอร์กฐินสามัคคีนะครับเดี๋ยวจะนับรวมกันนะครับอนุโมทนานะครับเนอร์นะครับนั่นเอากันน้ำกับไฟลงนี่เลยครับร่วมทำบุญนะครับนางสาวปวิตาหมื่นพลนะครับร่วมทำบุญกฐินวัดม่อนฤาษีเพิ่นตาลตะวาละแต่นี่สมทบเข้าไป 1,200 บาทเป็นการน้ำกับไฟไปนะครับอันนี้การน้ำกับไฟมาเนอร์นะครับช่วยกันอนุโมทนาช่วยกันกินช่วยกันตานเขาจะได้สร้างเสริมบารมีซึ่งกันและกันเนออนุโมทนากับพี่น้องโฮงตานเขามีหลายจุดเนอพี่น้องเนอท่านก็ไปที่โฮงตานของท่านนะครับแต่ละจุดเนาะหลายท่านหลายคนนะครับเตรียมตั๋วสวัสดีครับช้างประการนะครับเรียนเชิญท่านมีขณะนี้กำลังบันทึกภาพนะครับระหว่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อสรและก็ท่านเจ้ายอดศึกนะครับพันเอกเจ้ายอดศึกอันนี้อนุโมทนาเนอร์นะครับคุณอภินันท์เนาะธนพัฒน์สิริธนพันธ์สิริพรสิริโยธิพันธ์นะครับการน้ำก้าวไฟเนอร์อนุโมทนาสาธุครับอันนี้การน้ำก้าวไฟเนอร์คณะสถาแม่พิกุลนะครับอันนี้อนุโมทนาพันเอกประจวบเข็มสิริพร้อมครอบครัวเนอร์นะครับทำบุญพระม่อนฤาษีนะครับอนุโมทนาสาธุ500 บาทครับเดี๋ยวจะได้นับและจะได้แจ้งยอดให้กับพี่น้องเฮานะครับไปปอนับตัวกันผู้หลวงทิศมานี่ก่อนทิศเลยผู้หลวงทิศผู้หลวงหยังเอาตันผู้ใหญ่บ้านผู้หลวงศีลมานะครับเอานับส่วนนี้อันนี้แยกไว้ต่างหากนับสายนี้เลยขอนิมนต์พระเจ้าประสงค์นะครับทุกรูปทุกองค์นะครับเพราะว่าจัดสถานที่ไปแล้วนะครับพระทหารเพลต่างวัดมฤษีท่านนายกองค์การบริหารส่วนศาลาวิหารแม่แก้วนานะครับชัยพุทธนะครับอันนี้แม่พองใสนะครับนิปุณะอนุโมทนาสาธุเนอเดี๋ยวเราจะนับปัจจัยแล้วก็ได้แจ้งให้พี่น้องคณะสัทธาที่มาร่วมการน้ำก้าวไฟอนุโมทนาสาธุกับท่านพระภิกษุสงฆ์นะครับที่ได้ฉันแล้วก็ดีบ่ได้ฉันแล้วก็ดีถ้าบ่ได้ฉันก็เชิญที่โฮงตาลนะครับโฮงฉันนะครับเอาการน้ำก้าวไฟมาสมทบและจะนับด้วยกันนี่นะครับเนอและได้แจ้งอนุโมทนาบุญกับพี่น้องคณะสัทธานะครับเพราะว่าพี่น้องก็อยากจะทราบยอดนะครับเนาะตึงมดตึงมวลนะครับตะกี้แต่ละวัดหัววัดละ300นะครับเขาใช้เงินจำนวนมากนะครับเป็น100,000 กว่าบาทเกือบ200,000 กว่าบาทท่านมาให้มาหอมกับอนุโมทนาสาธุบุญกินบุญตาลยิ่งให้ยิ่งได้นะครับเหมือนกับครูบาเจ้าศีลธรรมได้ว่าไว้เอาแม่มาอนุโมทนาเลยแม่ชื่อหยังนะแม่หยังแม่คำผงกันทาบ้านกาดแม่วางอนุโมทนาสาธุแม่คำผงครับโอ้สวัสดีครับเกียงจะพิกแล้วเนาะอนุโมทนาสาธุเนอสาธุครับครับผมครับมาอันนี้ชื่อหยังนัทวุฒิแสตันจากบ้านใหม่ปังเติมอนุโมทนาสาธุเนอชื่อหยังน้องลูกเอ้ยฮะอัชลาอัชลาเนอะนามสกุลจำมาได้อู้ไปผิดจะบถูกต้องตัวอนุโมทนาสาธุครับคณะกรรมการวัดม่อนฤาษีเข้ามาที่ศาลาพระเจ้าตันใจนี่ครับเนอะมาช่วยกันนะครับเขาจะได้สรุปยอดนะครับแจ้งให้กับประธานฮะเท่าไหร่
อันนี้วัดหยาง 3,000 บาทนะนี่มาละนี่อ้าวนี่เหรอวัดดอยแก้วนี่มาละที่หอพระหลวงทิศแยกต่างหากอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับอันปุ้นอันนั้นคนละส่วนที่วัดหัววัดละ300คนละส่วนอันนี้บะเกลนี่แยกต่างหากแล้วเขาจะเจียงยอดแล้วก็ไปบวกกันนะครับชื่อเดียวกันสวัสดีครับท่านสสสุรพลเกียรติชัยกรนะครับขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ท่านครับเอาสสไปกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อนะครับเอาใส่ไปสลุงไม่ไหนสลุงหลวงไม่ไหนคณะกรรมการสถาบันม่อนฤาษีเนอมาช่วยกันตอนนี้ครับเอาท่านสจโกวิทวิริยานันท์ว่าที่สสคนใหม่เขต2นะครับขอบคุณอนุโมทนาบุญเนอกับคุณแม่ด้วยเนอเก่งเนอไปลืมรถถีบป้าหมอเนอ นั่นมาเอามาบอกนี้นะครับเก็บ2 เป่าไว้มาครับผมขอท่านสสครับขอบคุณครับเป็นนายกม่วนกว่าท่านสจสั่งจ่ายมาเอา2 เป่าไว้นี่นะเป็นอย่างจะได้รวมไว้เนาะอนุโมทนาเอาไปขว้างไปหายกับบดีขอบคุณมากสำหรับข้าวหลามไม่ได้กินข้าวเนี่ยข้าวเจ้ายังไม่ได้กินนะเนอะขอบคุณจ้ะเนอะโอ้สุดยอดข้าวหลามถ้าไม่ได้ข้าวหลามนี่ตายเลยนะโอ้คุณนายว่าที่สสเป็นลืมรถถีบกันแล้วกันนะ ขอบคุณครับท่านสจเก่งโกวิทวิริยานันท์เจ้าของการเมืองใหม่พร้อมกับคุณนายและก็คุณแม่ได้มาร่วมทำบุญมหากุศลกฐินทานในวันนี้นะครับพาจะมาถ่ายรูปกับถ่ายไปกับพระเจ้าตันใจในวิหารหลวงแห่งนี้ในศาลาบ้านหลวงแห่งนี้ครับเอามาหอมชื่ออย่างแม่เพ่แม่มาทางเพ่เผยอนุโมทนามาอยู่ทางเพ่ประกาศชื่อให้น้อยแม่ชื่ออย่างอีแม่สลินทิพย์บุญเลิศอยู่ที่ไหนสุเทพอนุโมทนาบุญการน้ำกาไฟ100 บาทสาธุได้บุญได้กุศลละปิกไปบ้านอิ่มบุญพระสงฆ์สามเณรบางท่านบางคนฉันแล้วจากโฮงทานนะครับเน้นย้ำว่าพระสงฆ์สามเณรทางท่านยกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรจัดเตรียมอาหารเพลไว้ให้ท่านนะครับเตรียมพร้อมไว้แล้วที่หอฉันนะครับไปเนอนะครับที่ลานที่พระองค์ใหญ่เนอนะครับเอาคณะกรรมการวัดม่อนฤาษีผู้หลวงนะครับแต่ละหมู่บ้านมาช่วยกันนับสตังค์นี่ก่อนเขาจะได้สรุปยอดแจ้งนะครับอนุโมทนากับพี่น้องคณะศรัทธาตึงโมดตึงมวลนอนะครับเพราะว่าวัดม่อนฤาษีเนี่ยเป็นวัดใหญ่พี่น้องครับเวลากึดสร้างอะไรอย่างนี้ต้องใช้ปัจจัยจำนวนมากนะครับมาครับอนุโมทนาฮือเนออนุโมทนาบุญกับแม่อมพรนะครับบ้านวังดินอำเภอลีนะครับอนุโมทนากับแม่อมพันธ์นะครับนามสกุลนี่วงยานบาลเนี่ยนะถ้าผมอ่านผิดสุมาเนอนะครับชลบดูแลรถเนอชลบเนอนะครับมี2 เป่านี่ติดซอกเขาซอกหาอันนี้ก็พอเนอแต่มันมีซองทางในนี่ก็มีซองทางในนี่นะครับอนุโมทนาสาธุการเนอครับเนอนะครับอันนี้ซองเป่าออกมาตึกนะครับจะได้นัดถูกต้องได้แผ่กระเป๋าบุญนะครับเดี๋ยวนี้2 เป่า
กันพอกันนะครับเป็นซองเปล่าก็ไม่ต้อง ก็หลวงตั้งน้ำก็ปล่อยก็ไรรถไหนอันนี้ขอย้ายหน่อยเลขรถ4618โตโยต้านะครับขาววีออสย้ายกำแล้วก็มีครับมีซองเปล่าตรงนี้ครับอันนี้ครับนี่เอาเลยเนี่ยรถ4ล้อแดง305371ย้ายด่วนนะครับเด้อรถท่านมีปัญหาครับขอให้ย้ายรถนี่กำเนิดนะครับรถโตโยต้า4618โตโยต้า4618 วีออสแล้วก็รถ4ล้อแดงหมายเลขทะเบียน305371นอกย้ายกำเนิดรถท่านมีปัญหาเอาใส่ดีๆเด้อซองนี่นะมันจะหล่นไปไหนตะใดของชาวบ้านเอาซองเปล่าลงตั้งลุ่มไหมเนาะนะพระหลวงทิศเอาซองเปล่าลงตั้งลุ่มแล้วก็เก็บกันเนาะมันจะเติกเนาะมันจะเติกอย่างมุสปะสเปดเดี๋ยวเข้ามาอันนี้ซองแกะแล้วครับ300นี่อันนี้แกะตะกี้แล้วนะครับ300นี่อย่างอีแม่จื่ออย่างขอให้อ้วนมาครับแม่ดีที่ศาลาพระเจ้าตันใจนี่เน้อแม่ดีรออยู่นี่เน้อเตียวไปซ้อหาบ่ไหวละให้อ้วนมาครับแม่ดีที่ศาลาพระเจ้าตันใจนี่เน้อให้อ้วนบ้านไหนหมู่8ป่าตึงตำบลหยังสันติสุขป่าตึงสันติสุขเน้ออ้วนมาครับแม่ดีกำเรียบร้อยแล้วแม่เนาะแม่สุมาเด้อแม่ไปไม่เอาน้ำหยาดไปเทใส่ที่ดอกไม้เฮ้อกำมันจะว่าใจเน้อขอแปลงหรือกำซื้อไปเด้อเอาเท่ากับ2 กำกันเนี่ยไปดอกไม้มินี่ไปได้ไม่เอาไปกำอันกันเดี๋ยวเขาถึงมาครับนี่รอมาแก้ตัวกันเนี่ยตัวแก้แล้วกันนี่พอจ่ายเพราะอะไรนี่แก้แล้วกันนี่แก้แล้วกันนี่แก้แล้วยังแก้แล้ว2 ลุ่มเลยแก้2 ลุ่มเลยมันหล่นมันอย่างเดียวกันเด้ออันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวก็ใส่แม่นับกล่องไว้เนี่ยนะเอาธนาวัดหม้อฤาษีมาช่วยกันนับสตังค์นี่นี่แม่ลายแม่อ้วน
โอ้อนุโมทนาเนยแม่เนอะขอบคุณเนอะครับโอ้อีกะช่วยกันเนาะน้องแอมท่านสทอุบลวันเจ๊แก้วมาเอาข้าวหลามนี่ครับเนอะข้าวหลามเพื่อนเอาคือจากสารปีอยู่ตังใดเอาไปเป็นยังถ้ากำลังกินข้าวอยู่กับว่าเดี๋ยวอย่าไปคนเดียวอนุโมทนานี่แม่หยังนี่แม่หยังก็แม่จันทิพย์แสงทองมาร่วมหอมก้าน้ำก้าไฟเนาะโอเคก้าเซนใส่บาตรไปแล้วเต็มที่แล้วขออนุโมทนาเนอะแม่เนอะสาธุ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 แม่มาเลี้ยงหงตาลด้วยเนาะอนุโมทนาเนอะแม่เนอะเอาหนังว้องเอาถุงแซวถุงที่ชื่ออย่างลูกนี่รอนะคุณแม่สีไว้ปันล่าพร้อมบุตรหลานบ้านร้องอำเภอหางดงเนอะร่วมอนุโมทนาบุญก้าน้ำก้าไฟ100 บาทเอาอนุโมทนาเนอะครับเนอะมาเตียวมาละมาจะมาหอมกันมาเพะแม่นก่อนจะแลกสตางค์กะนุ่มวะเราไปจะแลกเป็นปันหมูเด้อแลกสตางค์นี่หมูเหลืองพี่น้องคณะสถาวัดหลังถ้ำรถจอดอยู่ที่แทงน้ำเนอะครับผมมาลูกมาอนุโมทนาสาธุอันนี้การน้ำกาไฟกันนี่หอมกระถินนะลูกเนาะแล้วอนุโมทนาบุญกับคุณนารีรัตน์เนาะนารีรัตน์นามสกุลอย่างลูกนามสกุลอะไรคะอนุโมทนาบุญนะครับกับงานทอดกฐินครั้งนี้นะครับ300 บาทเด้อสาธุสาธุสาธุแม่กาหวยไปต้องนอกก่อนอันนี้เพื่อจะมองหอมการนังกาไฟอนุโมทนาสาธุเนอะเราวันที่1มินิก็เอามาแม่กาหวยร่ำรวยเนอะขายหวยให้หมดวันนี้วันที่ตะไรละหน้ากฐิน300 วัด300บ่าไปเนอะแล้วพอตายรถของท่านผู้ว่าเลขรถของท่านผู้ว่าของนายกอบจของสมเด็จเจ้าพระคุณนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เลขอันหยังกะดีๆเอานี้100 บาทอนุโมทนาเนอะนะครับร่วมทำบุญนะนี่ลูกมาชื่ออย่างลูกอนุชัยเนาะสาธุสาธุเนอะนะครับละอ่อนมีน้ำจิตน้ำใจเป็นพุทธศาสนิกชนเอาตังมาร่วมทำบุญสาธุสาธุเนอะอันนี้แคชเชียร์อันนี้ชื่ออย่างก่อแม่กาหวยเพื่อนหอมกาน้ำกาไฟมาเต็ม200 บาทอนุโมทนานูเอากรรมการมานับสตังค์เจ้าหน้าที่อปพรทสปชช่วยกันเรื่องนรถลาเนอะเขาใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับรอเวลาแถมสัก2 ชั่วโมงก็จบละเนาะเดี๋ยวเขาก็ช่วยกันเพี้ยวกันกวาดเสนาสนะทั้งหลายมาอันนี้อย่างการนั่งกาไฟชื่ออย่างธรรมจริยากาตาสายร่วมแม่วินเนอร์อนุโมทนา100 บาทแม่วิทากับป้าหยวนป้านิดหน่อยมาที่ลานพระเจ้าตันใจนี่เนอะครับเนอะมาลูกเบาชื่ออย่างลูก
โมทนาเนอร์การน้ำกาไฟ100 บาทโลโลโลข้ามน้ำลึกนายเจ้าพี่นายโอ้โหไหวสาวลูกพี่สวัสดีครับหายไปไหนเนี่ยโอ้มานั่งเอาเก้าอี้มานั่งถูกไหมด้วยอันนี้อะไรอย่างอันนี้กระดาษอะไรอย่างอันนี้กระดาษอะไรอย่างล่องเรือเนี่ยเอาขว้างทั้งรูปนี่เนอะถ้าต่างมันติดไปก็ว่ากันไปนะครับเขามาเปิ้นอนุโมทนาบุญเด็กกี้แล้วเสียน้ำใจเปิ้นนี่เหรอนับยังเอาพี่น้องที่เดินทางกลับขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเนอะปีหน้าฟ้าใหม่ก็มากำนันโอ้ยพี่ไม้หยังก้าน้ำก้าไฟต่อใดครับ100 บาทชื่ออย่างน่าอย่างก็บุญศรีโอ้ยาวลงไปจำมาได้ว่าพี่บุญศรีกันแล้วกันเนอะอนุโมทนาบุญครับสาธุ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 เอากระน้ำกาไฟเนอร์อนุโมทนาบุญชื่ออย่างครับนอข้ามาตาหน้าบุญเนอร์สาธุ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 ครับผมนี่แม่มาแม่เจออย่างฮะแม่พูดสมยศอนุโมทนาบุญแม่ยศแม่พูดเนอ100 บาทค่าน้ำค่าไฟสาธุสาธุสาธุเวียงป่าเป้ายังหายนั่นโอ้มาไก่โอ้มาแถมแล้วมาตามหน้าบุญเนอร์แถม100 บาทนี่แม่หยังแม่ดาปันดีแม่นาอนุโมทนาบุญให้แม่นาเนอร์ครับผมก็ไรก็คงจะนิ่งแล้วเนาะท่านเดินทางกลับก็เขาเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโอ้ยแม่กำแบงค์100มาทำหม้อมาห้องกินห้องตาลก้าน้ำก้าไฟเด้อแม่ชื่อหยังยายแดงอนุโมทนาแม่แดงบ้านหยังบ้านเมโจ
จสันทรายปุ้นน่ะโอ้ขอบคุณอนุโมทนาเนอะเอาเพราะอะไรวัยวัจกรอันนี้แม่มูลครับแม่มูลสอนง่ายเหมือนเดียวกันแม่โจ้เหมือนกันแถม100นพรัตน์สอนง่ายแม่โจ้เหมือนกัน100อนุโมทนาเนอะแม่เนอะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเนอะ